ชื่อของฉันคือฮิรากิไซอิจิเป็นนักเรียนมัธยมปลายปีที่2ตั้งแต่วันนั้นชีวิตของฉันก็ได้พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังส้นตีนตอนนี้ผมกำลังอยู่ในโลกประหลาดที่ไม่ใช่โลกของพวกเราอีกต่อไปได้เผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่ไม่เคยพบมาก่อนในชีวิตจนถึงตอนนี้เดี๋ยวสิเกิดอะไรขึ้นเนี่ยได้มีแสงประหลาดส่องแสงขึ้นมานะครับและแสงนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงที่เปลือยกายอยู่นะและเมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นมาเธอก็ได้น้ำตาไหลนะครับและพุ่งเข้าไปกอดกับเซอิจินะครับเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันน่ะชอบเซอิจิที่สุดเลยเพราะฉะนั้นให้ฉันเป็นเจ้าสาวเธอนะเซอิจิก็ได้คิดในใจนะครับว่ามันแปลกเกินไปแล้วจู่ๆก็มีสาวเปลือยกายมาขอแต่งงานก็เพราะว่าตัวฉันในโลกก่อนหน้านี้น่ะภาพได้ตัดมาในอดีตก่อนที่เซอิจิจะถูกส่งมายังต่างโลกนะครับตัดมาที่โรงเรียนเซอิจิเมื่อก่อนนะครับก็เป็นคนอ้วนและอัปลักษณ์แถมยังมีกลิ่นตัวที่เหม็นเปรี้ยวแบบสุดๆอีกเลยเป็นเด็กที่ถูกลุมแกล้งมาโดยตลอดในระหว่างที่กำลังโดนกลุ่มเพื่อนในห้องหยอกล้อก็ได้มีเสียงหนึ่งประกาศขึ้นมานะครับต่อไปนี้ผมจะเรียกเสียงนี้ว่าเป็นเสียงของเกมมาสเตอร์หรือ GM นะครับ GM ได้พูดขึ้นมาว่ากรุณาหยุดกิจกรรมทุกอย่างและกลับไปที่นั่งด้วยครับทุกคนก็ไม่รอช้านะครับก็ได้รีบกลับไปที่นั่งในทันที GM ก็ได้พูดต่อว่าไงทุกคนผมคือสิ่งที่ในโลกของพวกคุณเรียกว่าพระเจ้าจากนี้ไปผมจะส่งพวกคุณไปยังอีกโลกหนึ่งที่แตกต่างจากโลกนี้ผมจะส่งพวกคุณไปยังต่างโลกยังไงล่ะในฐานะเหล่าผู้กล้าอีกด้วยนะและเพื่อเป็นของขวัญจากลาจากผมจะมอบพลังในการตรวจสอบสเตตัสของตัวเองให้กับทุกคนนอกจากนี้ยังจะมอบสกิลการตรวจประเมินและสกิลกล่องไอเทมให้เป็นของขวัญอีกด้วยเซอิจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าสเตตัสอย่างนั้นเหรอสกิลงั้นเหรอเกม RPG หรือยังไงกันนะ GM ก็ได้พูดต่อว่าถ้างั้นในอีก10นาทีผมจะทำการเคลื่อนย้ายแล้วนะถ้าสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วก็จะสามารถไปยังที่ปลอดภัยได้นะเมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นทุกคนก็เริ่มที่จะจับกลุ่มกันนะครับแต่ก็มีเพียงเซอิจิคนเดียวเท่านั้นที่ไม่อยากมีใครจะจับกลุ่มด้วยและก่อนที่จะถูกส่งไปยังต่างโลกนะครับเพื่อนๆของเซอิจิก็ได้มาส่องสเตตัสของเซอิจิดูนะครับแล้วก็ขำออกมาอะไรของแกกันเนี่ยสเตตัสของเจ้านี่เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เกือบจะไม่ใช่มนุษย์เพศชายอัปลักษณ์อายุ17ปีเลเวล1พลังโจมตี1พลังป้องกัน1ความว่องไว1พลังโจมตีเวท1พลังป้องกันเวท1โชค0เสน่ห์วัดไม่ได้สเตตัสกากมากมนุษย์ที่เกือบจะไม่ใช่มนุษย์อย่างนายน่ะใครจะเอาเข้ากลุ่มกันด้วยเล่าเหม็นเว้ยเซอิจิก็ได้เศร้าใจนะครับที่โดนเพื่อนว่าอย่างนั้นจากนั้น GM ก็ได้เริ่มเคลื่อนย้ายกลุ่มของนักเรียนไปยังต่างโลกนะครับจนเหลือเซอิจิคนเดียวที่ยังไม่ได้ถูกเทเลพอร์ตไปนะครับ GM ก็เลยได้ให้ของขวัญเป็นสกิลพิเศษกับเซอิจิคนเดียวนะครับและจากนั้น GM ก็ได้ย้ายเซอิจิไปยังต่างโลกนะครับตัดมาในปัจจุบันจะว่าไปถูกส่งมาที่น่าขนลุกจนได้สินะแต่ว่าการผจญภัยกับชีวิตใหม่ของฉันกำลังจะเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเมื่อเซอิจิพูดจบเซอิจิก็ได้หิวข้าวจนล้มลงไปกับพื้นนะครับแต่ทว่าก็ได้หันไปเจอหนอนแต่ก็ไม่กล้ากินจนได้ไปเห็นผลไม้อะไรสักอย่างที่พวกลิงนั้นทำตกเอาไว้เซอิจิก็ได้รู้ว่ามันคือผลไม้วิวัฒนาการนะครับเซอิจิก็ไม่รอช้ารีบกินในทันทีแต่ว่ากินเข้าไปมันกลับไม่อร่อยเลยสักนิดรสชาติห่วยแตกแบบสุดๆเอาเถอะอย่างน้อยก็อิ่มท้องละกันทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงแปลกๆดังขึ้นเริ่มการทำงานของคุณสมบัติผลไม้วิวัฒนาการเซอิจิก็ได้ทำหน้างงนะครับเสียงอะไรวะนั่นจากนั้นเซอิจิก็ได้ตัดสินใจที่จะไปหาเสบียงมาตุนไว้ต่อนะครับแต่ก็ได้เจอเข้ากับฝูงลิงที่มีเลเวลถึง120กันเลยทีเดียวแต่เซอิจิก็สังเกตว่าพวกนั้นมันมีผลไม้วิวัฒนาการเยอะเลยแถมโพชั่นสุดพรีเมียมอีกเยอะแยะอีกด้วยเมื่อพวกลิงนั้นออกจากรังไปเซอิจิก็ได้เข้ามาขโมยผลไม้วิวัฒนาการกับโพชั่นสุดพรีเมียมไปนะครับอธิบายเพิ่มเติมนะครับโพชั่นสุดพรีเมียมก็คือยาฟื้นฟูระดับสูงสุดนั่นเองภาพได้ตัดไปที่เมืองในต่างโลกดูเหมือนว่าพวกเพื่อนๆของเซอิจิจะเป็นห่วงเซอิจิมากเลยนะเพราะเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะอธิบายเพิ่มเติมนะครับเพื่อนกลุ่มนี้คนละกลุ่มกับที่แกล้งเซอิจิในโลกแรกนะครับตัดมาที่พระเอกเซอิจิได้ไปเจอเห็ดอะไรบางอย่างพอกินเข้าไปแล้วก็ได้ล้มลงไปและกำลังจะตายนั่นเองดูเหมือนว่ามันจะมีพิษนะในเมื่อไม่มีทางเลือกก็เลยได้กินผลไม้แห่งการวิวัฒนาการเข้าไปจากที่เคยมี9ลูกกินเข้าไปแล้ว7ลูกตอนนี้ก็เหลือแค่2ลูกเองสุดท้ายแล้วเซอิจิก็ไม่รู้ว่ากินเข้าไปแล้วได้อะไรแต่รสชาติห่วยแตกไม่มีเปลี่ยนเลยเซอิจิรู้สึกว่ายังกินไหวอยู่ก็เลยได้กินผลไม้วิวัฒนาการทั้งหมดไปจากนั้นก็ได้มีเสียงแปลกๆดังขึ้นผมคาดว่าน่าจะเป็นเสียงของระบบ
คุณได้รับสกิลใหม่ต้านทานพิษแล้วสกิลตรวจจับประเมินแรงอัพเปลี่ยนเป็นสกิลตรวจประเมินขั้นกลางแล้วทันใดนั้นเองลิงก็ได้เข้ามาโจมตีที่เซอิจินะครับเล่นซะเซอิจิเนี่ยเกือบตายเลยนะแต่เซอิจิก็ได้ดื่มโพชั่นเข้าไปแล้วก็หายดีนะครับแต่ก็โดนเจ้าลิงบ้าที่มีเลเวลถึง120เล่นงานฝ่ายเดียวอยู่ตลอดจนหมดสภาพเลยนะครับในขณะที่เซอิจิกำลังจะถูกลิงบ้าปิดชีวิตนั้นเจ้าลิงบ้าก็ได้กลิ่นตัวของเซอิจินะครับจนตายไปเฉยๆเลยเรียกได้ว่าดมจนจมูกตายเลยนั่นแหละกลิ่นตัวของเซอิจิน่ะจากนั้นไอเทมต่างๆก็ได้ดรอปให้กับเซอิจินะครับและเสียงของระบบก็ได้บอกกับเซอิจิว่าจะเริ่มทำการวิวัฒนาการแล้วใช่แล้วครับอยู่ดีๆจากเด็กอ้วนที่น่ารักน่าเอ็นดูก็ได้กลายเป็นไอผอมสุดเท่และสเตตัสทั้งหมดก็ได้ถูกเพิ่มไปเป็น 1,000 พอยต์เรียบร้อยแล้วเรียกง่ายๆก็คืออยู่ดีๆก็เทพนั่นแหละซึ่งผมว่าน่าจะเป็นผลจากผลไม้แห่งการวิวัฒนาการนั่นแหละอารมณ์คล้ายๆก็คงเป็นไอเทมในเกมนั่นแหละ EXP คูณ2คูณ3คูณ5หรือว่าจะเป็นการคูณ10อะไรนั่นแหละพลังเวทพลังโจมตีพลังป้องกันความว่องไวพลังโจมตีเวทพลังป้องกันเวทรวมถึงโชคสเตตัสพวกนี้ได้พุ่งจนเฟ้อไปเลยล่ะจากนั้นเซอิจิก็ได้หาทางเอาชีวิตรอดในป่าแห่งนี้รวมๆแล้วก็เป็นเวลาถึง5 เดือนไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารหรือหาน้ำดื่มหรือว่าจะเป็นการล่าสัตว์นะครับเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งเซอิจิก็ได้ไอเทมดรอปอีกแล้วนะแล้วก็ได้วิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งจากนั้นเซอิจิก็ได้ออกเดินทางต่อจนมาได้เจอกับฝูงลิงบ้าและบอสของมันก็คือลิงยักษ์ตัวสีชมพูเพศเมียโดยเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูเนี่ยมีเลเวลถึง700ก็ได้ท้าสู้กับเซอิจิที่มีเลเวลเพียงแค่1ซึ่งก็แน่นอนแหละเจ้าเซอิจิมันก็ไม่อยากที่จะสู้ด้วยหรอกนะแต่ทำไงได้ไม่สู้ก็ตายดิวะเซอิจิได้พูดขึ้นมาว่าขอใช้สิทธิ์ในการปฏิเสธได้ไหมเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ได้ไม่มีหรอกสิทธิ์นั้นน่ะเซอิจิก็ได้บ่นในใจว่าให้ตายสิถูกกอริลลาปฏิเสธสิทธิ์มนุษย์ชนซะแล้วก่อนอื่นก็ต้องตรวจผลการประเมินก่อนสินะเมื่อเซอิจิได้ตรวจสอบสเตตัสของเจ้าลิงยักษ์ก็ได้รู้ว่าเจ้าลิงตัวนี้เนี่ยมีเลเวลถึง775กันเลยทีเดียวคิงคองไกเซอร์เป็นตัวท็อปของลิงแสนรู้สินะว่าแล้วเชียวมาล้างแค้นให้พวกพ้องสินะเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูก็ได้พูดขึ้นมาว่าวางใจได้นอกจากฉันแล้วจะไม่ให้ใครเข้ามายุ่งทั้งนั้นจากนั้นทั้ง2 คนก็ได้สู้กันโดยไม่มีลิงตัวไหนเข้ามายุ่งเลยเมื่อเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูโจมตีมาที่เซจิแต่เซจิก็กลับหลบได้และเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูก็ได้ดีใจนะครับที่เซจินั้นหลบได้เจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูก็ได้พูดขึ้นมาว่าชอบตัวผู้สุดแกร่งจังเลยเซจิก็ได้ทำการโจมตีกลับไปแต่ทว่าเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูก็ได้หลบได้ชิวๆและเซจิก็ได้รู้นะครับว่าเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูนั้นเป็นเพศเมียหรือผู้หญิงนั่นเองและดูเหมือนว่าไม่ว่าเซจิจะทำยังไงก็สู้เจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูไม่ได้เลยในขณะที่ลิงยักษ์ตัวสีชมพูกำลังจะปิดฉากมันก็ได้กลิ่นตัวของเซจินะครับแต่ในคราวนี้มันไม่ตายมันกลับชอบใจซักกว่าเดิมอีกจนเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูได้ขอเซจิแต่งงานและมันก็ได้อุ้มเซจิไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งและฉากก็ได้ตัดมาในตอนแรกนะครับเจ้าลิงยักษ์ตัวสีชมพูได้แปลงร่างกายเป็นผู้หญิงเปลือยกายผมสีชมพูโคตรน่ารักเลยล่ะครับทันใดนั้นเองผู้หญิงผมสีแดงก็ได้น้ำตาไหลออกมาและเรียกชื่อของเซจินะครับและเธอก็ได้พุ่งเข้ามากอดเซจิและเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันน่ะชอบเซจิที่สุดในโลกเลยเพราะฉะนั้นให้ฉันเป็นเจ้าสาวด้วยเถอะนะเซจิมันก็ได้สตันไปพักหนึ่งนะครับเซจิมันก็ได้บ่นในใจว่าไม่จะทำยังไงดีเนี่ยจู่ๆก็ถูกสาวสวยเปลือยกายทั้งล่างมาขอแต่งงานจะทำยังไงดีนะชีวิตต่างโลกของฉันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยจบตอนที่1ชื่อของฉันคือฮิรากิเซอิจิเป็นนักเรียนมัธยมปลายปีที่2วันหนึ่งผมถูกส่งมายังต่างโลกที่ไหนสักแห่งที่ไม่ใช่โลกของเราจากวันนั้นชีวิตของผมก็ได้พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังส้นตีนและเมื่อผมได้กินผลไม้วิวัฒนาการเข้าไปถึงจะมีเลเวลเพียงแค่1แต่กับเทพเหมือนใช้สูตรโกงและทำไมผมถึงโดนกอริลลาขอแต่งงานซะได้ล่ะเนี่ยภาพได้ตัดมาที่เซอิจิที่กำลังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังจากที่ถูกกอริลลาอุ้มตัวมานะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตอนที่2นี้จะทำการรีเมคในเรื่องใหม่นิดนึงนะครับก็คือตอนนี้เซจิยังไม่ได้เห็นน้องกอริลลาแปลงร่างเป็นสาวเปลือยนะครับในตอนนี้ยายกอริลลาก็ได้เอาข้าวมาให้กับเซอิจิกินนะครับเซอิจิก็ได้ถามไปว่า
เมื่อไหร่จะปล่อยฉันไปสักทีล่ะกอริลล่าก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ได้เซอิจิต้องเป็นสามีของฉันเซอิจิก็ได้สวนกลับไปว่าฉันเป็นมนุษย์ส่วนแกเป็นกอริลล่าเฮงซวยแค่เผ่าพันธุ์ก็ต่างกันลิบลับแล้วกอริลล่าก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันไม่ใช่กอริลล่าเฮงซวยนะฉันคือซาเลียต่างหากในตอนนี้พวกเราก็ได้รู้ชื่อของกอริลล่ากันแล้วนะครับเธอมีชื่อว่าซาเลียนั่นเองจากนั้นเซอิจิก็ได้ท้องร้องนะครับแล้วก็ได้กินข้าวที่กอริลล่านั้นทำให้ผลปรากฏออกมาว่ามันอร่อยแบบสดๆไปเลยล่ะให้ตายสิเป็นกอริลล่าแท้ๆกับทำอาหารอร่อยชิบหายกอริลล่าก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะว่าไปแล้วเซอิจิเสื้อผ้าขาดหมดแล้วฉันทำตัวใหม่มาให้นะเซอิจิก็ได้บ่นออกมานะครับว่าเป็นกอริลล่าแท้ๆแต่กลับมีความเป็นแม่สีเรือนสูงนี่มันอะไรกันกอริลล่าก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันเป็นภรรยาที่ดีหรือยังเซอิจิก็ได้แทงใจดำกลับมานะครับว่าคงเป็นไปได้หรอกนะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นกอริลล่าน่ะกอริลล่าก็ได้บอกว่าถ้าเซอิจิพูดถึงขนาดนั้นก็มาแต่งงานกันเถอะเซอิจิก็ได้สวนกลับมาว่าก็บอกอยู่นี่ไงถ้าเป็นกอริลล่าก็ไม่ได้น่ะเมื่อเซอิจิกินข้าวเสร็จนะครับกอริลล่าก็ได้ล้างจานและหันหลังให้กับเซอิจินะครับในขณะเดียวกันเซอิจิก็ได้เอาแต่คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วต้องหนีไปจากขุมนรกแห่งนี้ให้ได้ทันใดนั้นเองเซอิจิก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่ามันมีจุดสีดำขึ้นบนแผนที่ถ้าไปที่นั่นแม้แต่ลิงแสนรู้ก็ยังไม่รู้เลยเจ้ากอริลล่านี่ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันกอริลล่าก็ได้มาถามกับเซอิจินะครับว่ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่งั้นหรอหรือว่ากำลังจะคิดเรื่องของฉันอยู่เซอิจิก็ได้ตกใจและบอกไปว่าหุบปากไปเลยว่าแต่ทำไมแกถึงพูดได้กันล่ะกอริลล่าก็ได้บอกกับเซอิจิไปว่ามันเป็นเพราะอ่านหนังสือเล่มหนึ่งน่ะที่อยู่ใกล้ๆในถ้ำแถวนี้น่ะจากนั้นกอริลล่าก็ได้เอาหนังสือมาให้เซอิจิอ่านนะครับเซอิจิก็ได้รู้นะว่าหนังสือเนี่ยมันมีบอกเกี่ยวกับเวทมนต์สะดวกสบายทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างไฟหรือสร้างน้ำหรือจะเวทช่วยกำจัดพวกขี้ไคคราบเหงื่อหรือพวกเศษดินต่างๆออกจากร่างกายอีกด้วยทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงของระบบดังขึ้นระบบได้บอกว่าในตอนนี้ได้เรียนรู้เวทมนต์ในชีวิตประจำวันเรียบร้อยแล้วสรุปง่ายๆก็คือถ้าเซอิจิจำอะไรแล้วก็จะเกิดการเรียนรู้เวทมนต์นั้นนั่นเองนะครับกอริลล่าก็ได้ชวนเซอิจิมากินข้าวเย็นเซอิจิก็ได้ตอบกลับไปว่าหนวกหูเงียบไปเลยจะไปไหนก็ไปไอ้บ้ากอริลล่าก็ได้บอกว่าฉันเป็นตัวเมียเพราะงั้นไม่ใช่ไอ้บ้านะเซอิจิก็ได้บอกว่ากอริลล่าเฮงซวยแบบนี้เรียกไอ้บ้าก็บุญแค่ไหนแล้วกอริลล่าก็ได้บอกอีกว่าฉันไม่ใช่กอริลล่าเฮงซวยด้วยซาเลียต่างหากเล่าอ๋อหรือว่าจริงๆแล้วไม่อยากเรียกซาเลียอยากเรียกว่าฮันนี่ใช่ไหมอธิบายเพิ่มเติมนะครับฮันนี่แปลว่าที่รักนะอารมณ์ก็คงคล้ายๆกับคำว่าด่าลิงคำที่พวกเราคุ้นเคยกันนั่นแหละเซอิจิก็ได้บ่นกับตัวเองในใจว่าคอยดูเถอะฉันจะต้องหนีออกไปให้ได้จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปจับปลาด้วยกันเพื่อมาเป็นอาหารเย็นนะครับในขณะที่เซอิจิกำลังคิดที่จะหนีตอนที่กอริลล่าเผลอนั้นก็ได้ไปเจอเข้ากับแมงมุมยักษ์ตัวเบ้อเร่อเซอิจิก็ได้ร้องออกมาด้วยความตกใจนะครับเมื่อกอริลล่าเห็นอย่างนั้นก็เลยเข้าไปต่อยหมัดเดียวจอดเรียกได้ว่าโหดจริงๆเลยหลังจากจัดการแมงมุมยักษ์เสร็จกอริลล่าก็ได้เข้ามาถามกับเซอิจินะครับว่าเป็นอะไรไหมไม่มีบาดแผลจริงๆนะเซอิจิก็ได้แอบเขินเล็กน้อยและได้ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรหรอกเซอิจิก็พูดในใจว่าเจ้านี่ทั้งที่เป็นห่วงเป็นใยจริงจังขนาดนี้แค่เผ่าพันธุ์ที่ต่างกันเท่านั้นแต่ฉันกลับเป็นคนที่ปฏิเสธอยู่ฝ่ายเดียวเซอิจิก็ได้แอบรู้สึกผิดนะครับภาพได้ตัดมาที่เจ้าหัวกะโหลกได้พูดขึ้นมาคนเดียวว่าข้าสิ้นหวังในมนุษย์เรื่องที่เคยสาปแช่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แม้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เคยลืมใครก็ได้มาช่วยข้าออกจากความมืดมิดนี้ทีภาพได้ตัดกลับมาที่เซอิจิกับกอริลล่านะครับที่กำลังกินข้าวด้วยกันกอริลล่าได้บอกกับเซอิจิไปว่าวันนี้คือวันออกค้นหากอริลล่าจะรวมกลุ่มพวกลิงแสนรู้และจะออกไปค้นหาผลไม้วิวัฒนาการด้วยกันเซอิจิก็นึกขึ้นมาได้ทันทีเลยว่าเขานั้นแอบขโมยไปแล้วและกินมาทั้งชีวิตไปเรียบร้อยแล้วกอริลล่าก็ยังได้ถามกับเซอิจิอีกว่ารู้จักผลไม้แห่งการวิวัฒนาการไหมเซอิจิก็ได้ตอบปฏิเสธทันทีว่าเขานั้นไม่รู้จักกอริลล่าก็ยังได้พูดอีกว่าผลไม้วิวัฒนาการนั้นสุดยอดมากๆมันช่วยทำให้กลายเป็นจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์นั้นๆได้และถ้าหากกินผลไม้วิวัฒนาการเกินไป11ลูกแล้วก็จะตายเซอิจิก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขานั้นกินไป10ลูกพอดีเลยกอริลล่าก็ได้บอกกับเซอิจิไปว่ากอริลล่านั้นกินไปแล้ว10ลูกเพราะงั้นเลยพยายามรวบรวมไว้และตั้งใจที่จะมอบให้กับคนที่เป็นสามีแ
แต่ว่าไม่รู้ถูกใครขโมยไปหมดเลยถ้าหากเจอตัวเจ้านั่นจะฆ่าทิ้งทันทีเซจิที่รู้สึกหวาดกลัวก็ได้ยอมรับสารภาพนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นคนขโมยไปกินเองเพื่อประทังชีวิตแล้วก็ได้ขอโทษกับกอริลลานะครับกอริลลาก็ได้พูดขึ้นมาว่าอะไรกันเซจิกินเข้าไปเองอย่างนั้นเหรอถ้างั้นเขายกโทษให้นะแต่ว่าต้องแต่งงานกันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นกอริลลาก็ได้ถามกับเซจิไปว่ารังเกียจฉันอย่างนั้นเหรอเซจิก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ได้รังเกียจสักหน่อยแต่ว่าทันใดนั้นเองกอริลลาก็ได้เอาชุดแต่งงานออกมาเดินซาเซจิเนี่ยตกใจเลยว่าไปเอามาจากไหนจากนั้นกอริลลาก็ได้ขอตัวออกไปล่าอาหารมาเพิ่มก่อนเซจิก็ได้คิดแผนการหนีออกแล้วได้ตอบกลับไปว่าไปดีมาดีนะภาพได้ตัดกลับมาที่เมืองในตอนนี้เหล่าเพื่อนๆของเซจินะครับและคนที่ถูกอัญเชิญมาต่างโลกทั้งหมดนี้ก็ได้ฝึกฝนกันเพื่อเป็นผู้กล้าเพื่อไปปราบจอมมารแต่ดูเหมือนว่ามันจะยากมากสำหรับคนเหล่านี้แต่ทุกคนก็ยังหมั่นฝึกฝนกันนะครับภาพได้ตัดมาที่เซจิที่กำลังแอบหนียายกอริลลาอยู่นะครับในตอนนี้เซจิก็วิ่งไวเป็นอย่างมากและยังสามารถใช้สกิลก้าวพริบตาได้อีกด้วยก้าวพริบตาก็คือการบิงไปบิงมานั่นแหละเมื่อเซจิวิ่งหนีได้ไม่นานก็ได้มีเสียงตะโกนดังลั่นว่าเซจิใช่แล้วครับกอริลลาก็ได้วิ่งตามเซจิแต่ดูเหมือนว่ากอริลลาจะวิ่งตามเซจิไม่ทันนะครับเพราะเซจินั้นมีสกิลก้าวพริบตานั่นเองเมื่อเซจิวิ่งหนีกอริลลาจนพ้นก็ได้มาเจอกับทางเข้าถ้ำแปลกๆที่ดูน่ากลัวมากเซจิไม่มีทางเลือกเพราะกอริลลาไล่ตามเขามาจะทันแล้วเซจิได้ตัดสินใจเข้าไปแล้วเซจิก็ได้เจอเข้ากับประตูบานหนึ่งและเมื่อเข้าไปเขานั้นก็ได้พบกับเจ้าโครงกระดูกนะครับโครงกระดูกได้พูดขึ้นว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีมนุษย์มาเยี่ยมเยียนห้องของข้าการที่เจ้ามายังที่แห่งนี้ได้แปลว่าเจ้าคงเก่งพอตัวเลยสินะเซจิได้ตรวจสอบสเตตัสของเจ้าโครงกระดูกนะครับแต่ก็พบว่ามันคือขุนนางแห่งความมืดเซนอสที่มีเลเวลเพียงแค่1เองเซจิได้พูดขึ้นมาว่าแค่เลเวล1เองก็คงไม่ได้เก่งหรอกมั้งโครงกระดูกก็ได้พูดขึ้นมาว่าลองตรวจสอบดูอีกทีสิเพราะข้าหลอกเจ้าเมื่อเซจิได้ตรวจดูอีกทีก็พบว่าโครงกระดูกเนี่ยมีเลเวลถึง 1,500 กันเลยทีเดียวโครงกระดูกก็ได้พูดขึ้นมาว่ามนุษย์ที่เข้ามาในห้องของข้าเป็นคนแรกนึกว่าจะเป็นคนเก่งที่ไหนได้ก็เป็นแค่ไอกระจอกสินะจากนั้นโครงกระดูกก็ได้วาร์ปมาที่ด้านหลังของเซจินะครับและแทงไปที่เซจิกอริลลาก็ได้มารับแทนเซจินะครับเซจิได้งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทำไมยายกอริลลาถึงต้องมาช่วยเขาด้วยกอริลลาก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้อยังชั่วที่มาทันเวลาเซจิได้เรียกชื่อของกอริลลาว่าซาเลียดังลั่นทำไมถึงได้มาปกป้องฉันซาเลียในที่สุดก็ยอมเรียกชื่อฉันแล้วสินะเซจิพยายามเอายาโพชั่นให้กับซาเลียแต่ซาเลียก็ได้บอกกับเซจิไปว่าด้วยการโจมตีเมื่อกี้นี้ทำให้ฉันนั้นตายไปนานแล้วแต่ด้วยสกิลของกอริลลาไกเซอร์ศักดิ์ศรีแห่งราชันเลยทำให้ไม่ตายในทันทีถึงจะตายไปแล้วแต่ก็ยังสามารถขยับได้ในระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าในระยะเวลานั้นมันก็อยู่ได้ไม่นานเซจิได้เอาถามว่าทำไมถึงมาช่วยฉันล่ะอย่าว่าแต่ในฐานะคนรักเลยแม้แต่ในฐานะครอบครัวฉันก็ยังไม่เคยมองเลยแถมเอาแต่พูดจาแย่ๆใส่เธอนี่แล้วทำไมถึงมาช่วยฉันล่ะซาเลียก็ได้บอกไปว่าจริงๆแล้วเซจิน่ะเป็นคนอ่อนโยนไม่เคยกลัวฉันเลยแถมยังทำตัวกับฉันอย่างปกติเพราะอย่างนั้นแล้วพออยู่ด้วยเลยรู้สึกสนุกคำขอครั้งสุดท้ายนี่เซจิช่วยยิ้มทีสิเซจิก็ได้ยิ้มออกมานะครับโครงกระดูกก็ได้พูดออกมาว่าความรักระหว่างมนุษย์กับกอริลลาอย่างนั้นเหรอช่างไร้สาระจริงๆเซจิก็ได้ยืนขึ้นนะครับและได้เสกดาบออกมาและได้พูดขึ้นว่าอย่างแกน่ะจะไปรู้อะไรเซจิได้เข้าต่อสู้กับโครงกระดูกนะครับด้วยความที่โมโหและได้บอกกับโครงกระดูกไปว่าซาเลียน่ะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนอย่างเหลือเชื่อจากนั้นภาพหวานๆก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวของเซจินะครับโครงกระดูกก็ได้ถามกับเซจิว่าเจ้ารักยายกอริลลานั้นอย่างนั้นเหรอเซจิก็ได้ตอบกลับไปว่าใช่แล้วฉันรักซาเลียเมื่อเซจิพูดอย่างนั้นร่างกายของซาเลียก็ได้เปล่งแสงนะครับจากนั้นเซจิก็ได้ใช้เวทโอเชียนอิมแพคโจมตีไปที่โครงกระดูกนะครับแต่โครงกระดูกก็ได้ใช้เวทหลุมดำดูดซับเวทของเซจิได้นะครับทันใดนั้นเองเซจิก็ได้ใช้วิชาก้าวพริบตา
กระหน่ำโจมตีไปที่เจ้าโครงกระดูกจนสามารถชนะเจ้าโครงกระดูกที่มีเลเวลถึง 1,500 ได้ในที่สุดก่อนที่โครงกระดูกจะไปสู่สุคตินั้นโครงกระดูกก็ได้กล่าวขอบคุณเซจิและได้มีภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามารีปรากฏขึ้นมามารีข้ากำลังจะไปหาที่ทางนู้นแล้วนะคราวนี้แหละข้าจะปกป้องเจ้าให้ได้ด้วยพลังแห่งความรักเมื่อการต่อสู้จบลงเซจิก็ได้รีบวิ่งเข้าไปดูอาการของซาเลียนะครับซาเลียก็ได้บอกกับเซจิว่าฉันน่ะอยากจะเป็นเจ้าสาวของเซจิที่สุดเลยทั้งสองคนได้ร้องไห้อย่างโศกเศร้าและทั้งสองคนก็ได้จูบกันซาเลียได้กล่าวขอบคุณเซจินะครับและเมื่อจูบกันเสร็จแสงของซาเลียก็ได้ใหญ่ขึ้นและเธอก็ได้กลายเป็นเด็กสาวเปลือยกายที่ไร้บาดแผลเฉยเลยและเซจิก็ได้รู้นะครับว่ากอริลลาตัวเมื่อกี้เนี่ยก็คือซาเลียในตอนนี้นี่เองเซจิก็ได้ไปอ่านหนังสือบันทึกของโครงกระดูกนะครับก็คือโครงกระดูกเมื่อกี้นี้มีชื่อว่าเซนอสเคยเป็นขุนนางผู้ยิ่งใหญ่เมื่อราว 1,500 ปีที่แล้วเอาง่ายๆเซนอสนั้นถูกคนรักและประเทศหักหลังนะครับแต่ก็ยังมีเด็กสาวที่ชื่อว่ามารีมามอบความรักให้นะครับแต่เธอก็ดันถูกฆ่าตายนั่นเองเซนอสก็เลยสาปแช่งทุกคนเลยได้มากลายเป็นอันเดดในตอนนี้นี่เองเมื่อเซจิอ่านจบก็ได้รู้สึกเศร้าไปพร้อมกับซาเลียนะครับเซจิได้ปลอบซาเลียไปว่าพวกเราทำได้แค่ส่งเซนอสไปหามารีก็จริงแต่ว่าทำแบบนั้นน่ะมันต้องถูกต้องแล้วแน่ๆทันใดนั้นเองก็ได้มีไอเทมดรอปนะครับเมื่อเซจิเปิดกล่องไอเทมก็ได้เจอกับเสื้อตัวใหม่เซจิเลยได้ให้เสื้อตัวนั้นกับซาเลียไปจากนั้นเซจิก็ได้สกิลมาหลายสกิลเลยรวมถึงสกิลทั้งหมดของเจ้าโครงกระดูกอีกด้วยเรียกได้ว่าตอนนี้เซจิเปรียบดังเทพเจ้าแล้วล่ะนะซาเลียก็ได้ถามกับเซจิว่าเมื่อกี้มันคืออะไรหรอเซจิก็ได้ตอบไปว่าของขวัญจากสวรรค์น่ะซาเลียก็ได้บอกว่าสุดยอดจังเซจิยังเท่และแข็งแกร่งได้อีกสินะทันใดนั้นเองเซจิก็ได้เริ่มวิวัฒนาการไปขั้นสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าร่างนี้หล่อเท่แบบสุดๆไปเลยนะครับถึงตัวจะเลเวล1แต่ร่างเป็นผู้ใหญ่แค่เพียงสบตาเธอก็หลงฉันแล้วในตอนนี้เซจิก็ได้ตัวสูงขึ้นและหน้าตาคมขึ้นเล่นซาเลียในตอนเนี้ยหลงเซจิแบบสุดๆไปเลยล่ะเซจิได้บอกกับซาเลียไปว่าเขานั้นจะออกจากป่าแห่งนี้ซาเลียก็ได้บอกว่าไม่ว่าเซจิจะไปที่ไหนเขานั้นจะตามเซจิไปทั่วทุกที่เลยเพราะที่เซจิอยู่นั้นก็คือที่อยู่ของเขาด้วยทันใดนั้นเองก็ได้มีแกะปริศนาที่สามารถพูดได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าทั้งสองคนนะครับแกะตัวนี้ก็คือผู้ดูแลดันเจียนนะครับเนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่ดันเจียนถูกเคลียร์เขาก็เลยปรากฏตัวขึ้นมาและมอบของรางวัลให้กับทั้งสองคนนะครับโดยจะมอบเซตเพาะปลูกผลไม้วิวัฒนาการและเซตการเดินทางท่องเที่ยวเป็นระยะเวลา10 วันให้แล้วก็ชุดใหม่ของซาเลียนะครับหมวกกันน็อกที่มีความสามารถอะไรก็ไม่รู้ในตอนนี้ของเซจิด้วยแต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่หมวกกันน็อกธรรมดาแน่นอนนะครับเมื่อทั้ง3คนพูดกันจบนะครับคุณแกะผู้ดูแลดันเจียนก็ได้วาร์ปเซจิกับซาเลียออกจากดันเจียนนี้ไปที่ป่าที่กว้างใหญ่นะครับเซจิได้พูดขึ้นมาว่าที่นี่คือข้างนอกอย่างนั้นเหรอซาเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันเพิ่งเคยออกมาข้างนอกเป็นครั้งแรกเลยข้างนอกป่านี้กว้างขนาดนี้เลยสินะเอาละซาเลียได้เวลาไปแล้วเซจิได้พูดขึ้นในใจว่านับจากนี้การประจนภัยครั้งใหม่ของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไม่รู้เลยว่ามีเรื่องอะไรรออยู่ข้างหน้าแต่ว่าถ้าได้อยู่กับซาเลียแล้วก็ไม่ว่าจะเจอเรื่องลำบากขนาดไหนก็ต้องก้าวผ่านไปได้อย่างแน่นอนจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินจับมือกันและออกเดินทางนะครับตัดภาพมาที่ผู้หญิงผมขาวปริศนาที่ได้ฆ่าพวกปีศาจหลายตัวเลยผู้หญิงผมขาวปริศนาก็ได้พูดขึ้นมาว่าก็บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับฉันจบตอนที่2หลังจากที่ซาเลียวิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์สุดน่ารักเซจิและซาเลียก็ตัดสินใจว่าจะร่วมเดินทางกันต่อในตอนนี้เซจิและซาเลียก็ตัดสินใจที่จะไปที่เมืองที่ใกล้ที่สุดกันก่อนนะครับเซจิก็ยังได้บอกอีกว่าถ้าหากไปที่กิลด์แล้วทำการลงทะเบียนเป็นสมาชิกแล้วก็เราก็จะได้หลักฐานการยืนยันตัวตนมาจากนั้นเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าถ้าทำแบบนี้ก็น่าจะพอมีโอกาสที่จะได้เจอกับพวกรุ่นพี่คันนาสกิบ้างอธิบายเพิ่มเติมนะครับคนที่มีชื่อว่าคันนาสกินี้เคยปรากฏตัวออกมาแล้วในตอนที่1และตอนที่2นะครับเธอก็คือกลุ่มเพื่อนของเซจิในโลกแรกนั่นเองนะครับเมื่อออกเดินทางกันมาสักพักเซจิและซาเลียก็ได้เจอกับสลัมตัวน้อยนะครับซาเลียได้พูดขึ้นมาว่าโหน่ารักจังเลยเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าเจ้านี่คือสลัมอย่างนั้นเหรอ
ไหนดูเลเวลหน่อยสิเมื่อเซจิตรวจดูเลเวลนะครับก็พบว่าสลัมตัวเนี้ยมีเลเวลถึง88กันเลยทีเดียวเซจิก็ยังได้พูดอีกว่าสลัมมันคือตัวที่กระจอกที่สุดเลยไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันถึงมีเลเวลถึง88กันล่ะนี่มันจะเก่งเกินไปแล้วทันใดนั้นเองเซจิก็ได้เห็นภาพในอนาคตนะครับก็คือในอีกไม่กี่วินาทีสลัมตัวนี้มันจะพุ่งเข้ามาโจมตีเซจินะครับแต่เซจิมองเห็นได้ด้วยสกิลดวงตาแห่งจิตนะครับเมื่อเซจิรู้อย่างนั้นเซจิก็ไม่รอช้านะครับเซจิได้เสกอาวุธออกมาทั้ง2เล่มนะครับและจัดการสลัมตัวนี้ด้วยการกระโดดฟันทีเดียวเลยนะเล่นเอาซะผืนแผ่นดินละแวกนั้นน่ะเป็นรอยยาวกันเลยทีเดียวผมนึกว่าท่า Excalibur ของไซเบอร์ในเรื่องเฟสซะอีกซาเลียได้กล่าวชมเซจิไปว่าสุดยอดเลยสุดยอดเลยเซจิแข็งแกร่งจริงๆด้วยสินะเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าตัวฉันในตอนนี้นับวันยิ่งเป็นตัวประหลาดพันไหนกันแล้วล่ะเนี่ยจากนั้นไอเทมก็ได้ดับนะครับเซจิได้ให้รองเท้ากับซาเลียไปส่วนตัวเขานั้นจะเอาพวกการ์ดเองเมื่อเซจิหยิบการ์ดขึ้นมาเขาก็ได้เรียนรู้สกิลใหม่นะครับนั่นก็คือสกิลการดูดซับและสกิลบีบอัดของสลัมนั่นเองและเลเวลของเซจิก็ได้อัพนะครับและสกิลพรางตัวก็ได้กลายเป็นสกิลพรางตัวที่แท้จริงเซจิได้บ่นในใจว่าแย่แล้วนับวันฉันจะเริ่มกลายเป็นสัตว์ประหลาดเข้าไปทุกทีแล้วจากนั้นหมวกกันน็อกของเซจินะครับก็ได้วิวัฒนาการกลายเป็นผ้าคลุมแทนนะครับจากนั้นก็มีจดหมายตกลงมาจากเสื้อคลุมนะเมื่อเซจิเปิดอ่านก็ได้พบว่านี่คือจดหมายของคุณแกะผู้ดูแลดันเจียนนี้นี่เองสวัสดีคุณแกะเองครับยินดีด้วยนะที่เลเวลอัพเริ่มจะห่างไกลจากความเป็นมนุษย์ไปทีละก้าวแล้วนะครับเอาล่ะจู่ๆหมวกกันน็อกก็กลายเป็นเสื้อคลุมใช่ไหมล่ะครับนั่นก็คือการวิวัฒนาการไปพร้อมกับท่านเซจินะครับสกิลพังตัวของท่านเซจิเลเวลอัพแล้วเพราะแบบนี้เมื่อมีพลังระดับปีศาจก็จะไม่โดนตรวจจับได้ครับซึ่งหมายความว่าไม่จำเป็นต้องปิดซ่อนใบหน้าแล้วมันจึงได้กลายเป็นเสื้อคลุมธรรมดาไปนะครับหลังจากอ่านจดหมายฉบับนี้จบจดหมายจะถูกทำลายโดยอัตโนมัตินะครับสรุปง่ายๆนะครับก็คือในตอนนี้เซจิสามารถซ่อนพลังของตัวเองได้แล้วถ้าหากมีคนอื่นตรวจดูก็จะไม่รู้นะครับว่าเซจินั้นเก่งนะครับซาเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้อยังชั่วเนอะเซจิจากนั้นทั้ง2คนก็ได้เดินทางกันต่อเมื่อเซจิได้มาถึงเมืองหนึ่งนะครับก็ได้เจอกับทหารคนหนึ่งนะครับทหารได้พูดขึ้นว่าไม่มีหลักฐานการยืนยันตัวตนอย่างนั้นหรอเรื่องนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะเพราะคนอื่นเขาก็มีกันทุกคนแม้แต่ทาสก็ยังมีเลยเซจิก็ได้ตอบไปว่านั่นสินะครับแต่ว่าพวกผมเผลอทำหายไปแล้วนะครับทหารก็ได้พูดขึ้นมาว่าช่วยไม่ได้นะถ้างั้นทั้ง2คนเอามือมาวางตรงนี้หน่อยสินี่คืออัญมณีแห่งความเป็นจริงเป็นไอเทมที่ใช้ตรวจประวัติอาชญากรรมของผู้ที่แตะต้องมันเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าสวยแล้วถึงจะมีสกิลพังตาไปก็ช่วยอะไรไม่ได้นะสิเมื่อเซจิเอามือไปตรวจดูนะครับเครื่องกลับไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยสรุปว่าเซจิผ่านนะครับเมื่อถึงตาของซาเลียก็ผ่านเหมือนกันนะครับก่อนที่จะเข้าเมืองไปทหารก็ได้พูดขึ้นว่ารีบไปทำหลักฐานยืนยันตนไว้จะดีกว่านะเซจิก็ได้ตอบไปว่าครับพวกผมกำลังจะเดินทางไปทำที่กิลด์เดี๋ยวนี้แหละครับเมื่อเซจิพูดจบทหารก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้นายว่ายังไงนะคิดให้ดีๆนะอย่าไปที่นั่นจะดีกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรีบทำสิ่งที่ตั้งใจทำไว้ให้สำเร็จซะถ้าหากมีอะไรกุ้มใจก็มาหาฉันละกันฉันจะรับฟังเอาไว้เองเพราะงั้นอย่าทำอะไรบุ่มบามเด็ดขาดนะเข้าใจนะเซจิก็ได้ทำหน้างงๆนะครับและในตอนนี้พวกเราก็ได้รู้เลยนะครับว่าพี่ทหารคนนี้มีชื่อว่าโคทั้งเซจิและโคก็ได้ทำความรู้จักกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองหลวงเทลเบิร์กจากนั้นเซจิก็ได้เดินเข้าเมืองไปนะครับเมื่อทั้งสองเดินเข้ามาในตัวเมืองแล้วก็ได้รู้ว่าเมืองแห่งนี้คึกคักกันเป็นอย่างมากเลยแหละนะทั้ง2คนได้เดินมาถึงที่กิลด์เมื่อเซจิเปิดประตูเข้าไปก็เจอเข้ากับสาวสวยที่กำลังทรมานคนบางคนอยู่เซจิถึงก็ปิดประตูเกือบไม่ทันกันเลยทีเดียวเซจิได้มองไปที่ป้ายของกิลด์นี่มันก็กิลด์จริงๆด้วยแฮะซาเลียก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอทำไมไม่เข้าไปล่ะเซจิก็ได้ตอบไปว่ารอเดี๋ยวนะจากนั้นเซจิก็ได้เปิดเข้าไปอีกรอบนะครับแต่ก็พบว่าสาวสวยกำลังเอาเทียนลนคนหนึ่งอยู่นะครับจากนั้นเซจิก็ได้มองเข้าไปยังในด้านในกิลด์แต่ก็พบว่ามีแต่คนแปลกๆเต็มไปหมดเลยอย่างเช่นคนที่ว่างจนเอาขวดเหล้ามากินเป็นอาหารหรือว่านี่มันจะเป็นกิลด์ที่รวมแต่คนแปลกๆกันนะนี่มันศูนย์รวมคนโรคจิตชัดๆเลยนี่ว่าเซจิก็ได้ปิดประตูนะครับซาเลียก็ได้ถามเซจิไปว่านี่ข้างในมันมีอะไรกันอย่างนั้นเหรอเซจิถึงกับเอามือไปปิดตาของซาเลียแทบไม่ทันกันเลยเซจิได้บอกไปว่าถ้าดูเดี๋ยวจะแปดเปื้อนมลทินเอาได้นะยังไงซะเราไปกันเถอะที่อื่นก็น่าจะทำหลักฐานการยืนยันตัวตนได้เหมือนกันทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงนักกล้ามคนหนึ่งดังขึ้นนะครับ
นักการได้พูดขึ้นมาว่าเรื่องนั้นน่ะไม่จำเป็นหรอกฉันคือกิลด์มาสเตอร์ที่มีชื่อว่ากัสซุดครูดเซจิได้พูดขึ้นในใจว่านี่เนี่ยหรอกิลด์มาสเตอร์ก็แค่พวกบ้ากามไม่ใช่หรือไงกิลด์มาสเตอร์ได้พูดขึ้นมาว่าฉันได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วไม่ต้องเกรงใจไปหรอกเดี๋ยวฉันจะลงทะเบียนกิลด์ให้เองจากนั้นเซจิและซาเลียก็ได้เข้ามาในกิลด์กันนะครับเพื่อลงทะเบียนเมื่อสาวโหดเห็นมีสมาชิกใหม่เข้ามาลงทะเบียนเธอก็ได้เปลี่ยนท่าทางเลยนะครับเป็นสาวที่ดูเรียบร้อยในทันทีขออภัยที่เสียมารยาทนะคะฉันเป็นเจ้าหน้าที่รับเรื่องชื่อว่าเอลิสแมคคีนค่ะเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าต่างกันแบบสุดขั้วไปเลยซาเลียได้บอกเซจิไปว่าฉันคิดว่าลงทะเบียนที่กิลด์นี้ก็ดีเหมือนกันนะดูรอบๆสิเซจิในตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับว่าถึงสมาชิกกิลด์จะมีแต่พวกแปลกๆแต่คนในกิลด์ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจากนั้นเซจิก็ได้ตัดสินใจลงทะเบียนเข้ากิลด์นะครับทันใดนั้นเองก็ได้มีพวกท่าทางนักเลงเข้ามาหาเรื่องนะครับและจากนั้นมันก็ได้พาเซจิไปด้านนอกนะแต่ก่อนที่เซจิจะไปนั้นเซจิได้บอกให้ซาเลียรออยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวเขานั้นจะรีบกลับมาในตอนนี้ซาเลียก็ได้เป็นห่วงเซจิเป็นอย่างมากกิลด์มาสเตอร์และเอริก็ได้ทำหน้าเศร้ากันภาพได้ตัดมาที่ด้านนอกพวกมันได้พาเซจิมาหาหัวหน้าของมันนะครับและเมื่อพวกมันได้เห็นหน้าของเซจินะครับมันก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อดีนี่หว่าจากนั้นหัวหน้าของมันก็ได้พูดขึ้นว่ายาลาไนกะหรือก็คือทำกับฉันไหมนะครับเอาง่ายๆกลุ่มนักเลงพวกนี้ก็คือชายชอบชายหรือว่าชอบผู้ชายนั่นแหละเซจิไม่รอช้านะครับรีบวิ่งหนีในทันทีเซจิกระโดดข้ามบ้านได้อย่างง่ายดายเลยแบบว่าตอนนี้เซจิเทพแบบสุดๆไปเลยล่ะนะเมื่อเซจิกลับมาที่กิลด์ซาเลียก็ได้ดีใจกันเป็นอย่างมากที่เซจินั้นกลับมาไวกิลด์มาสเตอร์และเอลิสก็ได้แปลกใจมากที่เซจินั้นรอดมาได้เพราะปกติแล้วเด็กใหม่ไม่เคยมีใครรอดจากแก๊งนี้เลยสักคนจากนั้นทั้งกิลด์มาสเตอร์และเอลิสก็ได้บอกกับเซจิและซาเลียไปว่าถ้าเป็นสมาชิกใหม่ต้องทำภารกิจง่ายๆก่อนนะเพื่อเป็นการประเมินว่าอยู่แรงไหนและมีความสามารถอะไรซึ่งเควสง่ายๆก็จะมีปราบปรามเก็บรวบรวมงานเบ็ดเตร็ดคุ้มกันอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่านักผจญภัยแรงบีขึ้นไปจำเป็นต้องมีผู้คุมการทดสอบเข้าร่วมด้วยนะและตอนนี้ก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้นทันใดนั้นเองสาวผมสีขาวที่เราเห็นในตอนที่2ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับสาวผมสีขาวได้พูดขึ้นว่ามีอะไรถึงอุตส่าห์ได้เลือกฉันพวกเราก็ได้รู้นะครับว่าเธอคนนี้เป็นนักผจญภัยแรงเอชื่อว่าอันโทเลียได้พูดขึ้นมาว่าบอกแล้วไงว่าฉันไม่เป็นผู้คุมการทดสอบหรอกนะเซจิเห็นหน้าอกของอันโทเลียเซจิมันก็ได้แอบปลื้มตาปลื้มใจนะครับอันโทเลียก็ได้พูดขึ้นอีกว่าเฮ้ยเจ้าเด็กใหม่นายเองก็คงไม่อยากได้ฉันเป็นผู้คุมทดสอบหรอกใช่ไหมเซจิได้ตอบไปว่าก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ครับอันโทเลียก็ได้กระชากคอเสื้อของเซจินะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่านี่แกเสียสติไปแล้วหรือไงทันใดนั้นเองกิลด์มาสเตอร์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าเป็นเขาคนที่รอดจากพวกโมฮิกันมาได้โดยไร้บาดแผลแล้วก็คำสาปของเธอก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งไอพวกโมฮิกันก็คือไอพวกยาลาเนก้าที่ลากเซจิไปในเมื่อกี้นะครับโทเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ต้องพูดแบบนั้นกันเล่ากิลด์มาสเตอร์ก็ได้ตอบไปว่าเรื่องนั้นก็ต้องเป็นกล้ามของฉันแน่นอนอยู่แล้วเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือกล้ามของฉันนี่แหละโทเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าโถเอ้ยเข้าใจแล้วถ้าพูดขนาดนั้นแล้วก็เรื่องนี้ฉันจะดูแลเองก็ได้เซจิและซาเลียก็ได้ยิ้มออกมานะครับโทเลียก็ได้พูดอีกว่าคือว่าจะว่ายังไงดีล่ะเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฉันมีชื่อว่าอันโทเลียแกมเรียกว่าโทเลียตัวซวยก็ได้ต่อจากนี้ผมจะเรียกอันโทเลียว่าโทเลียเฉยๆนะครับจากนั้นทั้ง3คนก็ได้ออกไปทำเควสกันนะครับในระหว่างที่เดินอยู่นั้นโทเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าการทดสอบที่ว่าน่ะก่อนอื่นก็ให้รับเควสงานเบ็ดเสร็จก่อนนะมีอยู่3อย่าง1คือช่วยงานสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า2คือรื้อถอนซากตึก3คือพาสุนัขไปเดินเล่นจากนั้นเซจิก็ได้ทักไปว่าฉันคิดว่าเวลาเธอยิ้มแล้วน่ารักดีนะโทเลียก็ได้เขินนะครับซาเลียก็ได้เสริมอีกว่าฉันก็ได้คิดแบบนั้นเหมือนกันคุณโทเลียน่ารักจะตายโทเลียก็ได้เขินและได้พูดขึ้นมาว่าอย่ามัวแต่พูดเรื่องไม่เป็นเรื่องรีบไปกันได้แล้วเมื่อมาถึงโบสถ์นะครับซาเลียก็ขอรับเควสนี้นะครับซึ่งเควสนี้ก็คือการเล่นกับพวกเด็กกำพร้านะเซจิก็ได้ถามซาเลียไปว่าจะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรอซาเลียก็ได้ตอบไปว่าวางใจฉันได้เลยฉันถนัดเรื่องแบบนี้นะฉันเองก็พยายามเหมือนกันนะซิสเตอร์ก็ได้พูดขึ้นว่าพอค่าตอบแทนเควสนี้น้อยก็เลยไม่ค่อยมีใครจะมารับงานเท่าไหร่นะคะขอบคุณที่มาช่วยนะคะภาพได้ตัดมาที่ด้านนอกในขณะที่โทเลียกับเซจิกำลังเดินด้วยกันอยู่นั้นเซจิก็ได้ถามโทเลียไปว่าทำไมถึงเดินห่างกันขนาดนั้นล่ะครับโทเลียยังไม่ทันได้ตอบเลยก็ได้มีเด็กคนหนึ่งสะดุดล้มนะครับ
และโทเลียก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับจากนั้นโทเลียก็ได้ทายาให้กับเด็กคนนั้นนะทันใดนั้นเองไม้ที่วางอยู่ข้างๆก็ได้ล้มทับโทเลียกับเด็กนะครับแต่ว่าโทเลียก็ได้ใช้สกิลป้องกันไว้ได้ทันนะครับโทเลียได้พูดขึ้นเบาๆว่าแล้วเชียวไม่ไหวจริงๆเซจิก็ได้รีบวิ่งเข้าไปดูนะแต่ก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลยจากนั้นเซจิกับโทเลียก็ได้มายังซากตึกที่ต้องรื้อถอนนะครับโทเลียได้อธิบายเรื่องเควสรื้อถอนให้กับเซจิฟังแต่ยังพูดไม่ทันจบเลยเซจิมันก็ดันมือบอลไปสัมผัสกับตึกนะและตึกก็ได้ถล่มลงมาทับกับเซจินะครับโทเลียก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากแล้วรีบวิ่งเข้าไปดูแต่ก็ไร้เสียงตอบรับจากเซจินะเซจิได้ถูกฝังทั้งเป็นโทเลียก็พยายามที่จะช่วยเซจินะครับโทเลียได้พูดขึ้นว่าเป็นเพราะฉันทำให้คนอื่นโชคร้ายอีกแล้วเพราะฉันมีสภาพกำเนิดแบบนี้ตั้งแต่เด็กเวลาอยู่ใกล้ๆใครคนนั้นก็จะซวยและตายจากไปกันหมดทุกคนที่อยู่รอบตัวฉันล้วนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เพราะงั้นฉันถึงได้ตัดสินใจจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดยไม่พึ่งพาใครทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นอันโทเลียตัวซวยคนที่มายุ่งกับฉันจะต้องพบเจอกับภัยพิบัติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โทเลียได้พูดทั้งน้ำตาทันใดนั้นเองเซจิก็ได้ลุกขึ้นมาจากซากตึกที่ฝังตัวเขาอยู่นะครับได้อย่างหน้าตาเฉยเลยโทเลียก็ได้ดีใจและตกใจเป็นอย่างมากที่เซจินั้นไม่เป็นอะไรเลยโทเลียได้เข้าไปกระชากคอเสื้อของเซจิและได้พูดขึ้นว่าเจ้าบ้านี่อย่าทำอะไรตามอำเภอใจโดยที่ฉันยังไม่ได้บอกสิวะฟังนะอาชีพที่นายกำลังจะเป็นก็คือนักผจญภัยมันอาจจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของนายด้วยการกระทำโดยพละการของคนเดียวเรื่องนั้นเข้าใจไหมสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักผจญภัยไม่ใช่พลังกายและพลังเวทที่แข็งแกร่งแต่เป็นความสามารถในการรับรู้ถึงอันตรายต่างหากถ้าตายไปก็จะไม่มีความหมายเลยยิ่งกว่านั้นนายยังมีซาเลียอยู่ไม่ใช่หรอเซจิได้พูดคำเดียวว่าขอโทษครับโทเลียก็ได้บอกว่าเอาเถอะฉันพูดแรงไปหน่อยครั้งนี้เองฉันก็มีส่วนด้วยเหมือนกันยังไงก็เถอะปลอดภัยก็ดีแล้วจากนั้นเซจิก็ได้มองไปที่โทเลียนะครับโทเลียก็ได้หน้าแดงและบอกว่าไปกันเถอะเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าหรือว่าคนนี้ความจริงแล้วอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนก็ได้นะภาพได้ตัดมาที่เมืองหลวงในตอนนี้ก็ผ่านมา5 เดือนแล้วหลังจากที่เหล่าผู้กล้าถูกอัญเชิญมาและทำการฝึกฝนครูฝึกได้พูดขึ้นว่าไม่ค่อยจะราบรื่นเลยนะฉันไม่อยากจะให้ไปตายเปล่ากันเลยฝึกแบบนี้คงจะสู้กับจอร์มานไม่ได้หรอกนะคนพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามอะไรกับเราดังนั้นยังไงก็ยอมรับไม่ได้ที่จะพึ่งพาพวกเขาในการปราบจอร์มานถ้าหากคนพวกนี้มาจากโลกที่สงบสุขแล้วก็ข้าก็อยากที่จะให้คนพวกนี้อยู่อย่างสงบสุขต่อไปภาพได้ตัดมาที่เซจิกับโทเลียตอนนี้ก็มาถึงเควสสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือพาสุนัขเดินเล่นนั่นเองเดี๋ยวก่อนนี่มันสุนัขหรือว่าหมาป่ากันละเนี่ยในระหว่างที่เซจิพาหมาป่าไปวิ่งเล่นนะครับเจ้าของก็ได้พูดกับโทเลียนะครับว่าโทเลียเนี่ยช่วงนี้ดูเปลี่ยนไปเหมือนจะยิ้มบ่อยขึ้นหรือว่าเป็นเพราะเขาคนนั้นกันนะโทเลียก็ได้ตอบไปว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันหรอกและโทเลียก็ได้เขินนะครับภาพได้ตัดมาที่กิลมาสเตอร์ได้เอาค่าตอบแทนหรือเงินก้อนโตมาให้กับพวกเซจินะครับและบอกว่าที่เหลือก็เชิญพักผ่อนกันตามสบายได้เลยเอลิสก็ได้ถามกับเซจิไปว่าแต่พวกคุณมีที่พักกันหรือยังคะเซจิกับซาเลียก็ได้มองตากันนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นอะไรครับนอนกลางแจ้งเอากันก็ได้เอลิสก็ได้ตอบไปว่าถ้าอย่างนั้นร่างกายก็ไม่ได้พักผ่อนเอานะสิโทเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าคืองี้นะถ้าเรื่องนั้นมาพักที่เดียวกับฉันเป็นไงค่าเช่าก็ถูกอาหารก็อร่อยกิลมาสเตอร์กับเอลิสก็ได้งงตาแตกกันเลยว่าทำไมคนอย่างโทเลียถึงได้ชวนคนอื่นไปพักด้วยโดยปกติแล้วเธอจะหยิ่งเอามากๆเลยล่ะนะโทเลียก็ยังได้บอกอีกว่าฉันไม่ได้บังคับพวกนายหรอกนะแต่เซจิกับซาเลียก็ยินดีที่จะไปพักด้วยนะขอให้พวกเราพักที่นั่นด้วยนะทันใดนั้นเองเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าถึงวันนี้จะมีเรื่องหลายๆอย่างเกิดขึ้นแต่อนาคตหลังจากนี้ผมรู้สึกว่ามีความหวังที่จะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นจบตอนที่3ตอนที่4ตอนนี้เซอิจิก็มาทำภารกิจต่อไปนะครับและการทดสอบในครั้งนี้คือการหาสมุนไพรในป่า10 ต้นด้วยกัน
โทเรียบอกให้เซจิและซาเรียไปหาสมุนไพรแต่โทเรียยังไม่ทันจะอธิบายเสร็จเลยเซจิก็ดันวิ่งเข้าไปในป่าซะแล้วในตอนนั้นที่เซจิบุกเข้าไปในป่าก็ทำให้ตัวของโทเรียเนี่ยถึงกับยิ้มเลยนะครับแต่โทเรียก็กลับไม่เข้าใจว่าตัวเองนั้นยิ้มทำไมกันนะหลังจากนั้นซาเรียและเซจิก็ออกมาจากป่าซาเรียก็สามารถหาสมุนไพร10 ต้นได้อย่างง่ายดายเลยส่วนทางเซจิเก็บเห็ดมา10 ดอกเซจิบอกว่ามันเป็นแรไอเทมเห็ดเวทมนต์โทเรียเนี่ยถึงกับโวยวายใส่เลยนะครับแล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องตามหาเซจิเนี่ยก็บอกว่าหาไม่เจอมันหายากโทเรียก็เลยชี้ไปที่ขาของเซจินะครับแล้วก็บอกว่ามันอยู่ตรงขาไม่ใช่หรอเซจิก็ได้ลองมองลงไปและทำหน้าตกใจแล้วก็เก็บขึ้นมาให้กับโทเรียแต่ว่ามันยังไม่ครบนะครับเพราะว่ามันมีแค่5 ต้นนั่นเองโทเรียก็เลยไล่เซจิเข้าไปในป่าเพื่อหาเพิ่มนะครับเซจิก็เลยดันเข้าไปหาในป่าแต่ว่าก็หาไม่เจออยู่ดีเจอแต่เห็ดนั่นเองเดินเข้าไปสักพักอยู่ๆเซจิก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเซจิก็เลยเดินตามเสียงเพื่อหวังที่จะหาต้นสมุนไพรบ้างหรือก็คือเพื่อจะถามนั่นแหละครับทั้ง3 คนนี้นะครับซึ่งทั้ง3 คนนี้เหมือนจะเป็นเผ่าปีศาจนะครับเหมือนกับว่าทั้ง3 คนนี้ลักลอบเข้ามาในโลกมนุษย์นะเพื่อวางแผนอะไรสักอย่างเมื่อเซจิเห็นอย่างนั้นก็เดินเข้าไปถามเมื่อหายาสมุนไพรในตอนที่เผ่าปีศาจเห็นเซจิพวกเผ่าปีศาจก็ตกใจมากเลยนะครับที่มีคนรู้ความลับด้วยแล้วก็คิดว่าต้องได้ยินสิ่งที่เราคุยกันแน่แล้วมันก็ได้เรียกตัวโทนออกมาแล้วตัวโทนก็ได้ใช้ท่อนไม้ฟาดไปที่เซจิแต่เซจิก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับเซจิใช้มือเพียงข้างเดียวก็สามารถดูดซับสกิลการโจมตีไว้ได้ซึ่งสกิลตัวนี้มันเปลี่ยนพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเซจิก็ใช้มือเพียงข้างเดียวบีบไม้ของโทนหักไปเลยนะครับทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยถึงกับช็อกเลยนะและเผ่าปีศาจก็วิ่งหนีเซจิไปกันเลยแล้วเซจิเนี่ยก็ไม่สามารถหาหญ้าสมุนไพรได้เหมือนเดิมแล้วก็มานั่งซึมต่อหน้าโทเรียก็เห็นเซจิแล้วก็ได้มอบสมุนไพร5 ต้นให้กับเซจินะครับตัดมาทางฝั่งของเผ่าปีศาจนะครับตอนนี้มันก็ได้กลับมาที่โลกปีศาจของมันเจอเข้ากับเจ๊ผมม่วงคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าของมันนะคือ3 คนเนี่ยลักลอบไปโลกมนุษย์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ๊ผมม่วงคนนี้นะครับพวกมันก็โดนลงโทษไปถามว่าพวกมันไปทำอะไรกันที่โลกมนุษย์3 คนนี้มันก็เล่าให้เจ๊ผมม่วงฟังว่าพวกมันจะไปลดกำลังลบของเผ่ามนุษย์ก็คือพวกเผ่าปีศาจเนี่ยจะวางวงเวทเคลื่อนย้ายให้พวกมนุษย์ที่หลงเข้าไปในวงเวทย้ายไปที่ดันเจียนของเทพเจ้ามังกรดำพอเจ๊ผมม่วงได้ยินแบบนั้นเจ๊ผมม่วงก็ถึงกับตกใจเลยนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเทพเจ้ามังกรดำงั้นหรอถึง3 คนนี้จะแอบไปทำความดีเพื่อให้รับการเลื่อนขั้นจากเจ๊ผมม่วงแต่เจ๊ผมม่วงก็ไม่พอใจสุดท้ายพวกนั้นก็ต้องโดนลงโทษเจ๊ผมม่วงทำโทษโดยการที่เจ๊ผมม่วงหยิบแส้ขึ้นมาแล้วก็ฟาดพวกมันไปประมาณ500 ทีและภาพก็ได้ตัดมาทางฝั่งของเซจินะครับวันต่อมาก็ได้ออกไปทำภารกิจกันต่อนะครับในระหว่างที่ออกเดินทางก็เจอเข้ากับโคนะครับก็คืออัศวินคนที่พระเอกเคยเจอเมื่อตอนนั้นนั่นเองโคก็ได้เดินเข้ามาเจอกับเซจิแล้วก็รู้ว่าเซจิเนี่ยรู้จักกับโทเรียด้วยแล้วก็บอกกับพระเอกไปว่าให้เป็นเพื่อนกับโทเรียเพราะว่าโทเรียเนี่ยเป็นคนดีหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางมาทำภารกิจกันต่อไปซึ่งภารกิจในวันนี้เป็นภารกิจครั้งสุดท้ายแล้วนั่นก็คือกำจัดสลัม10 ตัวนั่นเองหลังจากนั้นสลัมก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเซจิก็หยิบดาบขึ้นมาฟันไปที่สลัมเท่านั้นแหละสลัมถึงก็หายไปเลยทั้งที่ยังไม่ได้ฟันเลยนะในตอนนั้นทุกคนก็งงกันใหญ่เลยนะครับว่าสลัมมันหายไปไหนโทเรียก็ได้มาตรวจสอบพื้นที่ดูปรากฏว่าในพื้นที่มีวงเวทเคลื่อนย้ายอยู่ทีนี้โทเรียก็เลยบอกว่ายกเลิกการทดสอบด่วนที่นี่มันอันตรายต้องรีบกลับไปที่กิลด์แต่ยังไม่ทันที่จะได้กลับไปที่กิลด์เลยโทเรียเดินไปแค่ไม่กี่ก้าวอยู่ๆก็เหยียบกับวงเวทเข้าโทเรียกำลังจะโดนวาร์ปไปที่ดันเจี้ยนของเทพเจ้ามังกรดำวินาทีนั้นเซจิและซาเรียก็วิ่งเข้าไปช่วยกับโทเรียในทันทีนะครับทำให้พวกเขาต้องถูกวาร์ปไปกันถึง3 คนเลยทีเดียวแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เทพเจ้ามังกรดำตอนนี้เทพเจ้ามังกรดำก็สัมผัสได้ว่ามีคนแอบลักลอบเข้ามาที่ดันเจี้ยนเป็นพวกมนุษย์นั่นเองทางฝั่งของโทเรียตอนนี้ก็อยู่ในดันเจี้ยนแล้วนะครับโทเรียก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่นี่มันคือที่ไหนแต่โทเรียกลับโกรธพวกเซจิที่เซจิเนี่ยมาช่วยเขาไว้ทำไมโทเรียก็บอกว่าเคยสอนไปแล้วไม่ใช่หรอสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักผจญภัยก็คือการรับรู้อันตรายด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นทำไมถึงพยายามมาช่วยฉันทั้งที่มันจะเป็นอันตรายล่ะเซจิก็ได้ตอบกลับไปว่าร่างกายของฉันมันขยับไปเองน่ะเพราะพวกเราอยากช่วยโทเรียพอโทเรียได้ยินแบบนั้นก็หายโกรธแล้วก็เปลี่ยนจากความโกรธเป็นรอยยิ้มขอบคุณแทนนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะออกที่นี่ก่อนที่จะออกเดินทางโทเรียก็ได้มอบเข็มทิศให้กับพวกเซจิโทเรียบอกว่ามันคือเข็มทิศซึ่งจะเอาไว้ใช้เวลาหลงกับพรรคพวกหินอันนี้ชี้ไปทางที่พรรคพวกของเราอยู่เมื่อเจอกับอันตรายถึงแก่ชีวิต
เจ้าหินอันนี้มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันเพื่อไปหาทางออกพอโทเลียเดินไปก้าวเดียวเท่านั้นก็เหยียบกับดักอีกแล้วนะครับในตอนนั้นโทเลียถึงกับเหงื่อตกเลยนะครับอยู่ดีๆกำแพงมันก็พุ่งขึ้นมากันทั้ง3คนเอาไว้ทำให้ตัวของพระเอกและซาเลียอยู่ด้วยกันส่วนโทเลียก็อยู่คนเดียวโทเลียก็พยายามพังกำแพงนะแต่ว่ากำแพงนั้นมันแข็งมากเลยจนทำให้โทเลียต้องวิ่งไปทางอื่นส่วนทางเซจิเองตอนนี้ก็ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะพังกำแพงไปได้ในตอนนั้นซาเลียก็เสนอให้เซจิใช้หินเข็มทิศดูแต่ว่าทั้ง2คนก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดีๆเข็มทิศก็ลอยขึ้นพุ่งชนเข้ากับกำแพงทำให้รู้ได้เลยว่าโทเลียนั้นอยู่หลังกำแพงนี้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถพังกำแพงได้อยู่ดีก็เลยตัดสินใจไปทางอื่นตัดภาพมาทางฝั่งโทเลียนะครับโทเลียเดินมาได้สักพักหนึ่งก็เจอเข้ากับมอนสเตอร์ในดันเจียนตอนนี้โทเลียก็สะบักสะบอมมากเลยเข้าต่อสู้กับมอนสเตอร์มัมมี่โทเลียก็กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ใช้ขวานฟันไปทีนึงจนตัวมันขาดครึ่งเลยนะครับแล้วก็ชนะไปได้นะครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาทางฝั่งของเซจินะครับก็เดินเข้ามาเรื่อยๆในดันเจียนนะเดินไปเดินมาก็เจอเข้ากับห้องสมบัติเซจิในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดจะเปิดหรอกเพราะดูก็รู้เลยว่ามันต้องเป็นกับดักอย่างแน่นอนก็ตัดสินใจจะเดินออกไปนะครับแล้วจู่ๆก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่าเปิดฉันสิเปิดหีบเถอะนะเซจิก็ได้บอกกับซาเลียว่าก็บอกแล้วไงว่าไม่เปิดและอยู่ดีๆหีบสมบัติก็มีชีวิตขึ้นมามันมีแขนมีขาแล้วก็เข้ามาโจมตีกับเซจินะครับในตอนนั้นเซจิก็ได้ใช้เวทผนึกมารยิงใส่มันเบาๆเท่านั้นแหละมันตายเลยนะครับหลังจากนั้นไอเทมก็ได้ดรอปออกมาพอเปิดหีบก็เจอเข้ากับตำราแบบเดียวของเซนอสนะครับแล้วเรื่องเล่าของเจ้าหีบสมบัติก็ได้เริ่มขึ้นคือเมื่อนานมาแล้วมนุษย์คิดค้นหีบสมบัติขึ้นมาแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าไอเทมบล็อกขึ้นมาจนทำให้หีบสมบัติถูกปล่อยปละละเลยแล้วก็ไม่มีใครสนใจจนในที่สุดหีบสมบัติมันก็ทนไม่ไหวมันก็เลยมีเจตจำนงขึ้นมาทำให้มีปากสามารถพูดได้และมีแขนมีขาและที่สำคัญมันใช้เวทมนต์ได้ด้วยหลังจากนั้นมันก็เข้าไปหาคนในหมู่บ้านแต่คนในหมู่บ้านก็มองว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็พาขับไล่มันออกมาจนหีบตัวนั้นมันหมดความศรัทธากับโลกมนุษย์และมันก็เดินทางไปทั่วนั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องราวของหีบอันนี้นั่นเองในตอนนั้นอยู่ดีๆซาเลียก็เอามือล้วงเข้าไปในเสื้อของเซจินะครับเซจิเนี่ยก็ตกใจเลยนะแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวสิทำอะไรกันเนี่ยแล้วที่ซาเลียหยิบออกมามันก็คือเห็นเข็มทิศที่อยู่ๆเข็มทิศก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทางฝั่งของโทเลียก็เดินไปเดินมาสักพักก็เจอเข้ากับประตูบานหนึ่งนะครับเป็นประตูบานที่ใหญ่มากอยู่ดีๆประตูบานนั้นก็เปิดประตูต้อนรับโทเลียนะครับแล้วโทเลียก็ได้เดินเข้าไปแล้วประตูก็ได้ปิดลงพอมองเข้าไปในห้องก็เจอกับเทพเจ้ามังกรดำปรากฏว่าห้องที่โทเลียเข้ามาเนี่ยก็คือห้องของบอสนั่นเองตัดภาพมาทางฝั่งของปีศาจ3ตัวนี้นะครับตอนนี้มันก็โดนเจ๊ผมม่วงซ้อมยับเลยนะครับแล้วเจ๊ผมม่วงก็ได้พูดขึ้นมาว่าเทพเจ้ามังกรดำนั้นเป็นคนที่โหดร้ายโหดเหี้ยมมากเลยเพราะฉะนั้นดีแล้วล่ะที่เป็นฉันพวกนายเลยรอดมาได้อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเจ๊ผมม่วงกำลังจะบอกว่าเทพเจ้ามังกรดำคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกองทัพปีศาจเลยภาพก็ได้ตัดมาทางฝั่งของเซจิกับซาเลียนะครับตอนนี้ก็ตื่นตระหนกกับหินสีแดงกันมากเลยเพราะว่าได้ยินมาว่าถ้าหินเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ต้องมีอันตรายถึงชีวิตแน่ๆไปมาอยู่ดีๆหินก็ได้ลอยขึ้นอีกแล้วก็พุ่งชนเข้ากับกำแพงทำให้พระเอกรู้ได้เลยว่าอันตรายไม่ได้มาจากตัวเขาแต่เป็นตัวของโทเลียที่กำลังจะเกิดอันตรายเซจิก็พยายามที่จะพังกำแพงออกไปโดยการต่อยกำแพงนะภาพก็ได้ตัดมาทางฝั่งของโทเลียในตอนนี้โทเลียก็เข้าต่อสู้กับเทพเจ้ามังกรดำแต่ว่าโทเลียก็สู้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวสุดท้ายโทเลียก็ต้องพูดกับมังกรไว้ว่าฉันจะแสดงให้เห็นเองว่าฉายาภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นยังไงโทเลียได้ชาร์จพลังแล้วก็เข้าต่อสู้กับมังกรดำวินาทีนั้นโทเลียก็เปลี่ยนสีเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับมังกรดำมังกรดำได้ใช้หางยิงเข็มใส่โทเลียแล้วโทเลียก็กระเด็นใส่กำแพงจนล่วงลงมาเลยนะแต่โทเลียก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังเข้ามาต่อสู้กับมังกรต่อในตอนนั้นโทเลียก็โดนหางของมังกรแทงไปที่ท้องจนสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ในตอนนี้โทเลียก็ไม่เหลือแรงที่จะต่อสู้กับมังกรดำอีกแล้วนะในใจของโทเลียหวังไว้เพียงอย่างเดียวเลยว่าขอให้พวกเซจิรอดเพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนดีมากอะไรประมาณนั้นนะครับสุดท้ายโทเลียก็กำลังจะสลบไปนะและเทพเจ้ามังกรดำก็ได้ใช้มังกรเพลิงพ่นไปใส่ที่โทเลียนะครับแล้วเซจิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาใช้ผ้าคลุมปกป้องโทเลียเอาไว้จบตอนที่4หลังจากที่เซจิกับซาเลียมาช่วยโทเลียนะครับเซจิก็ได้ให้ยารักษากับโทเลียไปเซจิก็ได้มองไปที่มังกรดำ
และพูดขึ้นว่าคนที่ทำให้คุณโทเลียบาดเจ็บก็คือแกสินะมังกรดำได้ตอบมาว่าเจ้ามนุษย์อย่าหวังที่จะมีชีวิตรอดกลับไปได้เลยจากนั้นเซจิกับมังกรดำก็ได้เข้าต่อสู้กันนะครับเซจิได้เสกดาบ2 เล่มขึ้นมาและพูดขึ้นว่าเปล่าหรอกฉันจะล้มแกให้ได้และกลับไปพร้อมกับทุกคนเซจิได้ใช้สกิลก้าวพริบตาพุ่งเข้าไปโจมตีมังกรดำนะครับแต่ทว่ามังกรดำก็ได้สวนกลับได้ด้วยกรงเล็บราชันจนเซจิเนี่ยก็ได้กระเด็นกลับมาจากนั้นเซจิก็ได้ตรวจสอบสเตตัสของมังกรดำนะครับปรากฏว่ามังกรดำตัวนี้เนี่ยมีเลเวลถึง 5,000 กันเลยทีเดียวจากนั้นทั้งเซจิและมังกรดำก็ได้เข้าต่อสู้ด้วยกันอย่างดุเดือดเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วมังกรดำก็ได้ใช้ท่าไม้ตายเพลิงอเวจีเพื่อหวังปิดฉากกับเซจินะครับแต่ทว่าเซจิก็สามารถสวนกลับได้เหมือนกับตอนที่สู้กับซาเลียเป็นครั้งแรกนะครับเซจิได้ใช้น้ำตกหายนะลบล้างเพลิงอเวจีของมังกรจากนั้นเซจิก็ได้พุ่งเข้าไปหาเทพมังกรดำและสามารถจัดการสำเร็จได้ด้วยท่า Starburst Stream คล้ายๆของคิริโตะในเรื่อง SAO เลยหลังจากที่จัดการกับเทพมังกรดำสำเร็จแล้วนะครับเซจิก็ได้สงสัยว่าทำไมเทพมังกรดำนั้นถึงได้เกลียดมนุษย์จังทันใดนั้นเองเสียงของระบบก็ได้ดังขึ้นรัวๆเลยนะครับว่าคุณได้เลเวลอัพแล้วคุณได้เลเวลอัพแล้วหลาย10 รอบเลยนะครับจากนั้นไอเทมก็ได้ดรอปลงมานะครับทันใดนั้นเองซาเลียก็ได้เข้ามากอดเซจินะแต่ว่าเซจิกลับถามถึงอาการของโทเลียว่าเป็นยังไงบ้างแล้วซาเลียก็ได้ตอบไปว่าอาการดีขึ้นแล้วแหละเพราะยาของเซจินั่นแหละและเซจิกับซาเลียก็คิดหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้นะครับเล่นเอาซาเลียเนี่ยลุกลี้ลุกลนเลยนะจากนั้นเซจิก็ได้ไปเปิดกล่องไอเทมที่ดรอปจากเทพมังกรดำนะครับเมื่อเซจิเอามือไปแตะไอเทมที่ดรอปออกมานะครับเซจิก็ได้รับสกิลและความสามารถต่างๆมากมายเลยเซจิเนี่ยก็เสียใจนะที่จะเทพขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วเดิมทีเขานั้นก็แทบจะเป็นตัวประหลาดอยู่แล้วนะจากนั้นเซจิก็ได้กินอัญมณีแห่งเทพมังกรดำที่มีรสเหมือนโคลาเข้าไปนะครับและเซจิก็สามารถเทเลพอร์ตกลับเมืองได้แล้วเมื่อซาเลียรู้อย่างนั้นซาเลียก็ได้ดีใจเอามากๆเลยจากนั้นเซจิก็ได้เปิดกล่องไอเทมและเซจิก็ได้ผ้าคลุมอันใหม่นะครับนั่นก็คือเสื้อคลุมยาวแห่งราชันดำความสามารถก็คือเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอย่างล้ำเลิศได้และอาวุธธรรมดาส่วนใหญ่ไม่สามารถทำบาดแผลได้สักที่เลยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่โกงแบบสุดๆไปเลยนะครับจากนั้นไอเทมสุดท้ายก็คือหนังสือประวัติเทพมังกรดำเมื่อเซจิเปิดอ่านก็เศร้าไปตามๆกันนะครับเหมือนกับหนังสือของเซนอสที่เซจิเคยปราบได้เลยทันใดนั้นเองซาเลียก็ได้เข้ามาถามกับเซจิว่าไม่เป็นไรแล้วนะแล้วคุณแกะไม่ออกมาหรอในรอบนี้ทันใดนั้นเองก็ได้มีจดหมายของคุณแกะผู้ดูแลดันเจียนดรอปลงมานะครับเมื่อเซจิเปิดอ่านคุณแกะก็ได้บอกไว้ว่าขอแสดงความยินดีที่ยึดดันเจียนได้นะครับดูเหมือนว่าจะลาออกจากการเป็นมนุษย์ได้อย่างราบรื่นแล้วสินะครั้งนี้ทำตามเงื่อนไขทำให้เทพมังกรดำอยู่อย่างสงบสุขไม่สำเร็จนะงั้นต่อจากนี้พยายามพิชิตดันเจียนเข้าไว้นะครับส่วนผมขอลาพักร้อนสักระยะนะครับไว้เจอกันใหม่จากนั้นพวกของเซจิก็ได้เทเลพอร์ตหรือว่ากลับมาที่เมืองนะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าจะไม่ได้มานานเลยนะซาเลียก็ได้พูดขึ้นว่าคุณโทเลียก็ดูท่าทางเหมือนจะไม่เป็นอะไรแล้วนะเซจิก็ได้บอกว่างั้นพวกเรากลับไปที่กิลด์ของพวกเรากันเถอะทันใดนั้นเองโทเลียก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแต่ว่าก็พบว่าตัวเองนั้นกำลังถูกเซจิอุ้มอยู่นะครับเธอนั้นก็เลยได้ดิ้นนะซาเลียก็เลยบอกว่าโทเลียไม่ได้นะอย่าขยับมากนะแผลหายแล้วก็จริงแต่พละกำลังยังไม่ฟื้นเลยโทเลียก็ได้สงบลงนะครับและเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าขอโทษนะที่ต้องให้มาพัวพันกับความซวยของฉันจากนั้นโทเลียก็ได้โชว์สเตตัสของเธอนะครับปรากฏว่าสเตตัสของเธอเนี่ยความโชคลาภนะติดลบถึง2 ล้านกันเลยทีเดียวนั่นก็คือผู้แบกรับภัยพิบัติมันคือคำสาปที่ฉันได้รับมาตั้งแต่เกิดถึงจะน่าเศร้าแต่การทำให้คนรอบตัวต้องโชคร้ายเพราะฉันกับน่าเศร้ายิ่งกว่าเซจิก็ได้ถามไปว่าไม่มีทางแก้เลยเหรอโทเลียก็ได้ตอบมาว่าไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ฉันก็ยังทำให้คนรอบตัวต้องโชคร้ายไปเรื่อยๆเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าฉันไม่คิดว่ามันเป็นความโชคร้ายอะไรนั่นหรอกนะซาเลียก็ได้พูดเหมือนกันว่าฉันก็รู้สึกเหมือนเซจิเลยนะเมื่อทั้ง3คนกลับมาที่กิลด์นะครับโทเลียก็ได้รู้ว่ามาสเตอร์กับเอลิสเนี่ยกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อตามหาพวกเขาทั้ง3คนอยู่โทเลียเนี่ยถึงกับซึ้งเลยนะครับที่ยังมีคนอุตส่าห์ตามหาเขาอีกจากนั้นฉากก็ได้พาซึ้งนะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่าคุณไม่ใช่ตัวซวยหรอกก็แค่มีสภาพกำเนิดมีปัญหาเล็กน้อยเท่านั้นครับทุกคนในกิลด์นี้รวมทั้งผมและซาเลีย
คือพวกพ้องของคุณโทเลียนะครับและไม่สนสภาพกำเนิดของคุณหรอกครับทุกคนต่างรวมกันเป็นหนึ่งและชอบคุณอันโทเลียแกมมากที่สุดครับเมื่อเซจิพูดจบโทเลียก็ได้รีบวิ่งหนีไปนะครับซาเลียก็เลยบอกให้เซจินั้นรีบตามไปภาพได้ตัดมาที่3สหายนะโลกปีศาจดูเหมือนว่าทั้ง3สหายกำลังจะเล่นเกมอะไรสักอย่างกันอยู่นะครับจู่ๆยายผมม่วงนมโตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและบอกกับทั้ง3สหายว่าท่านเทพมังกรดำตายแล้วและภายในตอนนี้ยายผมม่วงนมโตคนนี้ก็หัวร้อนและคิดจะล้างแค้นนะครับภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เซจิที่กำลังตามหาโทเลียอยู่นะครับจู่ๆก็ไปเจอเข้ากับคุณอาเดียที่เป็นเจ้าของม้าป่าตัวใหญ่ที่เซจิเคยพาไปเดินเล่นนะครับอาเดียได้ขอร้องให้เซจินั้นช่วยอยู่ข้างๆโทเลียด้วยเพราะเธอนั้นน่าสงสารเซจิก็ได้รับปากไปนะครับจากนั้นเซจิก็ได้ออกตามหาโทเลียต่อและเซจิก็ได้มาแถวที่เซจิได้ทดสอบก่อนที่จะเข้ากิลด์นะครับแล้วก็เจอเข้ากับโทเลียนะครับเซจิได้นั่งลงและถามโทเลียไปว่ากำลังทำอะไรอยู่เหรอครับโทเลียก็ได้พูดขึ้นว่านี่เซจิฉันไม่ใช่คนที่คนอื่นไม่ต้องการจริงอย่างนั้นหรอเซจิก็ได้ตอบกลับไปว่าเมื่อกี้เห็นหน้าทุกคนกันแล้วไม่ใช่หรอทุกคนน่ะชอบคุณโทเลียมากเลยนะโทเลียก็ได้พูดขึ้นว่างั้นหรอฉันก็สำคัญสำหรับทุกคนเหมือนกับที่ฉันคิดว่าทุกคนคือคนสำคัญสำหรับฉันสินะทันใดนั้นเองเซจิก็ได้เข้าไปโอบกอดโทเลียนะครับเซจิได้พูดขึ้นว่าไม่เป็นไรนะครับถ้ารู้สึกไม่ดีผมจะอยู่ข้างๆคุณโทเลียเองนะครับจะอยู่ตลอดไปจนกว่าคุณโทเลียจะรู้สึกสบายใจจนกว่าจะถึงวันที่คุณสามารถยิ้มแย้มได้จากใจผมจะอยู่ข้างๆคุณตลอดไปเองครับด้วยความดีใจและความเขินในเวลาเดียวกันโทเลียก็ได้หน้าแดงแจ๋เลยและร้องไห้ออกมาภายในอ้อมกอดของเซจินะครับภาพก็ได้ตัดมาที่กิลดูเหมือนว่าซาเลียจะเป็นห่วงเซจิเอามากๆเลยในตอนนี้ว่าจะเป็นอะไรไหมนะแต่กิลมาสเตอร์ก็ได้ให้กำลังใจโดยการบอกว่าถ้าเป็นเขาคงไม่เป็นไรหรอกนะภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เซจิที่กำลังกอดโทเลียจากด้านหลังอยู่นะครับเซจิได้พูดขึ้นในใจว่าเฮ้นี่ฉันกำลังทำเรื่องบ้าบินสุดๆไปเลยไม่ใช่อยู่หรือไงไม่สิใจเย็นก่อนที่ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อให้จิตใจของคุณโทเลียสงบลงก็เท่านั้นเองแต่ว่ากลิ่นของคุณโทเลียเนี่ยหอมจังเลยนะทันใดนั้นเองโทเลียก็ได้เรียกเซจิออกมาเบาๆและบอกว่าฉันรู้สึกอายน่ะเมื่อเซจิได้ยินอย่างนั้นเซจิก็ทำตัวไม่ถูกและรีบถอยหลังออกมานะครับจากนั้นโทเลียก็ได้ขอบคุณเซจินะครับเซจิมันก็คิดในใจนะว่าคนที่จิตใจดีขนาดนี้แต่กลับต้องถูกคำสาปแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยจากนั้นเซจิก็ได้บอกให้โทเลียยื่นมือออกมาและทันใดนั้นเองเซจิก็ได้สวมแหวนแห่งโชคลาภให้กับคุณโทเลียนะครับจากโชคลาภติดลบ2ล้านกลายเป็นว่าตอนนี้โชคลาภกลายเป็นบวก4ล้านแทนเป็นแหวนที่โกงจัดๆสรุปก็คือตอนนี้เซจิสามารถแก้คำสาปของคุณโทเลียได้แล้วนะครับเซจิได้จับไหล่ของคุณโทเลียและบอกโทเลียไปว่าคุณไม่ใช่ภัยพิบัติอีกต่อไปแล้วนะครับคุณอันโทเลียจากนี้ไปมามีความสุขชดเชยส่วนที่โชคร้ายมาตลอดจนถึงตอนนี้ด้วยกันเห็นนะครับผมจะคอยประคองจนสุดความสามารถเองโทเลียนั้นก็ได้หน้าแดงแจ๋เลยนะครับด้วยความที่โทเลียนั้นชอบเซจิเอามากๆเลยในตอนนี้และบวกกับเขินมากๆเลยโทเลียก็ได้ผลักเซจิออกไปและวิ่งหนีไปนะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าอีกแล้วเหรอนี่เราทำอะไรพลาดกันไปละเนี่ยจากนั้นเซจิมันก็นึกถึงเรื่องที่ทำออกไปทั้งหมดเลยนะครับและทุกอย่างที่เซจิบอกและทำกับโทเลียไปมันเหมือนกับการขอแต่งงานเลยจากนั้นเซจิก็รีบวิ่งตามโทเลียไปและพูดขึ้นว่าแต่ว่าถ้าคุณโทเลียล่าเริงขึ้นมาแล้วก็สำหรับฉันในตอนนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะภาพได้ตัดไปที่โทเลียได้พูดคนเดียวว่านี่มันอะไรกันทำไมหัวใจของฉันเต้นเร็วแบบนี้จากนั้นโทเลียก็ได้มองไปที่แหวนที่เซจิให้มาและพูดขึ้นว่านี่เราเป็นอะไรไปกันนะจบตอนที่5ภาพได้ตัดมาในอีกวันในตอนเช้าตอนนี้เซจิกับซาเลียก็ได้มาหาอะไรกินด้วยกันนะครับแต่ว่าเซจินั้นก็ได้นั่งเครียดคนเดียวนะซาเลียก็ได้ถามเซจิไปว่าเป็นอะไรไปหรอเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้ซาเลียไม่เห็นหรอครับว่าฉันโดนคุณโทเลียเมินใส่หลบหน้าแล้วก็ได้เดินหนีไปก็คืองี้นะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่เซจิจะเข้ามากินอาหารภายในร้านเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับโทเลียโดยบังเอิญนะครับแต่ว่าก็ได้โดนโทเลียเนี่ยเมินใส่นะเพราะว่าโทเลียเนี่ยเขินเรื่องเมื่อวานอยู่นะครับเพราะการที่เซจิทำอย่างนั้นและพูดอย่างนั้นกับโทเลียมันเหมือนกับการขอแต่งงานเลยนะครับโทเลียก็เลยได้เขินและหลบหน้าไปนะครับซาเลียก็ได้ให้กำลังใจเซจินะครับซาเลียได้บอกว่า
ไม่เป็นไรหรอกโทเรียน่ะไม่ได้เกลียดเซจิสักหน่อยเซจิก็ได้ถามกลับไปว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะซาเลียก็ได้ตอบกลับมาว่าเพราะสัญชาตญาณของสัตว์ป่าละมั้งจากนั้นเซจิก็ได้ถามกับซาเลียไปว่าวันนี้จะเอายังไงดีการทดสอบปราบปรามถูกระงับไปแล้วซาเลียก็ได้เสนอไปนะครับว่าอยากจะไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเซจิกับซาเลียก็ได้ตกลงกันที่จะรับเควสและดูแลและเล่นกับเด็กกำพร้านะครับซาเลียจะเป็นคนดูแลเด็กเองส่วนทางเซจินั้นจะไปรวบรวมข้อมูลจากในที่ต่างๆจากนั้นทั้งเซจิกับซาเลียก็ได้แยกทางกันนะเซจิก็ได้ตัดสินใจที่อยากจะรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเซจิได้เดินทางมาที่กิลด์เพื่อมาถามมาสเตอร์แต่ก็ได้คว้าน้ำเหลวนะครับทันใดนั้นเองเอลิสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและแนะนำข้อมูลพิเศษนั่นก็คือหลักสูตร SM ในแบบของเอลิสนั่นก็คือการทรมานหลายรูปแบบนะครับเมื่อล้อเล่นกันเสร็จมาสเตอร์ก็ได้ขอให้เข้าเรื่องตกลงอยากรู้อะไรกันแน่เซจิได้ถามไปว่าเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มีสาเหตุเพราะอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับมาสเตอร์ก็ได้ทำหน้างงและคิดหนักนะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าถ้าหากมีการเคลื่อนไหวของผู้กล้าแล้วล่ะก็ทันใดนั้นเองมาสเตอร์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันได้ยินมาว่าบางอาณาจักรได้อัญเชิญเหล่าผู้กล้ามาน่ะเอลิสก็ได้พูดอีกว่าอัญเชิญมาเพื่อปราบจอมปีศาจที่กำลังจะฟื้นคืนชีพน่ะพวกเขาก็เลยอัญเชิญเหล่าผู้กล้ามาจากต่างโลกนะคะถ้าหากต้องการข้อมูลที่ละเอียดมากกว่านี้ก็ไปที่ห้องสมุดหลวงก็ได้นะคะจากนั้นมาสเตอร์ก็ได้ให้แผนที่กับเซจินะครับโดยการควักแผนที่ออกมาจากกางเกงในนะจากนั้นเซจิก็ได้ตัดสินใจที่จะไปห้องสมุดหลวงเพื่อสืบหาข้อมูลต่อนะครับและข้อมูลของพวกรุ่นพี่คานาสกิด้วยภาพก็ได้ตัดมาที่วังดูเหมือนว่าจะมีคนไม่พอใจกับเหล่าผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกนะครับเพราะเหล่าผู้กล้าพวกนี้อ่อนแอกันซะเหลือเกินพ่อมดก็ได้บอกกับชายแก่ไปว่าจะให้เหล่าผู้กล้าเข้าเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์บาบาโดดูถ้าส่งพวกเขาที่มีพื้นฐานติดตัวดีอยู่แล้วเข้าไปแล้วก็จะเป็นการง่ายที่จะได้ครองอันดับท็อปของโรงเรียนถ้าเป็นแบบนั้นชื่อเสียงของพละกำลังของพวกเราก็จะได้เป็นที่ลือในอาณาจักรอื่นครับชายแก่ได้ถามพ่อมดไปว่ามันจะเป็นไปได้สวยหรอพ่อมดก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับถ้าหากเราผู้กล้าขัดขืนข้าเตรียมสิ่งนี้ไว้แล้วนั่นก็คือกำไลเวทมนต์เอาไว้บังคับควบคุมจิตใจนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็ได้วางแผนชั่วร้ายกันนะภาพได้ตัดมาทางฝั่งของโทเรียในตอนนี้โทเรียก็ได้วิ่งอยู่นะครับแล้วก็ได้คิดถึงแต่เรื่องของเซเอจิโทเรียได้พูดขึ้นในใจว่าแค่เห็นหน้าเซเอจิก็วิ่งหนีออกมาซะได้อีกอย่างแค่คิดถึงเรื่องของหมอนั่นก็หัวใจก็เต้นเร็วซะเหลือเกินภาพได้ตัดมาที่เซเอจิที่ในตอนนี้อยู่ที่ห้องสมุดหลวงนะเซเอจิก็ได้มาตามหาข้อมูลนะแต่เซเอจิก็ไม่รู้เลยว่าผู้กล้าเนี่ยถูกอัญเชิญมาจากไหนและไปที่ไหนและไม่ว่าจะอ่านหนังสือเล่มไหนก็มีบอกว่ามนุษย์น่ะคือธรรมะส่วนจอมปีศาจคืออธรรมแต่เจ้าพวกนั้นก็ต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆเพราะมนุษย์ไม่ใช่หรือไงกันชักจะไม่เข้าใจแล้วว่าความจริงคืออะไรกันแน่จากนั้นเซจิก็ได้เปลี่ยนหนังสืออ่านนะครับปรากฏว่าเซจิเปิดหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์เข้านะครับเมื่อเปิดยังไม่ทันได้อ่านเลยแค่มองผ่านเฉยๆก็ได้เรียนรู้สกิลซะแล้วไม่ว่าจะเป็นสกิลน้ำแข็งระดับสูงหรือสกิลสายฟ้าสกิลแสงหรือจะเป็นสกิลทุกๆสกิลก็กลายเป็นระดับสูงทั้งหมดไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าเซจิในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นตัวประหลาดไปยิ่งกว่าเดิมอีกนะภาพได้ตัดไปที่โบสถ์ดูเหมือนว่าตอนนี้ซาเลียกำลังเล่นกับเด็กๆอย่างสนุกสนานเลยนะครับและดูเหมือนว่าเด็กๆจะชอบซาเลียกันเป็นอย่างมากเลยเด็กยิ้มด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความสุขนะจากนั้นซาเลียก็ได้แปลงร่างกายเป็นกอริลลาเพื่อแกล้งเด็กๆนะครับแต่เด็กๆกลับชอบใจมากกว่าเดิมอีกภาพได้ตัดมาที่เซจิที่กำลังเดินอยู่ในตลาดเซจิได้บ่นคนเดียวว่าช่วยไม่ได้เรื่องของพวกรุ่นพี่คานาสกิก็คงต้องอดทนและค้นหาต่อไปจากนั้นเซจิก็ได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีหูสัตว์นะเซจิก็ได้เดินเข้าไปหาเธอก็ได้ถามขึ้นมาว่าเซจิสนใจสินค้าตัวไหนกันคะเซจิก็ได้ทำหน้างงๆนะครับเพราะเซจิเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อภาพวาดตั้งแต่แรกแต่เซจิก็ได้สะดุดตาไปเห็นภาพหนึ่งนะครับเซจิก็ได้ซื้อภาพนี้มานะครับและเซจิก็ได้เก็บภาพวาดนี้ไว้ในคลังไอเทมนะจากนั้นเซจิก็ได้กลิ่นหอมแปลกๆเมื่อเซจิตามกลิ่นไปก็เจอเข้ากับร้านกาแฟแห่งหนึ่งเมื่อเซจิเข้าไปก็ได้พบกับชายผมทองก็ได้พูดขึ้นมาว่ามัวยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นทำไมไม่รีบเข้ามานั่งล่ะคุณลุงเจ้าของร้านก็ได้พูดขึ้นมาว่ายินดีต้อนรับครับภาพได้ตัดมาทางฝั่งของโทเรีย
อาการของโทเรียในตอนนี้ถือว่าหนักมากเลยนะครับนี่มันอะไรกันความทรมานใจเหมือนกับถูกบีบรัดแน่นแบบนี้นี่ฉันเป็นอะไรกันแน่นะทันใดนั้นเองอาเดียนาก็ได้เดินผ่านมานะครับและอาเดียนาก็ได้บอกกับโทเรียว่าทำไมไม่มาลองปรึกษาฉันดูล่ะภาพก็ได้ตัดกลับมาทางฝั่งของเซจินะครับเซจิก็ได้กินข้าวที่สั่งไปนะครับปรากฏว่ามันอร่อยเอามากๆเลยล่ะนะชายผมทองได้พูดขึ้นมาว่าเพิ่งเห็นหน้าเป็นครั้งแรกเลยเป็นนักผจญภัยใหม่อย่างนั้นเหรอเซจิก็ได้ตอบไปว่าใช่ครับเพิ่งเข้าอย่างเป็นทางการก็เมื่อวานนี้นี่เองชายผมทองก็ได้บอกว่าตัวเขานั้นมีชื่อว่ารันเซเป็นชาวเมืองตัวเล็กๆแสนธรรมดาจากนั้นเซจิก็ได้ทำความรู้จักกับรันเซและเจ้าของร้านนะครับตัดภาพไปทางฝั่งของโทเรียตอนนี้โทเรียก็ได้มาบ้านของอาเดียนานะครับอาเดียนาก็ได้บอกว่าอาการของโทเรียในตอนนี้เนี่ยมันก็คือความรักนะยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นรักครั้งแรกอีกด้วยโทเรียก็ได้ตอบไปว่าไม่มีทางหรอกคนอย่างฉันเนี่ยนะไม่มีทางเด็ดขาดจากนั้นอาเดียนาก็ได้ถามถึงแหวนที่โทเรียใส่อยู่นะครับว่าได้มันมาจากไหนก็คือการที่ผู้ชายสวมแหวนให้กับผู้หญิงมันหมายความว่าคำสาบานรักชั่วนิรันดร์นะครับโทเรียก็ได้หน้าแดงนะและโทเรียก็ได้ยอมรับนะว่าชอบเซจิจริงๆและโทเรียก็ได้นึกถึงเซจิในเรื่องต่างๆนะจากนั้นโทเรียก็ได้น้ำตาไหลที่เซจินั้นมีซาเรียอยู่แล้วแต่อาเดียนาก็ได้บอกไปว่าชอบไปก็ไม่ผิดนี่โทเรียก็ได้บอกว่าโดยเขานั้นอยากจะส่งความรู้สึกนี้ไปให้ถึงเซจิจากนั้นอาเดียนาก็ได้บอกเคล็ดลับให้นะครับภาพได้ตัดไปที่เซจิได้เล่าเรื่องราวของเขาให้กับคุณลุงเจ้าของร้านและรันเซฟังนะครับก็คือเรื่องของโทเรียนั่นแหละคุณลุงเจ้าของร้านได้บอกว่าที่อาณาจักรแห่งนี้เมื่อชายหนุ่มมอบแหวนให้กับหญิงสาวมันจะเป็นสิ่งยืนยันความรักชั่วนิรันดรรันเซได้บอกอีกว่าลองไปพูดว่าล้อเล่นหรือว่าแค่เข้าใจผิดดูสิได้โดนตัดหามทิ้งแน่ๆเมื่อเซจิได้ยินอย่างนั้นเซจิเนี่ยถึงกับหน้าซีดไปเลยนะครับจากนั้นคุณลุงเจ้าของร้านกับรันเซเนี่ยก็ได้บอกให้เซจิรับความรู้สึกของเธอไว้นะครับแต่เซจิเนี่ยก็รู้สึกผิดต่อซาเรียนะรันเซเนี่ยก็ได้บอกให้เซจินั้นควบ2ไปเลยคุณลุงเจ้าของร้านก็ได้แนะนำเซจิว่าให้เซจินั้นตอบไปตรงๆอย่าตอบแบบอ้อมค้อมจากนั้นเซจิก็ได้ขอตัวไปก่อนนะครับเมื่อเซจิออกจากร้านไปแล้วเราก็ได้รู้นะครับว่าชายหัวทองหรือรันเซเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะเพราะอีกไม่นานคนที่มีชื่อว่าหลุยนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดจะมารับตัวเขาไปแล้วจากนั้นคนที่มีชื่อว่าหลุยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะแต่เราก็ได้เห็นเพียงแค่เท้าของเขานะครับภาพได้ตัดมาที่เซจิตอนนี้เซจิก็ได้หนักใจมากเลยว่าจะตัดสินใจยังไงดีเพราะตัวเขานั้นก็มีซาเรียอยู่แล้วด้วยเซจิก็เลยตัดสินใจที่จะปฏิเสธความรู้สึกของโทเรียนะครับเมื่อเซจิเดินมาถึงโบสถ์เพื่อที่จะมารับตัวซาเรียเซจิก็ได้ตัดสินใจอีกครั้งก็คือพรุ่งนี้ค่อยตัดสินใจใหม่ละกันวันนี้ปล่อยผ่านไปก่อนแบบชิลๆค่อยคิดพรุ่งนี้ก็ยังไม่สายไหนๆก็เลือกที่จะมารับซาเรียแล้วซะด้วยสิทันใดนั้นเองโทเรียก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับโทเรียก็ได้กำลังจะเดินเข้ามาหาเซจินะครับเซจิก็ได้ตัดสินใจตรงนั้นเลยว่าจะปฏิเสธโทเรียอย่างแน่วแน่แต่ทว่าเซจิกำลังจะพูดก็ได้ถูกโทเรียจับจูบซะงั้นโทเรียได้พูดขึ้นว่าอย่าชิงพูดก่อนสิฉันรู้นะเรื่องที่เซจิไม่ได้ให้แหวนฉันด้วยความรู้สึกแบบนั้นแต่ช่างมันเถอะมันไม่เกี่ยวกันแล้วมันไม่เกี่ยวเพราะฉันชอบไปแล้วยังไงล่ะโทเรียก็ได้กอดเซจินะครับโทเรียก็ได้พูดต่อว่าแล้วเรื่องเซจิมีซาเรียอยู่แล้วฉันก็รู้แต่ว่าฉันก็ชอบเซจิไปแล้วเหมือนกันแค่มองนายฉันก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจแล้วเป็นฉันไม่ได้เหรอคนอย่างฉันน่ะอยู่ข้างๆเซจิไม่ได้เหรอโทเรียก็ได้พูดทั้งน้ำตานะครับฉันอาจจะไม่ใช่คนที่สง่างามอะไรหรือน่ารักอะไรแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ชอบเซจินะเซจิในตอนนี้ก็คิดหนักเลยนะครับเพราะเขานั้นมีซาเรียอยู่แล้วเซจิก็กำลังจะปฏิเสธโทเรียไปนะครับจู่ๆซาเรียก็ได้เปิดประตูออกมาแล้วซาเรียก็ได้พูดขึ้นว่าก็รับเอาไว้ซะสิถึงฉันจะเหงาที่ไม่ได้ครอบครองเซจิเอาไว้คนเดียวแต่ฉันไม่คิดที่จะยึดครองเสน่ห์ของเซจิเอาไว้คนเดียวหรอกนะก็คือซาเรียเนี่ยอนุญาตให้เซจินั้นคบซ้อนได้นะครับซาเรียก็ยังได้บอกอีกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ตัวเมียจะเข้าหาตัวผู้ที่แข็งแกร่งน่ะเพราะงั้นเซจิรับความรู้สึกของคุณโทเรียไว้เถอะนะจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มองตากันนะครับโทเรียก็ได้บอกให้เซจินั้นเรียกตัวเขาว่าอันนะครับเพราะว่าชื่อเต็มของโทเรียก็คืออันโทเรียโทเรียได้บอกให้เซจินั้นเรียกว่าอันเฉยๆเพราะว่าเขาเอาไว้ให้คนสนิทเรียกนะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่าเข้าใจแล้วอันจากนั้นเซจิก็ได้จับแก้มของอันนะเซจิก็ได้บอกอันไปว่าฉันก็ชอบอันเหมือนกัน
จากนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบกันอย่างเมามันต่อหน้าซาเลียเลยนะอันถึงแม้ว่าฉันอาจจะไม่ได้ดีพอและพึ่งพาได้ไม่มากถึงอย่างนั้นฉันก็จะพยายามไม่ให้เธอรู้สึกเสียใจที่มาชอบฉันนะทันใดนั้นเองซาเลียก็ได้เข้ามากอดคอของทั้งสองคนนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเท่านี้อันก็มาอยู่กับพวกเราแล้วนะและทั้ง3คนก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขนะครับและกิลมาสเตอร์เอลิสและคนอื่นๆอีกมากมายก็ต่างมาแสดงความยินดีกับทั้ง3คนนะครับภาพก็ได้ตัดมาที่ตัวอะไรไม่รู้ที่ดูเหมือนว่ากำลังจะกินอะไรบางอย่างอยู่จบตอนที่6ภาพได้ตัดมาที่เซจิที่กำลังกินข้าวอย่างอร่อยนะครับแต่ว่าก็ได้มีมาสเตอร์เนี่ยล่อนสะโพกให้ดูซะงั้นเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่ามีใครที่ไหนมาล่อนสะโพกตอนที่กำลังกินข้าวอยู่กันละเนี่ยซาเลียก็ได้ถามไปว่ามีอะไรหรอคะมาสเตอร์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าใช่แล้วเธอยังไม่มีม้ากันสินะมาสเตอร์ก็ยังได้บอกอีกว่าถ้าเป็นนักผจญภัยที่แรงสูงน่ะจะเป็นต้องมีม้านะเพื่อเป็นกำลังรบและเพื่อเอาไว้เดินทางไกลๆและเพื่อเอาไว้ขนของดังนั้นม้าจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมียังไงล่ะและเหนือสิ่งใดม้าก็คือคู่หูที่สายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับนักผจญภัยนะจากนั้นมาสเตอร์ก็ได้ควักแผนที่ออกมาจากกางเกงในเพื่อให้เซจิเดินทางไปซื้อม้ามานะครับโถเอ้ยเอาออกมาจากตรงไหนกันละเนี่ยในตอนนี้เซจิก็ได้เดินทางมาซื้อม้าคนเดียวนะครับเพราะซาเลียนั้นต้องไปช่วยงานที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะและโทเลียเนี่ยก็ต้องมีเควสที่ต้องไปทำอีกเยอะแยะนะและนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้เซจิต้องมาซื้อม้าคนเดียวนะครับเซจิก็ได้หยิบแผนที่ขึ้นมาดูแล้วก็ได้พูดออกมาว่าแผนที่นี้นี่มันอะไรกันเนี่ยจากนั้นเซจิก็ได้มาถึงที่หมายนะครับขอโทษนะครับพอดีว่าอยากจะซื้อม้านะครับเจ้าของร้านก็ได้พูดขึ้นมาว่ายินดีต้อนรับนะว่าแต่เธอมาเพื่อลงแข่งขันชิงถ้วยประจำเมืองอย่างนั้นหรอเซจิก็ได้ถามไปนะครับว่ามันคืออะไรหรอครับเจ้าของร้านก็ได้ตอบมาว่ามันคือการแข่งขันใช้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเผ่าม้าวิ่งรอบกำแพงเมืองมีทั้งการใช้อาวุธและสิ่งกีดขวางเพราะว่ามันอันตรายจึงมีการมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้ที่ได้อันดับต้นๆยังไงล่ะจากนั้นเจ้าของร้านก็ได้พาเซจิมาเดินดูม้าแต่ละตัวนะครับแล้วก็ได้บอกว่าทางร้านนั้นเรามีแต่ม้าดีๆทั้งนั้นเลยนะถ้าอยากชนะการแข่งขันก็ต้องใช้ม้าของพวกเราเนี่ยแหละเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่ายังไม่ได้บอกว่าจะลงแข่งสักหน่อยเลยนะเจ้าของร้านก็ได้แนะนำตัวที่เป็นม้ามังกรนะครับซึ่งมันก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับ1ในหมู่นักผจญภัยเลยส่วนนี้ก็เป็นม้าติ๊งต้องเห็นแบบนี้พลังม้าตัวเนี่ยเป็น2เท่าของม้ามังกรเลยนะแต่ถ้าหากฝึกดีๆก็ใช้งานได้ดีเลยนะในตอนนี้เซจิก็ได้ถูกพ่อค้าเนี่ยป้ายยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเจ้าของร้านก็ได้เอามือไปตบม้าติ๊งต้องเล่นๆนะครับทันใดนั้นเองม้าติ๊งต้องมันก็ได้ล้มลงไปนอนนะเจ้าของร้านก็ได้บอกว่ามันตายแล้วสินะพอม้าติ๊งต้องมันบ้าก็เลยตายง่ายสงสัยจะลืมหายใจแล้วตายน่ะตายเพราะพื้นต่างระดับเล็กน้อยโดนชนเบาๆก็ตายแม้การควบคุมผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็ทำให้มันเครียดถึงกับตายคาที่ได้เลยแต่ถ้าหากใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ตอนปลดปล่อยอารมณ์ออกมามันเจ๋งมากเลยนะเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันใช้เครื่องระบายอารมณ์ซะที่ไหนกันเล่าจากนั้นเจ้าของร้านก็ได้บอกเกี่ยวกับม้าพยศให้กับเซจิฟังนะเจ้าของร้านก็ได้บอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่มีใครเอามันอยู่เลยเพราะงั้นฉันจึงแนะนำเจ้านี่ให้ไม่ได้จากนั้นเจ้าม้าพยศนะครับก็ได้กระทืบเจ้าของร้านนะดูเหมือนว่าเจ้าม้าพยศมันจะโวยวายนะครับในตอนนั้นเองเซจิก็ได้เรียนรู้ภาษานะในตอนนี้เซจิก็ได้เข้าใจทุกภาษาในโลกใบนี้แล้วสิ่งที่เซจิได้ยินจากม้าพยศก็คืออย่าเอามือสกปรกนั่นมาแตะต้องตัวฉันนะไอขยะหัวล้านผู้ที่แตะต้องฉันได้มีแค่คนที่ฉันยอมรับเท่านั้นฟังจากเสียงและดูจากแววตาของม้าตัวนี้แล้วน่าจะเป็นตัวเมียนะครับม้าได้ถามเซจิไปว่านี่แกเป็นใครกันแกเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดด้วยอย่างนั้นเหรอถ้างั้นก็เข้ามาสิจากนั้นเซจิก็ได้เข้าไปในกรงนะครับแต่เซจิก็ได้โดนพลังอะไรบางอย่างไม่รู้ลอยผ่านหน้าไปซึ่งนั่นมันก็เป็นพลังที่รุนแรงเอามากๆเลยนะครับจากนั้นก็ได้มีเท้าลอยเข้ามาที่หน้าของเซจินะแต่ว่าเซจิเนี่ยก็ได้รับไว้ได้ทันนะครับเล่นเอาซะเจ้าม้าเนี่ยเขินไปเลยนะจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้จับเจ้าม้าพยศเนี่ยโยนเล่นเป็นลูกบอลเลยนะครับเจ้าม้าเนี่ยก็ได้ร้องไห้นะอย่าทำนะปล่อยฉันเถอะปล่อยฉันลงไปนะเซจิก็ได้ตอบไปว่าไม่ปล่อยหรอกถึงปล่อยก็อาจจะมาเตะฉันอีกก็ได้จากนั้นเจ้าม้ามันก็ได้ยอมแพ้เซจินะครับเจ้าม้าได้คุกเข่าลงและได้พูดขึ้นว่าฉันได้ตระหนักรับรู้ถึงพลังของคุณท่านแล้วค่ะเซจิก็ได้งงนะครับว่าเจ้าม้าเนี่ยกำลังพูดอะไรกันเจ้าม้าก็ยังได้บอกอีกว่า
ก่อนหน้านี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่เสียมารยาทค่ะคุณท่านคือเจ้านายที่เหมาะสมที่ฉันจะรับใช้ด้วยชีวิตค่ะเซจิมันก็ได้งงนะแต่เซจิก็ได้บอกไปว่าเข้าใจแล้วฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเจ้าม้าเนี่ยก็ได้บอกชื่อกับเซจิไปนะครับฉันชื่อลูลูเนะค่ะนายท่านจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้ขอซื้อลูลูเนะจากเจ้าของร้านนะครับแต่ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนลูลูเนะกระทืบไปนะครับจากนั้นลูลูเนะก็ได้ถีบไปที่คุณเจ้าของร้านอีกทีจากนั้นการซื้อขายก็ได้เสร็จสิ้นนะครับภาพได้ตัดมาในเมืองตอนนี้เซจิก็ได้มาเดินกับลูลูเนะนะลูลูเนะก็ได้พูดขึ้นมาว่าโหสุดยอดไปเลยตั้งแต่ที่ฉันเกิดมานี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกมาข้างนอกจากนั้นลูลูเนะก็ได้กลิ่นอะไรหอมๆนะและทันใดนั้นเองท้องของลูลูเนะก็ได้ร้องออกมานะดูเหมือนว่าลูลูเนะเนี่ยจะหิวนะจากนั้นเซจิก็ได้บอกกับลูลูเนะไปว่าหาอะไรกินกันหน่อยไหมเดี๋ยวฉันซื้อให้เองเซจิก็ได้ไปซื้อของกินให้กับลูลูเนะนะครับลูลูเนะก็ได้พูดว่าช่างเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนอะไรแบบนี้จากนั้นเซจิกับลูลูเนะก็ได้ไปนั่งกินซาลาเปาระเบิดเนื้อกันนะครับดูเหมือนว่าจะอร่อยเอามากๆเลยล่ะนะลูลูเนะเธอก็ได้ขอสั่งอย่างอื่นเพิ่มด้วยนะครับตัดมาตอนที่เซจิกำลังเดินกับลูลูเนะนะครับลูลูเนะได้พูดขึ้นว่าเลี้ยงของอร่อยฉันแบบนี้ฉันรับรองว่าจะตอบแทนบุญคุณไปช่วยชีวิตเลยค่ะทันใดนั้นเองเซจิก็ได้หันไปเห็นเด็กสาวหูสัตว์นะครับดูเหมือนว่าเธอกำลังจะเถียงกับไอหัวเหลืองอยู่นะครับเซจิได้เข้าไปและพูดขึ้นว่าเดี๋ยวเธอไอหัวเหลืองมันก็ได้หันมาและพูดว่าอะไรของนายเนี่ยคนนอกอย่าเข้ามายุ่งจะได้ไหมเมื่อเด็กสาวหูสัตว์เห็นหน้าเซจินะครับเธอก็ได้นึกได้ทันทีเลยว่าเซจิเนี่ยเคยมาซื้อภาพวาดของเธอนะและดูเหมือนว่าไอหัวเหลืองเนี่ยมันจะยัดเยียดให้เด็กสาวเนี่ยลงแข่งการวาดภาพนะครับแต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่ค่อยอยากลงแข่งเท่าไหร่นะเพราะว่าเธอคิดว่าตัวเองนั้นเป็นแค่คนธรรมดาก็เลยไม่อยากที่จะลงแข่งและเด็กสาวคนนี้ก็ได้มีชื่อว่าเมย์นะครับจากนั้นไอหัวเหลืองมันก็ได้เข้ามาถามเซจิว่าซื้อรูปของเมย์ไปงั้นหรอถ้างั้นช่วยซื้อรูปของผมด้วยสิแต่มันก็ได้โดนเซจิเนี่ยปฏิเสธไปนะครับไอหัวเหลืองมันก็อยากให้เมย์ลงแข่งให้ได้นะครับเพราะว่าฝีมือของเมย์เนี่ยสุดยอดมากเลยเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าเมย์ฉันเองก็จะลงแข่งชิงถ้วยประจำเมืองเหมือนกันถ้าเกิดฉันได้อันดับต้นๆเมย์เองก็ต้องลงแข่งวาดภาพด้วยจะได้ไหมเมย์เธอก็ได้หน้าแดงนะครับและเมย์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าการแข่งชิงถ้วยประจำเมืองมันอันตรายไม่ใช่หรอคะไม่กลัวอย่างนั้นหรอคะเซจิก็ได้ตอบไปว่าถ้าพูดไม่กลัวก็คงจะโกหกแต่ถ้าคนอย่างฉันได้อยู่อันดับต้นๆแล้วก็เธอเองก็น่าจะมีความกล้าที่จะก้าวออกไปใช่ไหมยังไงก็ได้ลองก่อนแล้วค่อยเสียใจดีกว่านะจากนั้นนะครับไอหัวเหลืองก็ได้เอาของกินมาล่อนะไอหัวเหลืองได้บอกว่าถ้าได้อันดับ5ขึ้นไปแล้วก็จะได้กินของอร่อยอย่างเช่นปลาอันนี้ด้วยเมื่อลูลูเนะได้ยินอย่างนั้นลูลูเนะก็อยากที่จะลงแข่งให้ได้นะครับภาพได้ตัดมาที่วันแข่งขันวันนี้ก็ได้มีซาเลียกับโทเลียเนี่ยมาให้กำลังใจด้วยนะครับซาเลียก็ได้พูดขึ้นว่าลูลูเนะจังพยายามเข้านะโทเลียก็ได้บอกว่าพวกฉันจะให้กำลังใจจากแถวหน้านะเซจิก็ได้ตอบไปว่าได้เลยจากนั้นการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นนะครับดูเหมือนว่าจะมีคนมาเข้าร่วมเยอะเลยนะทันใดนั้นเองพิธีกรเธอก็ได้เข้ามาประกาศผลรางวัลนะครับรางวัลอันดับที่2ก็คือรูปภาพของฮูฮูสมบัติของท่านลุยเอตผู้นำหน่วยวันคิวรีเมื่อเซจิกับลูลูเนะได้เห็นของรางวัลเป็นรูปถ่ายเนี่ยก็ต่างพากันเงือบไปเลยนะเพราะพวกเขาไม่อยากได้นั่นเองส่วนรางวัลอันดับที่1ก็คือตั๋วที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับท่านลุยเอตและพวกวันคิวรีเป็นเวลา1วันเมื่อเซจิกับลูลูเนะได้เห็นของรางวัลอันดับ1กับอันดับ2ก็ยิ่งพากันเงือบไปใหญ่เลยนะครับทันใดนั้นเองเมย์กับไอหัวเหลืองก็ได้ปรากฏตัวมานะพวกเขาเนี่ยมาเพื่อที่จะให้กำลังใจกับเซจินะครับเมย์นั้นขอให้เซจิถอนตัวจากการแข่งขันดีกว่านะครับเพราะว่ามันอันตรายเกินไปเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ว่าใครก็กลัวก้าวแรกอยู่เสมอเพราะงั้นถึงต้องมีคนหนุนหลังไงจากนั้นเซจิก็ได้นึกถึงภาพของเพื่อนของเขานะครับในโลกก่อนนะครับจากนั้นการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นนะโดยกติกาก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนั้นสามารถเข้าเส้นชัยได้เป็นคนแรกและจะใช้สกิลหรือการต่อสู้หรืออะไรก็ได้นะครับเมื่อทุกคนออกตัวไปแล้วก็ได้มีม้าติงตองที่ไม่ยอมออกตัวนะครับดูเหมือนว่ากลุ่มคนพวกนี้จะโดนพ่อค้าคนนั้นป้ายยามาซะแล้วจากนั้นม้าติงตองก็ได้พากันตายนะตายเพราะเสียงปืนใหญ่ตัดมาที่การแข่งขันตอนนี้ก็ได้มีคนตกรอบไป20คนแล้วนะตัดมาทางฝั่งของเซจิตอนนี้ดูเหมือนว่าลูลูเนะเธอนั้นจะวิ่งไม่ออกนะครับเซจิก็ได้ถามเธอไปนะว่าเป็นอะไรไปหรือว่าไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าแล้วพวกเราก็ได้รู้นะครับที่ลูลูเนะวิ่งไม่ออกนั้นเป็นเพราะว่าเธอนั้นไม่ได้กินข้าวเช้ามานะครับเธอนั้นเตรียมท้องที่จะกินปลาตัวนั้นตัวที่ไอหัวเหลืองมันป้ายยามานั่นเอง
จากนั้นเซจิก็ได้หยิบผลไม้วิวัฒนาการออกมาจากคลังเก็บของนะและเซจิก็ได้ให้ลูลูเนะเนี่ยกินผลไม้วิวัฒนาการเข้าไปตัดมาที่การแข่งขันดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงคนนึงใช้ขุยเรียกพวกหมาป่าออกมาจัดการกับพวกที่แข่งกับเธออยู่นะครับพวกคุณลุงเนี่ยก็ได้ถึงกับหยุดชะงักไปเลยนะตัดมาทางฝั่งของเซจิในตอนนี้ลูลูเนะก็ได้คึกคักและวิ่งไวเป็นอย่างมากเลยนะในระหว่างที่พิธีกรเห็นพวกหมาป่าพวกนั้นเธอก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายก็เลยจะหยุดการแข่งขันนะแต่ทันใดนั้นเองพิธีกรก็ได้เห็นตัวอะไรไม่รู้กำลังวิ่งมาทางนี้ด้วยความเร็วสูงและนั่นก็คือเซจิกับลูลูเนะนะครับผู้คนในสนามเนี่ยก็ถึงกับต้องเชียร์เซจิกับลูลูเนะกันเลยนะลูลูเนะก็ได้กระโดดเข้าไปกลางดงของหมาป่านะครับแล้วก็ได้จัดการพวกหมาป่าเรียบเลยนะรวมถึงบอสของหมาป่าด้วยการถีบหรือเตะของลูลูเนะในครั้งเดียวก็สามารถจัดการพวกหมาป่าได้หมดแล้วเมื่อผู้แข่งขันคนอื่นๆเห็นความเก่งกาจของเซจิและลูลูเนะนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ต่างพากันยอมแพ้นะและผู้ชนะในการแข่งขันก็คือเซจินะครับผู้คนในสนามก็ต่างพากันยินดีกับเซจิและลูลูเนะนะครับที่ชนะการแข่งขันมาได้และเมย์ก็ได้มองเห็นภาพขึ้นมาแล้วและเธอก็จะลงแข่งขันการวาดภาพด้วยนะตัดภาพมาที่เซจิกับลูลูเนะเธอก็ได้เสียใจนะครับที่ไม่ได้รางวัลอันดับ5เธอเนี่ยก็ได้เสียใจมากเลยที่ไม่ได้กินของอร่อยอย่างเช่นปลาตัวนั้นเซจิเนี่ยก็ได้ปลอบใจลูลูเนะนะโดยการบอกไปว่าครั้งนี้อาจจะไม่ได้มาแต่ก็ยังมีโอกาสนะแถมเราก็ยังได้รางวัลอันดับ1มาด้วยนะแถมในโลกใบนี้ก็ยังมีของอร่อยอีกเพียบเลยนะวันนี้ขอบคุณที่พยายามนะลูลูเนะก็ได้เข้ามากระโดดกอดเซจินะครับแล้วก็ได้บอกกับเซจิไปว่าฉันจะเคารพรักไปชั่วชีวิตเลยค่ะจากนั้นลูลูเนะก็ได้วิวัฒนาการกลายเป็นเด็กผู้หญิงนะครับที่โคตรจะน่ารักเลยนะพร้อมกับซาเลียและโทเลียที่เปิดประตูเข้ามาเห็นพอดีนายท่านคะจบตอนที่7เอาละครับนางเอกคนที่3เนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะแล้วสุดท้ายใครจะเป็นภรรยาหลวงกันนะส่วนตัวผมเนี่ยคงคิดว่าเป็นซาเลียล่ะครับแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าใครเป็นภรรยาหลวงกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆหน่อยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าชอบใครที่สุดในเรื่องนี้ระหว่างซาเลียอันโทเลียแล้วก็ลิลิเนะที่เพิ่งออกมาตอนล่าสุดยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆหน่อยนะผมเนี่ยชอบอ่านคอมเมนต์เอามากๆเลยนะหลังจากที่ลูลูเนะวิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์นะครับก็ทำให้โทเลียกับซาเลียที่เห็นเซจิที่อยู่กับเด็กสาวเปลือยกายเนี่ยโมโหเลยนะหลังจากนั้นเซจิก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆให้กับทั้งโทเลียและซาเลียฟังนะครับแต่ดูเหมือนว่าโทเลียเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องผลไม้วิวัฒนาการด้วยนะครับซาเลียก็เลยได้บอกไปว่ามันมีจริงๆนะผลไม้วิวัฒนาการน่ะหลังจากนั้นซาเลียก็ได้แปลงร่างให้โทเลียได้ดูนะครับแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้บอกอีกว่าตัวเธอนั้นได้กินผลไม้วิวัฒนาการเข้าไปก็เลยกลายร่างเป็นมนุษย์ได้เมื่อโทเลียได้รู้ความจริงนะครับโทเลียเนี่ยก็ได้ช็อกหนักมากเลยนะแล้วหลังจากนั้นโทเลียก็ได้พาลูลูเนะไปช้อปปิ้งเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับหลังจากที่ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วลูลูเนะของพวกเราเนี่ยก็ได้โคตรน่ารักเลยนะครับในระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังพูดคุยกันเรื่องชุดของลูลูเนะนะครับก็ได้มี2 สาววันคิรีเนี่ยเดินเข้ามานะ2 สาวเนี่ยก็ได้ใส่กุญแจมืออะไรบางอย่างที่เป็นเวทมนต์กับเซจิเลยนะครับและดูเหมือนว่าจะพาตัวเซจิไปที่ไหนสักแห่งนะตัดภาพมาที่ดินแดนปีศาจตอนนี้ยายผมม่วงนมโตก็ได้เดินเข้ามาในปราสาทนะครับเพื่อมาเจอกับเหล่าหัวหน้ากองทัพปีศาจนะครับและในตอนนี้พวกเราก็ได้รู้ว่ายายผมม่วงนมโตเนี่ยเป็นหัวหน้ากองทัพจอมมารนะครับยายผมม่วงนมโตเนี่ยก็ได้มีชื่อว่าเลย่านะครับจากนั้นพวกเราหัวหน้าปีศาจก็ได้พูดคุยกันนะแต่ถ้าว่าก็ได้มีคนเดินเข้ามาในห้องและคนนั้นก็มีชื่อว่าลูเทียนะครับซึ่งลูเทียเนี่ยก็คือลูกสาวของจอมมารนะครับหรือก็คือผู้สืบทอดจอมมารนั่นแหละครับและคนที่มากับลูเทียเนี่ยมีชื่อว่าคายนะซึ่งไอ้คายเนี่ยมันก็เป็นข้ารับใช้ของจอมมารนะครับเมื่อคายมาถึงเนี่ยมันก็ได้พูดมากนะอารมณ์แบบว่าอยากขิงใส่พวกเพื่อนๆนะครับแล้วลูเทียเนี่ยก็ได้บอกให้คายนั้นอยู่เงียบๆก่อนแล้วสาเหตุที่ลูเทียเรียกประชุมเหล่าหัวหน้ากองทัพปีศาจเนี่ยก็เพราะว่าลูเทียนั้นอยากจะเป็นพันธมิตรกับพวกมนุษย์นะพอเหล่าหัวหน้ากองทัพปีศาจได้ยินอย่างนั้นก็ได้อึ้งในคำพูดของลูเทียเลยนะครับเมื่อคายได้ยินว่าลูเทียนั้นอยากจะเป็นพันธมิตรกับพวกมนุษย์มันก็ได้ไม่พอใจนะครับคายก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าพูดอะไรออกมานะท่านมันไม่ดีนะท่านรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมาจะไปเป็นพวกเดียวกับพวกมนุษย์ได้ยังไงกันไม่มีทางพวกเราเหล่าปีศาจถูกมนุษย์ฆ่ามาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ศตวรรษแล้วทำไมพวกเราถึงต้องไปเป็นพวกเดียวกับพวกมนุษย์ด้วยเราต้องอยู่เหนือพวกมันสิแล้วอีกอย่างพ่อของท่านน่ะท่านจอมมารน่ะถูกพวกมนุษย์ผนึกไว้นะครับแต่ว่าลูเทียก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของคายนะเพราะว่าลูเทียนั้นมีความตั้งใจที่จะอยู่อย่างเป็นมิตรกับพวกมนุษย์เพื่อที่จะจบสงครามที่ไม่จบไม่สิ้นนี้สักทีเมื่อจับมือกับพวกมนุษย์แล้วจะไม่เกิดสงครามขึ้นอีกเลยาก็ได้พูดขึ้นมาว่าคนของอาณาจักรที่ท่านลูเทียจะสานสัมพันธ์ด้วยนั้นมันฆ่าท่านเทพมังกรดำด้วยนะคะเมื่อเหล่าหัวหน้าได้ยินอย่างนั้นก็ได้พากันต่างตกใจไปเลยนะ
ที่ท่านเทพมังกรดำเนี่ยโดนจัดการว่าท่านเทพมังกรดำเนี่ยเก่งแบบสุดๆไปเลยนะในกองทัพของพวกมันภาพได้ย้อนกลับไปหลายวันเลย่าได้เข้ามาในดันเจี้ยนแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นของท่านเทพมังกรดำนะเลย่านั้นมีความสามารถอัญเชิญเทพมังกรดำได้นะครับแล้วเลย่าก็ได้รู้ความจริงจากท่านเทพมังกรว่าคนที่ชื่อเซจิเนี่ยได้จัดการกับเทพมังกรดำไปแล้วแต่ว่าเทพมังกรนั้นไม่มีความคิดที่จะต่อสู้อีกแล้วความมืดในใจของท่านเทพมังกรนั้นได้หมดไปแล้วเมื่อเลย่าเล่าจบแล้วก็ทำให้ลูเทียเนี่ยมั่นใจขึ้นมาว่าไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับพวกมนุษย์อีกแล้วต้องสานสัมพันธ์กันเท่านั้นและต้องสานสัมพันธ์กันมากกว่าเดิมอีกแต่ไอ้คายเนี่ยมันก็ได้ยุยงให้ลูเทียเนี่ยยกเลิกการสานสัมพันธ์กับพวกมนุษย์นะเพราะมันต้องการที่จะต่อสู้กับพวกมนุษย์นั่นเองนะครับเมื่อเหล่าหัวหน้ากองบริษัทคนอื่นๆเห็นไอ้คายมันยุยงจนเกินไปพวกเหล่าหัวหน้าเนี่ยก็ได้ต่อว่าคายไปนะครับเหล่าหัวหน้าทุกคนก็ได้พยายามปกป้องลูเทียนะเพราะทุกคนเห็นด้วยกับลูเทียที่จะสานสัมพันธ์กับมนุษย์และจบสงครามบ้าๆนี้ซะซึ่งมันก็ทำให้ไอ้คายเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากแล้วมันก็ได้วิ่งหนีไปนะครับภาพได้ตัดกลับมาที่ห้องประชุมตอนนี้ทุกคนก็ได้ยินขึ้นและสาบานว่าจะติดตามและคอยรับใช้ลูเทียต่อไปไม่ว่าลูเทียจะตัดสินใจยังไงก็ตามตัดมาที่ไอ้คายนะครับมันก็ได้พูดคนเดียวว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแผนการทั้งหมดที่มันทำมาจะพังไม่เป็นท่าอย่างแน่นอนซึ่งในตอนนี้มันก็ได้วางแผนอะไรบางอย่างนะครับซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างแน่นอนเลยภาพได้ตัดไปที่เซอิจิคอเดียได้บอกว่าที่นี่คือเมืองหลวงอาณาจักรอาเซลเซอิจิก็ได้พูดขึ้นว่าสุดยอดเลยสวยสุดๆไปเลยนะแล้วเซอิจิก็ได้พูดอีกว่าแต่ว่าจะบอกได้หรือยังครับคอเดียก็ได้ถามเซอิจิไปว่านายคือผู้ชนะการแข่งขันชิงถ้วยรางวัลประจำเมืองใช่ไหมเซจิก็ได้ตอบไปว่าแล้วไงเล่าลอน่าก็ได้บอกว่าจำไม่ได้หรือไงผู้ชนะจะได้รับสิทธิ์ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวกเราวันคิรี1 วันน่ะเซจิก็ได้ถามไปว่าแค่นั้นถึงก็ต้องจับกุมกันเลยเหรอลอน่าก็ได้ตอบไปว่าเห็นแบบนี้พวกเราก็ไม่ได้ว่างกันหรอกนะจ๊ะแล้วลอน่าก็ได้ชู2 นิ้วออกมานะเซจิก็ได้บอกไปว่าไม่ต้องมาชูนิ้วเลยเอานี่ออกไปนะคอเดียก็ได้พูดขึ้นว่าเข้าใจแล้วแล้วก็ไปปลดเวทมนต์ที่มือออกนะเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่าในที่สุดฉันก็เป็นอิสระแล้วหลังจากนั้นลอน่าก็ได้พูดว่าอย่างที่เห็นที่นี่คือสนามฝึกซ้อมของอาณาจักรวินบูกไหนๆก็พูดแล้วที่นี่มีการวางเขตแดนที่ไม่สะเทือนสักนิดแม้กองกำลังเวทจะไล่เวทมนต์อย่างสุดกำลังคอเดียก็ได้พูดว่าก็นะถึงท่านลุยเอสไม่ยอมให้ทำแบบนี้ก็เถอะเซจิก็ได้ถามไปว่าท่านลุยเอสที่ว่าเนี่ยเป็นคนน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับลอน่าก็ได้ตอบไปว่าไม่ใช่แค่น่ากลัวยักษ์เลยแหละคอเดียก็ได้ถอนหายใจเลยนะแล้วก็พูดต่อว่าพอดีเลยเซจิคุงดูนั่นสินั่นคือการฝึกซ้อมของพวกเราวันคิรีลอน่าก็ได้พูดต่อว่าแต่ท่านที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือท่านลุยเอทหัวหน้าของพวกเราเองเซจิก็ได้มองไปที่ท่านลุยเอทนะแล้วก็พูดว่าโอ้กุหลาบแวร์ซายนี่มันอะไรกันลอน่าก็ได้พูดต่อว่าดูให้ดีนะเพราะมันจะจบในพริบตาเลยแหละแล้วพวกเขาก็ได้ต่อสู้กับลุยเอทกันนะครับแต่เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับทุกคนก็ได้นอนกองที่พื้นเลยนะเซจิก็ได้พูดว่าเร็วมากเลยมองไม่ทันเลยนะเนี่ยแล้วก็ได้พูดในใจอีกว่าถึงจะใช้สกิลดวงตาแห่งจิตก็มองไม่ทันเลยนะลุยเอทก็ได้พูดขึ้นว่าความเร็วเพิ่มขึ้นก็จริงแต่การตวัดดาบนี่ยังซื่อตรงเกินไปดังนั้นขอให้ฝึกฝนเพิ่มขึ้นด้วยและทุกคนก็ได้พูดขึ้นมาว่าขอบคุณมากเลยค่ะท่านลุยเอทจากนั้นลุยเอทก็ได้เดินมาที่พวกเขา3 คนนะครับแล้วก็ได้พูดกับลอน่าและคอเดียว่าทั้ง2 คนกลับมาแล้วเหรอคอเดียก็ได้ตอบไปว่าค่ะพามาแล้วค่ะลอน่าก็ได้พูดว่าสมบูรณ์แบบสุดๆไปเลยค่ะลุยเอทเนี่ยก็ได้หันมาถามเซจิว่าคุณคือเซจิเหรอคะเซจิก็ได้ตอบไปว่าครับลุยเอทก็ได้พูดขึ้นว่าฉันคือผู้นำวันคิรีแห่งอาณาจักรวิลบูแห่งนี้ลุยเอทบันเซ่ค่ะเซจิก็ได้ตอบไปว่ายินดีที่ได้รู้จักครับพร้อมกับยื่นมือออกไปทักทายลุยเอทก็ได้ยื่นดาบออกไปจับแทนมือและบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักแล้วลุยเอทเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่างั้นมาจำลองการต่อสู้กันเลยเถอะค่ะเซจิก็ได้ถามไปว่าขอกลับได้หรือเปล่าครับจากนั้นลุยเอทก็ได้เดินออกไปนิดนึงแล้วก็พูดว่าเอาละเริ่มแล้วนะคะเซจิเนี่ยก็ได้ตกใจเลยนะครับแล้วก็ได้ตอบไปว่าเดี๋ยวก่อนลุยเอทเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแค่ดาบไม้เท่านั้นค่ะเซจิก็ได้ตอบไปว่าเดี๋ยวก่อนสิภาพได้ตัดไปที่พวกรุ่นพี่ของพระเอกนะครับซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็คือรุ่นพี่คานาสึกินะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้ถูกวาร์ปมาที่โรงเรียนอะไรบางอย่างนะตามที่ไอพ่อมดเมื่อหลาย EP ก่อนมันบอกว่าจะเอาเหล่าผู้กล้ามาฝึกที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับในระหว่างที่เดินกันอยู่นะครับพวกคานาสึกิเนี่ยก็ได้ไปเจอกับพวกรุ่นพี่อีกกลุ่มหนึ่งนะพวกมันก็ได้บอกว่าฉันไม่ค่อยชอบขี้หน้าพวกแกเลยว่ะมาสู้กับฉันเถอะหรือว่าจะแข่งกันล่าปีศาจก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นไอหัวโจกคนนึงเนี่ยมันก็ได้เดินเข้ามาขู่คานาสึกินะแต่มันก็ได้โดนคานาสึกิเนี่ยตบไป1 ดอกนะครับจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกันนะและหนึ่งในหัวโจกพวกมันเนี่ยมันก็ได้บอกว่าจะต้องแก้แค้นให้ได้ตัดกันมาที่เซจิตอนนี้เซจิกับลุยเอทก็ได้สู้กันนะครับลุยเอทได้กระหน่ำโจมตีมาที่เซจินะแต่ว่าเซจิเนี่ยก็ได้หลบได้ทั้งที่มองไม่เห็นเลยนะครับจนในที่สุดลุยเอทเนี่ยก็ได้ชื่นชมเซจินะครับที่สามารถหลบได้ที่ผ่านมายังไม่มีใครสามารถหลบได้มากขนาดนี้เลยคนอื่นๆเนี่ยก็ได้ชมเซจินะที่เซจิเนี่ยหลบได้ทั้งหมด
ทั้งที่น่าจะลงไปนอนกับพื้นตั้งนานแล้วหลังจากนั้นลุยเอตก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่เซจิแบบเอาจริงเอาจังนะครับด้วยรวมมิตรกระบวนท่านะครับแต่ว่าเซจิก็ได้เรียนรู้สกิลและอัปเกรดสกิลดวงตาและสกิลตัวจับศัตรูนะครับซึ่งมันก็ทำให้ทั้ง2สกิลเนี่ยกลายเป็นสกิลดวงตาโลกานะครับความสามารถก็คือทำให้สามารถมองเห็นและหลบการโจมตีได้ทั้งหมดนะครับและสุดท้ายเซจิก็สามารถชนะลุยเอตได้แบบงงๆคนอื่นๆก็ต่างพากันอึ้งไปเลยนะครับที่ลุยเอตอัจฉริยะแพ้ให้กับคนไร้นามอย่างเซจิจากนั้นลุยเอตก็ได้คุกเข่าลงและเรียกเซจิว่าท่านอาจารย์ภาพได้ตัดมาที่รันเซตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับว่ารันเซเนี่ยคือพระราชาของอาณาจักรนี้ในระหว่างที่รันเซกำลังจะไปอาบน้ำนะก็ดูเหมือนว่าจะมีใครรอบเข้ามาในวังนะครับภาพได้ตัดกลับไปที่เซจิคอเดียได้ขอบคุณกับเซจินะครับที่สามารถชนะลุยเอตได้เพราะว่าลุยเอตนั้นเป็นอัจฉริยะนะครับไม่เคยแพ้ให้กับใครเลยแต่เซจิก็ทำให้ลุยเอตเนี่ยหลุดพ้นจากคำว่าอัจฉริยะได้นะลุยเอตเนี่ยสามารถก๊อปปี้ท่าต่างๆจากการดูการต่อสู้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ลุยเอตก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์อะไรได้เลยสักอย่างนะเอาง่ายๆนะครับวิชาดาบเนี่ยโนวันของโลกเลยแต่ใช้เวทมนต์ไม่ได้นะครับในระหว่างที่เซจิกับคอเดียคุยกันนะครับลุยเอตก็ได้เดินเข้ามานะแล้วขอโทษเซจิที่ไปเรียกเซจิว่าอาจารย์ทั้งที่เซจิยังไม่ได้ยอมรับลุยเอตเนี่ยเป็นลูกศิษย์เลยและหลังจากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับไปในอดีตนะในตอนที่ลุยเอตเนี่ยยังเป็นเด็กนะครับลุยเอตเนี่ยเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กๆเลยนะเพียงฟันดาบครั้งเดียวก็สามารถทำให้สิ่งที่อยู่รอบๆเนี่ยพังได้เลยและการต่อสู้กับเหล่าอัศวินก็ไม่มีใครสู้กับลุยเอตได้เลยนะครับทุกคนต่างยอมแพ้ให้กับลุยเอตนะซึ่งทั้งหมดนั้นมันก็ทำให้ลุยเอตเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้ามาทักทายหรือเอาง่ายๆก็ไม่มีเพื่อนนั่นแหละครับแต่หลังจากที่เจอกับเซจิอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะครับจากนั้นลุยเอตกับคอเดียก็ได้พากันกอดกันแล้วซึ้งนะเซจิเนี่ยก็ได้เข้าใจนะครับเพราะเซจิก็ไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเหมือนกันมีแต่เพื่อนต่างโรงเรียนซึ่งเพื่อนต่างโรงเรียนก็เป็นพวกรุ่นพี่คณะสกินะครับหลังจากนั้นลุยเอตก็ได้ขอเป็นลูกศิษย์กับเซจินะแต่เซจิก็ได้บอกไปว่าผมสอนอะไรไม่ได้หรอกทันใดนั้นเองเซจิก็ได้รับสกิลการชี้แนะเฉยเลยจากนั้นลุยเอตกับเซจิก็ได้กำลังจะไปฝึกกันต่อนะครับแต่ทว่าคนรับใช้ก็ได้มาบอกว่าพระราชาเนี่ยหายตัวไปลุยเอตก็ได้บอกให้เซจินั้นกลับไปก่อนเดี๋ยวเรื่องพวกนี้เขาจะเป็นคนจัดการกันเองเซจิก็อยากจะช่วยนะแต่ลุยเอตก็บอกว่าเซจินั้นเป็นคนนอกเลยอยากจะให้เซจินั้นกลับบ้านไปก่อนเมื่อทุกคนไปค้นหาพระราชากันแล้วเซจิก็ได้ลองใช้สกิลใหม่นะดวงตาแห่งโลกาหรือก็คือเนตรสีขาวนั่นแหละค้นหาพระราชาแล้วก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างจบตอนที่8เมื่อเซจิใช้สกิลดวงตาแห่งโลกาก็ได้เห็นคนหนึ่งนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นนักลอบสังหารที่เป็นเด็กนะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าแล้วชีวิตต่างโลกของผมมันจะเป็นยังไงเนี่ยเจ้านี่เร็วไม่ใช่เล่นเลยแล้วเซจิก็ได้อ่านประวัติของน้องคนนั้นนะน้องชื่อว่าโอลิก้าคัมเมเลียอายุ8 ขวบแถมยังเป็นเด็กผู้หญิงอีกด้วยสถานะข้ารับใช้หมายความว่าเป็นทาสของใครสักคนเหรอมาทางนี้แล้วจากนั้นคาเมเลียเนี่ยก็ได้ลงมาจากฝ้าเพดานนะเซจิก็ได้พูดว่าโหดูแล้วให้ความรู้สึกเป็นนักฆ่าจริงๆด้วยสินะคาเมเลียก็ได้ถามไปว่าทำไมแล้วคาเมเลียเนี่ยก็ได้บอกว่าจงตายซะแล้วก็ได้โจมตีมาที่เซจินะครับแต่เซจิเนี่ยก็ได้หลบเอาไว้ได้แล้วก็พูดกลับไปว่าเจ๋งไม่เบานี่หลังจากมีดเล่มแรกก็คว้างเล่มที่2ตามมาเลยสินะของแบบนี้มันอันตรายนะสำหรับเด็กขอยึดไว้แล้วกันนะจากนั้นตัวของเซจิก็ได้เปิดใช้งานสกิลสะท้อนทำให้มีดเนี่ยมันโจมตีกลับไปหาคาเมเลียนะครับแล้วเซจิเนี่ยก็ได้ตกใจมากเลยตะโกนไปว่าอันตรายหลบเร็วแต่มีดทั้ง2เล่มก็ไปโดนเสื้อคลุมของน้องนะทำให้ตัวของคาเมเลียเนี่ยไปติดอยู่กำแพงนะครับเซจิที่เห็นแบบนั้นก็โล่งอกนะแล้วพูดไปว่าโทษทีนะแล้วเซจิเนี่ยก็ได้พูดในใจว่าเกือบไปแล้วสกิลป้องกันการสะท้อนนี่หรอร่างกายดันตอบสนองเองซะได้คาเมเลียก็พูดว่าของพันนี้แล้วก็เอาตัวเองเนี่ยหลุดออกมาจากกำแพงนะแล้วเซจิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจว่าเด็กคนนี้เป็นนักลอบสังหารนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจากนั้นเซจิก็ได้ถามอะไรสักอย่างกับคาเมเลียไปนะครับแต่ยังไม่ทันได้ถามเลยคาเมเลียเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีเซจิอีกรอบหนึ่งแต่ก็เหมือนเดิมนะครับเซจิก็ได้หลบได้แล้วเซจิเนี่ยก็ได้เอามือฟาดไปที่ก้านคอของคาเมเลียนะเพื่อให้สลบลงไปแล้วก็อุ้มคาเมเลียขึ้นมาเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าทำไมเด็กเล็กขนาดนี้ถึงได้ทำร้ายพระราชากันนะแล้วจากนั้นก็ได้มีเสียงของลุยเอตนะครับตะโกนมาว่าอาจารย์เซจิก็พูดว่าทุกคนตัวจริงของนักลอบสังหารคือเด็กคนนี้ล้อหน้าก็ได้ถามไปว่าล้อเล่นใช่ไหมเด็กผู้หญิงอายุเท่านี้เป็นนักลอบสังหารเนี่ยนะเซจิก็ได้ตอบไปว่าผมเองก็ไม่อยากที่จะเชื่อเหมือนกันทุกคนเนี่ยก็ได้อึ้งไปเลยนะครับลุยเอตก็ได้พูดขึ้นมาว่าล้อหน้ารบกวนสอบปากคำเธอคนนี้ด้วย
แล้วนาก็ได้ตอบไปว่าค่ะวางใจไว้ได้เลยเซจินะครับก็ได้งงนะแล้วก็ได้ถามไปว่าสอบปากคำล้อหน้าน่ะหรอลุยเอ็ดก็ได้ตอบไปว่าเห็นแบบนี้ล้อหน้าเป็นเจ้าหน้าที่สอบปากคำระดับสูงของประเทศนี้เชียวนะล้อหน้าก็ได้บอกว่าวางใจได้เลยค่ะนานๆที่จะได้แสดงฝีมือสักทีเซจิก็ได้พูดไปว่าสอบปากคำอย่าบอกนะว่าคอเดียก็ยังบอกอีกว่าล้อหน้านั้นยังเป็นคนเดียวที่เชี่ยวชาญหลักสูตร SM ของท่านหญิงเอลิสคนนั้นด้วยแล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปตอนที่เธอฝึกหลักสูตร SM กับเอลิสนะก็เหมือนว่าธาตุที่เธอเอามาทรมานก็คือกิลมาสเตอร์นะครับจากนั้นล้อหน้าเนี่ยก็ได้ใช้อะไรบางอย่างนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรเสียบเข้าไปที่ตูดของมาสเตอร์นะครับล้อหน้าเนี่ยก็บอกไว้ว่าดังอีกค่ะร้องให้ดังกว่านี้อีกแล้วจากนั้นกิลมาสเตอร์ก็ได้ร้องให้เลยนะแล้วก็บอกไปว่ากล้ามเนื้อหูรูดได้ทำงานแล้วเซจิก็ได้ตอบไปว่าดูท่าทางสนุกดีนะคอเดียก็ได้ถามไปว่าแต่เซจิคุงยังอยู่อีกเหรอเนี่ยเซจิก็ได้ตอบไปว่ายังไงก็เป็นห่วงพระราชาน่ะท่านปลอดภัยดีไหมครับลุยเอ็ดก็ได้ตอบไปว่าฝ่าบาทเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยเซจิก็ได้ตกใจเลยนะครับลุยเอ็ดก็ได้พูดต่อว่าอาวุธที่เด็กคนนั้นใช้ทำร้ายพระราชาเป็นมีดต้องสาบและคำสาปของมีดนี้คือนิทาชั่วนิรันดร์ก็คือหลับตลอดกาลนะครับถ้าถูกทำร้ายด้วยสิ่งนี้สุดท้ายแล้วจะไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ไปอีกเป็นครั้งที่2เซจิก็ได้พูดว่านิทาชั่วนิรันดร์งั้นเหรอล้อหน้าก็ยังได้บอกอีกว่าตอนนี้ยังไม่มีวิธีที่จะถอนคำสาปนี้ได้ลุยเอ็ดก็พูดว่าทำไงดีถ้าฝาบาทไม่ฟื้นขึ้นมาจะทำยังไงล่ะแล้วทุกคนเนี่ยก็ได้ร้องไห้ออกมานะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่ารู้สึกอยากหาทางช่วยจังวิธีถอนคำสาปของอันเองก็ไม่ได้เป็นการถอนคำสาปแต่เป็นการให้ผลของมันกลับตรงกันข้ามแล้วเซจิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าจริงสิทุกคนช่วยพาผมไปหาพระราชาทีพอเซจิมาถึงนะครับเซจิก็ได้ตกใจเลยนะว่าคุณรันเซเนี่ยคือพระราชาเพราะเขาเนี่ยเคยเจอที่บาร์แห่งหนึ่งแล้วนะครับและเซจิเนี่ยก็ได้เห็นพิษที่มันอยู่ในร่างกายของคุณรันเซนะครับลุยเอ็ดก็ได้ถามไปว่าอาจารย์รู้จักฝ่าบาทด้วยเหรอคะเซจิก็ได้ตอบไปว่าก็นิดหน่อยนะเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นพระราชาเราคงไม่ได้พูดจาอะไรไม่ดีไปใช่ไหมจากนั้นก็ได้มีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าเจ้าเองงั้นเหรอคนที่อาจจะช่วยฝ่าบาทตื่นขึ้นมาได้ลุยเอ็ดก็ได้บอกว่าอาจารย์ขอแนะนำให้รู้จักค่ะพี่ชายของฉันฟูโรริโอบันเซทำงานในตำแหน่งหัวหน้าหน่วยเวทมนต์ของอาณาจักรเราเซจิก็ได้พูดว่าผมชื่อว่าเซจิครับแล้วอาการป่วยของพระราชาเป็นยังไงบ้างล่ะบันเซก็ได้ตอบไปว่าแม้ว่าบาดแผลจะรักษาหายด้วยเวทมนต์ฟื้นฟูแต่ไม่สามารถยับยั้งการกัดกินของคำสาปได้ต้องขออภัยด้วยขอหน้าก็ได้บอกว่าแม้ว่าจะได้รับการรักษาด้วยเวทมนต์ฟื้นฟูของหัวหน้าแล้วแต่ก็ไม่สามารถถอนคำสาปได้นี่บันเซก็บอกอีกว่าเซจิคุงขอโทษนะแต่ช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมและทุกคนเนี่ยก็ได้พูดว่ารบกวนด้วยครับรบกวนด้วยครับเซจิก็ได้บอกไปว่าเงยหน้าขึ้นเถอะทุกคนผมจะลองทำอะไรสักอย่างดูครับบันเซก็พูดว่าเป็นพระคุณอย่างมากเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าถึงจะไม่มีวิธีถอนคำสาปแต่ก็สร้างมันขึ้นมาได้นี่เวทจัดการคำสาปแล้วก็ได้เปิดใช้งานสกิลสร้างเวทมนต์นะครับเซจิเนี่ยก็ได้เริ่มทำการสร้างเวทมนต์นะก่อนอื่นก็ต้องจินตนาการภาพให้ชัดเจนก่อนภาพที่ชัดเจนแล้วก็ได้จินตนาการถึงอะไรก็ไม่รู้นะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าอะไรกันเนี่ยว่าแต่คำสาปมันคืออะไรกันล่ะแล้วก็ได้เห็นภาพอะไรไม่รู้นะครับเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าไงภาพอย่างอื่นถึงผุดขึ้นมาได้ซะล่ะยังไงซะถ้าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้การแน่จากนั้นเซจิก็ได้ลองจินตนาการอีกรอบนะครับภาพจินตนาการที่ทำให้ดีขึ้นจงดีขึ้นจงดีขึ้นแล้วเซจิก็ได้พูดว่าจงดีขึ้นออกมานะครับทุกคนเนี่ยก็ได้งงเลยนะเซจิเนี่ยก็ได้ตกใจแล้วพูดในใจว่าเผลอหลุดปากออกมาจนได้แล้วจากนั้นเซจิก็ได้สร้างเวทมนต์พลิกกลับจงดีขึ้นสำเร็จนะครับแล้วคำสาปนี้ทาโชนิรันนะครับก็ได้พลิกกลับกลายเป็นคำสาปอีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งมันก็คือพลนามัยสมบูรณ์ชั่วนิรันดร์แล้วคุณรันเซหรือพระราชาเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมานะครับคุณรันเซก็ได้พูดขึ้นว่าทำไมฉันถึงมานอนอยู่ได้ล่ะแล้วก็ได้ลุกขึ้นมาทุกคนเนี่ยก็ได้ดีใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับบันเซก็ได้บอกกับพระราชาไปว่าอาจารย์เซจิเนี่ยสามารถแก้คำสาปได้อย่างง่ายดายเลยพะยะค่ะเซจิเนี่ยก็ได้ตอบว่าไม่หรอกไม่ได้ทำอะไรถึงขนาดนั้นหรอกครับพระราชาเนี่ยก็บอกว่างั้นหรอขอบใจที่ช่วยนะจะต้องให้รางวัลอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนแล้วสินะเซจิก็ได้พูดว่ารางวัลอะไรกันครับลุยเอ็ดเนี่ยก็ได้ตอบว่าอาจารย์การที่อาจารย์ได้ช่วยชีวิตของราชาอาณาจักรนี้ก็เท่ากับว่าได้ช่วยพวกเราที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ทุกคนค่ะไม่ต้องเกรงใจไปหรอกค่ะพระราชาเนี่ยก็ได้บอกว่าก็ตามนั้นแหละเซจิฉันจะให้สิ่งใดก็ตามที่ฉันทำได้ในฐานะราชาอาณาจักรนี้เซจิก็ได้มานั่งคิดสักพักนะครับแล้วก็พูดขึ้นว่างั้นขอแค่อย่างเดียวแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ราชอาณาจักรแห่งหนึ่ง
นั่นก็คือราชอาณาจักรที่พวกรุ่นพี่ของเซจิถูกเคลื่อนย้ายมานะครับซาเคียก็ได้ถามฟาบาทว่าผู้กล้าทุกคนที่ถูกเคลื่อนย้ายมาที่นี่เนี่ยไปไหนกันแล้วเฮริโอก็ได้ตอบไปว่าชักจะกำเริบเสบสารแล้วนะซาเคียฟาบาทก็ได้บอกไปว่าพวกท่านน่ะเหรอถ้าเรื่องพวกนั้นข้าส่งไปที่โรงเรียนเวทมนต์บาบาโดแล้วเพื่อพวกเรานั่นน่ะแล้วซาเคียเนี่ยก็ได้อึ้งไปเลยนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่โรงเรียนบาบาโดกำลังจะปรึกษาเรื่องที่พวกเขาถูกเอามาทิ้งไว้ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับแล้วก็มีเด็ก3คนเนี่ยเข้ามาทักทายพวกคณะสกินะแล้วเสื้อเทาคนนี้มีชื่อว่าโทโกเรนนะครับเสื้อแดงคนนี้มีชื่อว่าซึโยชินะเสื้อฟ้ามีชื่อว่ามาซายะนะครับแล้วมาซายะก็ได้พูดว่าอย่าจ้องตาเขม่งแบบนั้นสิคณะสกิอุตส่าห์สวยขนาดนี้เสียของหมดเลนก็ได้ถามว่าแล้วตกลงกำลังคุยอะไรกันงั้นเหรอคณะสกิก็ได้ตอบไปว่าไม่เกี่ยวกับพวกนายหลบไปซะซึโยชิเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมานะแล้วก็พูดว่าโอ๊ยน่ากลัวจังเลยแต่ว่าทำให้ผู้หญิงห้าวเป้งแบบนี้สยบก็ยอมสนุกดีนี่นาแล้วเคนจิเนี่ยก็ทำเหมือนว่าจะต่อยซึโยชินะซึโยชิก็พูดว่ามีปัญหาอะไรงั้นเหรอเคนจิกล้าปีนเกลียวรุ่นพี่ในชมรมงั้นเหรอฮะและทั้ง2คนเนี่ยก็จะต่อยกันนะครับแต่ว่ามาซายะก็ได้ห้ามไว้และพูดว่าเห็นไหมถ้าไม่รีบบอกว่าเมื่อกี้คุยอะไรกันแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีปัญหานะคณะสกิก็ได้ตอบไปว่าไอ้สว่างงั้นฉันจะบอกให้ก็ได้เรากำลังคุยกันถึงสาเหตุที่ผู้กล้าอย่างพวกเรากำลังถูกปล่อยทิ้งไว้ที่โรงเรียนแห่งนี้อยู่มาซายะก็ได้บอกว่าอะไรการเรื่องนั้นหรอกเหรอสาเหตุน่ะก็ต้องเป็นว่าพวกเราอยู่แล้วคณะสกิก็ได้อึ้งไปเลยนะครับแล้วมาซายะก็ได้พูดว่านั่นไงตาแก่ที่มีชื่อว่าเฮริโอก็บอกแล้วใช่ไหมแล้วพวกเขาก็ได้นึกถึงคำที่เฮริโอพูดนะเพื่อที่จะได้แสดงพลังของผู้กล้าให้เต็มที่มาซายะก็บอกว่ายังไงล่ะแล้วก็ได้หัวเราะออกมาเลนก็ได้พูดว่าพวกเราสามารถใช้เวทมนต์ที่สอนในโรงเรียนแห่งนี้ได้อย่างชำนาญทันทีซึโยชิก็ได้พูดไปว่านั่นก็เพราะว่าศักยภาพมันต่างจากพวกที่โง่อยู่ข้างนอกนั่นมาซายะก็ได้บอกไปว่าก็ตามนั่นแหละเพราะผู้กล้าหมายถึงผู้ที่แข็งแกร่งกว่ายังไงล่ะพวกเราก็แค่ใช้สิทธิ์ของโลกผู้ที่อ่อนแอก็ตกเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่งเท่านั้นคณะสกิก็ได้บอกไปว่าถึงอย่างนั้นพวกนายก็ทำเกินไปนะมาซายะก็ได้ยิ้มออกมาแล้วพูดว่าเอาเถอะตั้งใจเล่นบทคนดีต่อไปก็แล้วกันเคนจิเนี่ยก็ได้พูดว่าอะไรนะแล้วคณะสกิก็ได้พูดว่าพอแล้วเคนจิไปกันเถอะและพวกเขานะครับก็ได้เดินออกไปแล้ว3คนนี้ก็ได้หันไปมองแล้วก็ได้ยิ้มนะและภาพก็ได้ตัดมาที่บ่อน้ำร้อนในปราสาทนะครับเซจิก็ได้พูดว่าไม่นึกเลยว่าในปราสาทจะมีบ่อน้ำใหญ่ขนาดนี้รันเซก็ได้พูดว่าเซจิที่นี่คือความฝันของฉันล่ะเซจิก็ได้งงนะครับรันเซเนี่ยก็ได้บอกไปว่าช่วยฟังหน่อยได้ไหมแล้วภาพก็ได้ตัดมาทางลุยเอ็ดนะครับลุยเอ็ดก็ได้ถามลอน่าไปว่าสอบปากคำนักฆ่าเนี่ยรับลื่นดีไหมลอน่าก็ได้ตอบไปว่าไม่เลยค่ะเด็กคนนั้นไม่ยอมปริปากพูดอะไรออกมาเลยแต่ถ้าลุยเอ็ดคะผิวเนียนละเอียดแบบนี้สวยราวกับผ้าไหมเลยนะคะคอเดียก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะว่าไปเมื่อกี้สมแล้วจริงๆรางวัลที่เซจิคุงขอฟาบาทลอน่าก็ได้พูดว่าเท่มากเลยค่ะพระราชาผมไม่ต้องการรางวัลยิ่งใหญ่อันใดสิ่งที่ผมต้องการมีเพียงอย่างเดียวผมอยากให้ท่านลุยเอ็ดเป็นคู่ฝึกดาบเวทมนต์แล้วทุกคนก็พูดว่าน่าอิจฉาจังลุยเอ็ดก็ได้บอกว่าสมกับที่เป็นอาจารย์ของฉันลอน่าก็ได้บอกว่าสมกับที่เป็นเซจิผู้ชายที่ฉันคาดหวังไว้จะสนามฝึกซ้อมหรือว่าอะไรก็ตามใช้ได้เท่าที่ใจต้องการเลยคอเดียก็ได้พูดว่าก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อยแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ซาเลียที่กำลังแช่น้ำอยู่นะครับโทเลียเนี่ยก็ได้พูดว่านี่ซาเลียไม่ต้องเป็นห่วงเซจิหรอกนะซาเลียก็งงนิดหน่อยนะครับโทเลียก็บอกอีกว่าก็ที่ถูกวันคิรีที่มีแต่สาวสวยเนี่ยพร้อมหน้าแบบนั้นพาตัวไปไงลูเนก็ได้พูดว่านั่นสิคะนายท่านซาเลียก็ได้ถามไปว่าเป็นห่วงยังไงหรอโทเลียก็ได้ตอบไปว่าก็บอกแล้วไงไม่แน่นะอาจจะพาผู้หญิงคนใหม่กลับมาด้วยอีกก็ได้ลูเนเนี่ยก็เลยถามไปอีกว่าแบบนั้นคุณซาเลียไม่เป็นไรหรอคะซาเลียก็ได้ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกก็นั่นเซจินี่นาโทเลียก็ได้ถามกลับไปว่าเซจินี่หมายถึงยังไงกันซาเลียก็ได้ตอบไปว่าฉันน่ะเชื่อว่าไม่ว่าจะเมื่อไหร่เซจิก็สามารถผ่านมันไปได้อย่างน่าประหลาดและน่าสนใจถ้าถามฉันว่าทำไมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันลูเนก็พูดว่าคุณซาเลียแล้วโทเลียก็พูดว่าส่วนฉันไม่ว่ายังไงก็รู้สึกหึงอยู่ดีซาเลียก็ได้ถามไปว่าหึงอย่างนั้นหรอจากนั้นโทเลียก็ได้จินตนาการภาพนะครับลอน่าก็ได้พูดว่าเซจิคุงจะรังเกียจฉันไหมจากนั้นลอน่าก็ได้ยื่นปากเข้ามาจูบเซจินะครับแล้วคอเดียก็พูดว่าเซจิคุงฉันอยากได้ DNA ผู้ชายที่แข็งแกร่งแบบนายแล้วก็เอาปากมาจูบเซจิอีกครั้งนะครับแล้วโทเลียเนี่ยก็ได้พูดไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นฉันหยุดหึงไม่ได้แน่เว้ยโถเว้ยหึงเว้ยแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมานะครับแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่พระราชานะครับหรือรันเซก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่เซจิ
สักวันหนึ่งฉันน่ะอาจจะสร้างบ่อน้ำมวลชนในอาณาจักรแห่งนี้ไม่สิทั่วโลกเลยเซจิก็ได้ถามไปว่าทั่วโลกเลยเหรอครับรันเซก็ได้ตอบไปว่าในบ่อน้ำไม่ว่าจะพรมแดนหรือเผ่าพันธุ์ก็ไม่สำคัญไม่เกี่ยวว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าเผ่าปีศาจทุกคนจะเท่าเทียมกันหมดสักวันหนึ่งฉันอยากจะสร้างโลกที่มีผู้คนทั่วโลกหยุดทำสงครามกันแล้วก็มาเปลือยกายแช่น้ำพูดคุยกันแบบนี้เอาเถอะนั่นมันก็แค่ความฝันไร้สาระของฉันแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่อาณาจักรบาบาโดซาเคียได้ถามว่าเป็นความจริงเหรอที่ท่านส่งเหล่าผู้กล้าไปโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดฟาบาทก็ได้ตอบไปว่าถ้าจริงแล้วจะทำไมซาเคียก็ได้ถามไปว่าทำไมถึงทำแบบนั้นพวกเขายังไม่เก่งเลยแต่ซาเคียเนี่ยยังพูดไม่จบเลยนะครับฟาบาทก็ได้บอกว่าหุบปากเจ้าคนไร้มารยาทแล้วเฮลิโอเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าแกคิดจะขัดความคิดของฟาบาทงั้นหรือสุดท้ายพวกมันก็คือเบี้ยในกำมือเราซาเคียก็ได้ถามไปว่าเหล่าผู้กล้าคือเบี้ยในกำมืออย่างนั้นเหรอหากว่าพวกเขาคิดจะต่อต้านพวกเราขึ้นมาจะทำยังไงเฮลิโอก็ได้ตอบไปว่าพวกผู้กล้ากบฏงั้นเหรอไม่มีทางหรอกซาเคียก็ได้บอกไปว่าไงนะเฮลิโอก็พูดว่าข้าคือผู้ใช้เวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของอาณาจักรแห่งนี้และยังใส่กำไรสวามิภักดิ์แห่งเฮลิโอโลบาซาเคียก็ได้ถามไปว่ากำไรสวามิภักดิ์กันเหรอเฮลิโอก็ได้ตอบไปว่าถ้าพวกมันคิดจะถอดออกแล้วก็หัวมันได้ระเบิดออกมาแน่ซาเคียก็ได้พูดว่าเฮลิโอแกจากนั้นก็ได้มีธนูเข้ามาทางกระจกนะครับฟาบาทก็ได้พูดว่านั่นมันอะไรกันซาเคียก็ได้ตอบไปว่าการลอบทำร้ายใครบางคนพะยะค่ะเกรงว่าคนร้ายอาจจะเล็งฟาบาทอยู่ฟาบาทก็เลยบอกว่านี่ซาเคียมัวภาพอะไรอยู่รีบไปจับคนร้ายที่เล็งฆ่าเดี๋ยวนี้ซาเคียก็ได้ตอบกลับมาว่ารับคำบัญชาเฮลิโอฝากดูแลฟาบาทด้วยแล้วซาเคียเนี่ยก็ได้กระโดดออกไปนะครับเฮลิโอก็พูดว่าไม่น่าเชื่อฟาบาทถูกหมายหัวฟาบาทก็ได้โกรธนะครับแล้วก็พูดว่ามันเป็นใครที่ไหนกันหรือว่าจะเป็นพวกเผ่าปีศาจเฮลิโอก็ได้บอกไปว่าฟาบาทหมู่นี้ข้าได้ยินเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับปีศาจพะยะค่ะฟาบาทก็ได้ถามไปว่าอะไรนะเฮลิโอก็ได้ตอบไปว่าราชาลันเซแห่งอาณาจักรวินบุกที่อยู่ใกล้ๆคิดจะผูกมิตรกับพวกเผ่าปีศาจพะยะค่ะนี่มันชัดเจนว่าเป็นการเตรียมการกับพวกปีศาจเพื่อต่อกรกับฟาบาทไม่ใช่หรือพะยะค่ะฟาบาทก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็พูดว่าถึงอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรต้องห่วงข้าเตรียมที่จะรับมือเอาไว้แล้วเฮลิโอก็ได้ถามว่าไงนะขอรับฟาบาทก็ได้ตอบไปว่าเจ้าเองก็ไม่น่าจะเคยได้ยินชื่อเหมือนกันถ้าถูกหมายหัวครั้งหนึ่งแล้วนั่นคือครั้งสุดท้ายข้าได้ส่งนักฆ่าคนหนึ่งไปเป็นเพชฌฆาตแห่งเงามืดแล้วฟาบาทก็ได้พูดอีกว่าข้าจะให้มันได้ลิ้มรสถึงความอัปยศที่ข้าเพิ่งได้รับเฮลิโอก็ได้ตอบไปว่าสมกับเป็นฟาบาทจริงๆแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เซจิกำลังนอนอยู่นะครับแล้วก็ได้มีใครบางคนเนี่ยมาเรียกเซจินะพอเซจิลืมตาตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับซาเลียโทเลียแล้วก็ลูลูเนะนะครับแล้วเซจิก็ได้พูดว่าเอ๊ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอบันเซก็ได้บอกว่าเราคนผู้นี้ต้องการที่จะพบกับเซจิน่ะโทเลียก็ได้พูดไปว่าแฮมซาเลียแล้วก็เอาแต่เป็นห่วงเซจิตลอดเลยซาเลียเนี่ยก็ได้งงเลยนะแล้วก็ได้พูดว่าอะไรกันโทเลียก็ได้บอกไปว่าพอคิดว่าเซจิต้องถูกสาวสวยแห่งวันคิวรีลอดล้อมก็หยุดหึงไม่ได้เลยล่ะซาเลียก็ได้ถามไปว่าเรื่องนั้นโทเลียเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอโทเลียก็ได้ตอบไปว่าฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นสักหน่อยเซจิก็ได้หัวเราะออกมานะครับจากนั้นก็ได้มีเสียงลูเอะตะโกนขึ้นมาว่าอาจารย์ซาเลียก็ได้พูดว่าว้าวคนสวยลูเน่ก็ได้บอกว่ากลิ่นหอมของดอกไม้เลยนะเนี่ยโทเลียก็ได้โกรธและพูดว่าเซจิได้สาวสวยแบบนี้มาอีกแล้วสินะเซจิก็ได้ตอบไปว่าไม่ใช่นะเธอคือลูเอะเป็นหัวหน้าของวันคิรีโทเลียก็ได้ถามไปว่าอัศวินแห่งดาบคนนั้นน่ะหรอลูเอะก็ได้พูดว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะขอบคุณที่ช่วยดูแลอาจารย์เสมอมานะคะซาเลียก็พูดว่าฉันชื่อว่าซาเลียเป็นเจ้าสาวของเซจินะคะบันเซก็พูดว่าไม่เบาเลยนะเซจิคุงมีคู่ชีวิตที่น่ารักขนาดนี้อยู่ด้วยเซจิก็ได้ตอบไปว่าก็นะโทเลียก็ได้บอกไปว่าส่วนฉันชื่อว่าอันโทเลียแกมค่ะเป็นแฟนของเซจิคุงค่ะบันเซก็ได้ตกใจเลยนะเอ๊ะคนนี้เป็นแฟนงั้นเหรอเซจิก็ได้ตอบไปว่าคือว่าลูลูเนะก็ได้บอกไปว่าส่วนฉันชื่อว่าลูลูเนะเป็นข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์อุทิศทั้งกายและใจให้นายท่านค่ะเบิร์นเซก็ได้พูดว่าข้ารับใช้งั้นเหรอเซจิก็ได้บอกไปว่านี่มันเป็นการแนะนำตัวอะไรกันเนี่ยบันเซก็ได้พูดว่ามีทั้งแฟนทั้งข้ารับใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะเซจิคุงเซจิก็ได้ตอบไปว่าไม่หรอกลุยเอ็ดก็ได้พูดไปว่าอาจารย์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะที่มีอาจารย์อย่างท่านบันเซก็ได้บอกว่าสมกับเป็นเซจิคุงจริงๆ
ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นคงโดนถล่มจนขยับตัวไปไหนไม่ได้แล้วเซจิเนี่ยก็ได้เหงื่อตกเลยนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นในใจว่าภาพลักษณ์ของฉันมันเป็นยังไงกันไปแล้วเนี่ยแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ล้อหน้าที่กำลังทรมานคาเมเลียอยู่นะครับล้อหน้าได้พูดขึ้นว่าเอาละเจ้าลูกแมวเอ๋ยวันนี้ฉันจะให้เธอคายทุกอย่างออกมาเลยแล้วล้อหน้าก็ได้หัวเราะออกมาอย่างน่ารังเกียจนะครับจากนั้นเซจิก็ได้คิดและพูดขึ้นในใจว่าหลังจากนี้ฉันจะได้รับรู้ถึงอดีตอันกล้าหาญอย่างไม่น่าเชื่อของเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้จบตอนที่9ภาพได้ตัดไปที่ห้องทรมานลอน่าได้บอกกับคาเมเลียไปว่าเปิดปากพูดออกมาได้แล้วไม่ชอบความเจ็บปวดใช่ไหมคุณหนูน้อยภาพได้ตัดมาที่ด้านนอกใช่แล้วค่ะหลังจากนี้การทรมานในห้องอันน่าสยดสยองของลอน่ากำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้เซจิได้ถามไปว่ามันคืออะไรเหรอครับตัดกลับมาที่ลอน่าได้บอกว่าวิธีนี้ฉันไม่อยากจะใช้เลยจริงๆลุยเอทก็ได้พูดขึ้นมาว่าลอน่ากำลังจะทำแบบนั้นจริงๆสินะลอน่าได้หยิบข้าวหน้าเนื้อทอดขึ้นมาแล้วพูดว่ากินไหมจากนั้นลอน่าก็ได้เปิดฝาออกและกลิ่นหอมของมันก็ได้ลอยไปทั่วห้องสืบสวนนะครับลอน่าได้เอาเนื้อชุบแป้งทอดไปใกล้ๆจมูกของคาเมเลียจากนั้นลอน่าก็ได้กินโชว์ซะเองเรียกได้ว่าแสบแบบสุดๆไปเลยนะครับลอน่ายังได้บอกอีกว่าถ้ายอมสารภาพมาแต่โดยดีป่านนี้คงได้กินของอร่อยๆไปแล้วเซจิกับลุยเอทที่ทนเห็นการทรมานแบบนี้ไม่ได้ก็เลยได้พากันบุกเข้ามาในห้องสืบสวนนะครับเซจิได้บอกกับลอน่าไปว่าเธอนี่มันนางยักษ์ชัดๆลุยเอทก็ได้ถามกับลอน่าไปว่าทำไมถึงใช้วิธีแบบนี้ล่ะลอน่าก็ได้ตอบไปว่าก็ถ้ากินของอร่อยให้ดูตอนที่กำลังหิวโหยก็ต้องยอมจำนนอย่างแน่นอนค่ะจากการกระทำของลอน่าทั้งหมดลุยเอทเนี่ยก็เลยได้งดข้าวเย็นของลอน่าในวันนี้นะครับจากนั้นลุยเอทก็ได้เข้ามาแก้มัดให้กับคาเมเลียนะเซจิเนี่ยก็ได้เสิร์ฟข้าวหน้าเนื้อให้กับคาเมเลียกินนะครับคาเมเลียได้ถามไปว่าจะดีอย่างนั้นหรอเซจิได้ตอบกลับมาว่ากินเท่าที่อยากกินได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคาเมเลียก็ได้กินจนหมดเลยนะครับจากนั้นลุยเอทก็ได้พูดขึ้นว่าปลอกคอนี้เป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่เรียกว่าปลอกคอธาตุและผู้ที่สวมใส่มันจะต้องเชื่อฟังคำสั่งทุกอย่างจากผู้ที่สวมใส่ให้เซจิได้ถามลุยเอทไปว่างั้นเด็กคนนี้ก็ทำร้ายท่านรันเซเพราะปลอกคอนั่นเองหรอลุยเอทก็ได้ตอบมาว่าใช่แล้วไม่ผิดแน่ลอน่าก็ได้พูดอีกว่าถ้ารู้อย่างนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสอบปากคำก็ได้นี่คะลุยเอทก็ได้ตอบมาว่าโทษทีนะฉันเพิ่งคิดได้น่ะเซจิก็ได้ถามไปว่างั้นถอดปลอกคอก็จบแล้วสินะคาเมเลียก็ได้ตอบไปว่าเรื่องนั้นน่ะทำไม่ได้หรอกคาเมเลียก็ได้พยายามจับไปที่ปลอกคอท่านนะครับแต่ทว่ามันก็ได้ช็อตเธออย่างหนักเลยนะครับลุยเอทก็ยังได้บอกอีกว่านี่คือพลังของปลอกคอธาตุเซจิได้พูดขึ้นว่าใครกันนะที่ทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ภาพได้ตัดไปที่พระราชาของจักรวรรดิดูเหมือนว่าตอนนี้พระราชาเนี่ยจะหัวร้อนเอามากๆเลยนะครับที่รอบสังหารพระราชารันเซไม่ได้ส่วนพ่อมดก็ได้บอกว่าไม่ต้องห่วงพะยะค่ะปลอกคอธาตุมีไว้เพื่อการนี้แล้วถ้ามันเปิดปากพูดเมื่อไหร่มันจะตายทันทีภาพได้ตัดไปที่ซาเคียตอนนี้ซาเคียก็กำลังคิดหนักกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับว่าสิ่งที่เขาทำไปน่ะมันถูกต้องแล้วหรือเปล่าแล้วทำไมต้องมาแกว่งดาบนี้เพื่อจักรวรรดิด้วยดาบข้ามีไว้เพื่ออะไรกันแน่ภาพได้ย้อนกลับไปเมื่อวันก่อนเมื่อ EP ที่แล้วนะครับก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยบุกเข้ามาโจมตีพระราชาของจักรวรรดินะครับแต่ทว่าเขานั้นกลับทำไม่สำเร็จซาเคียเนี่ยก็ได้ไล่ตามไปนะครับจนได้เจอกับชายคนนี้นะครับทั้งซาเคียกับชายคนนี้ก็ได้พูดกันและเราก็ได้รู้ว่าแรงจูงใจที่ทำให้เขาทำร้ายพระราชาของจักรวรรดิก็คือคนของจักรวรรดิเนี่ยไปฆ่าภรรยาของเขาที่เป็นเผ่าปีศาจนะครับซึ่งทางภรรยาของเขาเนี่ยก็ได้เปิดร้านขายดอกไม้ตามปกตินะครับและไม่มีพิษภัยต่อมนุษย์แถมเป็นที่รักของมนุษย์อีกด้วยแต่ทว่าก็มีอยู่วันหนึ่งทหารของจักรวรรดิเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาพังร้านของเธอและฆ่าเธอทิ้งนะครับซึ่งชายคนนี้ก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นของชายคนนี้จากนั้นทั้งสองคนก็ได้สู้กันนะครับแต่ทว่าก็ไม่มีใครเอาใครลงนะทั้งสองคนได้สู้กันอย่างสูสีมากจนท้ายที่สุดนะครับชายคนนั้นก็ได้หนีไปได้นะครับภาพได้ตัดกลับมายังปัจจุบันซาเคียได้นึกถึงคำพูดของชายคนนั้นว่าเขานั้นคือหุ่นเชิดของจักรวรรดิงั้นหรอและนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นมันถูกต้องแล้วอย่างนั้นหรอภาพได้ตัดไปที่เซจิก็กำลังใช้เวทมนต์ในการเอาปลอกคอธาตุออกนะครับแต่ว่าก็ไม่มีเวทมนต์ใดที่สามารถเอาปลอกคอธาตุออกมาได้เลยนะครับโทเลียก็ได้เข้ามาแล้วพูดว่าเซจิฉันได้ยินมาจากคุณคอเดียแล้วนะเกิดเรื่องใหญ่อีกแล้วสินะ
แต่ลุยเอก็ได้บอกว่าให้เงียบก่อนนะเซเอจิก็ได้คิดว่าเขานั้นจะทำแบบเดียวกับที่ทำกับคุณรันเซนะครับแล้วเซเอจิเนี่ยก็ได้สร้างเวทมนต์นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับตอนที่จงดีขึ้นนะเพราะภาพจินตนาการเนี่ยไม่ผุดขึ้นมาเลยแล้วเซเอจิเนี่ยก็ได้นึกถึงประธานาธิบดีคนหนึ่งนะครับก็คือการปลดปล่อยความเป็นทาสนั่นเองแล้วประธานาธิบดีลินคอล์นเนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมาแล้วพูดว่าปลดปล่อยจากนั้นเซเอจิก็ได้สร้างเวทมนต์ได้สำเร็จนะครับปลอกคอทาสเนี่ยก็ได้หลุดออกมานะคาเมเลียเนี่ยก็ได้ดีใจใหญ่เลยนะแล้วก็ได้ร้องให้ออกมาด้วยความดีใจที่รู้ว่าตัวเขานั้นได้เป็นอิสระแล้วลอน่าก็ได้แซวเซเอจิไปว่าไม่ไหวเลยทำเด็กผู้หญิงร้องไห้อีกแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้เข้ามากอดคาเมเลียไว้แล้วพูดว่าโอ้ไม่เป็นไรนะเพราะดีใจเลยร้องไห้ออกมาสินะโทเลียก็พูดว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กขนาดนี้ถูกสวมปลอกคอทาสพอถูกปลดปล่อยก็ไม่มีเหตุผลที่ไม่ดีใจสินะจากนั้นคาเมเลียก็ได้เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับเขาให้ฟังว่าฉันชื่อโอลิก้าคาเมเลียฉันเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งแมวอาณาจักรไคเซลได้ข่มเหงพวกเราที่เป็นมนุษย์กึ่งสัตว์ฉันได้ถูกส่งไปยังสถานที่เพื่อรับการฝึกฝนพิเศษและได้รับการฝึกฝนให้เป็นเครื่องจักรสังหารและพวกเราที่มีชีวิตรอดก็ได้เป็นนักลอบสังหารหลังจากนั้นฉันก็ได้มีชีวิตอยู่ในฐานะหน่วยลอบสังหารภายใต้สังกัดชื่อราชวงศ์ที่อาณาจักรไคเซลเป็นคนดูแลจากนั้นฉันก็ได้ฆ่าคนฉันจึงได้เรียนรู้ทักษะการฆ่าคนจากการต่อสู้จริงฉันถูกสวมปลอกคอนั่นและฆ่าคนบริสุทธิ์มากมายจนถึงตอนนี้คุณค่าของฉันมีเพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นมือของฉันมันแปดเปื้อนไปหมดแล้วเซเอจิก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรคาเมเลียเธอยังเริ่มต้นใหม่ได้ไม่ได้แปดเปื้อนอะไรสักหน่อยคนที่เลวก็คืออาณาจักรไคเซลต่างหากไม่ใช่คาเมเลียนะทั้งมนุษย์กึ่งสัตว์ทั้งมนุษย์เราก็ต่างเป็นคนเหมือนกันทุกคนล้วนมีชีวิตเหมือนกันคาเมเลียก็ได้ถามมาว่าจริงเหรอเซเอจิก็ได้พูดว่าพอเห็นแบบนั้นฉันก็เริ่มคิดว่าคาเมเลียเนี่ยเป็นเหมือนน้องสาวของฉันเลยแล้วเซเอจิเนี่ยก็ได้ให้คาเมเลียเป็นน้องสาวนะครับแล้วให้เรียกเขาว่าพี่ชายด้วยซาเลียก็ได้ถามเซเอจิไปว่าให้คาเมเลียอยู่กับพวกเราได้ไหมเซเอจิก็ได้ตอบตกลงและเห็นด้วยนะครับแต่คาเมเลียเนี่ยก็ตอบว่าไม่ได้ฉันเป็นคนทรยศถ้าอยู่ด้วยกันจะโดนอาณาจักรไคเซลหมายหัวเอาไว้ได้เซเอจิก็ได้ตอบกลับมาว่าถ้างั้นฉันจะคอยปกป้องคาเมเลียให้เองก็แล้วกันเห็นพี่แบบนี้พี่ชายเนี่ยแข็งแกร่งพอตัวเลยนะแล้วเซเอจิเนี่ยก็ได้หันไปถามลุยเอตนะว่าได้หรือเปล่าลุยเอตก็ได้ตอบกลับมาว่าได้สิคะเพราะนั่นเป็นการตัดสินใจของอาจารย์แล้วลุยเอตเนี่ยก็บอกว่าเดิมทีแล้วฉันเองก็อยากจะฝากเด็กคนนี้ไว้ให้อาจารย์ดูแลเหมือนกันยิ่งไปกว่านั้นฟาบาทเองก็ตั้งใจที่จะคุ้มครองคาเมเลียด้วยเช่นกันท่านบอกว่าถ้าจะให้ลงโทษเด็กเล็กขนาดนี้คงทำไม่ได้หรอกคาเมเลียก็ได้ถามไปว่าจะดีจริงๆหรอเซเอจิก็ได้ตอบไปว่าดีสิฝากตัวด้วยนะฉันมีชื่อว่าฮิรากิเซเอจิคาเมเลียก็ได้บอกว่าพี่เซเอจิภาพได้ตัดมาที่พ่อมดตอนนี้พ่อมดก็ได้ติดต่อกับคนของโลกปีศาจผ่านทางลูกแก้วอะไรบางอย่างนะครับและดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะวางแผนอะไรสักอย่างนะครับและเตรียมพร้อมที่จะบุกโลกมนุษย์กันแล้วและทั้งคู่ก็ต่างพากันบูชาและสรรเสริญท่านเทพปีศาจนะครับภาพได้ตัดกลับมาที่เซเอจิในตอนนี้เซเอจิก็กำลังฝึกการควบคุมเวทมนต์อยู่นะครับเซเอจินั้นเป็นคนที่มีพลังเวทมหาศาลมากแต่ว่าเขานั้นบังคับไม่ค่อยเก่งนะครับอารมณ์ประมาณว่าแค่เปิดประตูบ้านเบาๆแต่ประตูบ้านพังซะแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับและในตอนนี้เซเอจิก็ได้ควบคุมพลังเวทได้ดีกว่าก่อนหน้านี้แล้วนะส่วนทางฝั่งของซาเลียและโทเลียเนี่ยก็ได้ใช้พลังเวทได้ดีเลยนะทันใดนั้นเองลุยเอตก็ได้เดินเข้ามาและบอกว่าเขามีธุระที่ต้องไปทำที่เมืองอื่นในระหว่างที่ฉันไม่อยู่ช่วยคุ้มครองพระราชาลันเซจะได้ไหมเซเอจิได้ถามกลับไปว่าจะไปไหนงั้นหรอลุยเอตก็ได้พูดถึงแบ็คพาลาดินนะครับซึ่งแบ็คพาลาดินเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือเทียบเท่ากับลุยเอตเลยนะเขาได้ขอร้องให้ลุยเอตนั้นไปช่วยสมทบที่สนามรบหน่อยนะครับเพราะในตอนนี้กองทัพปีศาจมันเริ่มจะบุกโลกมนุษย์แล้วซึ่งทางแบ็คพาลาดินเนี่ยรับมือไม่ไหวนะครับเลยต้องการให้ลุยเอตนั้นไปช่วยสมทบเซเอจิก็ได้ตอบตกลงที่จะคุ้มครองพระราชาลันเซนะครับจากนั้นพวกของลุยเอตก็ได้กำลังจะเดินทางออกไปพร้อมกับหน่วยวันคีรีนะครับซาเลียได้ถามลุยเอตไปว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ลุยเอตได้ตอบกลับมาว่าการเดินทางมันค่อนข้างใช้เวลานานและมันไกลมากด้วยอาจจะเดือนเศษๆก็เป็นไปได้จากนั้นทุกคนก็ได้บอกลากันนะครับและลุยเอตพร้อมกับหน่วยวันคิวรีก็ได้ออกเดินทางจบตอนที่10ในตอนนี้เซเอจิก็สามารถควบคุมเวทมนต์ได้อย่างอิสระแล้วนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้สกิลใหม่นั่นก็คือสกิลปอนโลกไร้ขอบเขตแล้วก็เช่นเคยเซเอจิเนี่ยก็ได้เสียใจที่ตัวเองนั้นเก่งขึ้นไปมากกว่าเดิมอีกแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเหมือนกับตัวประหลาดเข้าไปทุกทีนะทันใดนั้นเองกิลมาสเตอร์กับเอริสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเอริสได้พูดขึ้นว่าบังเอิญจังเลยนะเซเอจิคุง
เซอิจิก็ได้ถามไปว่าแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันได้ล่ะเอริสก็ได้ตอบว่าเพราะมานำทางให้ท่านผู้นี้ให้กับฟาบาทน่ะนั่นก็คือพ่อมดคนหนึ่งนะครับชายแก่ได้พูดขึ้นว่ายินดีที่ได้รู้จักนะพ่อหนุ่มเซอิจิก็ได้ตอบไปว่ายินดีที่ได้รู้จักครับแล้วก็ได้ถามบันเซไปนะว่าแต่นี่ใครกันบันเซก็ได้ตอบมาว่าไม่รู้จักหรอท่านผู้นี้น่ะเชี่ยวชาญเวทมนต์ทุกแขนงเลยนะผู้วิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดไงล่ะเซจิเนี่ยก็ได้อึ้งไปเลยนะครับแล้วก็พูดว่างั้นหรอแล้วบันเซเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปหาชายแก่ด้วยความดีใจแล้วก็พูดว่าผมน่ะซื้อบันทึกเรื่องราวผ่านภาพถ่ายของท่านมา3เล่มเลยนะครับเอาไว้อ่านเอาไว้เก็บแล้วก็เอาไว้เผยแพร่ครับเซจิก็พูดว่าแฟนพันธุ์แท้เลยนี่ว่าชายแก่ก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็ได้พูดไปว่าต่อให้ชมถึงขนาดนั้นฉันก็ไม่มีอะไรให้เจ้าหรอกนะบันเซก็ได้ตอบว่าแย่แล้วรู้ด้วยเหรอครับเนี่ยชายแก่ก็ได้บอกไปว่าใช่แล้วได้ยินมาว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆบันเซก็เนี่ยก็ได้ถึงกับร้องไห้เลยนะแล้วก็ได้พูดว่าช่วยชีวิตนี้ของข้าไม่มีเรื่องให้เสียใจอีกต่อไปแล้วเซจิก็ได้ถามว่าผู้ปกครองแห่งศตวรรษเหรอครับชายแก่ก็พูดว่านั่นใช่ไหมล่ะนั่นไงอดีตนักซูโม่แชมเปี้ยนที่เคยพูดในงานแถลงออกจากข่าววงการว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจแม้แต่อย่างเดียวน่ะแล้วชายแก่ก็พูดอีกว่านั่นน่ะติดอยู่อีกคำนะอะไรนะแต่เซจิเนี่ยก็ได้ห้ามไว้ก่อนนะครับแล้วเซจิก็ได้พูดขึ้นในใจว่าแต่ผู้ที่พิเศษขนาดนี้มาทำอะไรกันที่นี่กันระหว่างนั้นชายแก่เนี่ยก็พูดไม่หยุดเลยนะครับเซจิเนี่ยก็ได้ตะโกนไปว่าพอได้แล้วครับภาพได้ตัดมาในวังรันเซได้พูดขึ้นว่าเซจิแล้วก็กัสซุสแล้วก็เอลิสไม่ได้เจอกันนานเลยนะกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็ได้พูดว่าไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะแล้วก็ทำท่าสะพานโค้งนะเซจิก็ได้พูดไปว่าสะพานอะไรกันเนี่ยรันเซก็ได้บอกว่ากล้ามเนื้อนายเนี่ยยังสุดยอดไม่เปลี่ยนเลยนะเซจิก็ได้พูดว่าเพี้ยนจริงๆด้วยเอลิสก็ได้บอกว่าอะไรกันคะเนี่ยไม่ได้เจอกันซะนานเหยมากเลยถ้าจะพูดแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้เสียบตูดนานแล้วต่างหากล่ะคะเซจิเนี่ยก็ได้พูดว่าเด็กดีห้ามเรียนแบบเด็ดขาดเลยนะครับรันเซก็ได้บอกไว้ว่าเอลิสเองก็เปล่งราศีของราชินีออกมาแล้วนี่แล้วชายแก่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาและถามว่าสบายดีไหมรันเซเนี่ยก็ได้ตกใจแล้วก็ได้ดีใจเลยนะครับแล้วรันเซก็ได้พูดไปว่าถึงผมจะไม่ทราบแต่ต้องขออภัยที่ทักทายจากเบื้องสูงครับชายแก่ได้บอกว่าตอนนี้เจ้าเป็นราชาปกครองอาณาจักรนะไม่ต้องมากพิธีหรอกรันเซก็ตอบว่าแบบนั้นไม่ได้หรอกครับเซจิเนี่ยก็ได้งงและถามบันเซไปว่า2คนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงกันบันเซก็ได้ตอบมาว่าดูเหมือนว่าจะเป็นอดีตอาจารย์ของฝ่าบาทน่ะแล้วรันเซเนี่ยก็บอกว่าใครก็ได้ยกเก้าอี้มาให้อาจารย์นั่งหน่อยเอลิสก็ได้เอาอะไรสักอย่างมาให้นั่งนะครับเซจิเนี่ยก็ได้ตกใจนะแล้วก็พูดว่าเลิกทำแบบนี้สักทีแต่ชายแก่กับชอบที่นั่งอันนั้นนะแล้วก็พูดว่านี่แหละดีจังเลยจากนั้นรันเซก็ได้ถามว่าแต่อาจารย์ทำไมถึงมาที่นี่ได้ชายแก่ก็ได้ตอบมาว่าก็เรื่องโรงเรียนของข้าน่ะเซจิก็งงเลยนะบันต้าก็ได้อธิบายว่าดูเหมือนว่าจะเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดด้วยน่ะและพาไปได้ตัดมาที่โรงเรียนบาบาโดคันนาสกิก็ได้ฝึกดาบอยู่นะครับแล้วคันนาสกิเนี่ยก็ได้พูดในใจว่าตอนนี้แค่เดินในโรงเรียนก็ถูกมองด้วยสายตาที่น่ารังเกียจแล้วคงจะเป็นผลจากพวกบ้านนั่นสินะเริ่มกังวลอนาคตข้างหน้าแล้วสิแล้วพาก็ได้ตัดกลับมาในวังนะครับรันเซก็ได้ถามว่าหรือว่าจะเป็นเรื่องที่เหล่าผู้กล้ามาจากอาณาจักรไคเซลย้ายเข้ามาที่โรงเรียนอย่างนั้นเหรอครับชายแก่ก็ได้ตอบว่าใช่นับตั้งแต่ผู้กล้าจากต่างโลกมาก็เกิดเรื่องยุ่งยากมากมายขึ้นเซจิเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าจากต่างโลกงั้นเหรอหรือว่านั่นจากนั้นทหารก็ได้เข้ามาบอกว่าคำสั่งฉุกเฉินจากหน่วยพิทักษ์ป่าพะยะค่ะรันเซก็ได้ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นทหารก็ได้ตอบว่ามีฝูงปีศาจปรากฏตัวที่บริเวณใกล้ๆนี้พะยะค่ะเป็นการบุกรุกเมืองหลวงเทลเบิร์กแห่งนี้พะยะค่ะรันเซก็ได้พูดว่าไงนะมีจำนวนเท่าไหร่ล่ะทหารก็ได้ตอบมาว่าดูแล้วราวๆ 5,000 ตนพะยะค่ะทุกคนเนี่ยก็ได้ต่างตกใจไปเลยนะครับและทหารเนี่ยก็ได้พูดอีกว่าแถมได้ยินว่าทุกตัวเนี่ยอยู่ในเลเวลระดับบอสด้วยพะยะค่ะรันเซเนี่ยก็ได้ตกใจเลยนะระดับบอส 5,000 ตัวอย่างนั้นเหรอชายแก่ก็บอกว่าใจเย็นก่อนรันเซเอ๋ยอาณาจักรแห่งนี้มีเหล่าวันคิรีแข็งแกร่งอยู่ไม่ใช่หรือรันเซก็ได้ตอบว่าเรื่องนั้นคือว่าตอนนี้พวกนั้นออกไปทำภารกิจน่ะและภาพก็ได้ตัดมาที่ลุยเอตนะครับลุยเอตได้พูดว่าชายแดนมันล้อหน้าก็ได้พูดว่าด้านหนึ่งของพวกมันยึดอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะคอเดียก็บอกว่านี่มันค่อนข้างรับมือยากซะทีเดียวเลยนะแบ็คพาลาดินก็บอกว่าการที่เครือญาติของปีศาจมารวมฝูงกันมากมายขนาดนี้ถือว่าแปลกจริงๆลุยเอตก็ได้ตอบว่าจริงด้วยสินะแบ็คพาลาดินก็ได้บอกว่าแม้ว่าข้าจะได้จัดการไปแล้วบางส่วนก่อนที่พวกเจ้าจะมาถึง
แต่พวกนี้มันก็ผุดขึ้นมาจากที่ไหนไม่รู้เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นสักทีลุยเอ็ดก็พูดว่าแปลว่าเราต้องโจมตีในทีเดียวด้วยพลังอาคีที่เหนือกว่าพลังนั้นแบ็คพาลาดินก็ได้ตอบว่าใช่แล้วเรียกว่ากลยุทธ์การทำลายล้างพวกมันจะต้องสิ้นซากคอเดียก็ได้บอกว่าท่านลุยเอ็ดคะกองทัพเตรียมพร้อมแล้วค่ะลอน่าก็ได้บอกว่าได้เวลาแล้วค่ะลุยเอ็ดก็ได้พูดว่านั่นสินะแล้วลุยเอ็ดเนี่ยก็ได้ชักดาบออกมานะครับแบ็คพาลาดินก็พูดว่าดาบแห่งเทพวาลีงั้นเหรอยังเป็นดาบที่สวยงามไม่เปลี่ยนเลยนะลอน่าก็ได้บอกว่าปลาบปลื้มมากค่ะจากนั้นการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับลุยเอ็ดได้พูดว่าเทพวาลีฟาดฟันเอาไปกินซะคอเดียก็ได้บอกว่าวันคิวลีลอน่าก็ได้พูดว่าบุกโจมตีแล้วทุกคนเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะครับจากนั้นลุยเอ็ดก็พูดว่าสมกับเป็นเจ้าจริงๆแบ็คพาลาดินก็ได้ตอบว่าเจ้าก็เหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้อาจจะกำจัดได้อย่างรวดเร็วอย่างที่คิดก็ได้ทันใดนั้นเองคอน่าก็ได้มาบอกกับลุยเอ็ดว่าเพิ่งมีคำสั่งมาค่ะได้ยินว่าตอนนี้ฝูงปีศาจกำลังจะปลุกโจมตีเมืองหลวงค่ะลุยเอ็ดเนี่ยก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากและเป็นห่วงพระราชาลันเซเป็นอย่างมากเลยนะครับและภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ไอ้อ้วนนะครับไอ้อ้วนเนี่ยก็ได้วางแผนร้ายกับพ่อมดอยู่เหมือนเดิมนะครับและมันเนี่ยก็ได้สั่งให้กองทัพปีศาจไปบุกเมืองหลวงนะครับดูสิพวกเราสกัดอัศวินแห่งดาบและอัศวินดำไว้ที่ชายแดนไว้ได้ด้วยดีและในอีกด้านที่เมืองเทลเบิร์กก็อยู่ในสภาวะขาดแคลนกำลังสรุปง่ายๆว่าไอ้อ้วนกับพ่อมดเนี่ยได้วางแผนที่จะบุกเมืองเทลเบิร์กในตอนที่ลุยเอ็ดกับพวกนักสู้ไม่อยู่กันนะครับและมันก็หวังที่จะยึดครองเมืองนะและไอ้อ้วนมันก็ได้ประเมินพลังของพวกเซอิจิต่ำไปนะครับมันคิดว่าถ้าพวกปีศาจบุกเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวพวกมันก็จะหมดแรงไปเองและทั้งหมดที่มันทำไปก็เพื่อท่านเทพปีศาจภาพได้ตัดไปที่เมืองในตอนนี้พวกปีศาจก็ได้บุกมาที่เมืองกันแล้วนะครับโทเลียก็ได้พูดว่าฉันเป็นนักผจญภัยมานานแต่ไม่เคยเห็นกองทัพปีศาจมากมายขนาดนี้มาก่อนเลยเซอิจิก็ได้พูดว่านั่นมันก็ระดับบอสทั้งหมดด้วยซาเลียก็ได้พูดว่าเซจิมาพยายามด้วยกันเถอะนะดูเหมือนว่าซาเลียเนี่ยจะฟิตมากเลยนะครับในตอนนี้เซจิก็ได้แอบห่วงนะว่าซาเลียนั้นจะต่อสู้ยังไงจะแปลงร่างแล้วต่อสู้งั้นหรอส่วนทางลูเนก็กลัวนะครับที่กลัวน่ะไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวว่าเวลาเมืองพังแล้วจะไม่มีของอร่อยกินนะส่วนเรื่องพวกปีศาจอะลูเนไม่ได้กลัวเลยนะครับลูเนก็ได้กล่าวว่าต่อให้เป็นพระเจ้าก็ตามถ้าเพื่อของอร่อยแล้วก็จะถีบแม่งให้มองเท่งไปเลยคาเมเลียเนี่ยก็จะพยายามเพื่อเซจินะครับเซจิก็ได้บอกคาเมเลียไปว่าห้ามฝืนเด็ดขาดเลยนะคาเมเลียเนี่ยก็ได้ขอให้กำลังใจโดยการให้เซจินั้นลูบหัวนะครับเซจิก็ได้ลูบหัวคาเมเลียนะจากนั้นตัวละครหรือตัวประกอบต่างๆก็ได้ออกเข้ามาร่วมต่อสู้กันนะครับรวมถึงกิลมาสเตอร์และเอลิสด้วยนะกิลมาสเตอร์ได้เปิดฉากโจมตีโดยการใช้ท่าไม้ตาย My Justice พร้อมกับบุกเดี่ยวเข้าไปนะครับจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปด้วยนะครับรวมถึงพวกของซาเลียด้วยเมื่อเซจิเห็นพวกซาเลียบุกเข้าไปเซจิเนี่ยก็อยากที่จะเข้าไปร่วมต่อสู้ด้วยนะครับแต่ชายแก่ก็ได้บอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจะรีบร้อนไปรอดูไปก่อนสิตัดมาที่พวกกิลมาสเตอร์ได้เบ่งพลังกล้ามจนพวกปีศาจเนี่ยตัวระเบิดเลยนะครับและมันก็ได้มีปีศาจตัวนึงนะครับเอาไม้มาตีที่มาสเตอร์นะแต่มาสเตอร์นั้นไม่ได้เป็นอะไรเลยแถมโดนพลังกล้ามของมาสเตอร์สวนทีเดียวตัวระเบิดอีกเรียกได้ว่าพลังของกิลมาสเตอร์เนี่ยโกงแบบสุดๆไปเลยนะแค่เบ่งกล้ามพวกมันก็ตายแล้วจากนั้นมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ใช้หมัดล่องหนต่อยไปที่ปีศาจนะครับจนปีศาจเนี่ยตัวขาดครึ่งเลยนะและนี่ก็คือพลังกล้ามเนื้อของกิลมาสเตอร์นะครับเซจิที่เห็นพลังของกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้อึ้งไปเลยนะแถมต้องมองกิลมาสเตอร์ใหม่แล้วล่ะนะตัดไปที่เอลิสก็จับพวกปีศาจทรมานเป็นว่าเล่นเลยนะเรียกได้ว่างานนี้พวกปีศาจเนี่ยได้ร้องขอชีวิตกันแน่ๆตัดไปที่พวกตัวประกอบก็ได้มีท่าไม้ตายต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นการหมุนตัวและปล่อยดาวกระจายซึ่งไอ้ดาวกระจายเนี่ยมันน่าจะเป็นน้ำอสุจินะครับแล้วก็ตัดมาอีกคนหนึ่งก็พยายามใช้ลูกตุ้มเหวี่ยงใส่พวกปีศาจนะแต่ทว่าเขายกไม่ขึ้นนั่นเองส่วนทางด้านของทหารที่มีชื่อว่าโคเนี่ยก็เก่งไม่เบาเลยนะครับใช้ดาบฟันพวกปีศาจเนี่ยทีเดียวขาด2ท่อนเลยและพี่โคเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่าความสงบสุขของเทลโบกฉันจะปกป้องไว้ให้ได้ทันใดนั้นเองแก๊ง3พี่น้องที่เคยล่อลวงเซจิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ได้ใช้พลังร่วมกันนั่นก็คือพลังแห่งกำปั้นซึ่งกำปั้นนั้นก็เป็นกำปั้นกุหลาบนะครับเพียงการโจมตีแค่ครั้งเดียวก็ทำให้พวกปีศาจเนี่ยจุกจนตายเลยนะครับเป็นหมัดที่รุนแรงซะจริงๆตัดมาที่บาร์เทนเดอร์ที่เซจิเคยเข้าไปใช้บริการแล้วก็ได้เจอกับรันเซเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งบาร์เทนเดอร์คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับฝีมือของเขาเนี่ยคือนักลอบสังหารชัดๆก็แน่นอนล่ะนะพี่แกเคยเป็นนักฆ่ามาก่อนพระราชารันเซกับเซจิเนี่ยก็ได้ต่างชื่นชมทุกคนเป็นอย่างมาก
ที่มีฝีมือเก่งกาจกันซะเหลือเกินตัดมาที่ซาเลียได้แปลงร่างเฉพาะส่วนแขนนะครับแล้วก็ได้ไล่ต่อยพวกปีศาจแบบยับเลยนะตัดมาทางฝั่งของอันโทเลียได้ใช้เวทน้ำแข็งใส่พวกปีศาจแล้วก็ใช้ขวานเนี่ยฟันพวกปีศาจจนแตกกระจายเลยนะครับเรียกได้ว่าเก่งไม่แพ้ซาเลียเลยส่วนทางลูเนะเนี่ยก็ไม่แพ้พวกรุ่นพี่เหมือนกันลูเนะได้ใช้ยอดบาทาที่โคตรจะรุนแรงลูเนะได้ไล่เตะยอดหน้าของพวกปีศาจจนตายเรียบเลยส่วนทางฝั่งของคาเมเลียเนี่ยก็ได้ใช้มีดเพียงแค่2เล่มจัดการพวกปีศาจคนเดียวไปถึง300ตัวเรียกได้ว่าโหดแบบสุดๆไปเลยนะจากนั้นชายแก่หรือผอ.โรงเรียนบาบาโดก็ได้โชว์เทพนะครับโดยการใช้เวทมนต์สายฝนแห่งความโกลาหลยิงพวกปีศาจตายเรียบเลยนะต่อด้วยเวทพายุนะครับทอร์นาโดแห่งความโกลาหลพัดพวกปีศาจเนี่ยจนตายเรียบเลยโดยคอนโทรลแบบไม่โดนพวกเดียวกันเองนะสกิลพี่แกรุนแรงแล้วก็จริงและยังสามารถควบคุมได้อย่างอิสระอีกเรียกได้ว่าชายแก่คนนี้เก่งแบบสุดๆไปเลยนะครับเมื่อทุกคนโชว์พลังกันหมดแล้วพวกปีศาจก็เหลือเพียงอันแค่น้อยนิดพวกกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะบุกกันอีกครั้งเพื่อเก็บกวาดปีศาจตัวเล็กตัวน้อยให้หมดในทีเดียวแต่ทว่าก็ได้มีข่าวรายงานเข้ามาว่ามีปีศาจระดับบอสระดับสูงกำลังออกจากป่ามาโจมตีเมืองและปริมาณของมันนั้นก็มากกว่าปัจจุบันหลายเท่าตัวเซจิเนี่ยก็ได้คิดหนักเลยนะครับและการต่อสู้ที่แท้จริงก็กำลังจะเริ่มต่อจากนี้นะครับเอาละตอนหน้าเซจิจะได้โชว์เทพจริงๆแล้วสักทีจบตอนที่11ชายแก่ได้พูดขึ้นว่าเยอะแยะอะไรปานนี้ยิ่งไปกว่านั้นที่ผ่านมาเคยมีแค่ปีศาจแรงเอสอยู่กระจัดกระจายกันเท่านั้นฉันไม่เคยเห็นอยู่กันรวมกันมากมายขนาดนี้มาก่อนเลยเซอิจิก็ได้ถามไปว่าหมายความว่าปีศาจที่กำลังบุกเข้ามาในตอนนี้มีแต่แรงเอสทั้งนั้นเลยเหรอครับและในตอนนี้ทุกคนก็เริ่มที่จะหมดแรงและเหนื่อยกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซาเลียหรืออันโทเลียหรือพวกพ้องคนอื่นๆลันเซได้พูดว่าแย่แล้วเริ่มจะถูกต้อนแล้วสิเซจิเนี่ยก็ได้คิดว่าจะทำยังไงดีนะถึงจะสร้างเวทมนต์จัดการปีศาจในวงกว้างได้แต่ว่าต้องไม่ใช่วงกว้างแบบไม่เลือกเป้าหมายต้องเป็นเวทมนต์ที่โค่นเพียงแค่ปีศาจเท่านั้นของแบบนั้นจะสร้างยังไงกันนะจากนั้นเซอิจิก็ได้จินตนาการถึงเวทมนต์ที่ปราบปีศาจไว้นะครับเซจิเนี่ยก็ได้จินตนาการถึงสุดยอดเวทมนต์ที่สามารถจบสถานการณ์ได้ในม้วนเดียวนะเซจิได้นึกถึงคำพิพากษาของเทพเจ้าอย่างแท้จริงจากนั้นก็ได้มีแสงสีทองออกมาพร้อมกับสายฟ้าและชื่อเวทมนต์นั้นก็คือ Judgment เซจิได้สร้างวงเวทขนาดใหญ่ขึ้นมาในตอนแรกเซจิก็นึกว่าตัวเองนั้นทำพลาดนะครับแต่จริงๆแล้วเซจินั้นกดสูตรติดนะพระเจ้าได้ปรากฏตัวขึ้นและลงทันพวกปีศาจทั้งหมดจนตายเรียบเลยนะเรียกได้ว่าโกงแบบสุดๆไปเลยนะซึ่งเวทมนต์ Judgment เนี่ยจะปัดเป่าความชั่วร้ายนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมฟ้าถึงผ่าไปที่กิลมาสเตอร์กับเอลิสด้วยและดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะชอบใจกันเป็นอย่างมากรวมถึงฟ้าผ่าไปถึงไอ้อ้วนด้วยนะครับจากนั้นพวกปีศาจเนี่ยก็ได้ตายเรียบเลยนะเซจิเนี่ยก็ได้เลเวลอัพแบบรัวๆเลยนะครับรัวแบบไม่เคยรัวมาก่อนเลยนะเรียกได้ว่าเลเวลอัพจนตันกันเลยทีเดียวเซจิก็ได้บอกว่าไม่อยากได้พลังอะไรอีกแล้วเพราะตัวเขานั้นคือตัวประหลาดไปแล้วรันเซก็ได้ขอร้องให้เซจินั้นปกป้องอาณาจักรด้วยพลังนั่นหลังจากนี้ด้วยเซจิเนี่ยก็ไม่ได้ติดหรือว่ามีปัญหาอะไรนะจากนั้นรันเซเนี่ยก็ได้ขอตัวไปดูรอบกำแพงเมืองก่อนว่าเสียหายขนาดไหนแล้วจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้มาชื่นชมเซจิกันนะครับทุกคนต่างยินดีกับเซจิมากที่เซจินั้นมีพลังมากมายขนาดนั้นคาเมเลียเนี่ยก็ได้ขอให้เซจิลูบหัวนะเซจิก็ได้ลูบหัวคาเมเลียด้วยความยินดีส่วนชายแก่ที่เป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนบาบาโดก็ได้ขอร้องให้เซจินั้นไปช่วยเป็นอาจารย์ฝึกสอนที่โรงเรียนนะแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะได้ปฏิเสธไปก่อนนะเพราะว่าไม่อยากแยกจากพวกพ้องและเหล่าภรรยาตัดไปที่โรงเรียนบาบาโดพวกรุ่นพี่คณะสกิก็โดนสายตารอบข้างเนี่ยมองแบบแปลกๆอีกแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งตัดกลับไปที่เมืองเซจิได้ถามไปว่าทำไมถึงต้องเป็นผมด้วยล่ะครับชายแก่ได้บอกไปว่าเวทมนต์ที่ทำลายล้างปีศาจเมื่อกี้นั้นมันเป็นเวทมนต์ต้นฉบับของเจ้าเองใช่ไหมเวทมนต์ที่ทรงพลังและแม่นยำขนาดนั้นเจ้าช่างยอดเยี่ยมและอยู่เหนือข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวงเอาง่ายๆว่าชายแก่เนี่ยต้องการที่จะให้เซจิไปเป็นอาจารย์ฝึกสอนเวทมนต์ที่โรงเรียนบาบาโดนะครับเซจิก็ได้บอกไปว่ายังรับปากไม่ได้หรอกครับผมรับปากกับคุณลุยเอทไว้ว่าจะไม่ออกจากเมืองหลวงจนกว่าวันคิวรีจะกลับมาครับแล้วอีกอย่างพอไม่อยากแย่งจากพวกพ้องและเหล่าภรรยาด้วยชายแก่ก็ได้บอกว่าเอาอย่างนี้เป็นไงให้ซาเลียไปเป็นนักเรียนด้วยส่วนอันโทเลียไปเป็นอาจารย์เหมือนเซจิคุงส่วนลูเนะไปเป็นโค้ชการต่อสู้ก็ได้และคาเมเลียไปเป็นผู้ช่วยของเซจิเป็นไงเซจิก็ได้ตอบไปว่าถ้าทำให้ถึงขนาดนั้นผมก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ
ทุกคนเนี่ยก็ได้ต่างยินดีนะและไม่มีใครคัดค้านการไปอยู่ที่โรงเรียนบาบาโดเลยขอแค่ได้อยู่ข้างๆเซจิก็เพียงพอแล้วและพวกเขาก็จะออกเดินทางกันตอนที่พวกลุยเอทนั้นกลับมาหลายวันถัดมาก่อนที่จะเดินทางไปยังโรงเรียนบาบาโดเซจิก็ได้ตัดสินใจที่จะไปเดทกับทุกคนนะคนละวันเลยวันแรกเนี่ยเซจิได้มาเดทกับลูลูเนะนะครับซึ่งลูลูเนะเนี่ยก็แดกยับเหมือนเดิมเลยเอาไปเก็บไว้ตรงไหนละนั่นส่วนวันที่2นะครับเซจิได้มาเดทกับอันโทเลียทั้ง2คนได้ไปช้อปปิ้งด้วยกันอย่างสนุกสนานและดูหนังด้วยกันและชมวิวด้วยกันส่วนวันที่3นะครับเซจิเนี่ยจะต้องไปเดทกับซาเลียด้วยเพราะว่าเขานัดกันไว้นั่นเองแต่ดูเหมือนว่าซาเลียเนี่ยอยากจะให้คัมเมเลียไปด้วยกัน3คนนะครับเพราะคัมเมเลียเนี่ยรอมาหลายวันแล้วซาเลียก็เลยรู้สึกสงสารก็เลยอยากจะไปเดทด้วยกันพร้อมกัน3คนนะครับทั้ง3คนได้เดินจับมือด้วยกันและพาคัมเมเลียไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆนะเซจิเนี่ยก็ได้บอกกับซาเลียไปว่าเกิดอะไรขึ้นหลายๆอย่างเลยนะขอบคุณมากนะที่มาชอบคนอย่างฉันเองก็ชอบเธอมากเหมือนกันซาเลียเนี่ยก็ได้ร้องไห้ออกมาเลยนะและบอกว่าด้วยความยินดีค่ะจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็กำลังจะจูบกันนะครับแต่ก็ได้ถูกพวกเด็กๆเนี่ยขัดเอาไว้โดยการบอกว่าห้ามทำพี่สาวร้องไห้นะจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้ไปเล่นกับพวกเด็กๆนะครับแล้วก็ได้เห็นการแสดงอะไรบางอย่างเซจิเนี่ยก็ได้ตามไปดูนะซึ่งการแสดงนั้นก็คือการประกวดงานศิลปะนะครับถ้าทุกคนจำได้ว่าเมื่อหลาย EP ก่อนมีเด็กสาวหูสัตว์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมย์เนี่ยสัญญากับเซจิไว้ว่าถ้าเซจิชนะการแข่งขันม้าตัวเขานั้นจะลงประกวดภาพศิลปะด้วยและนั่นก็ถึงวันนี้แล้วล่ะครับเมย์ได้ประกวดด้วยภาพเซจิที่ขี่ม้าหรือลานะครับซึ่งชื่อภาพก็คือวีรบุรุษนะครับและภาพนั่นก็ชนะการประกวดด้วยนะชาวบ้านเนี่ยก็ได้ต่างพากันชอบภาพวีรบุรุษมากเลยพอจบงานเนี่ยเซจิก็ได้มาคุยกับเมย์นะแล้วก็ได้แสดงความยินดีด้วยซึ่งทางเมย์เนี่ยก็จะไปเรียนต่อที่อามูเรียเมืองหลวงแห่งศิลปะและเมย์ก็ได้ขอให้เซจินั้นช่วยเป็นแบบภาพให้ด้วยซึ่งทางเซจิเองเนี่ยก็ได้ยินดีนะครับจากนั้นพวกเขาก็ได้จากกันทันใดนั้นเองพวกวันคิวรีเนี่ยก็ได้กลับกันมาแล้วนะลุยเอทได้บอกว่าอาจารย์พวกเราวันคิวรีได้กลับมาแล้วค่ะเซจิก็ได้ตอบไปว่ายินดีต้อนรับกลับจากนั้นเซจิก็ได้คุยกับลุยเอทถึงเรื่องที่จะไปเรียนต่อที่โรงเรียนบาบาโดนะซึ่งทางลุยเอทเนี่ยก็อยากที่จะไปด้วยนะครับแต่ติดตรงที่ว่าต้องปกป้องอาณาจักรและดูแลพระราชาลันเซก็เลยไปไม่ได้นะครับแต่ว่างๆลุยเอทเนี่ยจะแวะไปหานะตัดไปที่ไอ้อ้วนในตอนนี้ไอ้อ้วนมันก็ยังไม่ตายนะครับมันรอดจากการฟ้าผ่าตายจากเทพเจ้าได้และมันเนี่ยก็ได้คุยกับเทพปีศาจอยู่นะเทพปีศาจได้บอกว่าการคืนชีพของข้ายังไม่สำเร็จอีกหรอซึ่งไอ้อ้วนมันก็ได้มีแผนใหม่นะครับนั่นก็คือการไปเอาความสิ้นหวังและความทุกข์และความตายที่โรงเรียนบาบาโดนะซึ่งมันจะช่วยให้เทพปีศาจเนี่ยฟื้นคืนชีพได้เร็วขึ้นเพราะมีขุนนางและคนมากฝีมือจากทั่วโลกรวมตัวกันอยู่ที่โรงเรียนบาบาโดและที่นั่นก็คือที่เซจิเนี่ยกำลังจะเดินทางไปด้วยนะครับตัดไปที่คันนาสกิได้นึกถึงเด็กผู้หญิงที่เจอกันเมื่อวานที่มีชื่อว่าไอรินนะซึ่งไอรินเนี่ยกำลังตามหาตัวเซจิอยู่นะครับเพราะว่าเซจินั้นเคยช่วยไอรินไว้นั่นเองน่าจะเป็นเหตุการณ์จากโลกก่อนหน้านี้นะไอรินได้บอกว่าเซจังนั้นมีเพื่อนน้อยไอรินก็เลยอยากช่วยไว้พาไปตัดกลับไปที่เมืองตอนนี้ทุกคนได้มาบอกลาเซจิกันที่หน้าประตูเมืองนะครับเซจิก็ได้บอกว่าทุกคนขอบคุณนะครับที่ช่วยดูแลและมาส่งลันเซก็ได้บอกว่าไปอยู่ที่นู่นก็ขอให้โชคดีนะเซจิคุงลุยเอทก็ได้บอกว่าอาจารย์ฉันภูมิใจที่มีคุณเป็นอาจารย์ค่ะจากนั้นทุกคนก็ได้บอกลากับเซจินะครับไม่ว่าจะเป็นกิลมาสเตอร์หรือเอลิสหรือแก๊ง3พี่น้องหรือใครก็ตามและเซจิเนี่ยก็ได้ออกเดินทางกันในระหว่างเดินทางชายแก่ได้ถามเซจิไปว่าเหงาหรอเซจิได้บอกกับชายแก่ไปว่าคงเพราะเป็นเมืองที่น่าอยู่และใจดีที่ต้อนรับคนแบบผมอย่างอบอุ่นนะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่การจากลากันตลอดชีวิตสักหน่อยผมคิดว่าอยากจะมาเจอกันอีกครั้งในสภาพที่แข็งแรงและเติบโตแล้วครับชายแก่ก็ยังได้บอกอีกว่าใกล้จะถึงโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดแล้วฝากด้วยนะเซจิคุงจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้มองไปที่ทุกคนและพูดขึ้นในใจว่าไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตในโรงเรียนแบบไหนจะรออยู่ข้างหน้าแต่ถ้ามีทุกคนอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากแบบไหนก็จะก้าวผ่านไปได้อย่างแน่นอนทันใดนั้นเองก็ได้มีตัวประหลาดปรากฏขึ้นนะซึ่งผมเห็นแว็บแรกเนี่ยนึกว่าจีเลนจากเรื่องดราก้อนบอลซึ่งเจ้านั้นก็อ้างตัวว่าเป็นฮีโร่ผู้พดุงความยุติธรรมการผู้โค่นปีศาจนะครับเซจิเนี่ยก็ได้งงใหญ่เลยนะว่าเขาเป็นใครมีพวกตัวประหลาดโผล่มาอีกแล้วหลังจากนี้ชีวิตต่างโลกของผมจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยจบตอนที่12ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะภาค 1
ผลไม้วิวัฒนาการภาค 2 ตอนที่1ถึง12เปิดตอนที่1มาภาพได้ตัดไปที่ใดที่1นะครับในตอนนี้ดูเหมือนว่าเซอิจิเนี่ยกำลังจะต่อสู้กับใครบางคนอยู่นะซึ่งแบบต่อสู้แทบเป็นแทบตายเลยเซอิจิได้พุ่งเข้าไปโจมตีเธอแต่เธอเนี่ยก็รับไว้ได้ทันเวลาแล้วเธอเนี่ยก็ได้สวนกลับมาเซอิจิกระเด็นออกไปแต่ทว่าเซอิจิยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นเซอิจิได้พุ่งเข้าไปโจมตีเธออย่างต่อเนื่องและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะรับการโจมตีของเซอิจิได้หมดเลยนะครับเธอสามารถอ่านความเคลื่อนไหวของเซอิจิได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหนักหน่วงหรือการโจมตีแบบเบาและทันใดนั้นเองเธอเนี่ยก็ได้เปล่งประกายไฟสีฟ้าออกมาจากดวงตานะครับและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเอาจริงแล้วเธอได้พูดขึ้นว่าพลังของนายมีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอเซอิจิคุงเซอิจิได้หอบแดกพร้อมกับพุ่งเข้าไปโจมตีครั้งสุดท้ายแต่ทว่าเซจิเนี่ยก็ได้โดนการโจมตีของเธอเข้าไปอย่างจังนะครับจึงทำให้เซจิเนี่ยปัดการโจมตีนั้นออกแต่ทว่าทันใดนั้นเองในระหว่างที่เซจิเผลออยู่นั้นเซจิเนี่ยก็ได้โดนเคี้ยวของเธอกระซวกเข้าไปเต็มหน้าท้องนะครับเซจิได้ซุดลงกับพื้นแล้วยายหัวขาวเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่ารู้สึกเบื่อขึ้นมาแล้วสิขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันบายบายและในระหว่างที่สาวหัวขาวกำลังจะปิดชีพเซจิอยู่นั้นซาเลียเนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับตะโกนพูดขึ้นว่าเซจิอย่ามาแต่ต้องเซจิของฉันนะแล้วซาเลียก็ได้แปลงร่างเป็นกอริลลาพร้อมกับพุ่งเข้าไปโจมตีจนสาวหัวขาวเนี่ยก็เดินไปไกลหลาย10 เมตรแต่ดูเหมือนว่าสาวหัวขาวเนี่ยจะไม่ได้รับดาเมจเลยนะครับฝีมือไม่เบานี่แล้วจากนั้นการต่อสู้ของซาเลียกับสาวหัวขาวก็ได้เริ่มขึ้นนะครับซาเลียโจมตีไปโจมตีมาแต่ดูเหมือนว่าสาวหัวขาวเนี่ยจะหลบได้หมดเลยแถมการโจมตีอันหนักหน่วงของซาเลียสาวหัวขาวเนี่ยก็รับไว้ได้ด้วยมือเปล่าด้วยนะครับแล้วทันใดนั้นเองสาวหัวขาวก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่ซาเลียจนซาเลียเนี่ยได้รับดาเมจมหาศาลและเมื่อซาเลียอ่อนแรงลงสาวหัวขาวเนี่ยก็ได้ใช้ท่าหมัดตรงนะครับเสียบไปที่กลางหน้าอกของซาเลียคุงในร่างกอริลลาช่างน่าเกลียดเสียจริงบายบายแล้วดูเหมือนว่าฉากนี้เนี่ยซาเลียจะตายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วทันใดนั้นเองเซอิจิเนี่ยก็ได้โมโหหนักมากเซอิจิได้ปล่อยฮาคิราชันออกมาแผ่เป็นวงกว้างแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้กลับไปร่างมนุษย์เซอิจิได้รีบวิ่งเข้าไปด้วยความเป็นห่วงแต่ดูเหมือนว่าซาเลียเนี่ยจะอาการทรุดเป็นอย่างมากเซอิจิไม่ชอบฉันในร่างกอริลลาอย่างนั้นเหรอแล้วทันใดนั้นเองเซอิจิก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นบนรถม้าใช่แล้วครับเรื่องทั้งหมดก่อนหน้านี้เป็นความฝันแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงในอนาคตหรือเปล่าในตอนนี้เซจิและเหล่าพวกพ้องฮาเร็มของเขาและผอ.โรงเรียนของโรงเรียนบาบาโดกำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนบาบาโดด้วยกันอยู่นะครับซึ่งเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยก็ต่อจากภาคแรกเลยนะใครยังไม่ได้ดูภาคแรกเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูภาคแรกกันก่อนนะครับซึ่งผมลงไว้แล้วนะในช่องผู้กล้าสายสปอยนะครับทุกคนได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ดีๆเซอิจิเนี่ยก็ได้สะดุ้งและลุกขึ้นยืนขึ้นอันโทเลียเนี่ยก็เลยได้ถามกับเซอิจิไปว่าเซอิจิเป็นอะไรไปอย่างนั้นหรอและดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะได้เป็นห่วงเซอิจิเป็นอย่างมากเลยนะครับซาเลียเนี่ยก็เลยได้ถามไปว่าฝันร้ายหรือเปล่าฝันอย่างนั้นเหรอฉันไม่เป็นไรหรอกนะซาเลียแล้วฝันนั่นมันคืออะไรกันนะรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีเลยแล้วทันใดนั้นเองพวกของเซอิจิเนี่ยก็ได้มาถึงโรงเรียนบาบาโดแล้วนั่นคือสถานที่ใหม่สำหรับพวกเธอโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดยังไงล่ะชีวิตต่างโลกใหม่ของผมจะเริ่มต้นที่นี่เหรอเนี่ยแล้วจากนั้นในเวลาต่อมาทุกคนเนี่ยก็ได้ลงมาจากรถม้าแล้วนะครับและดูเหมือนว่าโรงเรียนบาบาโดแห่งนี้เนี่ยจะใหญ่และกว้างขวางเป็นอย่างมากเลยผอ.โรงเรียนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าเดี๋ยวฉันจะนำทางให้นะจากนั้นผอ.โรงเรียนเนี่ยก็ได้พาทัวร์เมืองนะครับที่นี่เป็นศูนย์รวมนักเรียนที่ต้องการศึกษาเรื่องเวทมนต์และเป็นเมืองแห่งการศึกษาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและดูเหมือนว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยจะคึกคืนเป็นอย่างมากเลยนะครับมีของขายเต็มตามข้างทางเลยและพาไปได้ตัดไปที่พวกรุ่นพี่คานาสึกิซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยรุ่นพี่คานาสึกิเนี่ยคือแบบว่าพวกดีนะครับก็อารมณ์ประมาณว่าเพื่อนพระเอกเป็นเพื่อนที่ดีต่อพระเอกแต่ว่าอยู่คนละโรงเรียนกับเซอิจิในโลกก่อนนะครับแต่ว่าในตอนนี้เธออยู่ในโรงเรียนบาบาโดนะแล้วมันก็จะมีเพื่อนๆของเซอิจิอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มบูลลี่เซอิจินะซึ่งก็อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้เช่นกันแต่ดูเหมือนว่าพวกเธอในตอนนี้จะถูกกีดกันหรือว่าโดนกักบริเวณไว้นะครับทันใดนั้นเองรุ่นพี่คานาสึกิเนี่ยก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆใช่ละครับนั่นก็คือกลิ่นเต่าของเซอิจินั่นเองกำลังมาแล้วจะว่าไงดีล่ะฉันได้กลิ่นที่ชวนคิดถึงใช่แล้วกลิ่นของเซอิจิยังไงล่ะเซอิจิคุงหรือว่านายจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แล้วพาไปได้ตัดไปที่ห้องของผอ.โรงเรียนผอ.ได้พูดขึ้นว่าเอาละเซอิจิคุงฉันจะพูดอีกครั้งในสิ่งที่ฉันต้องการจะขอร้องเธอใช่ละครับผอ.โรงเรียนบาบาโดเนี่ยต้องการให้เซอิจิเนี่ยมาเป็นคุณครูนะ
พอลูกหลานของราชวงศ์และขุนนางจากหลายๆประเทศก็ต่างมารวมตัวกันที่นี่ซึ่งพวกเขาเข้ามาเรียนในฐานะผู้มีคุณสมบัติของผู้กล้าของอาณาจักรไคเซลแต่ด้วยศักยภาพอันสูงส่งนั้นทำให้ถูกนักเรียนที่อยู่มาก่อนชิงชังจึงเกิดความขัดแย้งกันเรื่อยมาแต่ถ้าโรงเรียนมีการลงโทษนักเรียนผู้มีคุณสมบัติเป็นผู้กล้าแล้วล่ะก็เราก็ไม่รู้ว่าอาณาจักรไคเซลจะเคลื่อนไหวได้ยังไงตรงนั้นแหละไซอิจิคุงภารกิจของเธอก็คือการเป็นผู้กอบกู้ปกป้องความสงบเรียบร้อยของโรงเรียนแห่งนี้ผู้กอบกู้อย่างนั้นเหรอยังไงก็ตามฉันอยากให้เธอช่วยอบรมดูแลนักเรียนชั้นเลิศเพื่อให้สามารถทัดเทียมได้กับผู้มีคุณสมบัติผู้กล้าเรื่องแบบนั้นฉันจะทำได้หรือเปล่านะแล้วอันโทเลียเนี่ยก็ได้ถามกับผอ.ไปว่าแล้วจะให้พวกเขาทำอะไรผอ.เนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าสบายใจได้ฉันได้เตรียมบทบาทที่เหมาะกับพวกเธอมากๆในโรงเรียนแห่งนี้เอาไว้แล้วใช่แล้วอันดับแรกซาเลียคุงกับลูลูเนะคุงไปเป็นนักเรียนและดูเหมือนว่าซาเลียในชุดนักเรียนเนี่ยจะน่ารักแบบฟุดๆเมื่อเซอิจิชมเธอเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นกอริลลาซึ่งผมบอกได้เลยว่าชุดแม่งขาดหมดเลยเสียดายชุดต่อมาอันโทเลียจะได้เป็นอาจารย์ในแผนกผจญภัยนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าชุดของอันโทเลียแม่งโคตรเซ็กซี่อะคุณผู้ชมและโอริก้าน้องโลลี่ของเราก็ได้รับบทเป็นผู้ช่วยของเซอิจินะครับเพราะฉะนั้นทุกคนพยายามเข้านะและเมื่อพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเซอิจิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจว่าฉันคนนี้จะเป็นอาจารย์อย่างนั้นเหรอไม่รู้เลยแฮะว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปฉันคนนี้ที่แต่เดิมทีแล้วเป็นเด็กที่ถูกกลั่นแกล้งและโดนบูลลี่เป็นประจำจู่ๆก็ถูกส่งมายังต่างโลกโดยบังเอิญถูกกอริลลาท้าให้ต่อสู้ถูกขอแต่งงานได้มีภรรยาได้พบสาวสวยมากมายกลายเป็นชีวิตผู้ชนะที่ไม่ทันได้ตั้งตัวได้ต่อสู้กับอัศวินแห่งความมืดและมังกรถูกบังคับให้เข้าเป็นสมาชิกกิลด์ที่แสนพิลึกต่อสู้และต่อสู้ต่อไปมีเรื่องราวมากมายเลยแฮะถ้ากลับไปนั่งย้อนดูตั้งแต่ภาคที่แล้วดีกว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพราะเรากินผลไม้วิวัฒนาการนั่นเข้าไปรสชาติห่วยแตกสิ้นดีแล้วทันใดนั้นเองผอ.เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าเอาละเซอิจิคุงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามุ่งหน้าไปหาคลาส F ที่เธอดูแลกันเลยไหมคลาส F อย่างนั้นเหรอครับใช่แล้วล่ะพวกเขาคือกลุ่มเด็กเจ้าปัญหาตัวจี๊ดเลยแหละได้โปรดใช้ฝีมือของเธอฝึกฝนพวกมันด้วยนะแล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีคนเปิดประตูเข้ามาใช่แล้วครับก็คืออาจารย์คลาส F ก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งต่อจากนี้เธอคนนี้เนี่ยจะได้กลายเป็นผู้ช่วยของเซอิจินะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าเธอเนี่ยน่ารักแบบสุดๆและน่าจะโหดด้วยนะและเมื่อเธอเข้ามาเนี่ยเธอก็ได้โวยวายใหญ่เลยนะครับและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะมีชื่อว่าเบียทิสครูใหญ่คะไม่ทราบว่าไปพเนจรอยู่ที่ไหนมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากคุณครูของพวกเราคะรู้ไหมคะว่าพวกเราตามหาตัวแทบแย่ทั้งที่ฉันมีเอกสารกองโตเท่าภูเขาที่อยากให้คุณครูใหญ่ได้ดูแท้ๆมีคำอธิบายหรือเปล่าคะและดูเหมือนว่าครูใหญ่เนี่ยจะแถไม่ออกนะครับจนทำให้เธอเนี่ยโมโหนะและเมื่อครูใหญ่หรือผอ.โรงเรียนโดนจัดหนักเสร็จเธอเนี่ยก็ได้เดินออกไปเลยนะครับแล้วพาไปได้ตัดมาที่หน้าห้องนะครับในตอนนี้พวกของเซอิจิเนี่ยก็ได้เดินตามคุณครูเบียทิสอยู่นะหรือสาวแว่นนั่นเองสาวแว่นได้พูดขึ้นว่าเมื่อกี้ต้องขออภัยที่เสียมารยาทนะคะฉันมีชื่อว่าเบียทิสโลกเนอร์เคยรับผิดชอบคลาส F ก่อนหน้านี้นะคะคลาส F อย่างนั้นเหรอครับค่ะครูใหญ่บอกกับฉันว่าจากนี้ไปให้ช่วยสนับสนุนครูเซอิจิในฐานะรองครูประจำชั้นนะคะงั้นเหรอครับเอาละครูอันโทเลียผู้รับผิดชอบสาขาผจญภัยกับคุณครูลูลูเนะที่จะเข้าเรียนในคลาส A เชิญทางนั้นเลยค่ะและดูเหมือนว่าในตอนแรกลูลูเนะเนี่ยจะไม่ยอมนะครับว่าต้องแยกออกจากเซอิจินะอะไรกันฉันเป็นคนรับใช้ของนายท่านนะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันจะละทิ้งนายท่านของฉันน่ะเบียทิสเนี่ยก็เลยได้บอกไปว่าลืมบอกไปว่าโรงอาหารที่คุณลูลูเนะอยากไปอยู่ใกล้กับคลาส A เลยค่ะและด้วยเหตุนี้ลูลูเนะที่ตากะอยู่แล้วเนี่ยก็ได้รีบไปทันทีเลยนะครับเปลี่ยนใจเร็วเวอร์เลยแฮะแล้วโทเลียเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าไปก่อนนะเซอิจิมาพยายามด้วยกันนะได้เลยอันก็อย่าฝืนล่ะเอาละพวกครูเซอิจิเชิญทางนี้เลยค่ะขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับเรื่องอะไรล่ะคะคุณเบียทิสเป็นครูประจำชั้นของคลาส F ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีๆมาเป็นผมมันจะดีอย่างนั้นเหรอครับเบียทิสเนี่ยก็เลยได้กำหมัดเซอิจิเนี่ยก็ได้รู้สึกผิดนะครับว่าเราถามเรื่องที่ไม่ควรจะถามไปหรือเปล่าวะตัวฉันน่ะเพราะตัวฉันไม่สามารถทำพรสวรรค์ของพวกเขาให้เป็นที่ประจักษ์ได้เด็กเจ้าปัญหาอะไรนั่นไม่ใช่เลยค่ะพวกเขาทุกคนมีแต่เด็กดีกันทั้งนั้นน่ะไม่ว่าใครจะพูดยังไงแต่ฉันเชื่อค่ะว่าในตัวพวกเขามีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมซ่อนเร้นอยู่คุณเบียทิสถ้าเป็นคุณครูใหญ่ที่ยอมรับแล้วก็จะต้องดูแลสั่งสอนพวกเขาให้เป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอนค่ะ
เข้าใจแล้วครับไม่รู้ว่าผมจะทำตามที่คาดหวังได้แค่ไหนแต่จะพยายามอย่างสุดความสามารถครับซาเลียเนี่ยก็ได้เสริมให้ว่าไม่ต้องห่วงนะคุณเบียทิสเพราะเซอิจิเป็นคนอ่อนโยนจะต้องเป็นคุณครูที่ดีได้อย่างแน่นอนแล้วจากนั้นเซอิจิเนี่ยก็ได้ทำใจนะครับแล้วก็ได้เดินเข้าห้องไปนะแต่เมื่อเซอิจิเปิดประตูเข้าห้องไปเซอิจิเนี่ยก็ได้โดนรับน้องเลยนะครับซึ่งพวกเราก็รู้กันอยู่นะวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็คือแบบรับน้องเด็กเข้าใหม่หรืออาจารย์ที่กำลังจะเข้าห้องเรียนแบบมาสายอะไรแบบนี้นะก็คือแบบว่าทำให้มีอะไรตกใส่หัวนะไม่ว่าจะเป็นช็อคหรือที่ลบช็อคหรือว่าเป็นกะละมังแบบนี้นะมุกฝืดไปแล้วเฟ้ยไม่ใช่แปรงลบกระดานดำแต่เป็นกะละมังอย่างนั้นเหรอแล้วเซอิจิเนี่ยก็ได้คิดขึ้นในใจว่าคุณเบลทิสก็บอกอยู่ว่าทุกคนเป็นเด็กดีแต่นี่มันคืออะไรกันเนี่ยและดูเหมือนว่าเด็กนักเรียนในห้องนี้จะมีแต่พวกอินดี้นะครับแบบว่าพวกไม่สนโลกนะพวกแบบแปลกๆแปลกประหลาดเลยประมาณนั้นให้คุณผู้ชมดูจากสีหน้าแววตาของพวกมันแล้วคุณผู้ชมตัดสินเอาเองก็แล้วกันว่าแม่งเจ๋งแค่ไหนหรือเก๋าแค่ไหนแต่ละคนคนหนึ่งแม่งสไตล์ห้าวอีกคนหนึ่งไม่สนโลกอีกคนหนึ่งแม่งแปลกประหลาดส่วนอีกคนหนึ่งแม่งอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่สนโลกคิดดูเอาเองละกันเซจิเนี่ยก็ถึงกับทำหน้าเหวอแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าอะไรกันเราเด็กดีจริงๆอย่างนั้นเหรอแล้วจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้หันมาจ้องหน้าเซจินะครับและดูเหมือนว่าเด็กนักเรียนห้องนี้เนี่ยจะเป็นเด็กนักเรียนเฉพาะทางที่แบบว่าแต่งตัวแบบไหนก็ได้แบบอินดี้จัดแล้วเซจิจะเป็นยังไงต่อไปล่ะเนี่ยแล้วภาพได้ตัดไปที่ใจกลางป่าลึกแห่งหนึ่งในตอนนี้ได้มีปีศาจ2 ตนได้ติดต่อกันนะครับว่าพวกมันเนี่ยจะทำการฟื้นคืนชีพให้กับท่านจอมานะครับหรือว่าตัวโหดเลยนะและพวกมันเนี่ยก็จะบุกไปที่โรงเรียนบาบาโดด้วยนะแหมซีซั่นก่อนแม่งโดนฟ้าผ่ายังไม่เข็ดยังจะไปบุกอีกปะโถแล้วทันใดนั่นเองในระหว่างที่พวกมันคุยอยู่ก็ได้มีเผ่าปีศาจเหมือนกันหรือว่าใครก็ไม่รู้เนี่ยบุกเข้ามาจากด้านหลังนะครับไอ้อ้วนเนี่ยก็เลยได้โดนมัดเข้าอย่างจัง2 คู่หูปริศนาได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นว่าเหมือนหมูชาชูเลยแฮะสภาพดูไม่ได้เลยนะหมูตอนน้อยพวกแกเดมิโอลอสอันเกลียตกลงคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ยก็ไม่ทำอะไรมากมายหรอกพวกเรากำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนเวทมนต์บาบาโดพวกเราจะไปเองแกไม่ต้องไปหรอกจะให้หมูตอนน้อยที่โง่เขลารับหน้าที่เรื่องนี้ได้ยังไงกันล่ะยังอยู่ในขั้นตอนเตรียมการอยู่เลยขอเวลาฉันหน่อยสิแล้ว2 คู่หูเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นแหละถ้าพวกเราไปแค่นั้นก็จบแล้วถ้างั้นก็ทำตามที่บอกด้วยละกันไปก่อนนะหมูตอนน้อยเดี๋ยวก่อนสิบอกให้รอเดี๋ยวถ้าจะไปแล้วก็ถอดไอ้นี่ออกให้หน่อยเซ่ขอร้องละแล้วยายผู้หญิงเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าเด็กๆที่โรงเรียนเวทมนต์จะต้องกรีดร้องให้ฟังแบบไหนกันนะตั้งตารอที่จะฟังมากๆเลยเนาะและไอ้ผู้ชายเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าทุกสิ่งก็เพื่อการฟื้นคืนชีพของท่านจอมาน จบตอนที่ 1เปิดตอนที่2มาในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องเรียนแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเนี่ยเคารพเซจิเลยนะโดยเฉพาะไอ้หัวม้วนคนนี้นะครับและดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะกระวนกระวายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเชียวขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพวกนายทันใดนั่นเองไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้เข้ามาประชิดตัวของเซจิพร้อมกับพูดขึ้นว่าแกเป็นใครฮะจ้องอะไรของแกอยู่ได้วะหรือว่าจะเอาอย่างนั้นเหรอและในระหว่างที่ไอ้เจ้าหัวม้วนมันกำลังโชว์พาวอยู่นี่อาจารย์แว่นเนี่ยก็ได้เดินเข้ามานะครับซึ่งดูเหมือนว่าอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยจะได้กำราบหรือว่าลงโทษไอ้หัวม้วนนะครับโดยเอาสมุดเนี่ยทุบไปที่หัวของมันนะและดูเหมือนว่ามันจะเจ็บเป็นอย่างมากด้วยนะครับคุณพี่เลิกเอาตรงมุมมาเคาะได้ไหมกรุณาหยุดเรียกแบบนั้นด้วยค่ะอีกอย่างที่เธอไปหาเรื่องเมื่อกี้นี้ก็คือครูประจำชั้นคนใหม่ของเธอนะว่ายังไงนะไอ้หมอนี่น่ะเหรอครูประจำชั้นคนใหม่ยินดีที่ได้รู้จักครับทำไมมันเด็กน้อยอย่างนี้และทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้โดนอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยตบไปที่หน้าอีก1 ทีจนตัวหมุนเลยนะและอาจารย์เบียร์ทิสหรืออาจารย์แว่นเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าทุกคนโปรดอยู่ในความสงบเพราะฉะนั้นที่อยู่ตรงนี้คือครูเซอิจิที่จะมาเป็นครูประจำชั้นแทนครูกับคุณโอริก้าที่จะมาเป็นผู้ช่วยค่ะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเซอิจิเนี่ยจะรู้ตัวแล้วนะครับว่าห้องเรียนคลาส F เนี่ยมีนักเรียนเพียงแค่4 คนนะและดูเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นพวกหัวรั้นทั้งนั้นเลยนะหรือว่าเป็นเด็กเหลือขอนะแล้วเซอิจิเนี่ยก็ได้แนะนำตัวกับทุกคนนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมฮิรากิเซอิจิครับแม้ว่าจะอายุไล่เลี่ยกับทุกคนแต่หวังว่าจะสามารถสอนได้ตามความสามารถที่มีนะฝากตัวด้วยนะแล้วจากนั้นอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้แนะนำซาเลียให้ทุกคนได้รู้จักนะครับว่าซาเลียเนี่ยจะมาเป็นนักเรียนใหม่นะและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยมันจะตกหลุมรักซาเลียทันทีเลยนะครับเพราะว่าซาเลียน่ารักแบบสุดไปเลยนะแล้วจากนั้นอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนว่า
ให้ทุกคนเนี่ยแนะนำตัวนะครับเริ่มโดยที่ไอ้เจ้าตัวหัวม้วนเนี่ยได้พูดขึ้นว่าโอเคงั้นฉันเริ่มก่อนเลยก็แล้วกันฉันมีชื่อว่าแอกนอตพาชิออนเรื่องชกต่อยชนะ999ครั้งแพ้0ครั้งมีฉายาคือตำนานแห่งนรกคั่งยังไงก็ฝากตัวด้วยก็แล้วกันและจากนั้นซาเลียเนี่ยก็ได้แนะนำตัวเป็นคนต่อไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าซาเลียเนี่ยจะทำผิดแผนมาสักหน่อยซาเลียได้แนะนำตัวโดยกอริลลาซาเลียได้แปลงร่างเป็นกอริลลานะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจไปตามกันเซจิเนี่ยก็ได้อ้างไปว่ามันคือเวทมนต์นะและคนต่อมาก็คือไอ้เจ้าหัวเทานะครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวเทาเนี่ยจะเป็นเจ้าชายด้วยนะซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อว่าบูเลฟไคเซลนะและคนต่อมาก็คือสาวสวยคนนี้นะครับซึ่งดูเหมือนว่าคาแรคเตอร์ของเธอเนี่ยจะเป็นคนเงียบขรึมนะและเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าเฮเลนโลโซนะครับและคนสุดท้ายก็คือไอ้เจ้าหัวหมีซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวหมีเนี่ยจะมีชื่อว่าแบลดลูธานะครับและเมื่อทุกคนแนะนำตัวกันเสร็จหมดแล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่รุ่นพี่คานัตสึกิคาเรนซึ่งดูเหมือนว่าคาเรนเนี่ยกำลังตามหาตัวไซเอจิอยู่นะครับเพราะว่าโลกเก่าเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนั่นเองในตอนนี้รุ่นพี่คานัตสึกิคาเรนเนี่ยก็ได้วิ่งตามกลิ่นของไซเอจิอยู่นะจนวิ่งมาชนกับใครคนหนึ่งซึ่งคนนั้นก็คือเซโตะไอรินะครับเธอคือเซโตะไอริอย่างนั้นเหรออ๋อประธานนักเรียนนี่นาเกิดอะไรขึ้นเหรอคะทำไมถึงรีบวิ่งแบบนั้นล่ะอ๋อพอดีฉันได้กลิ่นที่ชวนคิดถึงนิดหน่อยนะอ๋อหรือว่านั่นจะเป็นเซเอจิอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะกลิ่นของเซจิคุงไม่ผิดแน่หรอคะในที่สุดก็จะได้เจอเซจังแล้วนะคะฉันก็ขอตามหาด้วยคนค่ะเซจิคุงแล้วพาไปได้ตัดกลับไปที่ห้องเรียนในตอนนี้อาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็จะคืนผลสอบวิชาสมุนไพรในครั้งที่แล้วให้กับนักเรียนคลาส F ทุกคนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยจะสอบได้0คะแนนเลยนะแล้วจากนั้นคนต่อมาไอ้เจ้าหัวเทาเนี่ยดูเหมือนว่าจะสอบได้90คะแนนนะสมแล้วที่เป็นว่าที่ราชาและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวหมีเนี่ยจะสอบได้0คะแนนเหมือนกันนะส่วนทางฝั่งของเฮเลนเนี่ยก็สอบได้100คะแนนเต็มเลยนะครับแล้วทันใดนั้นเองซาเลียเนี่ยก็ได้แปลงร่างอีกแล้วเซอิจิกับโอริก้าเนี่ยก็เอาไปเก็บแทบไม่ทันเลยนะครับซึ่งไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้ถามกับอาจารย์เบียร์ทิสไปว่าคุณครูครับเวทมนต์เนี่ยมันแปลงร่างได้ด้วยอย่างนั้นหรอเหมือนจะได้นะตัดไปที่ด้านนอกห้องเรียนเซจิได้ขอร้องกับซาเลียไปว่าซาเลียขอร้องล่ะทุกคนยังไม่ชินกันเลยอย่าแปลงร่างเป็นกอริลลาเลยนะซาเลียเนี่ยก็ได้รับปากเซจิไปนะและเมื่อเซจิเปิดประตูกลับเข้าห้องเรียนไปก็เกือบที่จะชนกับอาจารย์เบียร์ทิสนะแหมตัวนิดเดียวมีหน้าอกด้วยแฮะแล้วจากนั้นอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้บอกกับเซจิไปว่าเซจิคุงสำหรับชั่วโมงการสอนพิเศษน่ะจะดีไหมคะถ้าให้ดูพลังที่แท้จริงของทั้ง4คนก่อนพลังที่แท้จริงที่ว่าหมายถึงทักษะการต่อสู้อย่างนั้นเหรอครับใช่แล้วค่ะเพราะหลังจากนี้ครูเซจิจะต้องเป็นคนสอนฉันจึงคิดว่าเป็นการดีกว่าในการทำความเข้าใจในเรื่องปริมาณพลังของนักเรียนแต่ละคนค่ะจริงด้วยนะครับเข้าใจแล้วล่ะครับและดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยอยากจะลองของกับเซจินะหรือว่าอยากประลองกับเซจินั่นเองแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในเวลาต่อมาในตอนที่ทุกคนกำลังจะเดินไปเรียนชั่วโมงสอนพิเศษไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าแล้วตกลงไอ้เจ้าบ้าเซจินั่นมันเป็นใครกันแน่น่ะไม่รู้ที่มาที่ไปเลยแฮะนายคิดว่ายังไงบ้างล่ะยังคงเป็นปริศนาอยู่และดูเหมือนว่าเฮเลนเนี่ยจะสนใจในตัวเซจินะครับเฮเลนเนี่ยก็เลยได้ถามกับซาเลียไปว่านี่ดูเธอท่าทางจะสนิทกับครูคนนั้นนะเป็นคนรู้จักกันอย่างนั้นหรอซาเลียเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าใช่แล้วล่ะฉันน่ะเป็นภรรยาของเซอิจิจ้ะเมื่อซาเลียพูดอย่างนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้อึ้งไปตามๆกันนะครับแปลว่าทุกคนตกใจกันหมดเลยนะแล้วจากนั้นซาเลียเนี่ยก็ได้บอกอีกว่าโอริก้าน่ะเป็นน้องสาวของเซอิจิแล้วอันโทเลียเนี่ยก็คือแฟนแล้วลูลูเดะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนรับใช้ทุกคนเนี่ยก็ได้ตกตะลึงไปตามๆกันเลยนะครับโดยเฉพาะไอหัวโม้เนี่ยแม่งโคตรอิจฉาเซอิจิเลยนะแล้วจากนั้นเฮเลนเนี่ยก็ได้ถามซาเลียไปอีกว่าเธอน่ะเป็นภรรยาจริงๆใช่ไหมซาเลียเนี่ยก็เลยได้บอกไปว่าใช่แล้วจ้ะเฮเลนเนี่ยก็เลยได้ถามอีกว่าหมอนั่นน่ะแข็งแกร่งจริงๆหรือเปล่าซาเลียเนี่ยก็ได้สวนกลับไปว่าแข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งมากๆเลยล่ะแล้วพาไปได้ตัดไปที่เซจิในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้มาคุยกับผอ.โรงเรียนอยู่ผอ.เนี่ยก็ได้ถามกับเซจิไปว่าเป็นยังไงบ้างล่ะเซจิความประทับใจต่อนักเรียนคลาส F น่ะนั่นสินะครับแม้แต่ละคนมีเอกลักษณ์แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นเด็กเจ้าปัญหาสักเท่าไหร่รู้สึกเบาใจขึ้นมานิดนึงนะครับงั้นเหรอแต่ว่านะคลาส F จะแตกต่างจากคลาสอื่นอยู่นิดหน่อยแตกต่างอย่างนั้นเหรอครับใช่แล้วล่ะเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าว่าที่โรงเรียนนี้พวกเขาถูกเรียกว่าอะไรกันพวกเขาน่ะถูกเรียกว่ากลุ่มเด็กเหลือขอยังไงล่ะ
ความจริงพวกเขาแบกรับปัญหาที่ยิ่งใหญ่เอาไว้อยู่เซจิเนี่ยก็ถึงกับทำหน้าตึงเครียดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วพาไปได้ตัดไปที่ชั่วโมงพิเศษในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้กำลังรอเซจิอยู่นะครับและในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นว่าใครจะเป็นคนลองของกับเซจิเป็นคนแรกดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มนักเรียนอีกห้องนึงเนี่ยเดินเข้ามานะครับและดูเหมือนว่าไอ้หัวเหลืองคนนี้เนี่ยจะมีปากเสียงกับไอ้เจ้าหัวม้วนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยมันจะปากแซบแบบสุดๆไอ้หัวเหลืองได้ดูถูกทุกคนนะครับและดูเหมือนว่าไอ้หัวเหลืองเนี่ยมันจะเป็นพี่ของแบดด้วยซึ่งดูเหมือนว่าไอ้คนพี่เนี่ยมันจะเป็นผู้สืบทอดของพระราชานะว่าไงน้องชายที่แสนโง่ช่างเป็นค้าที่เหมาะสมกับแกที่ไม่สมประกอบจริงๆเลยและในตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยมันจะโกรธแบบสุดๆนะครับแบบว่าพร้อมบวกสุดๆนะแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวหมีเนี่ยจะเข้ามาห้ามไว้ได้ทันเวลานะครับไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยก็ยังได้พูดอีกว่าน่าสนใจดีนี่งั้นจะแสดงให้เห็นความต่างระหว่างพวกเหลือขอกับคลาส S ให้ดูก็แล้วกันใช่ละครับดูเหมือนว่าไอ้พวกของเจ้าหัวเหลืองเนี่ยมันจะอยู่คลาส S นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคลาสที่แข็งแกร่งและโหดที่สุดในโรงเรียนเลยนะแล้วไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยก็ได้โม้อีกว่าจักรพรรดิองค์ต่อไปของอาณาจักรไคเซลก็คือฉันคนนี้เนี่ยแหละใครที่กล้ามาต่อต้านทีโอโบเทล่าไคเซลคนนี้จะต้องทุบให้แหลกทั้งหมดและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวเหลืองที่กำลังโม้อยู่เนี่ยมันก็ได้บังเอิญไปเห็นซาเลียนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้ชอบซาเลียในทันทีเลยนะมีสาวสวยขนาดนี้อยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอนี่เธอมีชื่อว่าอะไรน่ะอ๋อฉันเหรอฉันมีชื่อว่าซาเลียน่ะยินดีที่ได้รู้จักซาเลียจากนี้ไปฉันจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงของฉันน่ะซาเลียเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปในทันทีว่าขอโทษทีนะฉันชอบเซอิจิแล้วน่ะแต่เจ้าหัวเหลืองเนี่ยมันก็ได้ผิดหวังแบบสุดๆนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้พูดขึ้นอีกว่าฟังผิดไปใช่ไหมเนี่ยที่มีคนกล้าปฏิเสธคำเชิญชวนของฉันแบบนี้ซาเลียเนี่ยก็ได้ย้ำแผลเก่าไปอีกว่าไม่ได้จริงๆหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะชอบเซจิยูน่ะบ้าน่ะมีผู้ชายที่เลิศเลอกว่าฉันอีกอย่างนั้นเหรอแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้โม้ใหญ่เลยนะครับว่าเซจิน่ะเท่กว่านายหลายขุมเลยล่ะแถมแข็งแกร่งกว่าด้วยไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยมันก็ได้หัวร้อนแบบสุดๆไปเลยนะครับและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยจะได้หัวเราะเยาะด้วยนะแล้วมันเนี่ยก็ได้พูดขึ้นอีกว่ากล้าเยาะเย้ยผู้ที่จะเป็นจักรวรรดิองค์ต่อไปของอาณาจักรไคเซลอย่างนั้นหรอคิดว่ามันจะจบง่ายๆอย่างนั้นหรอแล้วไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยก็ได้บอกกับซาเลียไปอีกว่าซาเลียฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้งหนึ่งมาเป็นผู้หญิงของฉันเถอะนะซาเลียเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปทันทีว่าไม่ได้หรอกมันเนี่ยก็ได้อกหักแบบเต็มๆเลยนะแล้วจากนั้นระฆังเนี่ยก็ได้ดังขึ้นแล้วมันก็ได้บอกว่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันแล้วมันเนี่ยก็ได้เดินกลับไปนะครับแล้วก่อนที่มันจะกลับไปเนี่ยมันก็ได้ขิงไปอีกว่าอย่าลำพองใจไปในครั้งถัดไปฉันจะสู้กับพวกแกเองตั้งหน้าตั้งตารอไว้ซะล่ะและเมื่อมันกำลังจะเดินออกไปนั้นเซจิเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพอดีนะครับแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้ทักกับเซจิไปว่าเซจิและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยมันจะได้ล็อกเป้าไปที่เซจิแล้วนะครับในตอนนี้แบบว่าล็อกหัวไว้แล้วนะเจ้านั่นน่ะเหรอเซจิเดี๋ยวโดนฉันแน่โทษทีนะที่มาช้าทุกคนอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้ถามไปอีกว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอทุกคนน่าเครียดกันเชียวทุกคนเนี่ยก็ได้ตอบเสียงเดียวกันนะครับว่าเปล่าหรอกไม่มีอะไรหรอกแล้วจากนั้นชั่วโมงเรียนพิเศษก็ได้เริ่มขึ้นนะครับดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องแสดงพลังที่แท้จริงให้เซจิได้ดูนะครับในตอนแรกเจ้าหัวม้วนเนี่ยจะได้บวกกับเซจิก่อนนะแต่ดูเหมือนว่าเฮเลนเนี่ยจะใจร้อนขอบวกก่อนซะงั้นเซจิเนี่ยก็ได้บอกไปว่าฉันจะไม่ใช้เวทมนต์ต่อสู้เพราะงั้นเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจเฮเลนเนี่ยก็ถึงกับของขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นว่าที่บอกว่าจะไม่ใช้เวทมนต์น่ะกำลังดูถูกฉันอยู่หรือไงกันเปล่านะฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นน่ะคนที่จะตรวจสอบพลังที่แท้จริงคือทางนี้ต่างหากเล่าแล้วจากนั้นเฮเลนเนี่ยก็ได้หยิบมีดสั้นขึ้นมาซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นมีดสั้นทั้ง2เล่มและเป็นมีดคู่นะครับและจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นขอดูหน่อยแล้วกันว่าความแข็งแกร่งของนายเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าเฮเลนได้เข้าไปกระหน่ำโจมตีเซจิแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะหลบได้ทุกย่างก้าวและเซจิก็ได้ผลักเฮเลนออกเฮเลนได้กระเด็นออกมาแต่ดูเหมือนว่าเฮเลนจะยังไม่ยอมแพ้เซจิได้กล่าวชมเธอไปว่าใจสู้สุดยอดเลยว่าแต่ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วยล่ะฉันไปทำอะไรให้เธออย่างนั้นเหรอแล้วพาไปได้ตัดไปที่ดินแดนปีศาจในตอนนี้ปีศาจ2ตนก็ได้กำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนบาบาโดอยู่นะครับพวกมันได้พูดขึ้นว่านี่มาแข่งกันไหมว่าใครจะฆ่านักเรียนที่โรงเรียนบาบาโดได้มากกว่ากันดีเหมือนกันไม่ได้เห็นมานานแล้วสินะ
ความสามารถของเธอที่ถูกเรียกว่าปีศาจแห่งการฆ่าน่ะทางนี้ก็เช่นกันขอเพลิดเพลินกับพลังส่งลงยมโลกของคุณเช่นกันนะแต่ว่าน่าเสียดายที่ต้องไม่มีซีนให้คุณได้ออกลงแน่นอนเพราะพวกเด็กๆในโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดน่ะแค่เวทมนต์ของฉันก็เก็บเรียบหมดแล้วเดี๋ยวมันจะง่ายแบบนั้นหรือเปล่านะที่นั่นมีผู้ใช้เวทมนต์เกลื่อนจะตายแถมยังมีตาแก่เบอร์นาบัสที่ถูกเรียกว่าพ่อมดคนนั้นอยู่ที่นั่นอีกนะเราไม่ควรดูถูกไม่ใช่เรื่องไงกันตายจริงการที่มีตาแก่แบบนั้นอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งรู้สึกสนุกและตื่นเต้นจังเลยจะแสดงความกลัวและความสิ้นหวังแบบไหนให้ดูกันนะรู้สึกเนื้อเต้นขึ้นมาเลยท่านจอมมารเองก็คงจะต้องยินดีด้วยเช่นกันแน่นอนและดูเหมือนว่าพวกมันทั้ง2 คนเนี่ยจะโรคจิตแบบสุดๆไปเลยล่ะครับคุณผู้ชมจบตอนที่ 2เปิดตอนที่ 3 มาหลังจากที่เซจิได้มาเป็นครูประจำชั้นของห้องคลาส F ดูเหมือนว่าเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยจะไม่ยอมรับในตัวเซจินะครับและแล้วก็ได้เริ่มการประลองขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยอยากที่จะประลองฝีมือกับเซจินะเพราะว่าอยากจะรู้ว่าอาจารย์ของเขาเนี่ยมีดีสักแค่ไหนเซจิได้ต่อสู้กับเฮเลนเป็นคนแรกดูเหมือนว่าเฮเลนเนี่ยกำลังจะเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าเซจิเนี่ยกำลังดูถูกเขาอยู่หรือเปล่าแต่ด้วยเหตุนี้ทำให้เฮเลนเนี่ยโกรธหนักมากเฮเลนได้พุ่งเข้าไปกระหน่ำโจมตีเซจิแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะสามารถหลบได้ทุกการโจมตีเลยนะครับเซจิเนี่ยก็เผลอตบอากาศนะเฮเลนเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมาพร้อมกับพวกนักเรียนทุกคนนะครับพวกนักเรียนทุกคนได้พูดขึ้นว่าสมน้ำหน้าจริงโว้ยสมกับที่เป็นเฮเลนเลยฉายาดาบคู่สีชาติไม่ได้มาเพราะฟุกจริงๆเอารีบใช้เวทมนต์ซะสิจัดการมันม้วนเดียวให้จบเลยเฮเลนมาตัดสินด้วยนี่กันแก่นแท้ของศาสตร์เขี้ยวประสานเขี้ยวแต่ดูเหมือนว่าในระหว่างที่เฮเลนกำลังพุ่งเข้าไปโจมตีเซจิอยู่นั้นเธอเนี่ยจะได้โดนความไวของเซจิอย่างกระก้าวพริบตาสยบแทบเท้านะครับและซึ่งด้วยเหตุนี้เธอเนี่ยก็ได้ลอยไปบนอากาศแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะมารับเธอไว้ได้ทันเวลานะครับและเธอเนี่ยก็ได้เขินหนักมากเลยนี่มันหมายความว่ายังไงกันในจังหวะที่คิดว่าจะโดนอย่างจังแล้วพริบตาต่อมาฉันกลับลอยขึ้นไปบนอากาศเดี๋ยวเหอะรีบปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะหมอนั่นไวเป็นบ้าเลยว่ะเป็นไปได้ยังไงกันทำอะไรของนายนะไอคนลามกปล่อยนะและในระหว่างที่เซจิอุ้มเฮเลนอยู่นั้นเฮเลนเนี่ยก็ได้ดิ้นไปดิ้นมานะครับเซจิเนี่ยก็หวังดีนะเพราะว่าถ้าไม่อุ้มเฮเลนไว้เฮเลนเนี่ยก็ต้องตกลงสู่พื้นและกระแทกกับพื้นนะครับและในระหว่างที่เฮเลนดิ้นอยู่นั้นมือของเซจิเนี่ยก็ได้พาดไปโดนหน่อมน้อมของเธอนะแบบว่าขยำเต็มมือเลยโอ้โหเฮเลนเธอนี่ใหญ่เป็นบ้าไอคนโรคจิตและจากนั้นเฮเลนเนี่ยก็ได้ต่อยหมัดขวาตรงเข้าหน้าเซจิจนเซจิเนี่ยล้มลงไปนอนกองกับพื้นแล้วไอ้กิกกี้หัวม้วนเนี่ยก็ได้หัวเราะย่อเซจิพร้อมกับพูดขึ้นว่าสมน้ำหน้าจริงเว้ยต่อไปฉันคนนี้จะเป็นคู่ต่อสู้ให้เองและทันใดนั้นเองไอ้หัวขาวก็ได้เข้ามาจับไหล่ไอ้หัวม้วนพร้อมกับพูดขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนสู้3 ต่อ 1ก็ได้นี่ครับพูดอะไรของแกน่ะเซจิเนี่ยก็ได้กังวลว่า3 คนนั้นน่ะทะเลาะกันตลอดเวลาเลยทีมเวิร์กน่ะจะไหวหรือเปล่านะและในที่สุดพวกเขาทั้ง3 คนเนี่ยก็ตกลงปรงใจกันได้ที่จะร่วมมือกันปราบเซจินะครับอย่ามาอาศัยจังหวะชุลมุนแตะจับหน้าอกเฮเลนสิว่าฉันจะทุบหัวนั่นให้เละเหมือนมะเขือเทศเลยคอยดูสิและแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นนะครับ3 ต่อ 1อาจารย์เซจิปะทะเด็กนักเรียนของตัวเองไอ้เจ้าหัวม้วนได้เปิดฉากเข้าไปโจมตีเซจิแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะล็อกหลบได้หมดเลยนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าฝีมือของไอ้พวกหัวม้วนเนี่ยมันไม่ได้กล้วยๆเลยนะครับมันมีพลังมากมายเลยนะแรงของมันมหาศาลอย่างกับแรงช้างเลยแต่ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้นะครับหลบไปหลบมาน่ารำคาญหน้าทำไมไม่ลองรับดูเล่าและทันใดนั้นเองในระหว่างที่เซจิหลบอยู่นั้นไอหัวหมีก็ได้พุ่งเข้ามาต่อยหมัดตรงเข้ากับเซจินะครับแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะป้องกันไว้ได้ทันเวลาด้วยดาบและจากนั้นพวกมันเนี่ยก็ได้ลุมกระหน่ำโจมตีไปที่เซจิแต่ไม่ว่าจะโจมตีเซจิยังไงเซจิเนี่ยก็หลบได้หมดเลยนะครับทุกท่วงท่าและทุกท่วงเวลาด้วยและจากนั้นพวกมันก็ได้ใช้การโจมตีประสานกันถึง3 คนพวกมันได้โจมตีเข้ามาเซจิเนี่ยก็รับไว้ได้หมดเลยและในระหว่างที่มือทั้ง2 ข้างของเซจิรับไว้อยู่นั้นไอหัวขาวเนี่ยก็ได้แทงดาบไปที่เซจิแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะงับไว้ได้ทันเวลานะครับใช่แล้วครับใช้ปากรับดาบนั่นเองแม่งเป็นอะไรที่โคตรน่าเหลือเชื่อมากเลยคุณผู้ชมแล้วจากนั้นเซจิก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับใช้เวทมนต์หมัดความเร็วแสงฝ่ามืออรหันต์นั่นเองซึ่งจากการใช้ฝ่ามืออรหันต์เพียงแค่ครั้งเดียวพวกมันก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นและหมดสภาพนะครับและผมบอกได้เลยว่าถ้าโจมตีของเซจิในครั้งนี้มันได้สั่นสะเทือนไปทั่วโรงเรียนเลย
จริงๆทุกคนได้ยอมแพ้เซอิจิในชั่วพริบตาเดียวสำเร็จแล้วพี่ชายทำสำเร็จแล้วเหนื่อยแย่เลยนะเซอิจิและเมื่อเซอิจิสามารถชนะพวกของเด็กนักเรียนของตัวเองได้พวกเด็กนักเรียนเนี่ยก็ได้พากันร้องไห้นะครับและเจ็บใจโถยนึกแล้วว่าพวกเราที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้เป็นพวกเหลือขอจริงๆเหรอเนี่ยขอแค่ใช้เวทมนต์ได้แล้วก็ไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้แล้วอ่ะขอแค่ใช้เวทมนต์ได้เท่านั้นเองอ่ะก็ไม่ต้องถูกทำเหมือนสวะแบบนี้แล้วแท้ๆทุกคนได้ร้องไห้กันแบบจริงจังและร้องไห้หนักมากเลยทันใดนั้นเองเซอิจิก็ได้ใช้สกิลดวงตาโลกาเพื่อสอดส่องพวกเขาทั้ง4คนนะครับว่าเป็นอะไรกันแน่และดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะโดนโซ่ตรวนตัวอยู่นะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านการเปิดใช้เวทมนต์ปฏิกิริยาต่อต้านอย่างนั้นเหรออยู่ในสถานะที่ไม่สามารถแสดงเวทมนต์ออกมาได้เนื่องจากสถานการณ์บางอย่างและพาไปได้ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในตอนที่เซอิจิได้คุยกับอาจารย์คนเก่าและผอ.โรงเรียนนะครับความจริงพวกเขาแบกรับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ไว้อยู่ค่ะพวกเขาน่ะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ค่ะเด็กนักเรียนห้องคลาส F เป็นคลาสที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เลยแม้ว่าพวกเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามดังนั้นพวกเขาจึงโดนดูถูกจากเด็กนักเรียนที่ใช้เวทมนต์ได้สิ้นหวังกับอนาคตอย่างนั้นเหรอเพราะที่นี่คือสถานที่ที่เรียนรู้เวทมนต์แต่กลับใช้เวทมนต์นั้นไม่ได้และต้องทนทุกข์ทรมานแบบไหนกันนะแล้วเซจิเนี่ยก็ได้นึกถึงตัวเองในอดีตในตอนที่อยู่โลกเก่านะครับซึ่งเซจิเนี่ยก็ได้โดนกลั่นแกล้งและโดนรังแกประจำนะครับถูกบูลลี่โดยพวกเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งต่างๆนานาแล้วเซจิเนี่ยก็ได้นึกขึ้นอีกว่าแต่ว่าเมื่อได้มาเจอกับเหล่าผู้คนที่โลกแห่งนี้ก็ได้ทุกคนช่วยชีวิตเอาไว้เพราะฉะนั้นครั้งนี้ฉันจะเป็นคนช่วยพวกนายเองและเมื่อเซจิพูดอย่างนั้นไอหัวม้วนเนี่ยก็ได้สวนกลับมาว่าอย่ามาพูดเล่นๆแบบนั้นสิวะเรื่องแบบนั้นจะไปทำได้ยังไงกันแล้วเซจิเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่านักเรียนของครูเบียทิสเห็นว่าพวกเขาสามารถใช้เวทมนต์ได้จริงๆครับแล้วเซจิก็ได้ทำการไล่ลำหรือว่าใช้เวทมนต์นะครับถ้าสามารถปลดปล่อยพวกเขาที่ถูกโซ่ตรวนมัดเอาไว้ได้แล้วก็พวกเขาก็จะสามารถใช้เวทมนต์ได้เซจิได้ท่องขึ้นในใจว่าจงปลดปล่อยแล้วจากนั้นเซจิก็ได้ไล่เวทมนต์ใส่พวกเขาทั้ง4คนแล้วพวกเขาก็ได้ถูกปลดปล่อยจากโซ่ตรวนที่พันธนาการมาทั้งชีวิตเกิดอะไรขึ้นเนี่ยร้อนจังเลยอะไรกันรู้สึกว่าพลังมันล้นออกมามากเลยและในที่สุดเซจิก็ได้ทำสำเร็จนะครับเซจิสามารถปลดปล่อยพวกเขาทั้ง4คนได้จริงๆและในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้พลังขึ้นมาแล้วพวกเขาสามารถใช้เวทมนต์ได้ดังใจดูเหมือนว่าเฮเลนเนี่ยจะสามารถใช้เวทแห่งไฟได้และไอหัวหมีสามารถใช้เวทมนต์หมัดช้างสารได้นะครับเพียงการต่อยพื้นเพียงแค่ครั้งเดียวพื้นเนี่ยก็ได้พังทลายไปเลยนะส่วนไอหัวขาวสามารถใช้เวทมนต์น้ำได้นะครับซึ่งมันก็คล้ายๆกับเซอิจิในตอนแรกที่ใช้เวทมนต์น้ำได้เลยนะและดูเหมือนว่าไอหัวม้วนเนี่ยจะใช้เวทมนต์ไฟได้นะครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะยังใช้ไม่คล่องนะมันได้ใช้ไฟจุดเผาหัวตัวเองซะงั้นจนไอหัวขาวเนี่ยช่วยเกือบไม่ทันเลยทีเดียวเชียวและทุกคนเนี่ยก็ได้หัวเราะทั้งน้ำตาด้วยกันในตอนนี้พวกเขามีความสุขกันมากเลยที่สามารถใช้เวทมนต์ได้แล้วพวกเราทำได้แล้วจริงๆด้วยนี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหมจริงหรือเปล่าเนี่ยและทุกคนในตอนนี้ก็ได้ยอมรับเซอิจิแล้วนะครับว่าเซอิจิเนี่ยสุดยอดจริงๆไอหัวม้วนเนี่ยก็ได้เข้าไปจับมือกับเซจิพร้อมกับพูดขึ้นว่าให้ฉันเรียกนายว่าพี่เซจิเธอนะเซจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าฉันแค่ดึงพลังที่ทุกคนมีอยู่แล้วออกมาแค่นั้นเองน่ะฉันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนเนี่ยก็ยังได้กล่าวขอบคุณกับเซจิอีกเช่นเคยขอบคุณมากเลยครูเซจิจากนี้ไปพวกเราจะฝึกฝนฝีมือเพื่อให้สามารถใช้เวทมนต์ได้เก่งกว่านี้ครับแล้วไอหัวม้วนเนี่ยก็ได้บอกกับเพื่อนๆไปว่าเฮ้ยพวกนายต่อไปอย่าให้ใครมาเรียกคัทเอฟว่าพวกเหลือขออีกได้นะพวกเราทำได้อยู่แล้วแล้วจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ร้อนรนวิชากันมากเลยนะอยากจะลองวิชากันต่างๆนานาและดูเหมือนว่าเฮเลนเนี่ยจะชอบใจเซจิเอาแล้วด้วยเอาล่ะครับจะได้ฮาเลมเพิ่มอีกคนหรือเปล่าเนี่ยแล้วพาไปได้ตัดไปที่อันโทเลียในตอนนี้ดูเหมือนว่าอันโทเลียเนี่ยจะได้กุ้มใจเป็นอย่างมากเลยเป็นครูเนี่ยต้องจำเยอะแยะเลยแฮะไม่ไหวพออ่านแล้วจะง่วงทุกทีเลยและทันใดนั้นเองรุ่นพี่คานาสกิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นรุ่นพี่คานาสกิได้มาดมอันโทเลียนะครับทั่วร่างกายเลยนะเพราะว่าอันโทเลียเนี่ยมีกลิ่นของเซจิอยู่นั่นเองดูเหมือนว่ารุ่นพี่คานาสกิในตอนนี้กำลังจะตามหาตัวเซจิอยู่นะครับกลิ่นนี้มันหอมจังเลยกลิ่นที่คุ้นเคยอะไรของเธอกันเนี่ยมาดมฉันทำไม
ทำไมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันหอมจังเลยนะใช่แล้วเพราะกลิ่นเหมือนกับเขายังไงล่ะทำไมกันทำไมถึงได้กลิ่นของสัตว์ป่ามาจากตัวเธอนี่หยุดนะอย่ามาดมฉันนะแล้วอันโทเลียเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหนีไปนะครับรุ่นพี่คานาสกิเนี่ยก็ได้คิดขึ้นในใจว่าเซจิหรือว่านายจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้กันนะแล้วพาไปได้ตัดไปที่ลูลูเนะในตอนที่ลูลูเนะกำลังกินซาลาเปาอยู่นั้นรุ่นพี่คานาสกิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกแล้วดูเหมือนว่าลูลูเนะเนี่ยกำลังจะอร่อยเลยนะแต่ว่ารุ่นพี่คานาสกิเนี่ยมันขัดจังหวะก่อนก็อย่างเดิมล่ะครับรุ่นพี่คานาสกิได้มาดมร่างกายของลูลูเนะเหมือนกันนะกลิ่นนี้เหมือนเป็นกลิ่นของเขาไม่ผิดแน่ๆทำไมเธอถึงมีกลิ่นกันนะทำไมบั้นท้ายและเอวและหลังของเธอถึงมีกลิ่นแบบนี้ได้ทำไมถึงมีกลิ่นมาจากด้านหลังลมหายใจมาโดนคอฉันหยุดนะตั้งแต่หลังจนไปถึงสะโพกทำไมกันนะกลิ่นนี้มันคุ้นเคยมากเลยทำไมถึงมีกลิ่นนี้ได้แล้วเธอเป็นใครกันเนี่ยมาดมฉันทำไมแล้วพาไปได้ตัดกลับไปที่เซจิในตอนพักกลางวันในตอนนี้พวกของเซจิเนี่ยก็ได้มารวมกันที่โรงอาหารนะและดูเหมือนว่าโรงอาหารของโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดนี่จะมีแต่ของแบบน่ากินทั้งนั้นเลยนะแบบว่าพรีเมียมแบบสุดๆนึกว่าโรงแรม5 ดาวรสชาติของอาหารที่นี่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเลยล่ะค่ะน่าอร่อยจังเลยนะเซจิมีหลายอย่างเลยนะซาเลียและดูเหมือนว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังเลือกอาหารกันอยู่เนี่ยลูลูเนะเนี่ยกำลังซอยเข้าปากเลยนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าลูลูเนะเนี่ยโคตรตะกะเลยล่ะแต่เธอก็น่ารักนะอย่าพูดเวลากินสิเธอนี่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆจะไปที่ไหนก็ตะกะจริงๆใหญ่คนตะกะแล้วเซจิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่านี่ทุกคนนี่ไม่ใช่อาหารของลูลูเนะคนเดียวหรอกนะค่อยๆแบ่งกันสิไม่หมดหรอกห้ามไปกินคนเดียวนะและในระหว่างที่เซจิกำลังพูดคุยกับทุกคนอยู่นั้นรุ่นพี่คานาสกิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังของเซจิคานาสกิได้มองไปที่เซจิอย่างนานแล้วก็ได้เดินเข้าไปทีละนิดนี่เธอคือเซจิคุงอย่างนั้นเหรอเซจิได้หันกลับมาพร้อมกับทำหน้าตางงและทั้งสองคนก็ได้สบตากันไปหลายนาทีเซจิได้พูดขึ้นว่าหรือว่านี่จะเป็นรุ่นพี่คานาสกิอย่างนั้นเหรอคานาสกิได้ร้องไห้และรีบวิ่งเข้าไปกอดเซจิทุกคนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าใหญ่คนนั้นอีกแล้วใหญ่คนเมื่อตอนนั้นใหญ่โรคจิตนี่นาดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ในตอนนี้รุ่นพี่คานาสกิได้กอดไปที่เซจิเรียบร้อยแล้วในที่สุดก็เจอจนได้เซจิและด้วยเหตุการณ์นี้ทุกคนเนี่ยก็ได้อึ้งไปตามๆกันตัดไปที่พวกของเดมอนหรือพวกของปีศาจในตอนนี้พวกมันเนี่ยก็ได้มาถึงหน้าโรงเรียนของบาบาโดแล้วนะครับไอแวนได้พูดขึ้นว่าไม่นึกว่าจะกล้าขึงเขตแดนไว้หรอเนี่ยและยายผู้หญิงหรือว่ายายเด็กผีที่คอสเพลย์เป็นเพโลนาก็ได้พูดขึ้นว่าเปล่าประโยชน์หน้าและยายเด็กผีเนี่ยก็ได้ยิงเวทมนต์ใส่ประตูแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นผลนะครับตายแล้วแข็งแกร่งซะด้วยและพวกทหารเนี่ยก็ได้เข้ามาหายายเด็กผีพร้อมกับพูดขึ้นว่าเฮ้ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ยและยายเด็กผีเนี่ยก็ได้บอกกับพวกทหารไปว่าไม่ทราบว่าช่วยเปิดประตูให้หน่อยจะได้ไหมมีงานสำคัญต้องไปทำน่ะและพวกทหารเนี่ยก็ได้ถามไปว่าตอบคำถามมาก่อนที่ทำไปเมื่อกี้ไม่จบแค่ล้อเล่นหรอกนะและยายเด็กผีเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์อะไรบางอย่างควบคุมเหล่าทหารนะครับดูเหมือนว่าจะเกี่ยวกับวิญญาณด้วยนะและเมื่อยายเด็กผีควบคุมทหารคนหนึ่งเสร็จยายเด็กผีก็ได้พูดขึ้นอีกว่าช่วยเปิดประตูให้พวกเราเข้าไปข้างในหน่อยนะทหารเนี่ยก็ได้ยอมทำตามที่ยายเด็กผีมันสั่งนะแล้วทหารอีกคนนึงเนี่ยก็ได้หัวร้อนแบบสุดๆเฮ้ยเป็นอะไรไปเปิดประตูให้ยายนี่ทำไมกันแล้วทันใดนั้นเองยายเด็กผีเนี่ยก็ได้ควบคุมทหารอีกคนนึงรบกวนคุณด้วยนะและจากนั้นทหาร2 คนเนี่ยก็ได้เปิดประตูโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดให้กับเดมอนหรือว่าปีศาจทั้ง2 ตนเข้าไปไอแวนได้พูดขึ้นว่าเวลาแบบนี้พลังของเธอช่วยได้เยอะจริงๆไม่ต้องยุ่งยากนะดีแล้วและพวกมันก็ได้เดินเข้าไปในโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดทั้ง2 คนเอาละไปกันเถอะได้เลยอย่างน้อยก็อยากได้เวทมนต์เคลื่อนย้ายจังนั่นสินะเอาล่ะครับเนื้อเรื่องตอนต่อไปจะเป็นยังไงกันนะเซจิจะสามารถรับมือกับทั้ง2 คนได้หรือเปล่าพวกเราคงต้องติดตามรับชมตอนต่อไปพร้อมกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับจบตอนที่ 3เปิดตอนที่4มาในตอนนี้คานาสกิหรือว่ารุ่นพี่คานาสกิคาเรนเนี่ยก็ได้เจอกับเซจิแล้วนะครับคานาสกิเนี่ยไม่รอช้าเลยรีบพุ่งเข้าไปกอดเซจิด้วยเต็มแรงทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจและตาค้างไปตามๆกันนะครับอะไรกันเนี่ยเซจิมีฮาเร็มเพิ่มอีกคนนึงแล้วหรอโดยเฉพาะเหล่าภรรยานะครับตาค้างกันเลยนะรุ่นพี่คานาสกิเหรอครับกลิ่นนี้น่าคิดถึงจังเซจิต่อให้ในรูปร่างจะเปลี่ยนไปเซจิคุงจริงๆด้วย
คือว่าช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมเซอิจิทั้งที่มีเรากับซาเลียอยู่แล้วแท้ๆนี่มันอะไรกันเซอิจิเดี๋ยวก่อนอันโทเลียเถียงไปก็เท่านั้นและแล้วเซอิจิเนี่ยก็ได้โดนอันโทเลียจัดหนักนะครับซึ่งคุณครูเนี่ยก็ห้ามไม่ทันเลยนะฉันรู้สึกมาตลอดเลยว่าเธออยู่ใกล้ๆเซอิจิดีจริงๆที่ได้เจอเธอรุ่นพี่ทันใดนั้นเองคันนาสกิเนี่ยก็ได้เอาจมูกเข้าไปใกล้ๆกับหน้าของเซอิจินะครับตอนแรกผมนึกว่าจูบกันซะอีกนะซึ่งคันนาสกิเนี่ยกำลังดมกลิ่นของเซอิจิอยู่นะครับเพราะว่าจมูกของรุ่นพี่คันนาสกิเนี่ยดีจริงๆแถมได้กลิ่นผู้หญิงจากเซอิจิอีกตั้งหากคือว่ากินเหงื่อนั่นแสดงว่ากำลังวิตกอยู่สินะเซอิจิจมูกดีจังเลยนะครับแล้วทันใดนั้นเองคันนาสกิเนี่ยก็ได้ไปชี้หน้าเหล่าภรรยาของเซอิจินะครับตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่รู้สึกสงสัยว่าทำไมพวกเธอถึงมีกลิ่นของเซอิจิและทำไมได้กลิ่นพวกเธอมาจากเซอิจิคุงขอบอกเลยว่าต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่และจากนั้นก็ได้เกิดมินิการต่อสู้ขึ้นนะครับทุกคนเนี่ยได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยนะฉันคือคานาสกิคาเลนเป็นคนที่อยู่ด้วยกับเซอิจิคุงมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนั่นคือเพื่อนสมัยเด็กยังไงล่ะและจากนั้นคานาสกิเนี่ยก็ได้ปล่อยเดดบีมใส่พวกสาวๆนะครับแต่พวกสาวๆเนี่ยก็ได้แนะนำตัวแล้วก็ได้ปล่อยพลังคลื่นเต่าหรือว่าคาเมคาเมห้าสวนกลับมานะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้แม่งเริ่มเลอะเลือนแล้วและในระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่นั้นซาเลียเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซาเลียได้เอากอริลลาแบกเธอมานับ4ตัวชื่อคานาสกิใช่ไหมเท่านี้คุณก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับพวกเราแล้วฝากตัวด้วยนะคุณคานาสกิฉันนี่แหละคือหนึ่งเดียวฉันคือซาเลียฉันคือภรรยาของเซอิจิแล้วจากนั้นซาเลียเนี่ยก็ได้ปล่อยบอลเกงกิหรือเกนกิดาม่าใส่คานาสกินะครับและคานาสกิเนี่ยก็ถึงกับหมดสติไปเลยทีเดียวเชียวเซจิเนี่ยก็ถึงกับต้องเข้ามาดูอาการนะฉันแพ้แล้วรุ่นพี่คานาสกิเป็นอะไรหรือเปล่าครับเซจิคุงดีใจจังที่ถูกเธออุ้มไว้ก่อนอื่นไปห้องพยาบาลกันเถอะครับและจากนั้นหลายชั่วโมงต่อมาทุกคนเนี่ยก็ได้มานั่งเปิดใจคุยกันนะครับซาเลียได้ถามกับคานาสกิไปว่าเธอเองก็ชอบเซจิเหมือนกันอย่างนั้นหรอเซจิน่ะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉันนะอันโทเลียเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าแค่นั้นแล้วก็ไม่เห็นจะต้องมาต่อสู้กันแบบเมื่อกี้เลยก็ได้นี่แม้ความจริงจะเป็นแบบนั้นแต่นั่นเป็นสิ่งที่เก็บงำไว้ในภายในใจของฉันนะและทันใดนั้นเองซาเลียก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันน่ะชอบเซจิยิ้มอย่างมีความสุขละและทุกคนก็ได้บอกข้อดีของเซจินะครับต่างๆนานาเลยนะว่าชอบเซจิแบบไหนเซจิเนี่ยก็ถึงกับเขินจนหน้าแดงเลยนะครับและทันใดนั้นเองคานาสกิที่ดูเหมือนจะโกรธเนี่ยก็ได้บอกนะครับเมื่อก่อนฉันเคยถูกเซจิคุงช่วยเอาไว้น่ะและพาไปได้ย้อนกลับไปในยังอดีตนโลกก่อนในตอนที่คานาสกิกำลังโดนเด็กๆแกล้งอยู่นะครับในตอนนั้นก็เป็นวัยเด็กเลยนะซึ่งเด็กๆเนี่ยก็ได้โยนกระเป๋าเธอไปเธอมานะครับเพื่อที่จะแกล้งคานาสกินะแต่แล้วเซจิเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเซจิได้เข้ามาขวางแล้วพูดขึ้นว่าหยุดนะต่อต้านการใช้กำลังว่าไงนะเป็นแค่ไอ้อ้วนแท้ๆเดี๋ยวก็แกล้งด้วยเลยนี่ทำวางกล้ามนักแกและนับตั้งแต่วันนั้นเซจิเนี่ยก็ได้โดนกระทืบแทนคานาสกิเรื่อยมานะครับและเมื่อพวกเด็กเกเรกระทืบเซจิเสร็จคานาสกิเนี่ยก็ได้คิดขึ้นได้ว่าเซจิเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญกว่าใครๆวันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะทำไมถึงเข้ามาช่วยฉันอย่างนั้นหรอเซจิเนี่ยก็ได้ตอบกับคานาสกิไปว่าพ่อกับแม่ฉันมักจะสอนอยู่เสมอว่าให้คอยช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนน่ะนี่เซจิคุงอะไรเหรอฉันน่ะเหมือนเด็กผู้ชายอย่างนั้นเหรอไม่รู้เหมือนกันสิแต่ว่าเป็นแบบนี้น่ะดีแล้วและด้วยคำพูดอันอ่อนโยนของเซจิเนี่ยก็ถึงกับทำให้คานาสกิเนี่ยหน้าแดงนะครับแล้วก็เจ็บที่หัวใจนะขอบคุณนะเซจิและหลังจากนั้นคานาสกิก็ได้ข่าวว่าพ่อแม่ของเซจิเนี่ยได้จากไปเพราะอุบัติเหตุเซจิเนี่ยจึงจะเป็นต้องอยู่คนเดียวนับตั้งแต่ตอนนั้นและเมื่อเซจิโตขึ้นเซจิเนี่ยก็ได้โดนพวกกิกี้กันแกล้งประจำนะครับซึ่งมันเปลี่ยนเป้าหมายนะจากคานาสกิมาเป็นเซจินะครับเซจิได้ถูกกันแกล้งตั้งแต่เด็กจนโตในบางทีคานาสกิเนี่ยก็แอบสงสารแต่แล้วก็ไม่สามารถช่วยเซจิได้อีกเลยได้แต่เฝ้ามองอยู่เรื่อยมาแล้วพาไปได้ตัดกันมายังปัจจุบันเซจิได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับพูดขึ้นว่าทุกคนขอโทษนะความจริงแล้วฉันกับรุ่นพี่คานาสกิเรามาจากต่างโลกพร้อมกันน่ะแต่ว่าฉันไม่ได้มีตัวตนที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ทุกคนคิดหรอกนะและจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นร่างต้นนะครับหรือว่าร่างอ้วนนั่นเองนี่คือรูปร่างที่แท้จริงของฉันทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจตาค้างไปตามๆกันนะครับว่านี่น่ะคือเซจิอย่างนั้นหรอและจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้เล่าต่อว่าตกใจกันใช่ไหมล่ะทั้งอ้วนน่าเกลียดและตัวเตี้ย
แถมยังมีกลิ่นเหม็นอีกรูปร่างที่เห็นจนถึงตอนนี้ทั้งหมดเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าผลไม้วิวัฒนาการและอันโทเลียเนี่ยก็ได้รู้สึกปวดหัวนะครับเพราะว่าตามไม่ทันแล้วว่าเซจิเนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่ทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจนะครับแล้วคานาสกิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าขอโทษนะเซจิคุงเพราะฉันเอาแต่พูดเรื่องไม่เป็นเรื่องมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้เซจิเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าอย่าสนใจเลยครับเพราะสักวันหนึ่งผมก็ต้องบอกเรื่องนี้กับทุกคนอยู่ดีและจากนั้นเซจิร่างอ้วนเนี่ยก็ได้สวมชุดคลุมนะครับและเซจิก็ได้พูดขึ้นว่าเห็นไหมต่อให้ฉันแต่งตัวเหมือนเมื่อกี้ก็ดูไม่เท่เลยใช่ไหมล่ะแตกต่างจากฮิรากิเซจิที่เป็นตัวจริงมากเลยต้องขอโทษจริงๆสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาที่ฉันปกปิดบังทุกคนเอาไว้ทันใดนั้นเองซาเลียเนี่ยก็ได้เข้ามาใกล้ๆกับเซจิแล้วพูดขึ้นว่าดูทางนี้สิเซจิก็คือเซจิยังไงล่ะแล้วทันใดนั้นเองซาเลียเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นกอริลลาแล้วก็ได้จับไปที่หน้าของเซจิพร้อมกับพูดขึ้นว่าฉันเป็นคิงคองไกเซอร์แต่ฉันก็คือซาเลียไม่เกี่ยวว่าอดีตหรือว่าปัจจุบันจะเป็นเรื่องโกหกหรือว่าเรื่องจริงฉันชอบเซจิเพราะว่าเป็นเซจิถึงได้ชอบซาเลียและจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้พูดต่างๆนานานะครับอารมณ์ก็คล้ายๆกับซาเลียเลยนะทุกคนชอบเซจิที่เป็นเซจินะครับเซจิเนี่ยก็ถึงกับซึ้งจนน้ำตาไหลออกมาเลยนะซาเลียเนี่ยก็เสริมให้อีกว่าทุกคนชอบเซจิกันหมดนั่นแหละเพราะงั้นจงมีความมั่นใจนะเซจิทุกคนก็ได้ส่งยิ้มให้กับเซจิเนี่ยก็ได้ซึ้งจนน้ำตาไหลแล้วจากนั้นเซจิก็ได้กลับร่างเดิมพร้อมกับพูดขึ้นว่าทุกคนขอบคุณนะและทันใดนั้นเองคานะสกิก็ได้พูดขึ้นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆฉันสบายใจแล้วล่ะเซจิคุงที่ผมได้เป็นอย่างตอนนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ได้มาพบเจอจนถึงตอนนี้ครับแน่นอนว่ารุ่นพี่คานะสกิก็ด้วยเซจิคุงขอโทษนะอย่าเกี่ยวข้องกับฉันไปมากกว่านี้เลยหมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอครับอย่างที่รู้ว่าพวกเรามีคุณสมบัติของผู้กล้าและเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้โดยรูปแบบการถูกอาณาจักรไคเซลส่งเข้ามาครับก่อนหน้านี้ก็ได้ยินมาจากคุณเบอร์นาหรือว่าผอ.แล้วแทนที่จะมาเถียงกันเรากลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะถูกโจมตีเมื่อไหร่มันแย่ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะเพราะงั้นจึงไม่อยากเอาเธอเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะถ้าเป็นนักเรียนที่รู้จักเซจิในอดีตก็จะสร้างข่าวลือที่ทำร้ายจิตใจเธอเปล่าๆดังนั้นมันจะทำให้เธอตกเป็นเป้าด้วยถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องการพาเซจิมาอยู่ในโลกที่ใช้กำลังเป็นครั้งที่2แล้วคราวนี้ถึงตาที่ฉันจะต้องปกป้องเซจิบ้างแล้วเซจิคุงดีใจจริงๆนะที่เห็นท่าทางมีความสุขดีรุ่นพี่คานาสกิครับและจากนั้นคานาสกิเนี่ยก็ได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วทันใดนั้นเองโอริก้าเนี่ยก็ได้เห็นกำไลข้อมือของคานาสกินะครับซึ่งนั่นมันก็คือปลอกคอหรือว่ากำไลสวามิภักดิ์นะครับหรือว่ากำไลธาตุนั่นแหละนะโอริก้าได้ตกใจกลัวเป็นอย่างมากและโอริก้าเนี่ยก็ได้บอกเซจิไปว่ากำไลนั่นน่ะแล้วเซจิเนี่ยก็ได้เห็นนะครับเซจิเนี่ยก็ถึงกับตกใจแล้วเซจิก็ได้เข้าไปถามกับคานาสกิที่กำลังจะเดินจากไปว่ารุ่นพี่คานาสกิกำไลนั่นได้มาจากไหนอย่างนั้นเหรอครับถ้าเป็นนี่แล้วก็คือสิ่งที่อาณาจักรไคเซลมอบให้ตอนที่มาโลกนี้เป็นครั้งแรกน่ะคงจะเป็นของที่เอาไว้เพิ่มสเตตัสของพวกเราละมั้งแล้วจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้ใช้สกิลตรวจประเมินนะครับเพื่อสอดส่องดูนะและแล้วก็ได้คำตอบนะครับมันคือกำไลสวามิภักดิ์นะครับหรือก็คือกำไลธาตุนั่นเองทันใดนั้นเองเซจิเนี่ยก็ได้ของขึ้นนะครับได้มีออร่าขึ้นมารอบๆตัวเซจิเป็นสีม่วงแล้วเซจิก็ได้พูดขึ้นมาว่ายกโทษให้ไม่ได้แล้วทันใดนั้นเองเซจิเนี่ยก็ได้ปี๊ดแตกนะครับหรือว่าโกรธแบบจัดๆนั่นเองแล้วพาไปได้ตัดไปภายในใจของเซจิในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้เห็นเงาร้ายหรือว่าเงามืดของตัวเองนะครับแล้วทันใดนั้นเองเซจิเนี่ยก็ได้เกิดความคุ้มข้างเซจิได้ปล่อยคลื่นช็อคเวฟขนาดใหญ่ไปทั่วโรงเรียนเลยนะครับและทันใดนั้นเองกำไลของรุ่นพี่คานาสกิก็ได้แตกออกเป็นเสียงๆและกำไลของทุกคนภายในโรงเรียนบาบาโดก็ได้แตกออกเป็นเสียงๆไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับและดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะยังไม่หยุดโกรธนะครับเซจิได้ปล่อยขึ้นเว็บไปทั่วโลกเลยในตอนนี้คนจากภาคก่อนๆก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับคนจากภาคก่อนๆเนี่ยก็ได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันคืออะไรกันน่ะภัยพิบัติอย่างนั้นหรอทุกคนได้ตกใจหนักมากและพาไปได้ตัดไปที่ปราสาทมืดแห่งหนึ่งดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็นตัวร้ายหรือว่าลาสบอสของภาคนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นจอมมารคนปัจจุบันเธอได้พูดขึ้นว่าหาเจอจนได้และพาไปได้ตัดกลับมาในใจเซจิในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้เหม่อลอยและในระหว่างที่เซจิกำลังจะโดนเงามืดกลืนกินอยู่นั้นเซจิเนี่ยก็ได้บังเอิญได้ยินเสียงของซาเลียนะครับแล้วเซจิเนี่ยก็ได้สติกลับคืนมานะแหมเกือบไปนิดเดียวเราเกือบจะได้เห็นร่างมืดของเซจิแล้วไงล่ะอ้าวนี่เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอเซจิเป็นอะไรหรือเปล่าซาเลียพี่ชาย
คะพี่ชายไม่เป็นอะไรใช่ไหมโอริก้าจังและดูเหมือนว่าในตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะเป็นห่วงเซจิหนักมากเลยฉันจำอะไรแทบไม่ได้เลยอ่ะขอโทษนะทุกคนแล้วทันใดนั่นเองเซจิเนี่ยก็ได้หันไปเจอคานาสกิที่สลบอยู่นะครับเพราะว่าโดนคลื่นช็อคเวฟของเซจินั่นเองเซจิเนี่ยก็ได้รีบวิ่งเข้าไปดูอาการนะครับรุ่นพี่คานาสกิปลอดภัยดีใช่ไหมครับรุ่นพี่ทำไมจู่ๆสติถึงดับวูบลงไปก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าแต่เหตุการณ์เมื่อกี้นี้ก็ไม่เลวนะรุ่นพี่มี2บุคลิกอย่างนั้นเหรอแล้วจากนั้นในเวลาต่อมาเซจิเนี่ยก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆให้รุ่นพี่คานาสกิได้รับรู้นะครับแปลว่าพวกเราถูกอาณาจักรไคเซลควบคุมอย่างนั้นเหรอเซจิใช่ละครับโชคยังดีที่ดูเหมือนว่ายังไม่มีการใช้คำสั่งผ่านกำไรนั่นครับแต่ถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปกำไรที่สามารถควบคุมผู้สวมใส่ได้ดั่งใจแบบนั้นอย่างนั้นเหรอทำไมอาณาจักรไคเซลถึงได้มีของพันนั้นได้ทันใดนั่นเองผอ.โรงเรียนเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นว่าบางทีอาจจะเป็นเครื่องมือไว้สำหรับปราบจอมมันก็เป็นไปได้รู้ใช่ไหมว่าอาณาจักรวินบรูกกำลังพยายามสร้างพันธมิตรที่เป็นกองทัพของจอมมันอยู่น่ะพอพูดถึงเรื่องนั้นแล้วก็อาณาจักรไคเซลช่วงวุ่นวายเสียจริงมีข่าวลือว่าพยายามจะยับยั้งการสร้างพันธมิตรระหว่าง2อาณาจักรเพื่อต้องการพิชิตโลกใบนี้อยู่พิชิตโลกอย่างนั้นเหรอเรื่องนั้นแปลว่าตั้งใจจะใช้เหล่าผู้กล้ายังไงล่ะเพื่อทำลายอาณาจักรจอมมารทั้งอาณาจักรวินบรูกหรืออย่างใดอย่างหนึ่งยังไงล่ะสุดท้ายก็เป็นแค่การคาดเดาของฉันนั่นแหละกับการที่กำไรของผู้มีคุณสมบัติผู้กล้าถูกทำลายถือเป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับทางนั้นขอขอบใจมากนะเซจิคุงและจากนั้นเบอร์หน้าหรือว่าผอ.ของโรงเรียนเนี่ยก็ได้ขอให้เซจิและทุกคนอย่าบอกเรื่องนี้กับนักเรียนคนอื่นนะครับแล้วเขาก็ได้เดินจากไปรุ่นพี่คานาสกิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นอีกว่าไม่น่าเชื่อว่าพวกเราจะโดนอาณาจักรที่น่ากลัวเช่นนั้นไม่เป็นไรหรอกครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะปกป้องรุ่นพี่คานาสกิเองครับคานาสกิเนี่ยก็ถึงกับหน้าแดงเลยนะครับแล้วจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังจะแยกย้ายจากกันนะรุ่นพี่คานาสกิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าเซจิคุงจะว่ายังไงดีล่ะพอจะเพิ่มชั้นเข้าไปในกลุ่มของพวกเธอในฐานะตำแหน่งใหม่สักคนจะได้หรือเปล่าอย่างเช่นเป็นพี่สาวยังไงล่ะให้ฉันเป็นพี่สาวของเธอเถอะนะซิสเตอร์อย่างนั้นเหรอแล้วทันใดนั้นเองดูเหมือนว่ากำลังจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยแอบมองเซจิอยู่นะครับเธอจะเป็นใครกันนะและพาไปได้ตัดไปที่ปีศาจ2ตนในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังคุยกันอยู่เลยนะเมื่อกี้รู้สึกไหมอันเกลียแน่นอนอยู่แล้วค่ะคลื่นรุนแรงขนาดนั้นน่ะคิดถึงจังเลยนะนั่นน่ะไม่ต้องสงสัยเลยทันใดนั้นเองในแก้วกาแฟของมันเนี่ยก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นนะซึ่งมันก็ได้ใช้เวทมนต์ติดต่อมานะทำอะไรกันอยู่น่ะเดมิโอลอสอันเกลียฉันเองเฮลิโอแห่งอาณาจักรไคเซลฟังแล้วอย่าตกใจล่ะกำไรสวรรค์วิภักษ์ถูกทำลายแล้วไงล่ะใจเย็นอะไรกันอยู่ได้พวกแกทั้งผู้มีคุณสมบัติเป็นผู้กล้าที่อุตส่าห์ปลูกปั้นมาน่ะแบบนี้ก็เท่ากับเสมอตัวกันหมดแล้วนะสิแผนการที่จะสร้างความโกลาหลให้กับโรงเรียนแล้วรวบรวมพลังแห่งความสิ้นหวังเพื่อฟื้นคืนชีพให้กับท่านจอมมันก็จะล้มเหลวยังไงล่ะทันใดนั้นเองไอ้ปีศาจที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าเป็นแผนการนั้นแล้วก็พวกเราตั้งใจที่จะเริ่มลงมือเต็มทีแล้วหลังจากที่ดื่มด่ำกับมื้อกลางวันก่อนนะแล้วตกลงเมื่อกี้มันคืออะไรอย่างนั้นหรอฉันเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่ว่าจากการเคลื่อนไหวของคลื่นเมื่อกี้นี้รู้สึกได้ว่าพลังแห่งความมืดของท่านจอมมารจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในคราวเดียวเลยและดูเหมือนว่าการฟื้นคืนชีพของท่านจอมมารใกล้จะเข้ามาแล้วตั้งใจกันหน่อยอย่างพวกเจ้าในตอนนี้น่ะอย่าบอกนะว่าท่านจอมมารน่ะแบบนี้ค่อยคุ้มที่จะฆ่ามันหน่อยและจากนั้นพวกเขาก็ได้ดื่มกาแฟเข้าไปนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้รู้สึกขยะแขยงเป็นอย่างมากเลยทำไมมีกลิ่นคนแก่จากกาแฟละเนี่ยเผลอดื่มเข้าไปแล้วสิเอาละครับเรามาลุ้นกันว่าจอมันคนปัจจุบันเนี่ยจะใช่เธอคนนั้นหรือเปล่าแล้วขึ้นช็อคเวฟของเซจิเนี่ยมีส่วนเสียส่วนได้กับจอมันหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าหลังจากที่เซจิปล่อยขึ้นเวฟไปเนี่ยพลังของจอมันเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวเชียวโปรดติดตามตอนต่อไปจบตอนที่4เปิดตอนที่5มาภาพได้ตัดมาในหลายวันถัดมาในวันนี้เซจิเนี่ยก็ได้สอนตามปกตินะครับและแล้วคาบเรียนเนี่ยก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับในที่สุดสัปดาห์หน้าก็จะถึงศึกต่อสู้ระหว่างคลาสกันแล้วสินะจะตอนนี้เลยก็ได้พร้อมแล้วโว้ยนี่ฉันก็เข้าใจความรู้สึกเหมือนกันนะทุกคนดูตั้งใจกันมากเลยล่ะแน่นอนอยู่แล้วไอเวนนั่นน่ะและทันใดนั้นเองทุกคนเนี่ยก็ได้รู้สึกคับแค้นใจกับไอหัวทองที่เป็นผู้สืบทอดอาณาจักรไคเซลนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะมีไฟในการต่อ
อสู้ขึ้นมาเลยนะส่วนไอ้เจ้าน้องชายหัวทองเนี่ยหรือไอ้หัวเทาเนี่ยก็ได้ขอร้องให้เซจิเนี่ยฝึกพิเศษให้พวกเขาหน่อยนะครับซึ่งเซจิเนี่ยก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะเซจิเนี่ยก็เลยรับปากไปว่าจะฝึกสอนพิเศษให้นะหลังเลิกเรียนแล้วพาไปได้ตัดไปที่พวกของลัทธิปีศาจในตอนนี้พวกมันเนี่ยก็ได้กำลังกินไอศครีมหรือไอติมหรือว่ากำลังเละเทะหรือว่ากำลังเหลวไหลนั่นแหละซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าตัวผู้ชายเนี่ยมันจะชอบกินไอติมและของหวานเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนไอ้เจ้าตัวผู้หญิงหรือไอ้เจ้าอันเกลียเนี่ยดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเบื่อหน่ายกับการกินของไอ้ตัวผู้ชายแล้วนะและเมื่ออันเกลียจะคิดเงินเนี่ยดูเหมือนว่าไอ้ตัวผู้ชายเนี่ยมันจะยังกินไม่อิ่มนะครับเฮ้นายยังจะกินอีกอย่างนั้นหรอแน่นอนฉันน่ะเป็นประเภทที่นอนไม่หลับถ้ากินไม่อิ่มท้องน่ะแล้วพาไปได้ตัดกลับไปที่พวกของเซจิในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้ฝึกพิเศษให้กับพวกลูกศิษย์นะพวกลูกศิษย์ได้ประสานพลังเวทโจมตีไปที่เซจิแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะรับได้หมดเลยนะครับทุกท่าการโจมตีนะแต่ในจังหวะแรกเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะรู้สึกหลอนๆหรือว่านะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่แล้วเซจิเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะทางได้นะครับโดยการใช้เวทลมเนี่ยปัดพวกลูกไฟเยอร์บอลออกไปหมดเลยนะบ้าจริงเทียบอาจารย์ไม่ติดเลยเพราะอะไรกันนะอุตส่าห์จำได้แล้วแท้ๆแล้วเซจิเนี่ยก็ได้งงกับตัวเองนะครับเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันความรู้สึกนี้ก่อนหน้านี้ก็ด้วยแล้วดูเหมือนว่าพวกลูกศิษย์เนี่ยจะท้อแท้ใจนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีพลังอะไรเลยประมาณนั้นนะแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะได้พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็การเอาชนะห้องคัสเอสก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยจะดีใจยกใหญ่เลยนะครับแล้วทันใดนั้นเองในระหว่างที่ทุกคนกำลังเฮฮากันอยู่นี่ไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับท่าทางเฮฮากันอยู่นี่ว่าถ้านักเรียนเป็นพวกเหลือขอแล้วก็ครูก็คงเป็นพวกโง่เขาไม่ต่างกันสินะไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็เลยได้แซวไปว่าอะไรของพวกแกเนี่ยกลัวแพ้เลยมาแอบดูพวกเราอย่างนั้นเหรออย่างพวกแกน่ะไม่อยู่ในสายตาของฉันหรอกฉันมาแค่จะมาฝึกของฉันน่ะเพื่อขึ้นเป็นจักรพรรดิให้ได้ทุกคนกราบไหว้ยังไงล่ะและทันใดนั้นเองดูเหมือนว่าหลังจากที่ไอ้เจ้าหัวทองพูดออกมาแบบนั้นเนี่ยจะมีคนไม่ชอบใจเยอะเลยนะครับพร้อมจะบวกกันตรงนั้นเลยนะไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ยังขิงอีกว่าอาณาจักรของพวกลูกศิษย์ของเซจิเนี่ยกระจอกสักวันหนึ่งก็ต้องถูกอาณาจักรไคเซลของเราปกครองอยู่แล้วซึ่งไอ้ตัวน้องชายเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามนะครับหยุดเถอะท่านพี่ผิดแล้วล่ะครับแค่ปกครองด้วยกำลังมันไม่ก่อให้เกิดอะไรหรอกนะครับครูเซจิไม่เคยทอดทิ้งพวกเราที่ถูกเรียกว่าพวกเหลือขอเลยเซจิอย่างนั้นเหรอผู้ชายที่ซาเลียพูดถึงอย่างนั้นสินะใช่แล้วคุณสามีของฉันเองนะและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็อยากที่จะลองของกับเซจินะครับก็ดีฉันจะขอทดสอบหน่อยก็แล้วกันว่าจะแข็งแกร่งกว่าฉันคนนี้จริงหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าน้องชายหัวทองเนี่ยจะได้เข้ามาห้ามอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนสิครับคู่ต่อสู้ของท่านพี่ไม่ใช่คุณครูแต่เป็นพวกเราคัสเอฟต่างหากล่ะครับอย่ามาเกะกะนะคุณครูบอกกับพวกผมว่าไม่ว่าใครก็มีศักยภาพนะดังนั้นพวกเราจะพิสูจน์ให้ดูในศึกดวลในครั้งนี้ครับ พยายามเต็มที่น่าดูเลยนะน้องพี่และจากนั้นไอ้พวกเจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้เดินจากไปแต่โดยดีนะครับแหมนึกว่าจะได้บวกกับเซจิซัดแล้วจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้ทำการฝึกพิเศษให้กับพวกลูกศิษย์ต่อนะครับเพราะว่าพวกเธอเนี่ยขอร้องให้ฝึกพิเศษต่อนะเซจิเนี่ยก็ได้ทำการฝึกฝนเรื่อยมานะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยพลังหรือปล่อยพลังแบบภาษาหรือว่าจะเป็นการทำสมาธินะครับเซจิเนี่ยฝึกให้หมดเลยนะแถมฝึกกำลังกายด้วยนะแม้แต่พลังจิตใจก็ฝึกด้วยแล้ววันเวลาก็ได้ล่วงเลยมาหลายวันถัดมา1 วันก่อนศึกดวลต่อสู้ในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้กำลังอาบน้ำอยู่นะครับไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้คิดมากนะว่าอย่างพวกมันเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่าแต่เจ้าน้องชายหัวทองเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำเท่าที่ทำได้แล้วที่เหลือต้องเชื่อใจเท่านั้นทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวหมีเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในห้องอาบน้ำและดูเหมือนว่าไอ้พวกเจ้าหัวม้วนเนี่ยจะได้จินตนาการต่างๆนานานะครับว่าภายใต้หน้ากากหัวหมีเนี่ยจะเป็นใครกันและหน้าตาจะหล่อเล้าขนาดไหนกันนะครับและในระหว่างที่ทุกคนกำลังเม้ามอยกันอยู่นั้นเซจิเนี่ยก็ได้เดินเข้ามานะครับและผมบอกได้เลยว่าเซจิเนี่ยแม่งมีกล้ามโคตรเยอะเลยปะโถและทุกคนเนี่ยก็ได้ตกตะลึงไปตามๆกันนะครับเพราะว่า Excalibur ของเซจิเนี่ยมันโคตรมหากาพย์ใหญ่เลยล่ะครับคุณผู้ชมแล้วภาพก็ได้ตัดมาในอีกวันถัดมาภาพได้ตัดไปที่พวกปีศาจในตอนนี้พวกมันเนี่ยก็ได้กำลังช้อปปิ้งตามสบายใจเฉิบเลยนะครับและในระหว่างที่พวกมันกำลังเลือกซื้อชุดกันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงคนนึงปรากฏตัวขึ้นนะครับและผมคิดว่าเธอคนนี้น่าจะเป็นจอมันคนปัจจุบันซะด้วยแหละถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าเธอเป็นใครเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นจอมันคนปัจจุบันนะและเมื่อไอ้พวก2ลัทธิปีศาจเห็นเนี่ยก็ได้ตกตะลึงไปตามๆกันนะครับนี่คุณและทันใดนั้นเองจอมันเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นว่านี่ช็อกโกแลตพาร์ทเฟ่สตรอเบอรี่พาร์ทเฟ่และมันฉะพาร์ทเฟ่อันไหนอร่อยกว่ากันอย่างนั้นหรอและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าปีศาจผู้ชายเนี่ยจะได้ตกตะลึงค้างไปเลยนะฉันคนนี้ไม่รู้ตัวเลยทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะและทันใดนั้นเองท่านจอมันเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ได้ทำมือแบบว่ากำลังจะขย้ำหน้านะ
นะแล้วก็ได้ปล่อยพลังออกมานะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าได้เวลาทำงานแล้วนะถ้ายังทำเล่นๆกันอีกต่อไปนายจะไม่มีซีนให้ออกแล้วนะแล้วก็จะได้หายไปแน่และด้วยเหตุนี้ไอ้ลัทธิ2ตัวเนี่ยก็ต้องจำใจที่จะต้องไปบุกโรงเรียนบาบาโดแล้วนะครับเพราะว่าท่านจอมมารมาเองเลยนะแถมปล่อยพลังขู่ไปสักขนาดนั้นด้วยไปก่อนนะฉันคาดหวังพวกแกอยู่นะไปกันเถอะพวกเราแล้วพาไปได้ตัดไปที่โรงเรียนบาบาโดในวันนี้ก็ถึงวันแข่งขันแล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะเป็นคนเปิดพิธีนะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอประกาศเปิดศึกการดวลต่อสู้ระหว่างคลาสของโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดณบัดนี้ทันใดนั้นเองในระหว่างที่อาจารย์ใหญ่ประกาศอยู่เนี่ยอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้โดนห่วงรัดอะไรไม่รู้มารัดนะครับแล้วพาไปได้ตัดไปที่เซจิในตอนนี้เซจิเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปดูการแข่งขันแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจะท้องเสียหนักมากเลยถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีกนะครับจนไม่ได้ออกมาจากห้องน้ำนะโถยเพราะขนมระเบิดที่ลูลูเนะให้มาเมื่อวานแน่เลยเราเลยท้องเสียและดูเหมือนว่าซาเลียเนี่ยจะเป็นห่วงเซจิเป็นอย่างมากเลยภาพได้ตัดกลับไปที่สนามประลองในตอนนี้อาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้โดนห่วงรัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเลยแถมฟินิกต่างหากแหมตาเท่าโลกจิตและทันใดนั้นเอง2ลัทธิปีศาจก็ได้ปรากฏตัวขึ้นสวัสดีจ้ะฉันเป็นอัครสาวกของลัทธิปีศาจมีชื่อว่าอันเกลียจ้ะส่วนฉันก็เช่นกันมีชื่อว่าเดมิโอลอสลัทธิปีศาจอย่างนั้นเหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะแล้วพวกมันเนี่ยก็ได้สั่งให้เด็กนักเรียนเนี่ยอยู่ในความสงบนะครับต้องขอโทษที่มากระทันหันกันนะจ๊ะแต่ต้องให้พวกเธอตายให้หน่อยนะหมายความว่ายังไงกันน่ะหมอนั่นพูดอะไรของมันวะสิ่งที่พวกเธอต้องทำก็คือหุบปากและกลายเป็นเครื่องสังเวยให้ท่านจอมมารซะดีๆน่ะแล้วทันใดนั้นเองมันก็ได้เสกกำแพงเข้ามากั้นนะครับซึ่งในตอนนี้เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้วนะครับนี่มันกำแพงแสงกำแพงเวทมนต์อย่างนั้นเหรอทางออกหายไปแล้วและดูเหมือนว่าจะมีรุ่นพี่บางกลุ่มเนี่ยพยายามใช้เวทมนต์พังออกไปนะครับแต่แล้วก็ได้โดนเวทมนต์ของตัวเองเนี่ยสะท้อนจนตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับและดูเหมือนว่าพวกเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยจะจนมุมแล้วนะครับในตอนนี้อาจารย์เบียร์ทิกเนี่ยก็ได้บอกให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆก่อนเวทแสงขั้นสูงอย่างนั้นเหรอนี่มันอะไรกันเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะคุมได้ในพริบตาแบบนี้พวกแกหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้วพวกแกก็จะตกอยู่ในความสิ้นหวังและตายไปยังไงเราแล้วทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาเจ้าพวกคนไร้มารยาทผู้บุกรุกอย่างพวกแกน่ะฉันจะเป็นคนจัดการเองจงคุกเข่าต่อหน้าฉันซะแล้วไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์สายฟ้าโจมตีไปที่ยายผู้หญิงอันเกียแต่ดูเหมือนว่าอันเกียเนี่ยจะปัดการโจมตีได้อย่างง่ายดายและสวนกลับได้ทันทีนะครับดีนะไม่โดนไอ้เจ้าหัวทองไม่งั้นลงไปชักแงกแน่เลยครับและทันใดนั้นเองอันเกียก็ได้ว้าไปที่ด้านหลังและได้พูดขึ้นว่าตอนรับได้หยาบคายจริงๆเลยนะและจากนั้นก็ได้จับไปที่ไหล่ของเด็กนักเรียนทั้ง3นะครับหรือว่าลูกสมุนของไอ้เจ้าหัวทองนะแล้วจากนั้นไอ้พวกลูกสมุนของเจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้ตกกลายเป็นทาสของอันเกียและเบียร์ทิ้งเนี่ยก็ได้สั่งให้ไปจัดการไอ้เจ้าหัวทองนะครับเอาล่ะด้วยเลยเหล่าทาสที่น่ารักของฉันแล้วจากนั้นไอ้พวกกิกกี้เนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีเจ้าหัวทองนะครับและด้วยเหตุนี้ไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ต้องรับมือกับพวกลูกน้องของตัวเองนะเดี๋ยวก่อนพวกนายจะทำอะไรเนี่ยและในระหว่างที่ไอ้เจ้าหัวทองกำลังจะพลาดท่าอยู่นั้นน้องชายของมันเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลานะครับหรือไอ้เจ้าหัวเทานั่นเองทำอะไรเนี่ยอย่ามาขวางฉันไม่ต้องการให้น้องชายอย่างนายมาช่วยหรอกนะแต่ว่าช่างเป็นความรักที่น่ายินดีเสียจริงเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะทำปากดีไปได้จนถึงเมื่อไหร่กันเชียวไม่ตลกเลยนะฉันคือจักรพรรดิองค์ต่อไปของอาณาจักรไคเซลอ้าวถ้าอย่างนั้นเมื่อไม่มีพวกเธออยู่แล้วประชาชนคงสิ้นหวังน่าดูเลยเนาะถ้างั้นก็รีบปิดฉากซะทันใดนั้นเองในระหว่างที่ไอ้พวกกิกกี้พุ่งเข้าไปโจมตี2พี่น้องอยู่นั้นก็ได้โดนไอ้พวกเจ้าหัวม้วนยิงไฟเยอร์บอลอัดใส่นะครับจนหมดสภาพและต่อสู้ไม่ได้อีกเลยนะมีแต่ช่องโหว่เต็มไปหมดแล้วจะเอายังไงต่อล่ะพวกเราทันใดนั่นเองไอ้เจ้าหัวเทาเนี่ยก็ได้ขอให้พี่ชายของตัวเองเนี่ยร่วมมือกันนะครับแค่ในครั้งนี้เท่านั้นเพราะว่าถ้าเราฝืนสู้กันต่อไปเนี่ยมีหวังแต่ว่าตายทั้งนั้นนะครับคิดซะว่าเพื่อช่วยโรงเรียนนะครับตอนนี้เรามาร่วมมือกันเถอะเฮเลนเองก็ด้วยฉันขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวและด้วยเหตุนี้เฮเลนกับไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ตกลงที่จะร่วมมือด้วยกันนะครับเพื่อที่จะปราบพวกปีศาจนะเอาละทุกคนลุยกันเลยแล้วจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้ลุมเข้าไปโจมตีอันเกียแต่ดูเหมือนว่าเบียร์ทิกเนี่ยจะรับมือได้อย่างง่ายดาย
เพียงแค่ปล่อยขึ้นช็อคเวฟออกมาพวกเด็กๆเนี่ยก็ได้ปลิวหายไปเลยนะครับแล้วจากนั้นไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้เห็นช่องโหว่เข้าไปโจมตีอันเกียแต่ดูเหมือนว่าจะรับไว้ได้ด้วยล่มนะและอันเกียเนี่ยก็ได้แทงไปที่หน้าท้องของไอ้เจ้าหัวทองแต่ทว่าทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้เซอร์ไพรส์กลับนะครับไอ้เจ้าหัวทองได้ใช้เวทมนต์ป้องกันตัวเองไว้ได้ทันเวลานะครับไอ้เจ้าพวกโง่เขาแล้วจากนั้นไอ้เจ้าหัวทองเนี่ยก็ได้แย่งล่มมาจนได้นะครับหรืออาวุธของเบียร์ทิกนะใช้เวทมนต์ป้องกันตอนที่ถูกโจมตีอย่างนั้นหรอแล้วจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้ประสานพลังกันนะครับแล้วก็ได้โจมตีไปที่ไอ้เจ้าอันเกียโดนดาเมจเข้าไปเต็มๆนะครับในระหว่างที่กำลังงงๆอยู่นะไอ้เจ้าอันเกียได้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอะไรประมาณนี้นะครับและทันใดนั้นเองก็ได้หน้ากากแตกออกมาและดูเหมือนว่าภายใต้หน้ากากของอันเกียจะมีรอยแผลเป็นอยู่ด้วยและด้วยเหตุนี้ก็ทำให้เจ้าอันเกียโกรธหนักมากเลยนะครับแล้วจากนั้นไอ้เจ้าอันเกียก็ได้โจมตีด้วยแก๊สไหม้นะครับหรือขึ้นเวฟขนาดใหญ่นะจนพวกเด็กนักเรียนเนี่ยต่อต้านหรือว่าสู้ไม่ไหวเลยนะครับและดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรับมือได้เลยนะและดูเหมือนว่าสิ่งที่ไอ้เจ้าอันเกียโจมตีออกไปมันจะคือไฟนรกที่เกลียดชังทุกสิ่งนะครับแล้วจากนั้นมันก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆกับเฮเลนนะแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าหน้าตาสวยใช้ได้เลยนี่นะให้ตายสิเริ่มขึ้นอีกแล้วพอเห็นคนหน้าสวยๆแบบเธอแล้วมันรู้สึกอยากจะขยี้ให้เละไปเลยและทันใดนั้นเองในระหว่างที่เจ้าอันเกียหรือเบียร์ทิกเนี่ยกำลังจะโจมตีไปที่ใบหน้าของเฮเลนก็ได้มีคนมาหยุดไว้ได้ทันเวลานะครับและนั่นก็คืออาจารย์นะฉันไม่ยอมให้ลงมือกับนักเรียนของฉันไปมากกว่านี้อีกแล้วค่ะและคนที่ยืนหยัดต่อสู้กับอันเกียในตอนนี้ก็คืออาจารย์เบียร์ทิกนะครับสุดท้ายและเธอจะเอาชนะอัครราชสาวกแห่งลัทธิปีศาจได้หรือไม่พวกเราคงต้องติดตามรับชมตอนต่อไปแล้วล่ะครับแต่ในตอนนี้เซจิเนี่ยท้องเสียหนักมากเข้าห้องน้ำอยู่นะครับเราคงได้เห็นเซจิโชว์เทพในตอนต่อไปแล้วล่ะนะคุณผู้ชมจบตอนที่5เปิดตอนที่6มาในตอนนี้อาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับและพร้อมที่จะบวกกับเจ้าอันเกียแล้วนะแล้วไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่แกบอกว่าจะไม่ยอมแพ้อย่างนั้นหรอไหนขอดูหน่อยสิว่ารุ่นป้าอย่างแกจะมีปัญญาทำอะไรฉันได้รุ่นป้าอย่างนั้นหรอปกป้องนักเรียนอย่างนั้นหรอถ้างั้นเจอแบบนี้ไปจะพูดออกอีกไหมนะและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆกับเจ้าหัวม้วนนะครับแล้วก็ได้ทำการใช้เวทมนต์ธาตุใส่เจ้าหัวม้วนนะครับจึงทำให้เจ้าหัวม้วนเนี่ยตกอยู่ภายในอำนาจของไอ้เจ้าอันเกียนะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยจะถูกควบคุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจากนั้นไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะทำยังไงล่ะแล้วมันก็ได้หัวเราะออกมาอย่างโรคจิตนะครับพร้อมกับสั่งให้เจ้าหัวม้วนเนี่ยเข้าไปโจมตีอาจารย์เบียร์ทิสนะลุยเลยไอ้เจ้าหน้ากากรีเจนจากนั้นไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่อาจารย์เบียร์ทิสนะครับซึ่งอาจารย์เบียร์ทิสในตอนแรกเนี่ยก็หลบได้อย่างง่ายดายนะแต่หลบไปหลบมาดูเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยจะไม่สวนกลับเลยนะครับได้แต่ตั้งรับอย่างเดียวนะเพราะว่ากลัวลูกศิษย์เนี่ยเจ็บตัวนั่นเองนี่รีเจนจงบอกใจจริงของนายซะและจากนั้นไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าที่ผมใช้เวทมนต์ได้น่ะเพราะว่าครูเซอิจิครับแต่ไม่ใช่คุณซึ่งจากคำพูดแทงใจดำเนี่ยก็ทำให้อาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยถึงกับเศร้าใจเลยนะครับแทบบ่อน้ำตาแตกเลยล่ะครับคุณผู้ชมไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็เสริมอีกว่าหน้าแบบนั้นมันสุดยอดแทบทนไม่ไหวเลยและจากนั้นไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่อาจารย์เบียร์ทิสอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้เอาแต่ตั้งรับนะครับส่วนพวกเด็กนักเรียนเนี่ยก็คอยให้กำลังใจอาจารย์นะว่าคำพูดนั้นน่ะเขาถูกบังคับให้พูดนั่นไม่ได้มาจากใจจริงของแอ็กน็อตคุงหรือว่าเจ้าหัวม้วนนะครับและอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยในระหว่างที่ตั้งรับการโจมตีอยู่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าช่างมันเถอะค่ะลงโทษฉันซะที่ไม่สามารถดึงพรสวรรค์ของพวกเธอออกมาได้และทันใดนั้นเองอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้โดนไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยต่อยไปที่ยอดหน้า1ทีนะแทบสลบเลยไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้บอกให้ไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยอย่าได้หยุดจงโจมตีต่อไปไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้คั่งนะครับและทันใดนั้นเองอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้เอาหนังสือหรือว่าสมุดเนี่ยตบไปที่หัวของเจ้าหัวม้วนนะครับจนไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยหยุดชะงักไปพักนึงนะแล้วจากนั้นอาจารย์เนี่ยก็ได้พูดอีกว่าฉันน่ะอยากจะเป็นครูของเธอต่อไปนะและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยจะได้สติมาแล้วนิดนึงนะครับแอ็กน็อตจงตั้งใจเรียนให้ดีแกมัวทำอะไรอยู่นะจัดการมันเลยหยุดนิ่งทำไมฉีกผู้หญิงคนนั้นให้เป็นชิ้นๆซะอย่างนี้นี่เองเพราะแอ็กน็อตคงโดนแบบนั้นบ่อยๆโดนดุต่อว่าบ่อยๆไม่สิจิตวิญญาณมันจำได้อยู่ตั้งหากทั้งความเข้มงวดและความอบอุ่นของคุณครูแล้วจากนั้นหน้ากากที่คอยควบคุมแอ็กน็อตเนี่ยก็ได้แตกออกเป็นเสียงๆนะครับและไอ้เจ้าแอ็กน็อตหรือไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยก็ได้สติกลับมาแล้วนะพวกเพื่อนๆเนี่ยก็ได้รีบเข้ามารับนะครับและอาจารย์เบียร์ทิกเนี่ยก็ได้บอกกับเจ้าอันเกียไปว่าชอบเอาเปรียบคนอื่นทำแต่เรื่องชั่วๆสินะดูเหมือนว่าคนอย่างเธอจะต้องได้รับการอบรมที่เข้มงวดเป็นพิเศษนะคะก็ลองทำดูสินางตัวดีและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้ปล่อยพลังเวทใส่อาจารย์เบียร์ทิกเนี่ยนะส่วนอาจารย์เบียร์ทิกเนี่ยก็
ปัดออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับต่อไปถึงคิวคุณแล้วค่ะและทันใดนั้นเองอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ใช้ท่าซุปเปอร์คิกนะครับเตะไปที่ยอดหน้าของเจ้าอันเกียนะจนทำให้เจ้าอันเกียร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและเจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้หมดสติคาที่เลยนะครับและในตอนนี้ทุกคนในสนามเนี่ยก็ได้เฮกันลั่นเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยชนะเจ้าอันเกียได้แล้วนะและเจ้าหัวม้วนในตอนนี้ก็ได้สติแล้วนะครับคุณพี่เบียร์ทิสคุณพี่ผมน่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปที่ผมพูดจาโหดร้ายออกไปกับคุณพี่นะคือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมจำอะไรไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไปบ้างนะผมต้องขอโทษจริงๆคือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยถึงผมจะบ้าแต่ผมไม่มีทางทำร้ายให้คุณพี่ต้องเจ็บปวดแน่ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้ยิ้มให้เจ้าหัวม้วนพร้อมกับบอกเจ้าหัวม้วนไปว่าจะแอบหลับระหว่างเรียนไม่ได้นะคะแล้วจากนั้นพวกเพื่อนๆหรือว่าพวกนักเรียนเนี่ยก็ได้เข้ามาให้กำลังใจอาจารย์นะครับหรือว่าชมอาจารย์นะที่สามารถปรับเจ้าอันเกียลงไปได้ทันใดนั้นเองไอ้เจ้าลัทธิปีศาจตัวผู้ชายเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าโอ้อย่าลืมไปนะว่ายังมีชั้นคนนี้อยู่แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจมันเลยนะครับและทันใดนั้นเองมันก็ได้โกรธนะครับมันได้ทำให้อาจารย์ใหญ่หรือว่าผอเนี่ยลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ได้ช็อตโชว์นะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าลืมไปแล้วหรอครับให้ตายสิการแสดงท่าทางยินดีปรีดาเช่นนั้นอยากให้ทำหลังจากเอาชนะเดมิโอลอสผู้ส่งยมโลกแห่งลัทธิปีศาจคนนี้ก่อนนะครับจะว่าไปหมอนั่นยังอยู่เลยพวกเราลืมไปได้ยังไงกันเนี่ยแล้วก็ฉันน่ะเกลียดที่สุดเลยนะโดยเฉพาะหนุ่มเสิร์ฟที่เรียกแล้วไม่ขานน่ะกับพวกบ้าๆที่ไม่ยอมอ่านสถานการณ์น่ะและจากนั้นมันก็ได้ทรมานอาจารย์ใหญ่หรือว่าผอโรงเรียนไปเรื่อยๆนะครับทันใดนั้นเองอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลานะจนทำให้ผอของโรงเรียนน่ะตกลงสู่พื้นดินและในตอนนี้ผอเนี่ยก็ได้ปลอดภัยแล้วนะครับให้ตายสิเอาละคุณครูรบกวนสอนต่อเลยนะครับการสอนพิเศษอันแสนวิเศษทันใดนั้นเองไอ้เจ้าอันเกียที่สะบัดสะบอมเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าเดมิโอลอสช่วยแบ่งพลังของนายให้ฉันหน่อยสิขอร้องละฉันเป็นกำลังให้นายได้นะพลังของฉันน่ะเหรอถ้าทำแบบนั้นฉันก็ยังต่อสู้ต่อไปได้แล้วไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอน่ะหมดประโยชน์แล้วทำแบบนั้นกับฉันได้ยังไงฉันก็เป็นอัครสาวกเหมือนกันนะท่านจอมมันไม่ให้อภัยให้แน่ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะเธอน่ะไม่ใช่อัครสาวกสักหน่อยหมายความว่ายังไงกันนะอัครสาวกน่ะคือเหล่าผู้ที่ได้รับพลังส่วนหนึ่งของท่านจอมมารและสามารถใช้พลังนั้นได้หลักฐานก็คือจะมีตานี้ปรากฏอยู่บนร่างกายเหมือนของฉันยังไงล่ะแต่แกน่ะไม่มีแล้วจากนั้นไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้ช็อกหนักมากเลยนะครับและดูเหมือนว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะโรคจิตพอๆกันนะครับชอบเห็นหน้าตาคนอื่นแบบทรมานนะและไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมาหนักมากและไอ้เจ้าอันเกียเนี่ยก็ได้สติหลุดนะครับจนถูกดวงตาพันปีเนี่ยดูดเข้าไปในมิติเลยนะและไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยก็ได้บอกอาจารย์เบียร์ทิสไปว่าเอาละมาเริ่มกันเลยดีไหมครับมาสอนต่อเถอะครับอย่างคุณต้องสอนเข้มงวดพิเศษนะคะแล้วจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นอาจารย์เบียร์ทิสได้ต่อสู้กับเดมิโอลอสทั้งสองคนได้ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยมันจะเก่งกว่านะครับมันได้เข้าไปจ้วงหน้าท้องของอาจารย์เบียร์ทิสจนทำให้อาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยจุกเกือบตายแล้วจากนั้นมันก็ได้กระหน่ำโจมตีหรือว่ารัวต่อยไปที่อาจารย์เบียร์ทิสนะครับจนอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยสะบัดสะบอมไปเลยนะแล้วก็ได้กิ้งไปไกลหลาย10 เมตรเลยทีเดียวเชียวพวกเด็กนักเรียนเนี่ยก็ได้เป็นห่วงเป็นอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยจะได้สั่งกับทุกคนไปว่าอย่าเข้ามาห้ามเข้ามาเด็ดขาดอาจารย์เบียร์ทิสได้ยืนขึ้นต่อและพร้อมที่จะต่อสู้อีกครั้งหนึ่งไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยก็ได้ขิงไปว่าแบบนี้ก็น่าเบื่อกันพอดีสิและทันใดนั้นเองอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้ถอดเสื้อคลุมออกซึ่งดูเหมือนว่าเสื้อคลุมของอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพิกโกโลในเรื่องดราก้อนบอลนะครับหรือก็คือเสื้อคลุมถ่วงน้ำหนักนั่นแหละในตอนนี้อาจารย์ก็ได้ปลดปล่อยบังไคหรือเปิดพลังที่แท้จริงออกมาแล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพลังของเธอเนี่ยจะเป็นเวทแห่งสายลมนะและทอร์นาโดเนี่ยก็ได้มาเคลือบร่างกายของเธอแล้วจากนั้นอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้ปล่อยเวทลมลูกใหญ่ใส่ไอ้เจ้าเดมิโอลอสนะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยจะไม่ได้เป็นอะไรเลยเพียงแต่ว่าเสื้อผ้าของมันแค่ขาดเฉยๆและเมื่อเสื้อผ้ามันขาดก็ทำให้มันเนี่ยโมโหหนักมากเลยนะครับเริ่มชอบแล้วแท้ๆแต่สงสัยต้องให้ชดใช้ด้วยชีวิตของเธอและจากนั้นไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปกระหน่ำโจมตีอาจารย์เบียร์ทิสนะซึ่งอาจารย์เบียร์ทิสในตอนนี้ก็ได้เสื้อผ้าขาดทีละนิดทีละหน่อยนะและทันใดนั้นเองเด็กนักเรียนทุกคนที่เห็นว่าอาจารย์เบียร์ทิสกำลังเสียเปรียบอยู่นั้นก็ได้ไล่เวทมนต์หรือว่ารวมพลังกันนะครับเพื่อโจมตีไอ้เจ้าเดมิโอลอสนะแต่ดูเหมือนว่าทั้งหมดจะสูญเปล่านะโดนสะท้อนกลับหมดเลยและพวกเด็กนักเรียนเนี่ยก็ได้สะบัดสะบอมกันไปหมดเลยนะครับทุกคนได้ล่วงลาบเป็นหน้ากองไปหมดเลยเพียงแค่การสวนกับเพียงแค่ครั้งเดียวของไอ้เจ้าเดมิโอลอสอาจารย์เบียร์ทิสที่เห็นเนี่ยก็ได้เกิดความหวาดกลัวแล้วนะครับในตอนนี้
เป็นยังไงบ้างล่ะความรู้สึกสิ้นหวังเมื่อต้องสูญเสียสิทธิที่รักเนี่ยมันคงจะรุนแรงน่าดูสินะช่วยทำให้ดูหน่อยสิครับคุณครูว่าเวลาคนเราตกอยู่ในความสิ้นหวังเนี่ยจะทำหน้าตาแบบไหนและจากนั้นอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยก็ได้เดินมาบังพวกนักเรียนนะครับหรือว่าเธอเนี่ยจะเป็นตัวตายตัวแทนนะโอ้โหจะปกป้องนักเรียนแม้ต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองอย่างนั้นเหรอวิเศษมากเลยครับคุณครูรู้สึกเคารพขึ้นมามากเลยครับคุณครูแต่ว่าไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะแกจะต้องตกอยู่ในความสิ้นหวังเมื่อเห็นเด็กนักเรียนถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาเท่านั้นพอจะเข้าใจหรือเปล่าครับถ้างั้นก็ถอยออกมาซะฉันเป็นนักการศึกษาผู้เชื่อมั่นในศักยภาพของเรานักเรียนและนำสิ่งนั้นมาพัฒนาคอยดูแลและปกป้องส่งมอบอนาคตให้กับพวกเขาฉันไม่มีวันถอยออกไปจากตรงนี้แน่และทันใดนั้นเองมันเนี่ยก็ได้โกรธจัดนะครับแล้วมันเนี่ยก็เปลี่ยนใจแล้วนะมันเนี่ยจะจัดการเบียร์ทิสก่อนนะและทันใดนั้นเองมันก็ได้เคลือบพลังไว้ที่มือของมันกลายเป็นดาบแสงนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้กำลังจะโจมตีไปที่อาจารย์เบียร์ทิสนะขอบคุณที่สอนนะครับอาจารย์เนี่ยก็ได้เตรียมสั่งเสียแล้วนะแล้วทันใดนั้นเองมันเนี่ยก็ได้โจมตีไปที่อาจารย์เบียร์ทิสอย่างจังนะแต่ทว่าดูเหมือนว่าเซเอจิเนี่ยจะเข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลานะครับและเมื่อเซเอจิปรากฏตัวขึ้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เซเอจิเนี่ยมาสักทีนึงนะเซเอจิได้ถามอาจารย์เบียร์ทิสไปว่านี่มันอะไรกันสถานการณ์เป็นยังไงกันนะและไอ้เจ้าเดมิโอลอสเนี่ยก็ได้บอกให้เซเอจิเนี่ยเอามือออกไปหน่อยจะได้ไหมแต่ดูเหมือนว่าเซเอจิเนี่ยจะไม่เอามือออกไปนะครับและทันใดนั้นเองมันเนี่ยก็ได้โจมตีใส่เซเอจินะแต่ดูเหมือนว่าเซเอจิเนี่ยจะใช้วิชาก้าวพริบตาเอาอาจารย์เบียร์ทิสเนี่ยออกมาก่อนนะครับปลอดภัยไหมครับครูเบียร์ทิสครูเซเอจิตาเลียโอลิก้าจังฝากทุกคนด้วยนะวางใจได้เลยค่ะพี่ชายแล้วเซเอจิล่ะเซเอจิได้หันไปมองเจ้าเดมิโอลอสแล้วก็ได้กดเป็นฟืนเป็นไฟนะครับทั้งหมดนี่แกเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอตอบมาสิแกคือคนที่ทำร้ายทุกคนใช่ไหมแกคือคนที่ทำร้ายทุกคนใช่หรือเปล่าและทันใดนั้นเองเซเอจิเนี่ยตาก็ได้เปลี่ยนไปนะครับคล้ายๆกับปีศาจเลยนะและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าเดมิโอลอสที่ดูท่าทางหวาดกลัวเซเอจิเนี่ยก็ได้เบ่งพลังเพื่อเข้าต่อสู้นะครับแล้วจากนั้นมันก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่เซเอจินะวงเวทนับพันวงเวทได้โจมตีไปที่เซเอจิตายซะแต่ดูเหมือนว่าเซเอจิเนี่ยจะหลบได้อย่างชิวๆนะและเข้าไปประชิดตัวของไอ้เจ้าเดมิโอลอสได้อย่างง่ายดายเซเอจิได้ย่อตัวลงแล้วก็ได้ทำการสอยคางมันนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าทีเดียวจอดซึ่งจากการสอยคางทีเดียวของเซเอจิเนี่ยก็ทำให้มันเนี่ยถูกกลืนกินไปกับดวงตาพันปีเลยนะแล้ววงเวทที่เคลือบทั้งสนามอยู่นั้นก็ได้หายไปนะครับทุกคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมเซเอจินะครับสุดยอดเลยทุกคนเนี่ยก็ได้เฮกันใหญ่เลยนะว่าพวกเขาเนี่ยรอดตายแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนต่างชื่นชมเซเอจิและเมื่อการต่อสู้จบลงทุกคนเนี่ยก็ได้มามุงดูเซเอจินะครับด้วยความชื่นชมนะเซเอจิเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะฉันมัวแต่มาช้าทุกทีเลยสุดยอดเลยลูกพี่แข็งแกร่งเกินไปแล้วอ่ะถ้าอยู่ตรงนั้นด้วยตั้งแต่แรกคงไม่ถึงขนาดนี้หรอกที่ผ่านมาคุณครูไปอยู่ไหนกันเหรอคะเซเอจิเนี่ยก็ได้ตอบกับเฮเลนไปว่าโทษทีต่อสู้กับศัตรูที่อื่นอยู่นะแต่หารู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเซเอจิเนี่ยท้องเสียนะครับเข้าห้องน้ำอยู่นั่นเองนะและดูเหมือนว่า2พี่น้องที่ทะเลาะกันตั้งแต่แรกเนี่ยจะยอมรับกันแล้วนะครับบูธนายไม่หัวเราะใส่พี่ชายคนนี้ที่แพ้ซะหมดท่าหรอกเหรอไม่หรอกครับพวกเรายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับท่านพี่พวกเรามาแข็งแกร่งขึ้นกันเถอะนะครับท่านพี่และพาไปได้ตัดไปที่พวกอัครสาวกของพวกปีศาจนะในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยกำลังจะประชุมกันอยู่นะและสาวผมขาวคนนี้ก็ไม่น่าใช่จอมมารนะครับน่าจะเป็นเดอะบอสเฉยๆนะและเจ้าใส่หน้ากากเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าทุกท่านครับขอบพระคุณที่มาปลุกกระผมจากดินแดนอันไกลแสนไกลนะครับฮ่าการมารวมตัวพร้อมหน้ากัน4คนแบบนี้ไม่ได้ทำมานานแล้วไม่ใช่หรือไงแล้วธุระสำคัญคืออะไรล่ะครับอันเกียกับเดมิโอลอสที่ถูกส่งไปยังโรงเรียนบาบาโดได้ถูกกำจัดแล้วครับโหฝั่งศัตรูก็เก่งใช่เล่นเลยนี่หว่าและที่ให้มารวมตัวกันในวันนี้ก็เพื่อวางแผนในขั้นตอนต่อไปแล้วทำไมคุณต้องออกคำสั่งด้วยล่ะเปล่าครับกระผมไม่ได้ออกคำสั่งอะไรเลยเพื่อเป็นการฟื้นคืนชีพท่านจอมมารตั้งหากกระผมก็แค่อยากยืมพลังจากทุกท่านนะครับและสาวหัวขาวเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าก็ได้เพราะแต่เดิมกับ2คนนั้นน่ะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วอันดับแรกฉันจะไปเองเชิญตามสบายเลยครับรบกวนด้วยนะครับและจากนั้นไอ้ผมแดงหรือว่าไอ้เสื้อแดงเนี่ยก็ได้เป็นคนอาสาไปเองนะครับและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่พวกของเซเอจิในตอนนี้เซเอจิเนี่ยก็ได้ถามกับทุกคนไปอีกว่าแต่เจ้าพวกนั้นมันเป็นใครกันทุกคนเนี่ยก็ได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าจำไม่ผิดเห็นบอกว่าเป็นพี่น้องแมชชีนเซเอจิเนี่ยก็ได้งงนะครับพี่น้องแมชชีนอย่างนั้นเหรอ
เป็นเครื่องจักรกันอย่างนั้นเหรอผอ.โรงเรียนบาบาโดเนี่ยก็ได้อธิบายว่าปีศาจในภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่ามัจจินไม่ใช่ลัทธิปีศาจตั้งหากรู้เรื่องนั้นด้วยอย่างนั้นเหรอคะยังไงซะก็ใกล้ถึงวันศึกตัดสินแล้วทุกคนมารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วยืนหยัดต่อสู้ด้วยกันเถอะนะอะไรกันพี่น้องแมชชีนที่ว่านั่นน่ะแมชชีนก็เหมาะดีนะและในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นไอ้เจ้าเดมิโอลอสที่เป็นวิญญาณเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะยังอยู่ในสนามนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้ชาร์จพลังและจะส่งเซจิเนี่ยไปนรกด้วยนะครับหรือว่ามันจะพาเซจิเนี่ยตายไปด้วยกันนะแล้วมันก็ได้ชาร์จพลังโจมตีไปที่เซจิแต่ทว่าทันใดนั่นเองก็ได้มีสาวน้อยปริศนาที่ดูเหมือนว่าจะรู้จักกับเซจิมาบังเซจิไว้นะครับเซจังแล้วเธอเนี่ยก็ได้โดนพลังเวทไปเต็มๆพร้อมกับเซจินะและจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นทุกคนเนี่ยก็ได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจบตอนที่6เปิดตอนที่7มาหลังจากที่เซจิได้โดนเลเซอร์บีมของไอแว่นนั่นนะครับเซจิก็ได้ไปที่ยมโลกแล้วนะครับในตอนนี้ทุกคนต่างเป็นห่วงเซจิกันมากเลยทุกคนได้พร้อมร้องให้กับเซจิด้วยกันโดยเฉพาะซาเลียนะครับน่าสงสารมากเลยผู้ที่เป็นภรรยาต้องมาเห็นสามีตัวเองตายเนี่ยทุกคนได้เศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมากและภาพก็ได้ตัดไปที่สถานที่ที่หนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่ายมโลกณทางเข้าในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้เจอกับสาวน้อยปริศนาคนหนึ่งนะครับเซจังในที่สุดก็เจอกันจนได้นะซึ่งสาวน้อยคนนี้ก็คือคนที่มาบังเลเซอร์บีมให้กับเซจินะครับแต่มันดันทะลุไปโดนเซจิด้วยนะก็เลยเดสมอลเล่คู่เธอคือใครกันนะไอรินไงที่เรียนด้วยกันตอนมัธยมต้นยังไงล่ะจ๊ะจำไม่ได้หรอไอรินที่เป็นเครื่องปรุงน่ะหรอหรือว่าที่เป็นจักรยานน่ะหรอหรือว่าเป็นอะไรเอ่ยงั้นอธิบายกันสักรอบดีไหมล่ะทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงของคนคนหนึ่งพูดขึ้นมานะครับเสียงที่ไม่มีตัวตนนะงั้นพวกเรามาอธิบายกันสักรอบจะดีไหมนั่นมันเสียงใครกันน่ะไม่เจอกันนานเลยนะครับที่นี่คือยมโลกอันเป็นสถานที่ที่วิญญาณของคนตายยังจะมาวนเวียนกันอยู่หมายความว่าฉันตายไปแล้วอย่างนั้นหรอใช่แล้วเซอิจิเจ้าน่ะได้ตายไปแล้วเซอิจิเอ๋ยเจ้าน่ะตายอย่างน่าสมเพชผมเป็นตัวละครแบบนั้นหรอกเหรอเนี่ยขออภัยด้วยไม่ได้ปรากฏตัวนานแล้วเลยรู้สึกห่างเหินไปหน่อยเอาล่ะจะขอพูดอีกครั้งละกันถ้าเจ้าที่เป็นตัวเอกตายไปก็เท่ากับว่าเรื่องนี้จะจบสิ้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ได้โปรดมีชีวิตกลับมาอีกครั้งด้วยเถอะนะแล้วต้องทำยังไงล่ะนั่นก็คือการค้นหาประตูมิติที่อยู่ที่ไหนสักแห่งในยมโลกแห่งนี้แล้วเข้าไปที่นั่นเจ้าก็จะกลับไปมีชีวิตต่อเหมือนเดิมประตูมิติอย่างนั้นเหรอหมายความว่าถ้าเดินผ่านประตูนั้นไปก็จะกลับสู่โลกเดิมได้ใช่ไหมครับคาดเดาได้เก่งจริงๆใช่แล้วล่ะเอาล่ะรีบมุ่งหน้าไปหาซะไอรินเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันจะพยายามเพื่อให้เซอิจิกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะหมายความว่าเอาล่ะพวกเราไปหาประตูมิติกันเถอะและดูเหมือนว่าด่านแรกเซจิเนี่ยจะต้องหาคำตอบนะครับว่าซ้ายหรือขวาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะซึ่งเซจิเนี่ยก็ต้องขับเรือหรือว่าสปีดโบ๊ทนะครับทันใดนั้นเองไอรินเนี่ยก็ได้โดนหิ้วตัวไปนะครับแล้วเสียงของใครสักคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพระเจ้าเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าเหตุผลที่ไอรินชอบเซจิคืออะไรจงตอบมาซะคำตอบคือตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบอย่างนั้นเหรอจงตอบว่าใช่หรือไม่เอาละตอบเลยไอรินเธอชอบฉันอย่างนั้นเหรอน่าเสียดายที่คุณไอรินไม่สามารถตอบได้ในตอนนี้เพราะว่าเธอน่ะโดนมัดปากอยู่ถึงแม้จะไม่มีใครเคยตกหลุมรักเราตั้งแต่แรกพบก็จริงแต่ไม่แน่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะเป็นพวกหลงตัวเองมากกว่าที่คิดนะครับเซจิเนี่ยเอาละยังไงก็ลุยกันเลยก็แล้วกันเอาละตอบใช่หรือไม่จะเลือกอันไหนกันนะไอรินเนี่ยก็ได้พยายามที่จะส่งซิกบอกเซจินะครับเซจิเนี่ยก็ได้ขับสปีดโบ๊ทวนหลายรอบเลยนะว่าจะตอบใช่หรือไม่เหตุผลที่ว่าไอรินเนี่ยชอบเซจิตั้งแต่แรกพบหรือไม่นะครับถ้าตอบว่าใช่เนี่ยก็คือรักแรกพบนะครับแต่ถ้าตอบไม่เนี่ยก็คือไม่นะแบบมาชอบทีหลังกันอะไรประมาณนั้นนะครับเซจิได้ขับเรือหรือว่าสปีดรถวนหลายรอบจนในที่สุดเซจิเนี่ยก็ได้หันไปเห็นไอรินนะครับไอรินเนี่ยก็ได้พยายามทำท่าทางแปลกๆอะไรบางอย่างนะเซจิเนี่ยก็เลยได้ตอบไม่นะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือไม่นะครับเซจิได้บังเอิญตอบถูกต้องนะครับและด้วยเหตุนี้ด่านนี้เซจิเนี่ยก็ได้รอดตัวไปนะครับขอยังชั่วเกือบไปแล้วเชียวเซจังถูกต้องที่สุดเลยทำได้แล้วนะเซจังไอรินแล้วเสียงของพระเจ้าเนี่ยก็ได้บอกกับเซจิไปว่างั้นขอเชิญชม VTR คำตอบที่ถูกต้องกันเลยแล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปยังอดีตในโลกเก่านะครับที่เซจิเคยอยู่ภาพได้ตัดไปที่ไอรินในตอนนี้เป็นช่วงมัธยมต้นนะครับไอรินเนี่ยเธอไม่มีเพื่อนเลยแล้วเธอเนี่ยก็มักที่จะกินข้าวอยู่เพียงคนเดียวและสาเหตุที่เธอไม่มีเพื่อนเนี่ยเธอเป็นคนคุยไม่เก่งนะครับและในระหว่างที่เธอกินข้าวเนี่ยมันก็ได้บังเอิญมีแมลงวันมาเกาะนะครับนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยตกใจนะแล้วตะเกียบ
ยบของเธอเนี่ยก็ได้ตกลงสู่พื้นและในตอนนั้นก็ได้เป็นครั้งแรกที่ไอรินได้เจอกับเซอิจิได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของไอรินแล้วเซอิจิก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าไม่รังเกียจใช้ของฉันซะสิใช่แล้วครับเซอิจิได้ยื่นตะเกียบให้กับไอรินนะครับในตอนนั้นและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาได้เริ่มคุยกันพวกเราต่างไม่มีเพื่อนเหมือนกันผ่านไปสักพักพวกเรา2 คนก็เริ่มมากินข้าวด้วยกันว่าแต่ทำไมเธอถึงอยู่คนเดียวอย่างนั้นหรอจู่ๆก็ถามแรงเลยนะคะเนี่ยขอโทษทีฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกนะเพียงแต่เธอไม่ได้ถูกแกล้งเหมือนฉันสักหน่อยอ่ะก็เลยสงสัยมากเลยเนี่ยสิคือว่าฉันน่ะเป็นพวกคุยกับคนไม่เก่งนะคะทั้งที่คุยกับฉันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะเรื่องนั้นเพราะนายดูคุยง่ายน่ะอีกอย่างสภาพฉันก็แสนเชยแบบนี้ใครอยากจะมาคุยด้วยความมั่นใจของตัวเองก็ไม่มีฉันคิดว่าเธอน่ะน่าจะมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้นะไอรินเพราะเธอน่ะเป็นคนจริงใจมากเลยแล้วก็ใจดีด้วยทั้งยอมรับฟังเรื่องของฉันแถมเธอยังน่ารักอีกด้วยนะน่ารักอย่างนั้นเหรอคะเพราะงั้นถ้าเธอคุยกับฉันได้แบบนี้ถ้าลองคุยกับคนอื่นดูด้วยเหมือนกันรับรองว่าเธอมีเพื่อนได้แน่ขอโทษนะที่ฉันพูดอะไรแปลกๆออกไปนะไม่เป็นไรหรอกค่ะก็ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกชมว่าน่ารักด้วยอ่ะและนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับและพาไปได้ตัดกลับมายังปัจจุบันเสียงของพระเจ้าเนี่ยก็ได้พูดขึ้นอีกว่านี่ไม่ใช่เป็นการตกหลุมรักครั้งแรกพบแต่เป็นการตกหลุมรักหลังจากที่ได้พูดคุยกันบนดาดฟ้าซะมากกว่าและคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำตอบที่เซอิจิตอบนะครับนั่นก็คือไม่ใช่การรักแรกพบนั่นเองและด้วยเหตุนี้ทั้ง2 คนเนี่ยก็ได้มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับหรือด่านที่2นั่นเองก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับว่าเซอิจิกับไอรินเนี่ยจะผ่านกันไปได้หรือเปล่าและภาพก็ได้ตัดไปที่พระราชวังตัดไปที่พระราชาในตอนนี้พระราชาเนี่ยก็ได้กำลังพูดนะครับสิ่งที่จะคุยกับพวกเจ้าไม่ใช่เรื่องอื่นใดนั่นคือในที่สุดจดหมายอาณาจักรจอมมารเพื่อกระชับมิตรระหว่างอาณาจักรก็ได้มาถึงแล้วและทันใดนั้นเองกิลมาสเตอร์ที่เราคิดถึงนะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเนี่ยนะไอรอนจอนใส่กางเกงในตัวเดียวนะครับไม่เจอกันนานนะครับในที่สุดก็ถึงตาพวกเราออกลงแล้วสินะกัสซุดเจ้าไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะแล้วเอลิสล่ะอยู่ไหนทันใดนั้นเองเอลิสเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งถ้าใครไม่รู้จักเอลิสเนี่ยก็กลับไปดูภาคแรกก่อนนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าเธอคนนี้เนี่ยเด็ดมากเธอเป็นพวกชอบทรมานผู้คนนะครับแต่ไม่ชอบโดนกระทำนะและอาวุธประจำคู่กายของเธอก็คือแส้นะครับซึ่งจากบทสนทนาที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่าเอลิสเนี่ยจะคึกขนองเป็นอย่างมากและพระราชาเนี่ยก็ได้ฝากฝังให้กิลมาสเตอร์หรือกัสซุดเนี่ยคอยดูแลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการกระชับมิตรของจอมมารนะและภาพก็ได้ตัดไปที่ปราสาทจอมมารในตอนนี้ลูกสาวจอมมารเนี่ยก็ได้กำลังประชุมกันอยู่เลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพันธมิตรกับอาณาจักรวินบรูคที่ได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานค่ะทุกคนช่วยฟังกันหน่อยนะถึงเวลาแล้วที่เผ่าปีศาจของพวกเราจะได้รอยยิ้มที่แท้จริงกลับคืนมาและก้าวไปข้างหน้าเสียทีนึงครับค่ะอีกก้าวเดียวก็สร้างพันธมิตรได้แล้วทุกคนช่วยให้ความร่วมมือกันด้วยนะพวกเราจะอยู่เคียงข้างท่านจอมมารอยู่แล้วครับพวกเราจะอยู่เคียงข้างท่านจอมมารอยู่แล้วค่ะถ้าพวกคุณทุกคนมีความเห็นอะไรพูดออกมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจกันนะแต่ทันใดนั้นเองไอพี่ลำกามบึกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าผมมีอยู่เรื่องนึงนะครับที่อาณาจักรวินบูกมีพวกประหลาดอยู่ด้วยครับนี่ครับโดยเฉพาะชายที่มีชื่อว่ากัสซุดที่มีตำแหน่งเป็นมาสเตอร์ของกิลด์หรือหัวหน้ากิลด์นั่นเองจะให้ท่านลูเทียพบกับเขาดีเหรอครับและเมื่อลูเทียเห็นเนี่ยลูเทียก็ได้ประทับใจนะครับว่ามนุษย์เนี่ยโป๊เปลือยแบบเนี่ยแปลกดีแฮะแล้วจากนั้นคนสนิทหรือมือขวาเนี่ยก็ได้แนะนำเอลิสให้รู้จักนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะชอบเอลิสเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าเอลิสเนี่ยดูน่ารักดีนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่เซอิจิอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้เซอิจิกับไอรินเนี่ยก็ได้ผ่านด่านที่1มาได้อย่างปลอดภัยหรือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังเปิดประตูเข้าสู่ด่านที่2หรือว่าเฟส2นะครับเพื่อที่จะกลับไปโลกเก่าและมีชีวิตรอดกลับไปนะครับและเมื่อพวกเขาเปิดประตูเสร็จพวกเขาก็ได้เจอกับแก๊ง3พี่น้องใช่ละครับพวกเขาก็คือบรรพบุรุษเผ่ากุหลาบนะครับหรือว่าแก๊งยาลาเนก้านะครับซึ่งเซอิจิเจอแวบแรกเนี่ยเซอิจิก็ได้เซ็งเป็ดเลยนะครับเพราะว่าในภาคแรกเนี่ยเซอิจิเคยเกิดถูกลักพาตัวนะบรรพบุรุษของคนคนนั้นที่อยู่ในภาค1เหรอเนี่ยเซจังรู้จักกับคนทรงผมโมฮอคแบบนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอไม่รู้จักสักหน่อยอ่ะไม่ได้รู้จักกันโดยตรงหรอกนะแม่สาวน้อยแต่ฉันก็รักตูดนะนี่ไงดูตูดฉันสินี่คือด่านนรกของจริงเลยสินะที่เป็นความหมายอื่นนะและถ้าหากเซจิผ่านด่านเขาวงกตนี้ไปได้ปลายทางนั้นจะมีประตูมิติอยู่นะครับซึ่งกฎกติกาก็ง่ายๆเลยเซจิเนี่ยต้องหาทางไปให้ได้นะครับจากเขาวงกตโดย
ที่ไม่โดน3พี่น้องเนี่ยอัดตูดก่อนนะ ซึ่งภารกิจของ3พี่น้องดอกกุหลาบเนี่ยมีหน้าที่ป้องกันเซจิไม่ให้เซจิผ่านไปนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกับผู้พิทักษ์ในโลกของยมโลกนะครับเซจิเอ๋ยเจ้าเองก็จงปกป้องประตูของตัวเองให้ดีซะประตูของฉันน่ะเหรอไม่ใช่ประตูมิติแต่หมายถึงประตูของเซจังยังไงเราไอรินเนี่ยก็ได้งงใหญ่เลยนะครับว่าประตูของเซจังน่ะเหรอคืออะไรกันน่ะแล้วพี่โรสเนี่ยก็ได้พูดอีกว่าพอเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบจึงไม่สามารถพูดออกมาตรงๆได้แต่นั่นก็คือจุดยังไงเราหมายถึงจุดอย่างนั้นเหรอแล้วเซจิเนี่ยก็ถึงกับทำหน้าแบบยาลาไนก้าออกมาเลยนะในเขาวงกฎนี้ถ้าโดนพวกเราอัดจุดเพียงครั้งเดียวก็จะตายทันทีเกมโอเวอร์ยังไงล่ะหรือว่าชีโต๊ดนั่นเองไอรินเนี่ยก็ถึงกับทำหน้าตาตกใจใหญ่เลยนะครับวันนี้มันเรื่องบ้าอะไรกันน่ะแล้วจากนั้นเกมก็ได้เริ่มขึ้นนะครับในตอนนี้ไอรินกับเซจิเนี่ยก็ได้กำลังวิ่งหนี3พี่น้องดอกกุหลาบนะไอรินเนี่ยก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยนะไอรินได้เข้าไปชีโต๊ด2พี่น้องนะครับซึ่ง2พี่น้องที่โดนชีโต๊ดเนี่ยก็ได้น็อกเอาท์หรือว่าออกจากเกมไปเลยนะเพราะว่าแพ้นั่นเองถ้าใครไม่เข้าใจว่าชีโต๊ดคืออะไรก็นึกถึงคาคาชินะในเรื่องนารูโตะหรือท่าทะลวงศาสตร์สวัสด์นะตัดไปที่เซจิในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้มาชีโต๊ดเจ้าโลนนะครับหรือว่าไอ้เจ้าผมโมฮอคเนี่ยนะแต่ดูเหมือนว่าเซจิที่ชีโต๊ดไปเนี่ยนิ้วจะหักนะครับก้นของเขาแข็งจริงๆไม่ได้ผลมันไม่ได้ผลอะไรกันก้นของเจ้านี่มันยังไงกันแน่นิ้วฉันหักเลยเหมือนตูดเหล็กไม่มีผิดนิ้วนั้นคงจุดไม่ได้ไปพักใหญ่เลยนะเซจิยอมแพ้แล้วยอมอยู่ในยมโลกนี้เถอะเซจิแล้วจากนั้นไอ้2พี่น้องเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีเซจินะครับแต่ทว่าเซจิเนี่ยก็ได้รัวหมัดใส่จนไอ้2พี่น้องเนี่ยน็อกเอาท์ไปเลยนะแบบ KO เมื่อพี่โรนเห็นแล้วพี่โรนเนี่ยก็ได้อยากแก้แค้นให้กับลูกน้องนะครับความแค้นของพวกนายฉันคนนี้จะล้างแค้นให้แน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วจากนั้นเซจิกับไอรินเนี่ยก็ได้วิ่งหนีกันต่อนะครับแต่ทว่าในระหว่างที่วิ่งหนีกันนั้นไอรินเนี่ยก็ได้เหนื่อยนะครับหรือว่าหอบนั่นเองไอรินเนี่ยก็ได้บอกให้เซจิเนี่ยล่วงหน้าไปก่อนเลยไม่ต้องเป็นห่วงตัวเองหรอกทันใดนั่นเองพี่โรสเนี่ยก็ได้ตามทันติดนะครับและจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้โดนท่าทะลวงศาสตร์สวัสด์เข้าไปเต็มเลยนะครับหรือท่าชีโต๊ดนะแบบโดนเข้าไปแบบเต็มคาราเบลเลยนะจุกถึงส่วงในเซจิในตอนที่โดนไปเนี่ยก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกเลยนะครับเซจิได้แน่นิ่งไปประมาณ10นาทีนะดูหน้าเซจิดิคุณผู้ชมตาแทบจะหลุดออกมาแล้วพาไปได้ตัดเป็นที่พวกของเผ่าปีศาจแล้วมีอะไรเหรอยูทิสดูเหมือนว่าท่านแกมเบลจะเคลื่อนไหวแล้วครับเหรอคุณวิททอนก็เช่นเดียวกันทุกคนกำลังสนุกกันเชียวนะพาไปได้ตัดกลับไปที่เซจิในตอนนี้ก้นของเซจิเนี่ยก็ได้กลายเป็นรูโบแล้วนะครับคุณผู้ชมดูสิและเจ้าโลนเนี่ยก็ได้พูดอีกว่าเซจินิสัยอ่อนแอแบบนี้แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีชีวิตมาถึงขนาดนี้ได้นะแต่สักวันก็ต้องเจอชะตากรรมแบบนี้เช่นนี้อยู่ดีทันใดนั้นเองเซจิเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นและพร้อมที่จะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นกอดในตอนนี้เซจิได้โมโหหนักมากยาละที่1มันถึงเวลาแล้วตอนนี้แหละผมจะก้าวข้ามคุณไปและพี่โลนที่มีพลังซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่1เนี่ยก็ถึงกับพูดออกมาว่าบ้าน่ะฉันคนนี้กำลังหวาดกลัวพลังต่อสู้นี้อย่างนั้นเหรอและจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้ทำการทำท่าทางนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่ายาละที่1นรกนี้จะร้อนเป็นไฟสำหรับแกถ้างั้นก็ขอต่อสู้กับพระเจ้าหน่อยก็แล้วกันและจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้รัวหมัดหรือว่ารัวแทงใส่กันนะครับผมก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าเขาจะจิ้มอะไรกันจิ้มกันไปจิ้มกันมาและดูเหมือนว่าผู้ชนะเนี่ยจะเป็นเซจินะครับซึ่งไอ้เจ้าโรสเนี่ยโดนดัชนีเหล็กไปเต็มกระทรวงหน้าอกนะยาละที่1นี้ทำให้เราหลงลืมการต่อสู้ระหว่างที่ต่อสู้ชีวิตนี้ฉันจะไม่เสียใจอีกต่อไปแล้วเว้ยและพี่โรสเนี่ยก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะครับและเซจิกับไอรินเนี่ยก็ได้วิ่งป๋อผ่านประตูมิติไปได้เลยนะถ้ามาถึงตรงนี้ได้ก็ปลอดภัยแล้วนะเซจิผมจะส่งคุณไปให้ถึงประตูมิติเองครับถ้างั้นก็ทำแบบนี้กันตั้งแต่แรกโดยไม่ต้องมีเรื่องบ้าๆแบบนั้นก็ได้นี่เซจิได้โอบกอดไอรินและทั้ง2คนเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าประตูมิติไปด้วยกันเพื่อกลับโลกเก่าและทันใดนั้นเองเซจิเนี่ยก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาและสาวๆเนี่ยก็ได้รายล้อมไปนะครับด้วยความเป็นห่วงโดยเฉพาะซาเลียนะเซจิพี่ชายนายท่านคะคุณครูและดูเหมือนว่าพวกนักเรียนเนี่ยจะเป็นห่วงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะเฮเลนนะทุกคนได้เสียน้ำตาให้กับเซจิทุกคนได้ดีใจมากเลยแต่ดูเหมือนว่าเซจิที่ตื่นนอนมาเนี่ยก้นเขายังจะเป็นรูอยู่นะครับไม่รู้ว่าฝันหรือว่าเรื่องจริงทันใดนั้นเองลุยเอทก็ได้ปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่ไม่ได้ปรากฏตัวมาถึง8ตอนจากซีซั่น1ซึ่งผมบอกได้เลยว่าลุยเอทเนี่ยแหละนางเอกตัวจริงใครเชียร์ลุยเอทเหมือนผมบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับลุยเอทได้เดินมาหาเซจิด้วยท่าทางสะบัดสะบอมแล้วลุยเอทเนี่ยก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นเซจิเนี่ยก็ได้รีบวิ่งเข้าไปดูด้วยอาการเป็นห่วงหลังจากที่ฟื้นตัวได้ไม่นานแล้ว
แล้วภาพก็ได้ตัดไปที่หน้าของไอรินในตอนนี้ไอรินดูเหมือนว่าจะมีท่าทางแปลกๆนะครับดูเหมือนว่าจะมีแผนร้ายอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าหลังจากที่โดนเลเซอร์บีมยิงใส่เธอจะโดนสิงสู่หรือเปล่ากันนะลุยเอททำใจดีๆไว้เกิดอะไรขึ้นน่ะลุยเอทได้หมดสติไปแล้วในตอนนี้เซจิได้โอบกอดเธอไว้ด้วยความเป็นห่วงจบตอนที่7เปิดตอนที่8มาภาพได้ตัดกลับไปในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในตอนที่ลุยเอทกำลังจะเดินทางไปหาเซอิจินะครับและดูเหมือนว่าพระราชาเนี่ยจะให้ลุยเอทเนี่ยไปรับตัวเซอิจิกลับมานะครับเพื่อมุ่งสู่การสร้างพันธมิตรให้สมบูรณ์แบบไปรับอาจารย์เหรอเพคะใช่แล้วตอนนี้มนุษย์กับเผ่ามารได้เป็นพันธมิตรกันแล้วคงจะเป็นการดีหากมีเซอิจิเป็นสักขีพยานในการประชุมด้วยเจ้าจงไปพาตัวเซอิจิมาซะรับทราบเพคะฝ่าบาทฝากด้วยนะลุยเอทและจากนั้นในเวลาต่อมาลุยเอทเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดตามคำสั่งของราชาลันเซนะครับการไปรับเซอิจิกับซาเลียเพื่อมาเป็นสักขีพยานมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุยเอทในระหว่างการเดินทางกันนะและภาพก็ได้ตัดกลับมายังปัจจุบันในตอนนี้กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้กำลังรวบรวมสมาชิกใหม่นะครับเพื่อเข้ากิลนะและดูเหมือนว่าจะคัดคนที่มีกล้ามเป็นพิเศษด้วยนี่มันชมรมนักกล้ามชัดๆคัดกันไปคัดกันมานะครับก็ไม่ได้คนที่ต้องการเลยบางคนก็ผอมแห้งแรงน้อยบางคนแม่งก็แก่เวอร์บางคนก็สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่ใช่คนที่ต้องการอยู่ดีจนแล้วในที่สุดก็ได้มีคนปริศนาคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งนั่นก็คือชายหน้าสวยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าชายคนนี้เนี่ยจะมีความสามารถอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกจากคนอื่นๆนะครับและแถมเขาเนี่ยกล้ามยังใหญ่ด้วยนะเมื่อเขาถอดเสื้อผ้าออกมาเนี่ยจึงทำให้กิลมาสเตอร์เนี่ยถูกใจสิ่งนี้แล้วกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ตอบตกลงนะครับเพื่อที่จะให้ชายหน้าสวยคนนี้เนี่ยเข้ากิลด้วยนะและทุกคนเนี่ยก็ได้ต่างยินดีกับชายหน้าสวยคนนี้นะครับและเมื่อคัดเลือกสมาชิกใหม่ได้เสร็จก็ถึงเวลาประชุมแล้วนะครับในตอนนี้และภาพก็ได้ตัดไปที่หน้าเมืองในตอนนี้เผ่าจอมมารเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะพวกของราชานะมารับเองถึงกับมือเลยนะครับและดูเหมือนว่าสาเหตุที่พวกเขามาเจอกันเนี่ยพวกเขานะครับต้องการจะยุติการต่อสู้อะไรที่สิ้นสุดนี้สักทีหนึ่งนะเพราะว่าต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาก็มีแต่ความสูญเสียนะครับและนี่ก็เป็นวันประชุมวันแรกที่พวกเขาเนี่ยจะต้องประชุมกันเผ่าจอมมารได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะคะและภาพก็ได้ตัดไปที่ถ้ำลึกแห่งหนึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้พวกกิกกี้เนี่ยจะวางแผนชั่วๆอีกแล้วนะครับและมันเนี่ยก็ได้กำลังติดต่อกับใครคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองหลวงนะครับและภาพก็ได้ตัดไปที่ซาเคียอัศวินตาเดียวที่เป็นมือขวาของราชาอันนะครับในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะแบบเดินเล่นนะเดินคิดถึงราชาอันอยู่นะราชาอันครับตกลงอาณาจักรนี้มุ่งไปสู่ทางไหนกันแน่เนี่ยน่าผิดหวังสิ้นดีข้าถูกอาณาจักรนี้ใช้เป็นเพียงหุ่นเชิดเท่านั้นเองเหรอเนี่ยและในระหว่างที่ซาเคียกำลังเดินอยู่นะครับเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆใช่ละครับเสียงนั้นก็คือเสียงของไอกิกกี้กำลังติดต่อกับคนที่อยู่ในถ้ำนะครับซึ่งพวกมันเนี่ยกำลังวางแผนการชั่วช้าอยู่นะครับและเมื่อซาเคียได้ยินเข้าซาเคียเนี่ยก็ได้ถามไปตรงๆเลยนะครับว่าเรื่องที่พูดมาทั้งหมดนั้นน่ะมันคือเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอใครกันน่ะซาเคียเจ้าแห่งดาบราชาอย่างนั้นเหรอไว้ใจเรื่องแอบฟังไม่ได้เลยนะเนี่ยหุบปากพวกแกตั้งใจทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วสินะเจ้ายังยึดติดกับเรื่องไร้สาระของราชาอันคนก่อนอีกอย่างนั้นเหรอไร้สาระอย่างนั้นเหรอตอนนี้โลกของเรากำลังเต็มไปด้วยผู้คนที่ร่ำให้และร้องขอความช่วยเหลือนะความสิ้นหวังเหล่านี้คือแหล่งอาหารเพื่อฟื้นคืนชีพของท่านจอมปีศาจเท่านั้นไม่ยอมให้ทำหรอกนะและทันใดนั้นเองซาเคียเนี่ยก็ได้ฟันไปที่ไอ้เจ้ากิกกี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้ากิกกี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับแล้วมันเนี่ยก่อนที่มันจะหนีไปเนี่ยมันก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเปล่าประโยชน์ไม่มีใครสามารถหยุดแผนการนี้ได้ทั้งนั้นแล้วมันก็ได้หายตัวไปเลยนะครับจากนั้นซาเคียเนี่ยก็ได้ออกเดินทางทันทีนะครับเพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเมืองอื่นนะซาเคียได้นึกถึงคำพูดขององค์ราชาอันซาเคียเอ๋ยนี่เป็นเรื่องราวเมื่อ 20-30 ปีก่อนมีอาณาจักรหนึ่งถูกปีศาจโจมตีอย่างกระทันหันทุกอย่างถูกเผามอดไหม้ไม่มีเหลือชิ้นดีข้าก็ร่วมเข้าต่อสู้แต่แทบจะต้านไว้ไม่ได้เลยแม้แต่ราชาอันก็สู้ไม่ได้หรือพะยะค่ะเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นเป็นครั้งที่2ข้าจึงสร้างอาณาจักรนี้ให้แข็งแกร่งแต่ทว่าตอนนี้กลับอยู่ในสภาพแบบนี้ซาเคียเอ๋ยถ้าหากอาณาจักรนี้ต้องตกอยู่ในอันตรายเจ้าจงยืนหยัดเพื่อช่วยอาณาจักรให้ข้าด้วย
ถ้าหากเวลานั้นมาถึงจงร่วมมือกับอาณาจักรอื่นเสียเถอะและตัวเจ้าจงชี้นำอาณาจักรนี้ซะฝากด้วยนะซาเคียและในตอนนี้ซาเคียเนี่ยก็ได้กำลังเดินทางไปในอาณาจักรหนึ่งนะครับแต่ในระหว่างทางเนี่ยก็ได้มีไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยมาขัดขวางไว้ก่อนนะครับใครกันน่ะรีบขนาดนั้นจะไปไหนอย่างนั้นหรอคุณซาเคียหัวหน้ากองอัศวินรู้จักข้าด้วยอย่างนั้นเหรอเจ้าน่ะถ้าตั้งใจมาขวางแล้วก็ข้าไม่ปานี้แน่โลกจะตกอยู่ในความโกลาหลแบบนั้นก็น่าสนุกดีไม่ใช่หรือไงกันและจากนั้นไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยมันก็ได้วาร์ปไปวาร์ปมาทำให้ซาเคียงงนะครับซาเคียเนี่ยก็ได้ฟันไปนะแต่ฟันไม่โดนเจ้าเป็นคนของลัทธิปีศาจอย่างนั้นเหรอคำตอบก็ตามนั้นนั่นแหละและจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้สู้กันนะครับในตอนแรกไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้ลองเชิงซาเคียไปก่อนนะแต่ดูเหมือนว่าซาเคียเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรไอ้เจ้าหัวขาวได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหนักหรือการโจมตีเบาไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็หลบได้หมดเลยแล้วก็รับได้หมดเลยนะครับและในระหว่างที่ไอ้เจ้าหัวขาวกำลังจะสะดุดล้มลงกับพื้นอยู่นั้นมันเนี่ยก็ได้พลาดท่านะครับซาเคียเนี่ยก็ได้แทงไปที่มันแต่ดูเหมือนว่ามันจะใช้เนตรมารป้องกันการโจมตีไว้ได้ทันเวลานะครับและจากนั้นมันก็ได้ยิงดักบอลใส่ซาเคียเพียงแค่1ลูกทำให้ซาเคียเนี่ยขาสั่นไม่หยุดเลยนะครับแล้วจากนั้นมันก็ได้กระหน่ำโจมตีดักบอลใส่ซาเคียอีกครั้งหนึ่งจนทำให้เกราะเหล็กของซาเคียเนี่ยละลายเลยนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าดักบอลโดนกับเนื้อตรงๆเนี่ยซาเคียคงไม่รอดแน่ครับแกต้องการทำอะไรกันแน่แกต้องการทำลายโลกใบนี้อย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้วาร์ปเข้ามาใกล้ๆและได้พูดขึ้นว่าก็แค่อยากสนุกอย่างเดียวละมั้งนะแล้วจากนั้นมันก็ได้เอาดักบอลเนี่ยมาลูบที่หน้าของซาเคียจึงทำให้ซาเคียเนี่ยล้มลงไปดิ้นกับพื้นนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันมีอานุภาพรุนแรงเป็นอย่างมากทำให้ซาเคียเนี่ยดิ้นไปดิ้นมาเลยนะด้วยความเจ็บปวดแต่ดูเหมือนว่าสปิริตของซาเคียเนี่ยจะยังไม่สิ้นสุดลงนะครับซาเคียได้เคยสัญญากับราชาอันเอาไว้ว่าจะปกป้องอาณาจักรซาเคียได้ลุกขึ้นและฮึดสู้เป็นครั้งสุดท้ายซาเคียได้เบ่งพลังออกมาแล้วก็ได้โจมตีไปที่ไอ้เจ้าหัวขาวแต่ดูเหมือนว่ามันจะไร้ผลนะครับพลังของซาเคียมากมายก็จริงแต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของไอ้เจ้าหัวขาวเลยแม้แต่เพียงนิดเดียวซาเคียได้ทุ่มสุดกำลังแต่แล้วเขาก็ได้หมดแรงลงแล้วล้มลงไปนอนกองกับพื้นแล้วไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้เข้ามาใกล้ๆพร้อมกับพูดขึ้นว่าเห็นเป็นถึงหัวหน้ากองอัศวินอุตส่าห์คาดหวังไว้เยอะมีดีแค่นี้เองอย่างนั้นหรอน่าผิดหวังจริงๆนะซาเคียเอ๋ยและในระหว่างที่ไอ้เจ้าหัวขาวกำลังจะปิดชีพซาเคียอยู่นั้นทันใดนั้นเองลุยเอดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นใช่ละครับลุยเอดได้เข้ามาช่วยซาเคียไว้ได้ทันเวลาชื่อของฉันคือลุยเอดหัวหน้าแห่งวันคิรีผู้ที่มาทำให้ดินแดนของเราต้องแปดเปื้อนเลือดเราจะไม่ปราณีไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ตามอย่างนั้นเองอย่างนั้นเหรอปลอดภัยไหมซาเคียหนีไปซะลุยเอดเจ้านี่มันอันตรายเกินไปนะเอาไว้ค่อยเล่าทีหลังก็แล้วกันมาสู้กันให้สุดฝีมือไปเลยลุยเลยนะแล้วจากนั้นลุยเอดเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปกระหน่ำโจมตีไอ้เจ้าหัวขาวนะครับในตอนแรกไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้ลองเชิงก่อนนะครับโดยการหลบไปหลบมาแล้วก็รับการโจมตีไปรับการโจมตีมานะครับไม่ว่าลุยเอดจะทุ่มสุดตัวขนาดไหนก็โจมตีไม่ถึงไอ้เจ้าหัวขาวเลยและจากนั้นไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้สวนกลับด้วยการกระแทกเพียงแค่ครั้งเดียวทำให้ลุยเอดเนี่ยกระเด็นไปติดต้นไม้และเกือบที่จะสลบเลยนะครับลุยเอดได้เอ่ยปากออกมาว่าแข็งแกร่งแต่ว่าก็ไม่เท่ากับอาจารย์ของฉันอาจารย์อย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะอย่างแกน่ะจัดการแค่พริบตาเดียวก็เท่านั้นแหละพอได้แล้วลุยเอดหนีไปซะอย่ามาพูดบ้าๆนะและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยมันก็ได้หงุดหงิดนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้ปิดฉากลุยเอดนะและในระหว่างที่มันกำลังจะปล่อยดาร์กบอลมาอยู่นั้นซาเคียเนี่ยก็ได้เข้ามาบังไว้ให้ทันเวลานะครับและเมื่อซาเคียเข้ามารับดาเมจดาร์กบอลยักษ์ขนาดนั้นเกราะของซาเคียเนี่ยก็ได้สลายหายไปเลยนะครับแถมหน้าท้องของซาเคียในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเจ็บหนักเอาการเป็นด้วยนะครับซาเคียได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นลุยเอดเนี่ยก็ได้เข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงเป็นอะไรหรือเปล่าซาเคียและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้เห็นภาพแฟลชแบ็กจากความทรงจำในอดีตซึ่งในตอนนี้เราก็ได้รู้ว่าไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยมันเป็นคนจากโลกก่อนใช่ละครับมันอาจจะเป็นคนที่มาจากโลกของเซอิจิก็เป็นไปได้เพราะมันเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยใส่ชุดนักเรียนนะครับในตอนนั้นมันได้โดนปีศาจหมา3หัวเนี่ยเข้าโจมตีนะและบ้านเมืองเนี่ยก็ได้มอดไหม้แต่ดูเหมือนว่าจะมีหญิงสาวปริศนาที่มีผมสีแดงมาปกป้องไว้ได้ทันเวลานะครับและพาไปได้ตัดกลับมายังปัจจุบันในตอนนี้มันเนี่ยก็ได้ตัดสินใจถอยกลับนะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมีอดีตอันเจ็บปวดอยู่นะมันได้ถอยกลับไปดื้อๆเลยแล้วซาเคียเนี่ยก็ได้สั่งเสีย
ลุยเอตไปว่าลุยเอตเอ๋ยข้ามีเรื่องที่อยากจะบอกเจ้าแล้วซาเคียเนี่ยก็ได้บอกทุกอย่างกับลุยเอตก็ได้เข้าใจแล้วว่าพวกนั้นมันคือลัทธิปีศาจลุยเอตฉันขอฝากอนาคตไว้ที่เจ้านะแล้วซาเคียเนี่ยก็ได้สลบลงไปลุยเอตก็ได้ร้องไห้ออกมาหนักมากอย่าตายนะซาเคียแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมายังเหตุการณ์ปัจจุบันในตอนนี้เซอิจิซาเลียลุยเอตได้นั่งรถม้าด้วยกันเพื่อที่จะกลับไปเมืองหลวงนะครับลุยเอตได้บอกทุกอย่างกับเซอิจิเนี่ยก็ตั้งใจรับฟังเป็นอย่างดีเซอิจิได้เอื้อมมือเข้าไปจับมือของลุยเอตพร้อมกับบอกกับลุยเอตไปว่าลุยเอตมาสร้างพันธมิตรนี้ให้สำเร็จกันเถอะนะและพาไปได้ตัดไปที่พวกพระราชากิลด์มาสเตอร์แล้วก็พวกเผ่าจอมมารนะครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังประชุมปรึกษาหารือกันอยู่เลยนะแต่แล้วดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะตกลงกันไม่ได้นะครับทุกคนได้อาละวาดกันไปอาละวาดกันมาแต่ไม่ได้คิดจะฆ่ากันนะครับแค่ใจร้อนกันเฉยๆนะทันใดนั้นเองไอ้ชายหน้าสวยที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็ได้หยุดสถานการณ์ไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับทุกคนหยุดก่อนทุกความขัดแย้งย่อมเริ่มจากความขัดแย้งเล็กๆก่อนเสมอครับแต่หากใช้ความเกลียดชังเรียกร้องความเกลียดชังเข้ามาเพิ่มมันจะใหญ่ขึ้นเป็น2เท่า3เท่าหรือ10เท่าในที่สุดก็จะกลายเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่ที่เผาผลาญโลกพวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำสงครามกันนะครับพวกเรามาเพื่อจับมือกันตั้งหากเล่าและเมื่อทุกคนได้ยินไอ้ชายหน้าสวยพูดอย่างนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้ตั้งสติได้นะครับและทุกคนเนี่ยก็ได้นั่งประชุมกันต่อทันใดนั้นเองก็ได้มีคนเปิดประตูเข้ามานะครับซึ่งนั่นก็คือเซอิจิซาเลียและก็ลุยเอตนะครับในตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาถึงแล้วโอ้เซอิจิไม่มาช้าไปหน่อยเหรอเปล่าผมไม่ได้มีงานอดิเรกแบบนั้นนะครับลุยเอตเกิดอะไรขึ้นน่ะราชาลันเซความจริงก็คือแล้วจากนั้นลุยเอตเนี่ยก็ได้เล่าทุกอย่างอีกรอบให้กับทุกคนในห้องนั้นได้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชาลันเซกิลด์มาสเตอร์หรือว่าเผ่าจอมมารนะครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ตกใจอึ้งไปตามๆกันแล้วก็ตั้งสติได้แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยตกลงปลองใจกันว่าจะร่วมมือกันนะและทั้ง2ฝ่ายเนี่ยก็ได้ทำสัญญาตราประทับด้วยกันนะครับว่าทั้ง2ฝ่ายเนี่ยจะช่วยปกป้องกันและกันนะโดยลูเทียให้คำสัญญาว่าเราจะไม่ยอมให้ลัทธิปีศาจทำอะไรกับอาณาจักรไคเซลได้ตามใจตัวเองแน่มาร่วมมือกันปกป้องโลกนี้กันเถอะค่ะแล้วทั้ง2ฝ่ายก็ได้สัญญากันนะครับทุกคนได้จับมือกันและในที่สุดอาณาจักรวินบลูก็สร้างพันธมิตรกับอาณาจักรจอมมารสำเร็จจบตอนที่8เปิดตอนที่9มาหลังจากที่เซจิซาเลียลุยเอตได้กลับมาถึงก็พบว่าอาณาจักรวินบลูและอาณาจักรจอมมารได้ทำพันธสัญญาสร้างพันธมิตรโดยสมบูรณ์แบบแล้วและอีกด้านหนึ่งที่โรงเรียนเวทมนต์บาบาโดนั้นทางด้านไอรินก็เริ่มเคลื่อนไหวสร้างความปั่นป่วนแล้วได้เวลาแล้วสินะแล้วทันใดนั้นเองไอรินที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมานะครับซึ่งมันมีชื่อว่าแกมเบลนะและดูเหมือนว่าจะเป็นพวกของลัทธิปีศาจด้วยนะครับไอรินตัวจริงอยู่ไหนนั้นพวกเราคงต้องติดตามต่อไปแล้วล่ะนะและในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวที่โรงเรียนเวทมนต์บาบาโดหลังจากที่เซจิเดินทางไปยังอาณาจักรวินบุกแล้วครูเซจิระวังตัวด้วยนะครับเอาละกลับไปโรงอาหารกันดีกว่าและหลังจากที่เด็กนักเรียนทุกคนส่งเซจิกับซาเลียเดินทางเนี่ยไอแกมเบลเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมานะครับแกมเบลที่อยู่ในร่างไอรินนะเล่นเอาซะรุ่นพี่คานาสกิเนี่ยสงสัยเลยนะครับและในระหว่างที่เดินกันอยู่นั้นรุ่นพี่คานาสกิเนี่ยก็ได้ถามกับไอรินหรือไอเจ้าแกมเบลไปว่าเป็นอะไรหรอปกติจะดูล่าเริงกว่านี้นี่นะเซจังจะเป็นอะไรหรือเปล่านะหมายถึงเซจิคุงคนนั้นน่ะหรอต้องไม่เป็นไรอยู่แล้วสิถ้าเป็นแบบนั้นได้อะนะงั้นฉันกลับไปที่ห้องเรียนก่อนนะไอรินแล้วจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้แยกทางกันนะครับแล้วไอรินตัวปลอมเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าจะไม่เป็นอะไรจริงหรือเปล่านะเซจังเล่นมาอยู่ที่โรงเรียนแบบนี้ก็เข้าทางฉันสิและจากนั้นไอรินตัวปลอมหรือไอเจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจว่าฉันคือแกมเบลกระจกพันหน้าหลังจากที่เข้าร่วมลัทธิปีศาจก็ถูกขนานนามว่าเป็น1 ใน 4ราชาสวรรค์เห็นแบบนี้สมัยเด็กฉันเกิดในครอบครัวราชวงศ์ชั้นสูงและมีชีวิตอยู่ได้โดยไร้อิสระและนั่นมันก็ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกพอใจแม้แต่เพียงนิดเดียวฉันรู้ตัวมาโดยตลอดว่าคนที่เข้ามาหานั้นเขาไม่ได้สนใจในตัวฉันแต่สนใจในฐานะราชวงศ์ของฉันตั้งหากฉันไม่เคยได้รับความรักแม้กระทั่งจากพ่อแม่ส่วนฉันมันก็แค่ตัวตนที่มีอยู่เพื่อสืบทอดสกุลก็เท่านั้นเองไม่มีใครมองดูใบหน้าที่แท้จริงของฉันตอนที่รู้สึกสิ้นหวังเรื่องนั้นฉันจึงเปลี่ยนให้ใบหน้าตัวเองหายไปและทันใดนั้นเองในระหว่างที่ไอ้เจ้าแกมเบลกำลังนึกอะไรอยู่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในห้องน้ำชายนะครับแล้วก็ได้บังเอิญเจอกับศิษย์ของเซจินะครับเจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะปิดชีพไอ้3คนนี้นะเพราะว่าไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยได้รับคำสั่งมาให้จัดการกับเซจินะครับมันก็เลยอยากที่จะทำให้เซจิเนี่ยสิ้นหวังนะครับ
แล้วจากนั้นมันก็ได้บอกกับทั้ง3คนไปว่าจะจัดการทั้ง3คนทิ้งนะครับแล้วมันก็ได้ต่อยไปที่ไอ้เจ้าหัวม้วนนะจนไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยกระเด็นเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวม้วนเนี่ยจะยังรับดาเมจได้อยู่นะและทันใดนั้นเองไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นซาเลียแล้วก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่ทั้ง3คนแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยจะได้แปลงร่างอีกรอบนึงนะครับซึ่งนั่นก็คือซาเลียในร่างกอริลลานะและเมื่อมันแปลงร่างเป็นกอริลลาแล้วมันเนี่ยก็ได้พลังของซาเลียมาด้วยนะครับแหมพลังโคตรขี้โกงเลยมันต่อยเพียงแค่หมัดเดียวเนี่ยไอ้ทั้ง3สหายเนี่ยก็ได้ลอยขึ้นไปบนฟ้าจนสลบเลยนะครับและเมื่อมันจัดการเสร็จมันก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาแล้วมันเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าฉันจะส่งทุกคนที่แกรักไปโลกนู้นให้หมดเลยเซอิจิแล้วจากนั้นมันก็ได้เดินทางไปหาลูลูเนะซึ่งลูลูเนะเนี่ยกำลังจะกินซาลาเปาอยู่เลยนะครับมันได้ย่องไปที่ด้านหลังแล้วมันเนี่ยก็ได้กำลังจะแทงไปที่ลูลูเนะนะครับแต่ดูเหมือนว่าลูลูเนะเนี่ยจะหลบได้ทันเวลานะครับใช่แล้วครับลูลูเนะเนี่ยมีไหวพริบทันนะครับลูลูเนะไม่ได้ตั้งใจหลบหรอกแต่ว่าร่างกายมันไปเองนะเธอเนี่ยได้เอาผมฟาดใบมีดจากมือของเจ้าแกมเบลจนหลุดมือเลยนะครับแล้วจากนั้นลูลูเนะเนี่ยก็ได้เกิดความโมโหนะของกินของฉันคิดจะมาแย่งไปอย่างนั้นเหรอฉันไม่ได้เล็งของกินสักหน่อยชีวิตแกต่างหากโอ้ยแล้วจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันนะครับพอนั่งคุยกันไปคุยกันมาไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็คิดจะจัดการลูลูเนะอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่แล้วในที่สุดไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้โดนเล่นงานเอาซะเอาเองนะครับเพราะว่าความใจดีของลูลูเนะเนี่ยเป็นที่1ไม่รองใครเลยนะครับลูลูเนะได้แบ่งซาลาเปาให้ครึ่งหนึ่งและแถมบอกว่าไอรินเนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดหรือก็คือเป็นเพื่อนกันแล้วนั่นเองเล่นเอาซะไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยนึกถึงภาพแฟลชแบ็กในอดีตที่โดนครอบครัวเมินนะครับแม้กระทั่งพ่อแม่และเมื่อไอ้เจ้าแกมเบลซึ้งจนน้ำตาไหลมันก็ได้รีบวิ่งหนีไปเลยนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาในเวลาต่อมาภาพได้ตัดไปที่โอลิก้าในตอนนี้โอลิก้าเนี่ยก็ได้กำลังยืนตากฝนอยู่นะไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็คิดว่าจะมาจัดการกับโอลิก้านะครับแต่แล้วก็โดนความใจดีของโอลิก้าก็คือแบ่งล่มให้นะครับแถมต้องกางให้ด้วยนะไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็เลยตัดสินใจปิดชีพไม่ลงนะและสุดท้ายก็ต้องวิ่งจากไปเหมือนเดิมเช่นกันแล้วจากนั้นในเวลาต่อมาไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้หาเป้าหมายอื่นนะครับซึ่งนั่นก็คืออันโทเรียนะเมื่อมันเห็นอันโทเรียเนี่ยมันก็ได้แปลงร่างเป็นเซอิจินะครับเพื่อหวังที่ว่าจะหลอกฆ่านะแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่เซอิจิในตอนนี้เซอิจิกับซาเลียเนี่ยก็ได้มาถึงที่พักนะครับพวกเขาตัดสินใจว่าจะพักกันที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยต้องข้ามภูเขาแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้อาสาว่าจะไปซื้อของกินมาให้นะครับแล้วเมื่อซาเลียซื้อของกินเสร็จแล้วซาเลียกำลังจะเดินกลับไปหาเซจิซาเลียก็ได้เจอเด็กหนุ่มหัวขาวใช่แล้วครับมันก็คือคนอยากลัทธิปีศาจนั่นแหละนะซาเลียได้เดินเข้าไปทักทายเธอเป็นอะไรหรือเปล่าน่าเศร้าจังทันใดนั้นเองเมื่อไอ้เจ้าหัวขาวเห็นซาเลียแวบแรกเนี่ยมันก็ได้เห็นเป็นใครคนหนึ่งนะครับที่คุ้นเคยเอามากๆเลยนะซาเลียได้ถามกับเจ้าหนุ่มหัวขาวไปว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเปล่าหรอกพอดีฉันนึกถึงเรื่องสมัยก่อนขึ้นมาได้นะแต่ว่าไม่มีอะไรหรอกนะผมไม่เป็นไรฮะพี่สาวทันใดนั้นเองเซจิเนี่ยก็ได้เดินมานะครับนี่ใครอย่างนั้นเหรอซาเลียเหมือนเคยเจอที่ไหนมาสักแห่งเลยไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้คิดขึ้นในใจว่าเจอตัวแล้วครูเซจิแห่งโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดใช่ไหมครับเนี่ยทำไมถึงรู้จักฉันได้ล่ะคุณออกจะดังนี่ครับเห็นว่าแข็งแกร่งกว่าราชาของอาณาจักรวินบุกซะอีกอย่างนั้นเหรอลือกันว่าเป็นวีรบุรุษตัวจริงเลยละแล้วนายมันทำอะไรอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างนั้นเหรอผมน่ะเหรอผมมาท่องเที่ยวครับพร้อมกับหาเรื่องสนุกทำไปด้วยแล้วจากนั้นไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้ถามกับเซจิไปว่านี่ตอนนี้ครูเซจิมีความสุขหรือเปล่าครับเซจิเนี่ยก็ได้อ้ำอึ้งแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้ตอบแทนไปว่ามีความสุขสิเนอะเซจิแล้วไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้หลุดปากออกมาว่าน่าอิจฉาจังแล้วจากนั้นไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยก็ได้บอกลาเซจิกับซาเลียนะครับงั้นไว้เจอกันนะครูเซจิไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกแน่นอนแล้วภาพก็ได้ตัดกันมาที่เซจิตัวปลอมหรือไอ้เจ้าแกมเบลนะครับมันได้ปลอมตัวเป็นเซจิแล้วก็ได้เข้าหาอันโทเรียนะครับเฮ้ยอันเซจิอย่างนั้นเหรอทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะนายยังไม่ได้เดินทางอย่างนั้นเหรอแล้วซาเลียล่ะฉันน่ะอยากเจอเธอมากเลยละก็เลยกลับมาคนเดียวก่อนน่ะสำหรับฉันในตอนนี้มองเห็นแค่อันคนเดียวเท่านั้นแหละเฮ้จู่ๆก็พูดอะไรของนายน่ะเซจิอันฉันขอกอดเธอหน่อยจะได้ไหมพูดอะไรน่ะเซจิและทันใดนั้นเองเซจิตัวปลอมเนี่ยหรือไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้เอื้อมตัวไปกอดอันโทเรียนะครับและในระหว่างที่เซจิตัวปลอมกำลังจะปิดชีพอันโทเรียอยู่นั้นอันโทเรียเนี่ยก็ได้เกิดความเขินนะครับแล้วก็ได้ต่อยไปที่เบ้าหน้าของเซจิตัวปลอมนะครับเพราะความเขินนะและนี่ก็ทำให้อันโทเรียเนี่ยรอดตายนะครับแล้วเซจิตัวปลอมเนี่ยก็ถึงกับงงไปเลยนะครับว่าเซจิเนี่ยต้องเจอเรื่องแบบนี้ประจำเลยอย่างนั้นหรอแล้วจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้พูดคุยกันนะครับและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าแกมเบล
หรือเซอิจิตัวปลอมเนี่ยจะได้รู้ซึ้งถึงความรักที่แท้จริงนะครับมันจึงรีบวิ่งหนีไปนะแล้วจากนั้นในเวลาต่อมาเซอิจิตัวปลอมหรือว่าไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ตัดสินใจที่ว่าจะใช้ชีวิตเป็นเซอิจิตัวปลอมต่อไปนะครับว่าพวกมนุษย์มานาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงกันแน่ใจดีขนาดนั้นเลยเหรอและดูเหมือนว่าชีวิตของไอ้เจ้าแกมเบลที่ปลอมตัวเป็นเซอิจิเนี่ยจะมีความสุขเป็นอย่างมากเลยนะครับรู้ตัวอีกทีนึงมันเนี่ยก็ได้สนุกกับการที่ว่าอยู่ในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วภาพก็ได้ตัดมาในหลายวันถัดมาในตอนนี้เซจิตัวปลอมหรือไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้กำลังนั่งรับประทานอาหารแซนด์วิชข้าวปั้นหรือว่าจะเป็นผักผลไม้ชิลๆกับสาวๆอยู่เลยนะครับเลี้ยงอาหารเยอะแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอครับบางครั้งการออกมากินข้าวข้างนอกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะบรรยากาศดีๆจริงด้วยบรรยากาศชวนน่ากินแบบสุดไปเลยนี่ลูลูเนะคิดว่าน่ากินไม่ใช่บรรยากาศแต่เป็นแซนด์วิชใช่ไหมล่ะแน่นอนค่ะไม่ได้การฉันตั้งใจจะมาหาเหตุผลว่าทำไมเซอิจิถึงเป็นที่ชื่นชอบแท้ๆแต่กลับสนุกกับชีวิตในโรงเรียนซะอย่างนั้นแย่แล้วตัวฉันและทันใดนั้นเองในระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยก็ได้มีออกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับบุกเข้ามาโจมตีนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้โจมตีมาที่พวกของเซอิจินะครับเซอิจิตัวปลอมเนี่ยก็ได้หลบได้อันโทเลียเนี่ยก็ได้หลบไม่ได้ทันเวลานะครับแล้วไอ้เจ้าเซอิจิตัวปลอมเนี่ยก็ได้อาสาที่ว่าจะจัดการเองนะครับทุกคนเนี่ยต่างปล่อยพลังใส่มันนะแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยและในระหว่างที่ไอ้เจ้าออกเนี่ยกำลังจะโจมตีมาที่อันโทเลียอยู่นั้นเซอิจิตัวปลอมก็ได้มาบังให้แถมใช้ดวงตามารได้ด้วยนะดวงตาปีศาจและเมื่อไอ้เจ้าออกเห็นดวงตาของเซอิจิตัวปลอมนั้นมันเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหนีไปเลยนะครับซึ่งผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมเลยนะครับไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยแม่งโคตรโกงเลยนะไม่ว่ามันจะปลอมตัวเป็นใครมันก็สามารถก๊อปปี้พลังมาได้เหมือนกันนะครับถ้าแม่งก๊อปปี้เป็นธานอสมันก็คงได้พลังของธานอสมาด้วยนะและเมื่อเซอิจิตัวปลอมหรือว่าไอ้เจ้าแกมเบลขับไล่ออกไปได้สาวๆเนี่ยก็ต่างชื่นชมเซอิจิตัวปลอมนะครับว่าสุดยอดเลยอะไรประมาณนั้นและทันในนั้นเองอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้เข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นว่าเท่านี้ก็ชัดเจนแล้วความจริงฉันรู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ดีในโรงเรียนมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังหาไม่เจอว่ามันคืออะไรกันเจ้านี่คือนักฆ่าลัทธิปีศาจส่งเข้ามาเซจิตัวปลอมเนี่ยก็ถึงกับเหงื่อตกและทันในนั้นเองรุ่นพี่คานาสึกิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับแฉเซจิตัวปลอมนะครับว่านั่นน่ะมันไม่ใช่เซจิหรอกถึงจะหลอกสายตาทุกคนได้แต่หลอกจมูกของฉันไม่ได้หรอกนะผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เซจิคุงทุกคนเนี่ยก็ได้สตันและเงียบไปพักหนึ่งนะครับและจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้ถามหาความจริงกันนะและสุดท้ายเซจิตัวปลอมเนี่ยก็ได้ยอมสารภาพนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เซจินะแถมรุ่นพี่คานาสึกิเนี่ยก็งัดหลักฐานชิ้นเด็ดมาด้วยว่าไอรินที่ไปเจอกับลูลูเนะนั้นน่ะคือตัวปลอมเพราะไอรินตัวจริงเนี่ยอยู่ในเล้าไก่สลบอยู่นะและรุ่นพี่คานาสึกิเนี่ยก็เป็นคนช่วยออกมานะครับและจากนั้นไอเจ้าเซจิตัวปลอมเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมานะซึ่งมันก็คือเจ้าแกมเบลนะครับฉันคือแกมเบลกระจกพันหน้าหนึ่งใน4ราชาสวรรค์ของลัทธิปีศาจอย่างนั้นเหรอแกเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะอย่างที่เธอพูดนั่นแหละแม่สาวน้อยฉันแอบแฝงตัวเข้ามาในช่วงสถานการณ์วุ่นวายตอนที่เซจิต่อสู้กับอัครสาวกแล้วก็สลับตัวกับคุณหนูที่นอนอยู่ตรงนั้นทำไมถึงทำเรื่องแบบนั้นล่ะเพราะฉันอยากจะจับตัวพวกแกแล้วก็ฆ่าต่อหน้าเซจิยังไงล่ะการทำให้มันตกอยู่ในก้นบึ้งความสิ้นหวังคือแผนที่ยอดเยี่ยมที่สุดและทุกคนเนี่ยก็ได้โกรธนะครับหลังจากที่ไอ้เจ้าแกมเบลพูดอย่างนั้นแล้วไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าพอคิดแบบนั้นก็เลยลองเป็นเซจิซะเองเลยดีกว่าน่ะแต่ชีวิตของฉันที่ผ่านมาอยู่โดยไม่เคยได้รับความรักจากใครเลยเพราะงั้นจึงไม่เคยรู้ว่าการสูญเสียใครสักคนไปมันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกขึ้นบ้างมาแล้วว่าการสูญเสียคนที่เราคิดว่าสำคัญไปนั้นมันน่าเศร้าขนาดไหนกันเพราะงั้นในที่สุดฉันก็ถูกพวกเธอช่วยเอาไว้ฉันนี่มันบ้าจริงๆเลยนะหลังจากนี้ไปฉันเองก็อยากมีใครสักคนที่ยอมรับในตัวฉันเหมือนกับเซจิบ้างคนที่ทำเรื่องสนุกไปด้วยกันฉันอยากจะลองใช้ชีวิตแบบนั้นดูถึงแม้ว่าจะเทียบกับเขาไม่ติดก็ตามแล้วไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้บอกลาทุกคนนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้เดินจากไปเงียบๆนะแต่คานาสึกิก็ได้ทิ้งท้ายไปว่านายน่ะทำได้อยู่แล้วฉันได้กินแบบนั้นจากตัวนายขอบคุณนะคุณหนูจมูกไวแล้วไอ้เจ้าแกมเบลก็ได้เดินจากไปและพาไปได้ตัดมาในเวลาต่อมาในตอนนี้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้กำลังออกจากเมืองบาบาโดหรือว่าโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดนะครับเพื่อที่ว่าจะไปเดินตามหาความฝันที่แบบว่าใช้ชีวิตของตัวเองอะไรแบบนี้นะและทันใดนั้นเองในระหว่างที่มันกำลังจะเดินทางไปเนี่ยบุคคลปริศนาที่ใส่ชุดคลุมสีดำก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าของมันไอ้เจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่านายเองอย่างนั้นเหรอมาพอดีเลยฉันขอถอนตัวจากลัทธิปีศาจก็แล้วกันท
ทั้งความสิ้นหวังทั้งจอมปีศาจอะไรนั่นจะยังไงก็ช่างหัวมันเถอะจากนี้ไปฉันจะรักผู้คนและใช้ชีวิตโดยรับความรักทันใดนั้นเองเจ้าแกมเบลยังไม่ทันพูดจบเลยมันก็ได้โดนควักเป็นโดนัทไปแล้วนะครับแล้วเจ้าแกมเบลเนี่ยก็ได้ตายอย่างน่าอดสู่และน่าเศร้านะครับและภาพก็ได้ตัดกลับไปที่เซจิกับซาเลียได้พูดกับเซจิไปว่าเด็กผู้ชายหัวขาวคนนั้นน่ะน่ารักดีเนาะเซจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่านั่นสินะเป็นอะไรไปหรอเซจิอ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่รู้สึกเหมือนว่าเคยเจอเขาที่ไหนน่ะจบตอนที่9เปิดตอนที่10มาในตอนนี้กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้กำลังเตรียมฉลองให้กับทุกคนอยู่นะครับเพื่อที่ว่าจะต่อสู้กับลัทธิปีศาจในวันข้างหน้านะครับทุกคนเนี่ยได้ฉลองกันอย่างมีความสุขและดูเหมือนว่ากิลมาสเตอร์เนี่ยจะแจกโปรตีนด้วยนะแทนที่จะดื่มเบียร์กันแต่กับดื่มโปรตีนเพื่อขยายกล้ามเนื้อนะครับตัดไปที่ชายหัวเหลืองในตอนนี้มันเนี่ยก็ได้กำลังคิดแผนการชั่วร้ายอยู่นะแล้วจากนั้นในเวลาต่อมาในระหว่างที่ทุกคนเมาแอจนหลับไปแล้วไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยก็ได้ดำเนินการแผนการอะไรบางอย่างตัดไปที่ชายจุกนมในตอนนี้ชายดูดจุกนมเนี่ยก็ได้กำลังมองท้องฟ้าอยู่นะครับเป็นท้องฟ้ายามค่ำคืนที่สวยงามจริงๆในเวลาแบบนี้ทันใดนั้นเองชายที่ดูดจุกนมอยู่เนี่ยก็ได้เจอกับอะไรแปลกๆและชายคนนั้นก็ได้สลบลงไปและจากนั้นในวันรุ่งขึ้นทุกคนรวมถึงกิลมาสเตอร์ก็ได้เริ่มสืบสวนนะครับว่าใครเป็นคนทำร้ายไอ้ชายดูดจุกนมนี่นะครับกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้คิดต่างๆนานานะครับว่าเพื่อนของเขาเนี่ยตายแล้วแต่เอาจริงๆเอลิสเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าชายดูดจุกนมเนี่ยยังไม่ตายนะครับแต่กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ตัดเพ้อไปเองและดูเหมือนว่ากิลมาสเตอร์เนี่ยจะโมโหหนักมากด้วยว่าใครทำร้ายเพื่อนของเขาอะไรประมาณนั้นนะครับและจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้เริ่มกระบวนการสืบสวนด้วยกันนะโดยไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยนะครับทั้ง2คนได้ช่วยกันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์หลักฐานหรือการสืบสวนเข้มงวดและดูเหมือนว่ามันจะคว้าน้ำเหลวนะครับไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะและดูเหมือนว่าเอลิสเนี่ยจะสงสัยไอ้ชายหัวเหลืองนะครับและเมื่อการสืบสวนไม่ได้เรื่องทุกคนเนี่ยก็ได้มาที่หลุมศพของชายดูดจุกนมนะครับกิลมาสเตอร์และทุกคนได้ร่วมไว้อาลัยแต่เอลิสเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าชายดูดจุกนมนั้นยังไม่ตายสักหน่อยนึงกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าขอให้หลับสบายนะเพื่อนเอ๋ยทันใดนั้นเองชายดูดจุกนมเนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมาจากหลุมศพแล้วก็ได้จับไปที่เท้าของกิลมาสเตอร์และแนวซักกิลมาสเตอร์เนี่ยตกใจไปตามๆกันจากนั้นชายดูดจุกนมเนี่ยก็ได้ยืนขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นว่าหลับเต็มอิ่มจริงๆครับเฮ้นายยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอเขายังชั่วว่าแต่แล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะชายดูดจุกนมได้เล่าว่าในตอนที่ตนกำลังเห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนอย่างสวยงามตอนนั้นเตรียมที่จะเยี่ยวลงไปทางหน้าต่างแต่ดูเหมือนว่าจะเจออะไรเข้าไม่รู้ตนก็ได้สลบลงไปเลยนะครับเอาจริงๆไอ้ชายดูดจุกนมเนี่ยมันลื่นขวดนมตัวเองจนน็อกลงไปกับพื้นนะครับและเมื่อคดีทุกอย่างขี้คายจบกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้จับมือกับไอ้ชายหัวเหลืองแล้วก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับแล้วกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่านายคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันพวกเราไปอาบน้ำกันเลยดีไหมแต่เอลิสเนี่ยก็ได้สงสัยนะครับว่าทำไมไอ้ชายหัวเหลืองถึงพูดอย่างนั้นซึ่งไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยมันปากโป้งนะครับอารมณ์ก็จะประมาณว่าโบยว่าไม่ใช่ฝีมือของลัทธิปีศาจนะที่ทำให้ไอ้ชายดูดจุกนมเนี่ยล้มลงไปนอนกองกับพื้นซึ่งเอลิสเนี่ยก็ได้สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับว่าเป็นฝีมือของไอ้ชายหัวเหลืองหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยมันเป็นคนของลัทธิปีศาจนะครับและพาไปได้ตัดไปที่เซอิจิณโรงเรียนบาบาโดในตอนนี้เซอิจิเนี่ยก็ได้บอกกับพวกนักเรียนไปว่าผมบอกกับทุกคนว่าการสร้างพันธมิตรระหว่างอาณาจักรวินบรูคและอาณาจักรจอมมารได้เสร็จสมบูรณ์แล้วและอาจจะเกิดการต่อสู้กับลัทธิปีศาจก็เป็นไปได้ถ้าหากเวลานั้นมาถึงอยากให้ทุกคนสามารถป้องกันตัวเองให้จงได้นะเข้าใจนะทุกคนขอฝากโรงเรียนแห่งนี้ด้วยทุกคนเนี่ยก็ได้ตอบตกลงและรับปากกับเซอิจินะครับและพาไปได้ตัดไปที่เอลิสในตอนกลางคืนในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้กำลังเดินคนเดียวอยู่นะครับแต่ทว่าทันใดนั้นเองชายหัวเหลืองเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังซึ่งมันก็ได้เดินตามนะครับเอลิสเนี่ยก็ได้หันไปและถามว่าจะไปรวมตัวที่ห้องอาบน้ำใช่ไหมคะคุณวิททอนซึ่งไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยมีชื่อว่าวิททอนนะครับวิททอนหรือว่าไอ้หัวเหลืองเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าใช่แล้วล่ะแต่ก่อนหน้านั้นอยากจะออกกำลังกายให้ได้เหงื่อสักหน่อยนะครับแต่ทางอาบน้ำไม่ใช่ทางนี้นะคะและทันใดนั้นเองไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยก็ได้ยิ้มออกมาและได้พูดขึ้นว่าช่างมันเถอะครับและจากนั้นไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยก็ได้เข้าไปชิดตัวเอลิสพร้อมกับพูดขึ้นว่าขีดจำกัดความอดทนมันเริ่มจะหมดแล้วครับผมน่ะอยากจะฆ่าคุณให้ตายอย่างทรมานและปวดร้าวจะตายอยู่แล้วล่ะครับข้านักรบผู้ยิ่งใหญ่อย่างคุณคนนี้เนี่ยอย่างที่ฉันคิดไว้ไม่มีผิดทำไมตอนนั้นฉันถึงได้รู้ทันทีอย่างนั้นหรอเพราะว่ามันใกล้เคียงกับสิ่งที่ฉันคาดเดาไว้ในใจยังไง
ล่ะคุณเป็นใครกันแน่วิททอนพลังสะท้อนผู้เสื่อมใสในลัทธิปีศาจมาดูซิว่าเสียงกรีดร้องเวลาใกล้ตายของคุณนั้นจะกลายเป็นบทเพลงบรรเลงเพื่อให้คนตายอย่างคุณหรือไม่ช่วยทำให้สนุกหน่อยนะครับและจากนั้นก็ได้เกิดการต่อสู้กันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าว่าเอลิสเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับไอ้ชายหัวเหลืองได้เลยเอลิสเนี่ยผู้ที่ซาดิสเนี่ยโดนชายหัวเหลืองจ้วงไปที่หน้าท้องหมัดเดียวก็ได้ถึงกับเข่าสุดเลยนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าในตอนนี้เอลิสไม่สามารถตอบโต้ได้อีกต่อไปแล้วและในระหว่างที่ไอ้ชายหัวเหลืองกำลังจะปิดฉากกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้มาช่วยไว้ได้ทันเวลานะครับซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ถึงกับฟิลขาดเลยนะครับกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ถามนะครับว่าทำไมไอ้ชายหัวเหลืองเนี่ยมันก็ได้แถไปเรื่อยพอมันพูดไม่หยุดเนี่ยกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้โกรธจัดเลยนะกิลมาสเตอร์ได้กำหมัดแล้วก็ได้ชกไปที่หน้ามันจนมันกระเด็นไปไกลหลายกิโลเลยนะครับนึกว่าต่อยทะลุโลกไปซะแล้วจากนั้นกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้บอกกับเอลิสไปว่าที่เหลือให้ฉันจัดการเองแล้วกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้เบ่งพลังนะครับแล้วก็ได้บินตามไปเลยนะและเมื่อกิลมาสเตอร์บินตามไปแล้วกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ออกมานอกเมืองแล้วก็ได้เจอกับไอ้ชายหัวเหลืองอีกครั้งหนึ่งแหมหมัดพิทักษ์โลกล่ะครับเนี่ยต่อยไปไกลหลายกิโลเมตรเลยปกติแค่10 กว่าเมตรเองและเมื่อกิลมาสเตอร์มาถึงกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าเพื่อนเอ๋ยฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้นายอย่างสุดกำลังเองลุยเลยแล้วนะและจากนั้นก็ได้เกิดการต่อสู้กันขึ้นนะครับกิลมาสเตอร์เนี่ยได้จ้วงไปที่หน้าของไอหัวเหลืองก่อนแล้วไอหัวเหลืองเนี่ยก็ได้จ้วงกลับมานะทั้งสองคนได้แลกหมัดกันอย่างสุดมันแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมาอย่างกับว่าแค้นกันมาหลายปีแล้วและดูเหมือนว่ากิลมาสเตอร์เนี่ยจะเสียเปรียบนิดๆหน่อยๆนะครับไอหัวเหลืองเนี่ยได้ต่อยกิลมาสเตอร์กระเด็นไปไกลหลายกิโลเหมือนกันและเมื่อกิลมาสเตอร์ฟื้นตัวได้กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ข่มไปว่าแกมีฝีมือแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอเพื่อนเอ๋ยนายเองก็น่าจะรู้สึกได้นี่ว่าความเล่าร้อนที่มันวิ่งผ่านกล้ามเนื้อนั้นทำให้เกิดความตื่นเต้นอย่างสูงสุดปลดปล่อยตัวเองซะวิททอนต้องกล่าวคำขอบคุณแล้วนะครับที่คุณทำให้ผมสามารถแสดงพลังที่แท้จริงได้และทันใดนั้นเองไอวิททอนเนี่ยก็ได้เบ่งพลังนะครับอารมณ์ก็จะประมาณว่าแม่งแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้น3นะครับเมื่อมันเบ่งพลังออกมาเนี่ยกล้ามของมันเนี่ยก็ได้ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับคุณผู้ชมผมนึกว่าเดอะฮักในตอนแรกแล้วผมของมันเนี่ยก็เส้นใหญ่ขึ้นด้วยแถมยาวด้วยนะคล้ายๆโกคูในเรื่องดราก้อนบอลที่เป็นซูเปอร์ไซย่าขั้น3นะครับและจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้สู้กันอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่ากิลมาสเตอร์เนี่ยกำลังจะฝืนตัวเองอยู่นะครับทั้งที่สู้ไม่ได้แต่ก็ยังสู้ต่อไปนะทั้งสองคนได้แลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเมามันและดุเดือดกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้เจ็บหนักเลยนะครับและดูเหมือนว่ากิลมาสเตอร์เนี่ยจะโดนซ้อมอยู่ลูกเดียวด้วยกิลมาสเตอร์ได้กระเด็นไปไกลหลาย10 เมตรอีกครั้งหนึ่งไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยก็ได้ท้าทายนะครับบอกให้กิลมาสเตอร์เนี่ยรีบลุกขึ้นมาสู้กันต่อเถอะกำลังมันเลยคุณเองก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะเอาล่ะลุกขึ้นมากิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ตอบกลับไปว่ายังหรอกหน้าฉันยังสู้ไหวอยู่กล้ามเนื้อยังบอกให้ฉันสนุกอยู่ด้วยและจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้วัดกันในหมัดสุดท้ายซึ่งกิลมาสเตอร์เนี่ยได้ใช้หมัดสะท้อนนะครับทั้งสองคนได้แลกหมัดกันอย่างตรงไปตรงมาและกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้เข่าอ่อนส่วนไอ้เจ้าหัวเหลืองเนี่ยก็ได้หอบแดกกิลมาสเตอร์ได้พูดขึ้นว่ายังหรอกหน้าหลังจากนี้ต่างหากเล่าไอ้เจ้าหัวเหลืองหรือวิททอนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าทำไมกันล่ะทั้งที่น่าจะเกินขีดจำกัดไปแล้วนี่ทำไมนายถึงยังสู้อยู่กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าเพื่อนเอ๋ยช่างเป็นกล้ามเนื้อที่โศกเศร้าอะไรเช่นนี้ทั้งที่ฝึกกล้ามเนื้อมาถึงขนาดนี้แล้วทำไมถึงได้แสวงหาแต่ความแข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้นล่ะแล้วทันใดนั้นเองกล้ามเนื้อของไอ้หัวเหลืองเนี่ยก็ได้กำลังจะฉีกขาดนะครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะโดบยาเกินขนาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทันใดนั้นเองเมื่อมันกำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากร่างกายของตัวเองอยู่นั้นและเมื่อมันได้มองไปที่กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ทำการเปิดบังไคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกิลมาสเตอร์ได้ยืนตัวตรงพร้อมกับชาร์จพลังและไอ้เจ้าหัวเหลืองหรือไอ้เจ้าวิททอนเนี่ยก็ได้เห็นแฟลชแบ็กหรือภาพหลังนะครับของกิลมาสเตอร์เนี่ยที่มีทุกคนอยู่ข้างหลังนะครับทุกคนได้รวมพลังการส่งให้กิลมาสเตอร์แล้วกิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ต่อยไปแบบคูลๆนะครับซึ่งหมัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสามารถทำลายล้างเมืองได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมดูสิทวีปทั้งแถบหายไปเลยนะยิ่งกว่าไม่ตกไกลซะอีกอันนี้แค่เป็นหมัดคูลนะครับและด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นและไอ้เจ้าวิททอนเนี่ยก็ได้ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับว่าถ้ากิลมาสเตอร์ต่อยไปที่มันจริงๆเนี่ยมันได้ละลายหายไปแล้วอย่างแน่นอนแล้วจากนั้นไอ้เจ้าวิททอนเนี่ยก็ได้จับกิลมาสเตอร์นอนดีๆแล้วมันก็ได้เดินจากไปอย่างช้าๆคุณกัสซุดครับถ้าสักวันหนึ่งเราได้เจอกันอีกแล้วก็ในตอนนั้นทันใดนั้นเองในระหว่างที่ไอ้เจ้าวิททอนหรือไอ้เจ้าหัวเหลืองกำลังเดินอยู่คนเดียวอยู่นั้นทันใดนั้นเองก็ได้มีชายปริศนาที่สวมหน้ากากปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อ
ต่อตานะครับนี่หรือคือคุณวิททอนหายากนะครับที่อยู่ในสภาพยับเยินแบบนี้ยูทิสดูเหมือนว่าชายที่สวมใส่หน้ากากเนี่ยจะมีชื่อว่ายูทิสนะครับไม่อยากจะคิดแบบนั้นเลยแต่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่คุณจะแพ้กลับมาเนี่ยครับผมแพ้แล้ววันนี้พ่ายแพ้เป็นครั้งแรกไม่น่าเชื่อวันที่พบกับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าฉันจะมาถึงโหนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลิ้มรสของการมีชีวิตอยู่ครับงั้นเหรอครับรสชาติของความพ่ายแพ้มันก็อร่อยดีเหมือนกันไม่ใช่หรอแล้วจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้คุยกันไปคุยกันมานะครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าวิททอนเนี่ยจะไม่เอาอะไรแล้วนะแบบว่าอยากที่จะเป็นคนปกติแล้วช่างหัวลัทธิปีศาจมันอะไรประมาณนั้นนะครับและทันใดนั้นเองไอ้ชายสวมหน้ากากหรือไอ้ยูทิสเนี่ยก็ได้ทำการใช้เวทมนต์อะไรบางอย่างซึ่งเวทมนต์ของมันเนี่ยก็คล้ายๆลูมของลอในเรื่องวันพีซนะครับมันเนี่ยควักหัวใจของไอ้เจ้าหัวเหลืองออกมาได้อย่างง่ายดายแล้วก็ได้บีบทิ้งนะครับไอ้หัวเหลืองหรือว่าไอ้วิททอนเนี่ยก็ได้ลาจากโลกนี้ไปอย่างแสนเศร้าอย่างง่ายดายแล้วชายสวมหน้ากากเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าความสามารถของผมคือการมีตัวตนอยู่ทุกที่ความสามารถในการเทเลพอร์ตระหว่างสถานที่มิติหรือการละอวกาศคุณเป็นคนพูดเองสินะครับว่าจอมปีศาจมันจะยังไงก็ช่างนะคุณวิททอนจงไปสู่สุคติซะเถอะขอให้การตายของคุณเป็นอาหารให้กับท่านจอมปีศาจนะครับแล้วพาไปได้ตัดไปที่ไอ้เจ้าหัวขาวในตอนนี้มันเนี่ยก็ได้กำลังนั่งบัลลังก์อยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งหรือเปล่าหรือว่ามันปลอมตัวมาเป็นลูกเด็กผมก็ไม่รู้เหมือนกันพวกเราคงต้องติดตามรับชมตอนต่อไปแล้วล่ะครับแล้วพาไปได้ตัดไปที่เซอิจิในตอนนี้เซอิจิเนี่ยก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าทำไมกันนะทำไมกันล่ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันเนี่ยทำไมฉันถึงใช้เวทมนต์ไม่ได้ผอ.เนี่ยก็ได้มองอย่างห่างๆแล้วห่วงๆนะครับจบตอนที่10เปิดตอนที่11มาพาไปตัดไปยังอดีตตัดไปที่สาวหัวแดงลิเวลาในตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะได้กำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเป็นอาจารย์ของโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือโรงเรียนเวทมนต์บาบาโดนี่แหละนะและหน้าตาของเธอเนี่ยคล้ายคลึงกับซาเลียเป็นอย่างมากซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ของซาเลียหรือเปล่าและในระหว่างที่เธอกำลังอ่านหนังสืออยู่นั้นไอ้เจ้าหัวขาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับและในฉากนี้เราก็ได้รู้ว่าไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยมีชื่อว่าเดสตาอ้าวเดสตาคุงเกิดอะไรอย่างนั้นหรอนี่ฮะของขวัญไงวันนี้เป็นวันเกิดใช่ไหมฮะของขวัญให้ครูอย่างนั้นเหรอจ๊ะและดูเหมือนว่าในตอนนั้นทั้งสองคนเนี่ยจะมีความสุขกันเป็นอย่างมากเลยนะครับและพาไปได้ตัดกลับมายังปัจจุบันตัดไปที่เจ้าเดสตาในตอนนี้มันกำลังอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าโลกที่มันอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะสวยงามเป็นอย่างมากแต่แล้วมันก็ได้นึกถึงอดีตแล้วมันเนี่ยก็ได้ปล่อยพลังด้านลบออกมานะหรือพลังแห่งความมืดนั่นเองแล้วพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็ได้กลายเป็นนรกไปเลยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยมันจะกินผลไม้วิวัฒนาการไปด้วยนะครับของอย่างความทรงจำน่ะตายจากไปได้ก็ดีสิแล้วพาไปได้ตัดไปที่พวกของเซอิจิในตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยกำลังจะบอกความจริงกับเซอิจินะครับว่าในอดีตเนี่ยเคยเกิดอะไรขึ้นกันแน่และทุกอย่างล้วนอยู่ในการคาดการณ์ว่าจะต้องต่อสู้กับพวกลัทธิปีศาจหมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอครับผู้ที่ครอบครองผลไม้วิวัฒนาการเอาไว้ในร่างกายต้องทำสัญญาแลกเปลี่ยนกับปีศาจอย่างแน่นอนซึ่งนั่นก็หมายถึงเธอเซอิจิรู้อยู่แล้วอย่างนั้นสินะครับแล้วเธอคิดว่าฉันเป็นใครกันล่ะแล้วจากนั้นเรื่องราวเนี่ยก็ได้ซีเรียสนะครับซึ่งมันก็เป็นการบอกเล่ากับเหล่าทวยเทพหรือว่าพระเจ้าอะไรบางอย่างนะที่ได้สาปแช่งโลกใบนี้แล้วมันก็ได้มีความเกลียดชังแล้วจากนั้นอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้เล่าถึงอดีตนะครับว่าไอ้เจ้าหัวขาวเนี่ยเคยเป็นนักเรียนของโรงเรียนบาบาโดแห่งนี้แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของตนด้วยพาแต่ย้อนกลับไปในยังอดีตในตอนนั้นอาจารย์ใหญ่กับลิเวล่าเนี่ยก็ได้กำลังเดินสำรวจเมืองที่พังนะครับใช่ละครับพวกเขาเนี่ยมาทำภารกิจด้วยกันซึ่งนั่นก็คือการช่วยเหลือผู้คนนั่นเองเมืองนี้ได้ถูกอะไรบางอย่างโจมตีจนย่อยยับทั้งสองคนได้เดินเข้าไปในเมืองแล้วก็ได้เจอเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังทำหน้าตาเศร้าส้อยอยู่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าพ่อแม่ของเขาจะถูกซากปรักปักพังทับตายนะลิเวล่าเนี่ยก็ได้เข้าไปถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงแต่ดูเหมือนว่าเด็กชายหัวขาวคนนี้เนี่ยจะไม่ได้สนใจใยดีอะไรสักเท่าไหร่นะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้ร้องไห้นะและจากนั้นในเวลาต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ได้พูดคุยกันแล้วลิเวล่าเนี่ยก็ได้รู้ความจริงของเดสตานะครับว่าเดสตาเนี่ยเพิ่งสูญเสียพ่อแม่ไปลิเวล่าเนี่ยจึงปลอบเดสตาและจากนั้นในเวลาต่อมาสักช่วงใหญ่ๆลิเวล่ากับอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้รับเดสตามาเป็นนักเรียนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเดสตาเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นมากเลยตั้งใจเรียนเก่งมีทักษะที่ดีแถมมีคนที่ชอบนั่นก็คืออาจารย์ลิเวล่านั่นเองแต่แล้วก็ได้มีอยู่วันหนึ่งได้มีปีศาจมาบุกเมืองหรือพวกมอนสเตอร์ผู้คนได้แตกตื่นเดสตาเนี่ยก็ได้กุ้มใจเป็นอย่างมากเลยและในระหว่างที่พวกมังกรไฟจู่โจมเมืองอยู่นั้นเดสตาเนี่ยก็ได้ออกมาต่อสู้เพียงลำพังนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้คน
เดสตาได้ต่อสู้กับมังกรอย่างแน่วแน่แต่แล้วในระหว่างที่เดสตากำลังจะเสียท่าอาจารย์ลิเวล่าก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาและปกป้องเดสตาเอาไว้ได้ทันเวลาและดูเหมือนว่าลิเวล่าเนี่ยจะพลาดท่าให้กับมอนสเตอร์จนตัวเองได้รับบาดเจ็บเดสตาที่เห็นเนี่ยก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกเลยนะครับและลิเวล่าเนี่ยก็ได้บอกให้เดสตาเนี่ยรีบหนีไปเร็วเข้าเดี๋ยวตรงนี้เขาจะจัดการเองและทันใดนั้นเองลิเวล่าก็ได้ต้านพลังกับมังกรเพลิงจนลิเวล่าเนี่ยเสียท่าและตายจากไปนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้เดสตาเข้าสู่ด้านมืดพอเรื่องราวจบลงเดสตาเนี่ยก็ได้เศร้ามากเลยที่ตนนั้นสูญเสียคนสำคัญไปอีกแล้วไม่สามารถช่วยได้เลยอาจารย์ใหญ่ที่เห็นก็ได้พยายามปลอบนะครับแต่ไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้นึกถึงลิเวล่าจนกินไม่ได้นอนไม่หลับจนในที่สุดไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้เข้าสู่ด้านมืดนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้กินผลไม้วิวัฒนาการไป1ลูกแล้วมันเนี่ยก็ได้เปิดบังไข่ขำออกมาอย่างโรคจิตแล้วสายตาของมันเนี่ยก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นปีศาจอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ไม่สามารถห้ามปรามได้เลยมันได้คลั่งและชาร์จพลังออกมาแล้วมันก็ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะครับเหมือนกับโดนสิงอยู่ยังไงไม่รู้แล้วมันเนี่ยก็ได้ลาจากไปนะครับและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วพาไปได้ตัดกลับมายังปัจจุบันในตอนนี้อาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าถ้าในวันนั้นตอนนั้นถ้าฉันสามารถปกป้องลิเวล่าคุงได้ก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นถ้าหยุดเขาที่เป็นแบบนั้นได้ก็คงดีและพาไปได้ตัดไปที่ไอเดสตาในตอนนี้มันเนี่ยก็ได้กำลังนั่งเศร้าส้อยอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่ากำลังนึกถึงอดีตนะทันใดนั้นเองไอชายสวมหน้ากากเนี่ยก็ได้เข้ามาทักกับเดสตาแล้วก็ได้บอกกับเดสตาไปว่าท่านเดสตาครับก็ผมคิดว่าได้เวลาแล้วครับรู้แล้วเนี่ยรับทราบครับและทันใดนั้นเองเดสตาเนี่ยก็ได้เสกขวานขึ้นมาแล้วมันเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาเซเอจินะครับแล้วพาไปได้ตัดกลับมาที่เซเอจิในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กำลังคุยกันอยู่เลยนะครับแล้วทันใดนั้นเองไอเดสตาเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าทุกคนแล้วเดสตาเนี่ยก็ได้บอกกับอาจารย์ใหญ่ไปว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะครูเบอร์นาบัสเดสตาอย่างนั้นเหรอเห็นไหมได้เจอกันอีกแล้วนะฮิรากิเซอิจิคุงเซอิจิได้ทำหน้าตาตกใจทันใดนั้นเองไอเดสตาเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงเพื่อสะกดทุกคนเอาไว้นะครับในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ไม่สามารถขยับตัวได้เลยนะแล้วจากนั้นไอเดสตาเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่จะปิดชีวิตของเซอิจิหรือทำอะไรกับเซอิจินะครับแต่ในระหว่างนั้นเองอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนคิดจะพาเขาไปไหนกันแล้วทันใดนั้นเองอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้คลายเวทมนต์แรงโน้มถ่วงของตัวเองได้นะครับและดูเหมือนว่าไอเดสตาเนี่ยจะได้หงุดหงิดเล็กน้อยนะครับแล้วมันเนี่ยก็ได้บอกกับอาจารย์ใหญ่ไปว่าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับแกเกี่ยวสิเกี่ยวกับฉันตรงๆเลยล่ะทันใดนั้นเองอาจารย์ใหญ่ก็ได้เปิดฉากโจมตีด้วยเวทมนต์วินแลนด์ใส่ไอเจ้าเดสตานะครับแต่ดูเหมือนว่าเวสตาเนี่ยจะปัดออกได้อย่างง่ายดายและสวนด้วยคลื่นช็อคเวฟสีดำใช่ละครับมันได้ปล่อยพลังเวทแห่งความมืดใส่อาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นถึงกับเข่าสุดอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ได้ขอร้องให้เดสตาเนี่ยหยุดนะครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องลิเวล่าถ้ามาเห็นในตอนนี้จะรู้สึกยังไงและดูเหมือนว่าไอเดสตาเนี่ยจะหงุดหงิดหนักกว่าเดิมมันได้โกรธจัดเลยแล้วมันเนี่ยก็ได้เข้าไปหาอาจารย์ใหญ่ใกล้ๆนะครับแล้วมันก็ได้บีบคออาจารย์ใหญ่หยุดเถอะเดสตาตาสว่างสักทีเถอะเดสตากลับมาเถอะนะไม่ล่ะเกลียดพวกแกจะตายอ่ะงั้นก็มาจบไปพร้อมกันกับฉันเถอะเดสตาทันใดนั้นเองอาจารย์ใหญ่ก็ได้ใช้เวทมนต์ของตัวเองในวาระสุดท้ายอาจารย์ใหญ่ได้ระเบิดตัวเองจนตัวเองเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยจะไม่ได้เป็นอะไรเลยไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นอีกว่าน่าเสียดายจังเลยเนาะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเซอิจิจะโกรธหนักมากเลยนะครับที่เห็นอาจารย์ใหญ่เป็นแบบนั้นและทันใดนั้นเองไอ้เจ้ายูทิสหรือไอ้เจ้าสวมหน้ากากเนี่ยก็ได้ทำอะไรบางอย่างวงเวทบนท้องฟ้าได้เปิดออกแล้วก็ได้ทำการเทเลพอร์ตซาเลียกับเซอิจิไปที่หนึ่งนะครับทุกคนได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพาไปได้ตัดมาที่มิติหนึ่งนะครับในมิตินี้แม่งก็มีแต่สีแดงแล้วก็ดวงตายักษ์นะที่นี่คือที่ไหนกันน่ะและเดสตาเนี่ยก็ได้ตอบกับเซอิจิไปว่าโลกที่รวบรวมความรู้สึกเชิงลบเอาไว้ยังไงล่ะนั่นก็คือสถานที่ที่จอมปีศาจถูกผนึกเอาไว้เดสตาทันใดนั้นเองดูเหมือนว่าซาเลียเนี่ยจะตื่นเต้นกับสิ่งนี้หนักมากแหมไม่ลุกลี้ลุกลนเลยนะโดนเทเลพอร์ตมาที่นี่เนี่ยดูสิเซอิจิหินมันลอยอยู่ด้วยล่ะแล้วไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้บอกกับเซอิจิไปอีกว่าเธอคนนั้นคือแขกพิเศษน่ะและจากนี้อีเวนท์ที่สุดยอดที่สุดกำลังจะเริ่มขึ้นถอยไปซาเลียเป้าหมายของนายคืออะไรกันน่ะผมเป็นผู้ศรัทธาในลัทธิปีศาจนะก็ต้องเพื่อฟื้นคืนชีพท่านจอมปีศาจอยู่แล้วทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะนั่นสินะลองทายดูสิคิดไม่ออกละสิถ้างั้นใบให้ก็ได้พลังจอมปีศาจมอบให้ผมคือมนุษย์ยูเพื่อทำให้จิตวิญญาณทั้งหมดแปดเปื้อนมลทินเช่นการฆ่าฟันและหยุดการเวียนว่ายตายเกิดแปลว่าไม่สามารถเกิดใหม่หรือกลับชาติมาเกิดได้ยังไงล่ะแสดงว่าคุณเบอร์น่าน่ะบายช่วงนี้ลันดอนยังไงล่ะเซจิได้กดจัดเลยนะครับในตอนนี้และดูเหมือนว่าเป้าหมายของมันเนี่ยจะเป็นเซจินะครับที่กินผลไม้วิวัฒนาการไปเพื่อทำให้ท่านจอมปีศาจเนี่ยฟื้น
ฟื้นคืนชีพนะเอาง่ายๆว่าไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยต้องการใช้พลังงานด้านลบของเซอิจินะครับเพื่อทำให้มันเนี่ยสะดวกขึ้นในการฟื้นคืนชีพท่านจอมารนะและจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้สู้กันนะครับเซอิจิได้เสกดาบคู่ขึ้นมาและพาไปได้ตัดไปที่ใดที่หนึ่งในตอนนี้ไอ้ชายหน้ากากเนี่ยก็ได้คุยกับดวงตาปริศนาซึ่งดวงตาปริศนาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าในที่สุดก็ได้เวลาแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วพวกมันเนี่ยก็ได้หัวเราะกันอย่างมีความสุขและพาไปได้ตัดกันไปที่เซอิจิในตอนนี้เซอิจิเนี่ยก็ได้กำลังต่อสู้อย่างสุดเวียงกับเดสตานะครับฟันกันไปฟันกันมานะรับการโจมตีกันไปรับการโจมตีกันมาซึ่งผมบอกได้เลยว่าไอเดสตาเนี่ยแม่งเก่งก็จริงนะครับแต่เซอิจิเนี่ยโดนเนิร์ฟนะใช้พลังเวทได้ไม่เต็มที่และจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้สู้กันไปสู้กันมาดูเหมือนว่าไอเจ้าเดสตาเนี่ยจะเหนือกว่าเซอิจิเล็กน้อยไม่เล็กละเยอะเลยนะเพราะว่าเซอิจิเนี่ยใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่หลบได้นะแล้วทันใดนั้นเองเซอิจิเนี่ยก็ได้พลาดท่าโดนเคียวเข้าไปเต็มหน้าท้องนะครับเซอิจิเนี่ยก็ถึงกับจุกเลยนะแล้วเซอิจิเนี่ยก็ถึงกับเข่าอ่อนรู้สึกเบื่อแล้วแฮะบายบายลาก่อนทันใดนั้นเองไอเจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้สับไปที่เซอิจิแล้วก็ได้ตัดจบตอนที่11เปิดตอนที่12มาในตอนนี้เซอิจิเนี่ยก็ได้ถึงกับเข่าอ่อนอยู่นะครับหลังจากโดนที่ไอเจ้าเดสตาเนี่ยจ้วงเข้าไปที่หน้าท้องและในระหว่างที่เจ้าเดสตากำลังจะปิดฉากเซอิจิอยู่นั้นซาเลียเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วแสงเพื่อกระแทกกับเจ้าเดสตาจนเจ้าเดสตาเนี่ยกระเด็นออกไปไกลนะครับแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าอย่ามาแตะต้องเซอิจิของฉันนะแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นกอริลลาแล้วก็ได้หวดไปที่เจ้าเดสตานะครับจนไอเจ้าเดสตาเนี่ยกระเด็นไปไกลหลาย10 เมตรกันเลยทีเดียวเชียวและในตอนนี้ดูเหมือนว่าซาเลียเนี่ยจะคลั่งหนักมากไอเจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้ชมซาเลียไปว่าฝีมือไม่เบานี่หว่าแล้วจากนั้นซาเลียที่เป็นร่างกอริลลาเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปกระหน่ำโจมตีเจ้าเดสตานะครับนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะแต่ดูเหมือนว่าไอเจ้าเดสตาเนี่ยจะยืนให้ต่อยนะครับและดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วเจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้สวนกลับด้วยการกระหน่ำโจมตีไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้วซาเลียเนี่ยก็ถึงกับอ่อนแรงลงแล้วเซอิจิที่เห็นซาเลียเป็นอย่างนั้นเซอิจิเนี่ยก็พยายามที่จะฟื้นฟูตัวเองนะครับแล้วก็จะเข้าไปช่วยนะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วไอ้เจ้าเดสตาได้เอาพลังแห่งความมืดของตัวเองออกมาเอาไว้ที่กำมือนะครับแล้วก็ได้จ้วงไปที่หน้าท้องของซาเลียจนซาเลียเนี่ยกลับไปร่างเดิมนะครับแล้วก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเซอิจิเนี่ยจะโมโหหนักมากเลยเซอิจิได้วิ่งเข้าไปอุ้มซาเลียโอบกอดซาเลียไว้ด้วยความเป็นห่วงซาเลียเนี่ยก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าเซอิจิซาเลียเป็นอะไรหรือเปล่าเซอิจิอย่าร้องให้เลยฉันไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ทำแบบนี้เพราะที่ผ่านมาฉันสนุกมากเลยมีความสุขมากด้วยนะฉันน่ะดีใจนะที่ได้เป็นภรรยาของเซอิจิรู้สึกดีมากเลยแล้วซาเลียเนี่ยก็ได้สลบลงไปนะครับแล้วเซอิจิเนี่ยก็ได้เกิดความคุ้มข้างเลยนะไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้ยุยงใหญ่เลยนะครับที่จะทำให้เซอิจิเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นจอมปีศาจแล้วดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยมันจะหวังพลังของเซอิจินะครับที่จะทำให้ท่านจอมปีศาจเนี่ยตื่นขึ้นมาเซอิจิได้ข้างนะครับจนผลไม้วิวัฒนาการที่อยู่ภายในสายเลือดของเซอิจิเนี่ยตื่นขึ้นและในระหว่างที่เซอิจิกำลังจะควบคุมตัวเองไม่ได้นั้นเซอิจิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจว่าจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันสิและดูเหมือนว่าจะมีพลังอะไรบางอย่างออกมาที่แก้มของเซอิจิด้วยนะครับในตอนนี้ผลไม้วิวัฒนาการของเซอิจิที่อยู่ภายในตัวของเซอิจิได้ตื่นขึ้นมาแล้วไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ถึงกับพูดออกมาว่าอย่างนี้นี่เองคุณก็จะกลายเป็นจอมปีศาจด้วยอย่างนั้นสินะเซอิจิได้ร้องอดควรออกมาด้วยความคุ้มข้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบสิ้นไปหมดสักก็ดีแล้วเซอิจิเนี่ยก็ได้กำลังแปลงร่างเป็นปีศาจนะครับในตอนนี้แล้วพาไปได้ตัดไปในใจของเซอิจิในตอนนี้เซอิจิเนี่ยก็ได้เห็นภาพแฟลชแบ็กต่างๆตั้งแต่เขามายังโลกนี้นะครับเห็นความล้มเหลวมากมายเห็นความรักมากมายเห็นการผจญภัยมากมายและที่สำคัญเห็นพวกพ้องทุกคนด้วยและดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยจะเข้ามาแทรกแซงจิตใจของเซอิจิได้นะครับมันเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เซอิจิเจอเนี่ยมันคือของปลอมแต่ดูเหมือนว่าเซอิจิเนี่ยจะได้สติกลับมานะครับด้วยคำพูดของซาเลียนะซาเลียได้พูดขึ้นว่านี่เซอิจิความรักของพวกเราน่ะต้องวิวัฒนาการต่อไปอย่างแน่นอนเซอิจิเนี่ยก็ถึงกับได้สติกลับมานะครับไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้บอกว่าเราเนี่ยเหมือนกันเอาเลยสิแปลงร่างเลยสิเซอิจิเนี่ยก็ได้สติและตอบกลับไปว่าไม่เหมือนกันฉันไม่เหมือนกับนายไม่ได้คิดเหมือนกันกับนายถึงจะเป็นการพูดแปลกๆก็เถอะแต่เพราะว่าฉันน่ะถูกกันแกล้งเพราะฉันรู้จักความเจ็บปวดดีจึงคิดที่จะทำดีกับคนอื่นไว้เพราะถ้าไม่รู้จักความเจ็บปวดแน่นอนว่าก็จะไม่สามารถแบ่งปันความเจ็บปวดกับใครสักคนได้และจากนั้นไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้เห็นภาพแฟลชแบ็กตามที่เซอิจิเห็นนะครับนั่นก็คือเหล่าภรรยาของเซอิจิเนี่ยกล่าวคำขอบคุณกับเซอิจิด้วยใจจริงนะเพราะว่าเซอิจิเนี่ยเคยช่วยเหลือต่างๆนานามากมายนะแล้วเจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้เกิดความคุ้มข้างขึ้นมาเองนะครับที่มันยอมรับความจริงไม่ได้นะซาเลียเนี่ยก็ยังได้พูดอีกว่าข
อบคุณมากนะเซอิจิที่รับกอริลลาอย่างฉันเป็นภรรยาน่ะเซอิจิสูตรโกงของเซอิจิน่ะไม่ใช่แค่สเตตัสเท่านั้นหรอกนะสูตรโกงจริงๆของเซอิจิคือความใจดีตั้งหากเล่าเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะเซอิจิซาเลียขอบคุณนะเพราะฉันยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่พยายามด้วยกันนะวางใจฉันได้เลยซาเลียและพาไปได้ตัดกันมายังปัจจุบันในตอนที่เซจิกำลังคุ้มข้างอยู่เนี่ยเซจินะครับก็ได้เปลี่ยนร่างนะครับกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งความรักนะในตอนนี้ผลไม้วิวัฒนาการของเซจิก็ได้หยุดคุ้มข้างแล้วและได้เปลี่ยนร่างและมอบพลังใหม่ให้กับเซจินั่นก็คือผลไม้วิวัฒนาการแห่งความรักนะครับเดี๋ยวฉันจะสอนให้เองเดสตาเรื่องแห่งความรักเนี่ยในตอนนี้เซจิเนี่ยก็ได้หน้าตาแบบว่าดูเอาเองละกันยาลาไนก้าหรือเปล่าก็ไม่รู้และทันใดนั้นเองเซจิเนี่ยก็ได้ร้องเพลงแห่งความรักให้ทุกคนได้ฟังนะครับด้วยบทเพลงแห่งความรักนี้ก็ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งวิวัฒนาการงอกออกมาแล้วก็ได้เติบโตกลายเป็นต้นไม้ยักษ์ภายในชั่วพริบตานะครับแล้วต้นไม้นี้เนี่ยก็ได้เบ่งบานผู้คนที่อยู่ทั่วโลกที่ถูกจอมปีศาจหรือพวกปีศาจฆ่าเนี่ยก็ได้ฟื้นคืนชีพไปตามๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดีหรือว่าพวกร้ายได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเฉยเลยแม้กระทั่งอาการบาดเจ็บของกิลมาสเตอร์ก็ดีขึ้นอย่างปริทิ้งไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้ถามไปว่าแกเป็นใครกันเซจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าเซจิคนใหม่ครับแล้วเสียงของระบบเนี่ยก็ได้แจ้งเตือนขึ้นมาว่าสเตตัสได้กลายเป็นความรักทั้งหมดแล้วไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้ถามกับเซจิไปอีกว่าตกลงคุณเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยเซจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าเดสตาการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้น่ะมาทำให้มันจบเถอะเดสตาลองฟันคอฉันด้วยเคียวนั่นดูสิเดสตาเนี่ยก็ได้ตอบปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ได้บอกกับเซจิไปว่าพูดบ้าๆน่ะอย่างนายน่ะแค่พลังมนุษย์ยูก็พอแล้วทันใดนั้นเองไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้เอาพลังออกมาทำท่าทางคล้ายๆพลังคลื่นเต่าแล้วก็ได้ปล่อยใส่เซจินะครับเซจิเนี่ยก็ได้ทำการใช้ท่าใหม่ซึ่งนั่นก็คือพลังแห่งความรักนะครับเซจิได้เอาพลังแห่งความรักออกมาต้านไว้และเจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้ถึงกับงงตาแตกไปเลยนะครับว่าพลังมนุษย์ยูของมันเนี่ยทำไมถึงใช้การไม่ได้ผลแล้วมันเนี่ยก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่เซจิอย่างต่อเนื่องแต่ดูเหมือนว่าเซจิเนี่ยจัดการได้หมดเลยนะครับด้วยพลังแห่งความรักนะไม่ว่าเจ้าเดสตาจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรเซจิได้อีกต่อไปแล้วและจากนั้นเซจิเนี่ยก็ได้พุ่งไปและได้ใช้ส้นเท้าเตะไปที่ยอดหน้าของเจ้าเดสตาจนเจ้าเดสตาเนี่ยถึงกับเข่าอ่อนนะครับเจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้ถามกับเซจิไปว่าทำไมกันล่ะคุณน่าจะเหมือนกันกับผมนี่น่าจะเคยลิ้มรสความเจ็บปวดแบบเดียวกันมาและทำไมล่ะไม่เห็นจะเข้าใจสักนิดเดียวเลยทำไมผมถึงต้องถูกทำให้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วเซจิเนี่ยก็ได้ย่อเข่าลงไปแล้วก็ได้จับไปที่ไหล่ของเดสตาพร้อมกับพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรนะต้องเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนนายก็เป็นคนใจดีกับคนอื่นได้เหมือนกันกับฉันยังไงล่ะก็ฉันกับนายเนี่ยเราเหมือนกันไม่ใช่หรือไงกันจริงเหรอผมที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะใช่แล้วล่ะได้แน่นอนดีใจนะที่นายเข้าใจทันใดนั้นเองไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้รู้สึกขอบคุณเซจินะครับแล้วก็ได้รู้สึกผิดในเวลาเดียวกันแล้วมันเนี่ยก็ได้เอาพลังมนุษย์ยูของมันออกมาหรือพลังแห่งความมืดของมันนะครับมันได้ปล่อยใส่หน้าอกของตัวเองนะแล้วมันเนี่ยก็ได้สิ้นลมหายใจลงไปนะครับเซจิเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็ได้ทำการฮีลหรือว่ารักษาให้นะครับแหมแทนที่จะไปช่วยซาเลียก่อนนี่อย่าเพิ่งไปนะฉันจะช่วยนายเองแต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าเซจิจะทำยังไงก็ไม่สามารถช่วยมันได้อีกต่อไปแล้วเจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณเซจิไปและในวาระสุดท้ายของมันก็ได้นึกถึงรักแรกของมันนะครับซึ่งนั่นก็คืออาจารย์ของมันนั่นเองและในที่สุดไอ้เจ้าเดสตาเนี่ยก็ได้สลายหายไปกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งวิวัฒนาการนะครับและในระหว่างที่เซจิกำลังเศร้าอยู่นั้นเสียงของซาเลียเนี่ยก็ได้ดังขึ้นเซจิพยายามได้ดีมากเลยซาเลียฉันกลับมาแล้วเซจิขอบคุณนะเซจินึกแล้วเชื่อว่าเซจิต้องเป็นสามีที่ดีที่สุดในโลกซาเลียและจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้กอดกันด้วยความอบอุ่นนะครับและในระหว่างที่กอดกันอยู่เนี่ยซาเลียเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมานะซึ่งนั่นมันก็คือร่างกอริลลานั่นเองเซจิเนี่ยก็ถึงกับตั้งตัวไม่ทันเลยแหมกำลังหวานกันเชียวซาเลียถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะพวกเรากลับไปหาทุกคนกันเลยดีไหมและทันใดนั้นเองซาเลียเนี่ยก็ได้ยกเซจิไว้บนบ่าแล้วก็ได้กลับไปที่มิติเก่าด้วยกันนะครับและภาพก็ได้ตัดมาในเวลาต่อมาในตอนนี้เซจิกับซาเลียเนี่ยก็ได้กลับมาที่โรงเรียนกันแล้วนะครับผอ.เนี่ยก็ดูเหมือนว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยจะแข็งแรงดีนะครับและทุกคนเนี่ยก็ต้อนรับเซจิด้วยความอบอุ่นดูเหมือนว่าเหล่าภรรยาของเซจิเนี่ยโดยเฉพาะอันโทเลียจะเป็นห่วงเซจิเป็นอย่างมากเลยขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะทุกคนถึงจะลำบากหลายอย่างแต่ก็สนุกดีนะและจากนั้นผอ.เนี่ยก็ได้ถามถึงเดสตานะครับว่าเป็นยังไงบ้างเซจิเนี่ยก็ได้สายหน้านะครับและทุกคนเนี่ยก็ได้รู้แล้วนะว่าเรื่องมันจบยังไงและเซจิเนี่ยก็ได้มองไปที่หน้าของทุกคนนะครับพร้อมกับพูดขึ้นในใจว่าจากนี้เราจะมีชีวิตต่อไปและภาพก็ได้ตัดมาหลายเดือนถัดมาในตอนนี้ทุกคน
เนี่ยก็ได้มานั่งกินข้าวด้วยกันกลางวันแสกๆนะครับดูเหมือนว่าชีวิตของเซอิจิในตอนนี้จะมีความสุขเป็นอย่างมากเลยมีภรรยารายล้อมนับไม่ถ้วนและพาไปได้ตัดไปที่พวกจอมมารในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถตกลงกับพระราชารันเซได้เป็นอย่างดีแล้วพวกเขาได้ทำพันธสัญญากันอย่างลงตัวและเรียบร้อยตัดไปที่กิลในตอนนี้กิลมาสเตอร์เนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนกับเผ่าปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้มนุษย์กับปีศาจเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้จริงๆนะครับถ้าหากเข้าใจกันก็เหมือนกับคนเรานั่นแหละถ้ารักกันก็อยู่ด้วยกันได้ใช่ปะล่ะไม่ต้องเป็นที่หน้าตาหรอกเนาะและทุกอย่างดูเหมือนว่าจะจบแฮปปี้เอนดิ้งนะครับตัดไปที่โรงเรียนในตอนนี้พวกเด็กนักเรียนทั้ง4เนี่ยก็ได้อาจารย์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเผ่าปีศาจเนี่ยก็ได้กลับตัวกลับใจกลายเป็นคนดีนะพวกเขาเนี่ยไม่ทำเรื่องชั่วๆกันอีกต่อไปแล้วทุกคนได้ฟื้นคืนชีพโดยพลังของเซอิจิตัดไปที่โลกหน้าในตอนนี้เดสตาก็ได้เจอกับครูของเขาหรืออาจารย์ของเขาแล้วนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับซาเลียและพวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขภายในโลกหน้าแล้วพาไปได้ตัดไปที่แห่งหนึ่งตัดไปที่บุคคลปริศนาดูเหมือนว่าในตอนนี้มันจะมีพลังเหลือเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นจอมปีศาจตนใหม่ที่เกิดใหม่หรือเปล่าแล้วพาไปได้ตัดไปที่เซอิจิกับซาเลียได้พูดกับเซอิจิไปว่านี่เซอิจิความรักของเรา2คนจะวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆสินะจากนี้และตลอดไปไงแน่นอนซาเลียแล้วจากนั้นทั้ง2คนเนี่ยก็ได้กอดกันและจุ๊บกันนะครับใช่แล้วล่ะเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไปบนโลกอันเป็นที่รักแห่งนี้และแล้วก็ได้จบบริบูรณ์ภาค2ถ้าใครอยากดูภาค3เนี่ยก็กดติดตามและกดไลค์กันด้วยนะครับและภาค1เนี่ยผมก็เคยทำไว้ให้แล้วนะครับถ้าใครอยากย้อนกลับไปดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับยังไงวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะ